ต่อสัญญาณในเช็คระบบต่างๆถ้าพร้อมที่จะออกอากาศแล้วก็ขอส่งสัญญาณมาโดยตามเนื้อวันนี้จะได้อาศัยสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเชื่อมต่อไปยังมีวิทยุต่างในเครือข่าย8จังหวัดภาคเหนือนี้นั่น1 2 3 4เชื่อมสัญญาณแล้วเนาะ1 2 3 4 5ทำไมมันหอนวงออกอากาศแล้วเนาะก็ขอแตบไตไว้สาครูบาอาจารย์อภิกษุสงฆ์องค์เดนที่อยู่ต่างวัดต่างวาจุตนจุองค์ขอความผาสุกในธรรมจุงมีแก่บรรดาพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาหนุ่มน้อยใจยิงตั้งหลายจุผู้นายคนที่ฟังสถานีวิทยุขื่นธรรมะเพื่อชุมชนวัดห้วยตองซักสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางที่วัดน้ำบกวาสถานีวิทยุขื่นพระพุทธศาสนาศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุมนเสียงธรรมวัดบุพารามอำเภอแม่แจ่มสถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อยจังหวัดน่านสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโออำเภอสันปะตองและสถานีเครือข่ายทุกแห่งทุกที่เจ้าวันนี้เฮาท่านทั้งหลายก็ได้ฟังการการการบรรยายการฮื้อข้อคิดตลอดถึงเอาเรื่องต่างๆมามาจ๋าฮื้อเฮาท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังเมื่อตะคืนที่ผ่านมาตะวาที่ผ่านไปก็ได้ได้จับผู้นายคนไปแล้วในส่วนหนึ่ง ทีนี้วันนี้ก็จะมามาจ๋าพบปะกับพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาทั้งหลายต่อจากตะวามันต่อเนื่องเกี่ยวกับการการจ๋าการสนทนาปราศัย
กับพี่น้องศรัทธาต่างหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองซึ่งตอนนี้เขาได้เชื่อมต่อเครื่องขยายเสียงของต่างพิธีงานวัดดอยจอมพ่อวันนี้เป็นวันปอยหลวงได้นิมนต์หัววัดหัววาต่างๆ100 กว่าหัววัดได้เข้ามาเมตตาฮับไตรยวัตถุทานที่วัดพระธาตุดอยจอมพ่อที่นี่ในช่วงเจ้าก็จะมีหัววัดหัววาอารามต่างๆได้แห่เครื่องกินขวดตาลปาเอาศรัทธาตีนจองห้องวัดนั่นๆเข้ามาร่วมทำบุญสุนทานเวลา 11 นาฬิกาก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์องค์เนรเลี้ยงเข้าป่าพี่น้องศรัทธาต่างหลายในเวลา 12:30 นาทีก็จะได้อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ส่วนหนึ่งได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อสมโภชอุโภสถะหลังใหม่ซึ่งสร้างแตนหลังเก่าหลังจากนั้น ก็จะได้ถวายจตุปัจจัยไตรยวัตถุทานในช่วงเจ้าเมื่อหัววัดหัววาเข้ารับปอนจากเจ้าปอนในส่วนบนอุโบสถป่ออาจารย์วัดดอยจอมพ่อก็จะได้สุมาขวดตาลโอกาสเวนตาลวานอินวานพรมเพื่อมาฮับเอาของกินของตาลมาอนุโมทนาตาลที่วัดดอยจอมพ่อซึ่งเป็นหนึ่งใน9 จอมหลายท่านฟังแต่ว่าตุเจ้า9 จอมที่ตุเจ้าเขาอู้มันนะบัดได้ยินสุดสักเถื่อตนได้มาอู้ก็ว่าเป็นหนึ่งใน9 จอมมันมีจอมมาอย่างพ่องใน9 จอมนั้นมีจอมพ่อจอมแจ้งจอมหมอกแก้วจอมแว่จอมจ้อจอมกิติจอมจันจอมซักและอันที่9คือจอมตองอันนี้เป็นพระธาตุ9 จอมที่มีในตำนานพระเจ้าเรียบโลกว่าพระพุทธเจ้าเมื่อยังตนยังองค์อยู่นั่นก็ได้ปั่มเปงปารมีธรรมเรียบโลกไปหันนี่แล้วก็มาที่จังหวัดเชียงรายเป็นพระธาตุ9 จอมดังที่เอื้อนเอ่ยไปแล้วว่า9 จอมมีมันอย่างพ่องดังนั้นเป็นโอกาสอันดีที่เฮาท่านทั้งหลายได้มาไหว้มาสามาสักการะบูชายังพระธาตุ9 จอมก็ยังที่อู้ไปตะวามีพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ใครมาไหว้พระธาตุถึง9 แห่ง9 ที่เนี่ยก็ได้ปาเอาครอบครัวเข้ามาไหว้มาสามาปะตุเจ้าพระเนนมาปะหลวงพ่อเจ้าอาวาสตุลุงดอยก็ได้อู้ได้จ๋าหลังจากนั้นเปิ้นก็ทำบุญสุนทานเรียบร้อยแล้วก็ไปไหว้จอมที่2 3 4 5 6 7 8 9ภายในวันเดียวดังนั้นการจัดงานในส่วนของปอยในวัดในวาอารามนี่มันจะมีปอยน้อยปอยหลวงปอยล้อปอยน้อยก็คือการเป๊กตุบวชพระบวชขโยมเพื่อเป็นพระเป๊กพระเพื่อเป็นตุเจ้าอันนี้เป็นปอยน้อยปอยหลวงก็คือเจ๊ะงานทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์โฮงหลวงอุโบสถวิหารศาลาการประเรียนพระธาตุเจ้าเจดีย์และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่วัดนั้นๆจัดสร้างขึ้นและจัดให้มีงานเฉลิมฉลองอันนี้ห้องว่าปอยหลวงส่วนปอยล้อนั่นก็คือการจัดงานทำบุญ
ประชุมเพลิงพระราชทานเพลิงตุเจ้าพระเนนที่อยู่ในวัดนั้นๆอันนี้ห้องว่าปล่อยล้อทีนี้แถมส่วนหนึ่งปล่อยแถมอันหนึ่งปล่อยเข้าสังปล่อยเข้าสังนี่จะจัดที่บ้านบัลลัมเอามาจัดที่วัดเพราะว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่อแก่ผู้ที่จากไปแล้วห้องกันต่างๆกันไปบางที่ก็ห้องปล่อยเข้าสังบางที่ก็ห้องงานครบรอบ50 วันครบรอบ100 วันครบรอบ1 ปี2 ปี3 ปีถึง10 กว่าปีของการจากไปของผู้ที่เป็นที่ฮักเคารพนับถือของครอบครัวคนในครอบครัวนั้นๆอันนี้ห้องว่าปล่อยเข้าสังการจัดงานปล่อยต่างๆเนี่ยท่านพี่น้องศรัทธาพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายก็จะอาศัยบุญส่งไปให้ผู้ที่อยู่ในภพหนึ่งคือภพหน้าภพที่เฮาท่านทั้งหลายอยู่นี่ก็เป็นแห่งภพหนึ่งซึ่งเป็นครึ่งกลางพระพุทธเจ้าสั่งสอนเวนยสัตว์ทั้งหลายว่า ให้ปฏิบัติสายกลางบ่ฮือญาณล้ำบ่ฮือเข่งล้ำเอาปฏิบัติตามสายกลางนี่สายกลางที่เฮาท่านทั้งหลายเข้าใจและฮู้กันในทุกวันนี้สายกลางนี่ก็คือท่ามกลางนี่ก็คือมนุษย์โลกเฮาท่านทั้งหลายเนี่ยในเมืองตังลุ่มในเมืองตังบนบ่สามารถจะปั้มเป่งปารมีธรรมสร้างปารมีธรรมให้สำเร็จเช่นเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอันนั้นอันนี้ได้นอกจากมนุษย์โลกเพราะอยู่แกนกลางอยู่ครึ่งกลางบ่ต่ำบ่สูงดังนั้นเพิ่นจึงมีข้อปฏิบัติว่าถ้าไผ่ปฏิบัติได้ตาม5 ข้อเนี่ยจะเป็นเกินกายจากที่เฮาอยู่นี่ขึ้นไปต้องบนถ้าไผ่ปฏิบัติลุหลังปังเปจาก5 ข้อนี้ก็จะเป็นเกินกายจากที่เฮาอยู่เนี่ยลงไปตังลุ่ม5 ข้อที่เปิ้นอู้เปิ้นจ๋าบัณฑิตนักปราชญ์ได้อู้ได้จ๋าได้ยึดเจตนาและนำมาปฏิบัติอันนั้นก็คือศีล5อันประกอบไปด้วยปานาอทินนากาเมมุสาแล้วก็ข้อที่5คือสุราถ้าปฏิบัติตามศีลถึง5 ข้อได้ปานาบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอทินนาบ่ลักทรัพย์สิ่งของที่เปิ้นบ่อนุญาตโผงปันกาเมบ่ไปพิษลูกพิษเมียพิษคนในครอบครัวของคนอื่นมุสาบ่จุไล่หลอกลวงพางสุราบ่ดื่มกินสุราน้ำเหล้ายาเมาตั้งหลายต่างๆถ้าปฏิบัติได้ถึง5 ข้อครบบริบูรณ์สมบูรณ์ก็จะเป็นเกินกายจากที่เฮาอยู่นี่คือเมืองมนุษย์ขึ้นไปสู่เมืองบนคือเมืองฟ้าเพราะอย่างอาตมาภาพถึงว่าเป็นเกินบัณฑิตนักปราชญ์เจ้ากล่าวเอาไว้ว่าศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นตะเกียงศีลเป็นสะพานคือเป็นจะไดก็คือเป็นขัวสะพานนี่เป็นขัวกายจากที่หนึ่งไปแห่มที่หนึ่งก็อย่างที่บอกตะกี้ศีลเป็นสะพานกายจากไหนกายจากเมืองมนุษย์โลกเขานี่ถ้าว่าทำครบ5 ข้อก็จะกายขึ้นไปสู่เมืองฟ้าเมืองบนเมืองวิมานเมืองสวรรค์ถ้าทำบดีมันก็จะกายจากที่เฮาอยู่นี่ลงไปตั้งลุ่มไปจมพูอยู่ด้วยกันพูดเป็นหมู่เป็นจุมอันนี้คือทำบดีเป็นสะพานศีลนี่ถ้าท่านทั้งหลายรับทราบดีแล้วก็ขอจุ่งช่วยกันปฏิบัติตามศีลถึง5 ข้อ
และเฮาท่านทั้งหลายจะประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าอาศัยศีลถึง5ข้อที่บัณฑิตนักปราชญ์เล่าจ๋าปฏิบัติสืบกันมาเป็นข้อบัญญัติเป็นข้อห้ามเป็นข้อปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเฮาทานเป็นเสบียงทานเป็นเสบียงเสบียงนี่ก็คืออาหารการกินเครื่องใจไม่สอยที่เฮาจะเอาพกพาไปที่ใดที่หนึ่งอย่างอาตมาภาพทั้งหลายที่ได้ปากันมาช่วยตู้ลุงดอยจัดงานปอยหลวงก็จะต้องเตรียมเสบียงอันเป็นเครื่องใจไม่สอยเอามาตวยไผ่ที่ขาดกาแฟบ่ได้ก็จะต้องเตรียมกาแฟมาตวยฉันนี้ยี่ห้อนี้บ่ได้ก็จะต้องฉันแฮมยี่ห้อหนึ่งอันหนึ่งอันนี้ก็จะต้องเตรียมมาตวยนี่เตรียมเสบียงตามันเป็นเสบียงจากพวกนี้ที่เอาจะต้องใช้ต้องสอยไปพบหน้าเสบียงจะได้กาก็เสบียงสมมุติว่าสมัยตะก่อนอย่างเขาจะไปในหัวในเวียงบอกว่าไปเวียงเชียงรายไปเวียงเชียงใหม่เนี่ยก็จะต้องอาศัยเสบียงเอาไปโดยกาดตะก่อนนี้4 5 6 7บ้านมีเหตุที่หนึ่งมันมาจะเหมือนสมัยประเดียวบ้านเดียวมีกาดเป็น10ที่ก็มีเพราะนั้นก็จึงต้องอาศัยเสบียงห่อไปตัวภาษาบ้านเฮาก็ว่าห่อเข้าไปตัวเสบียงในใจเป็นสัตทลูกันละอันนี้ฮื้ออภัยเนี่ยอภัยทานก็ชื่อว่าเป็นทานในบุญกิริยาวัตถุ10ประการเนี่ยเขาจะฮื้อทานจะได้ก็ได้เปิ่นถึงมีบอกไว้ฮื้อปากันไปโค่นไปก้อนไก่เอาทุกเจ้าทั้งหลายก็จ๋าเทศนาฮื้อท่านทั้งหลายได้ฟังมาโดยตลอดว่าทานมีวิธีทานกี่ทานดังนั้นก็ช่วยกันประพฤติปฏิบัติเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย3ประการนะมีการทานการรักษาศีลการเมตตาภาวนาตะกี้เรื่องศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงทีนี้จะวกเข้ามาหาภาวนาละภาวนานี่เป็นตะเกียงคำว่าตะเกียงก็คือแสงสติสิ่งหนึ่งที่ทำเมื่อเกิดแสงสว่างแล้วก็ห้องต่างๆกันไปบางห้องก็ห้องโกมบางห้องก็ห้องผางมันบางห้องก็ห้องตะเกียงอันนี้คือทำสิ่งหนึ่งที่ทำเมื่อเกิดแสงสว่างภาวนาเนี่ยก็ถ้าจ๋าในสมัยนี้ก็เปรียบเหมือนหลอดไฟบอกว่าจะเป็นไฟฟ้าไฟโซลาร์เซลล์อย่างมูเนี่ยมันทำเมื่อเกิดแสงสว่างบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายสอนเฮาท่านทั้งหลายว่าการภาวนาถ้าเฮามีเวลาก็ใช้เวลาเพียงน้อย
ดังนั้นก็ฮือท่านทั้งหลายได้ปากันเมตตาภาวนาปั่มเปงเพราะมันจะเป็นตะเกียงต่อไปหน้าแถมก็เชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายมาร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันเนาะในวันนี้เป็นวันทำบุญตาลอุโบสถของวัดดอยจอมพ่อเป็นการสร้างเสริมบุญญาบารมีที่บัณฑิตนักปราชญ์เจ้าปากันปั่มเอาสัตว์ทั้งหลายได้อ่านใครประพฤติปฏิบัติกันมาโดยตลอดเพราะบัณฑิตนักปราชญ์กล่าวเอาไว้ว่าวัดจะดีมีหลักฐานก็เพราะบ้านจ้อยวัดจะดีจะงามจะสวยก็เพราะมีทุเจ้าพระเนนช่วยกันพ่อช่วยกันกอยวัดจะดีมีหลักฐานสมพันจัดกรรมการวัดร่วมโดยช่วยเป็นสองทั้งญาติโยมร่วมกันเป็นฐานรองแล้วตึงสองบ้านกับวัดก็จะชื่อว่าพัฒนาหลวงปู่ตุลุงดอยตั้งแต่มาอยู่วัดพระธาตุดอยจอมพ่อนี่ก็พัฒนามาโดยตลอดจนสิ่งปลูกสร้างต่างๆบเหลือสักอย่างเพราะเป็นไปตามกฎของธรรมชาติคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ย่อยสลายไปดับไปสิ่งปลูกสร้างต่างๆนั่นก็เสี่ยงไปถึงหมดอันเก่าอันแก่ตุลุงดอยก็สร้างอันใหม่ขึ้นมาแถบเพราะว่าการเป็นตู้เจ้าหลวงเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะต้องสร้างวัดให้มี4นีที่หนึ่งคือรัมมณีสร้างวัดให้สะอาดร่มรื่นให้สวยสดงดงามพอกอยแล้วชื่นหูชื่นตาชื่นใจอย่างนี้เป็นต้นอันที่สองคือประสาทนีสร้างความศรัทธาเลื่อมใสของศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายปากันมาปั่มเปงกองกระกุศลหันวัดหันวาหันตุเจ้าพระเนนแล้วก็มีความจมชื่นยินดีใครกินใครตานอันที่สามคือสัมโมทนีสร้างธรรมคำสอนและเผยแผ่หลวงปู่เนี่ยเป็นพระนักจัดรายการสถานีวิทยุตั้งแต่ไหนแต่ไรมาละเมินนานมาเป็นรุ่นแรกของพระนักจัดรายการสถานีวิทยุในยุคในสมัยนี้ก็ได้สมัยก่อนที่เป็นพระนักจัดรายการก็อาศัยหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเฮาห้องกันว่าจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายอาตมาภาพเป็นละอ่อนปักเปิดกับท่านพระมหากำมลโตติมันโตที่เอาสัตว์ทั้งหลายจะออกรายการทางสถานีวิทยุวปท2ได้ได้จ๋าได้เทศนาตอบปัญหาธรรมะกันโดยตลอดหลวงปู่ตุลุงดอยก็ได้สืบสารปณิธานอันนั้นก็เผยแพร่คำสั่งสอนขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าตามข้อที่3คือสัมโมทนีอันที่4คือสารณีสร้างสรรค์ประโยชน์สิ่งที่มีสาระแก่นสารพยายามจะจัดการจัดงานให้ลูกตุลูกพระลูกเนนได้หูได้หันแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติงานวัดดอยจอมพอนี่บ่มีบ่มีดนตรีบ่มีอีเกบ่มีการละเล่นอย่างสักอย่างตั้งแต่ไหนแต่ไรมาละเวลาจะมีก็ต้องไปจัดตั้งลุ่มวัดกาดนตรีกาอีเกกาการละเล่นกา
จะจัดตั้งลุ่มวัดบนวัดนี่จะมีกับการฟ้อนอันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของล้านนาเป็นส่วนใหญ่เช่นฟ้อนขันดอกฟ้อนยอกุลฟ้อนเล็บฟ้อนเจิงฟ้อนกาลายอันอย่างมูนี้เป็นต้นจะแก่อนุชนรุ่นหลังก็จัดมีงานแต่ละครั้งการอันอย่างฮือได้พอได้กอยเพราะฮือเป็นไปตามสมัยแล้วก็ยึดเป็นแบบอย่างเอาไว้ในส่วนของการจัดในสมัยนี้กับสมัยก่อนสิ้นเชิงจะฮือปิกมาเหมือนตะก้อนนี่มันบะหมี่ละนอกจากเดี๋ยวเอาเครื่องเสียงมาเปิดเต้นย่องเต้นแยงตามยุคตามสมัยไปนั่นการจัดงานแต่ละงานก็เหมือนกันมันจะฮือเหมือนเก่านั้นมันบ่เหมือนเป็นต้นว่าจัดงานเก็บตายเนี่ยงานศพในปัจจุบันเนี่ยเขาจะจัดให้มันยืดไหว้พระสมาทานเพลศีลเรียบร้อยแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาทุกเจ้าก็สวดพระพุทธมนต์ก็จบแล้วก็โอกาสเว้นตาลตอดผ้าอย่างที่บ้านน้ำแล้วหมดงานศพในปัจจุบันนี่ใช้เวลากระชับเพราะว่าคือเป็นไปตามโลกตามบ้านเมืองที่เปิ้นได้อู้ได้จากันคนบักเก่าเพิ่นเล่าเอาไว้ว่าคนเฮาทั้งหลายในโลกเนี่ยมันมีการเป็นการตายนี่เพิ่นฮ้องว่าตายบัดจับยามมันมีด้วยการทุกเจ้าตายจับยามตายบัดจับยามเนี่ยที่เพิ่นกิตนาก้อนใกล้เขียนเอาไว้ว่าคนเฮาในโลกเนี่ยตายบัดจับยามมีอยู่6ประการด้วยกันอันที่1ตายบัดจับยามคือตายเมื่อน้ำนองดำนองแดงมันอย่างใดตายเมื่อน้ำนองดำนองแดงนี่ก็ยามเมื่อน้ำนองเพิ่นบัดตายกัน อ้ายคนนี้ปี่คนนี้ป้าคนนี้ลุงคนนี้ซ้ำมาตายไปหากันมาได้มันบ่มีสะพานมันบ่มีขัวยังบ่เดียวสมัยก่อนนั้นยุ่งยากเรื่องการไปกันมาหากันนี้อันนี้ตายบัดจับยามประการที่1ตายเมื่อน้ำนองดำนองแดง2ตายเมื่อเข้าแปลงก้าอย่างใดตายเมื่อเข้าแปลงก้านี่ตายเมื่อเข้าแปลงก้านี่ก็คือยามเข้าแปลงยามเข้าถูกบ่ตายเข้าขึ้นราคาโหมาตายเสี่ยงชีวิตถามว่ามันยุดได้ก็บ่ตายเตื้อมันยามนี่มันเข้าแปลงเขาไปตายยามเข้าถูกคุณบอกมันบ่ได้ต้องเป็นไปตามธรรมชาติตามกรรมของแต่ละคนที่สร้างมาบางคนก็ตายเมื่อเจ้าบางคนตายเมื่อง่ายบางคนตายบ่ายบางคนตายค่ำบางคนตายเมื่อคืนอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คนบางคนก็ตายเมื่อเข้าแปลงก้าประการที่3ตายบัดจับยามตายเมื่อ5ลงเมือง5ลงเมืองอย่างไรก็ยังบัดเดียวเนี่ยยุคบัดเดียวเนี่ยยุคโควิดอย่างพวกเนี้ยอันนี้คือตายเมื่อ5ลงเมืองเพิ่นฮ้องว่า5ลงเมืองบ่เอาไปจำเป็นได้เอาไปทำพิธีมันกระชับขึ้นอย่างนี้ตายบัดจับยามตายเมื่อ5ลงเมืองถ้าเป็นยามอื่นนี่ปะโทดูตั้งกินดูตั้งตาลแต่ว่ายามนี้เป็นยาม5ลงเมืองเอาไว้เมินก็บ่ได้อันที่4คือตายเมื่อเข้าเหลืองเต็มต้มเพิ่นจะเกี่ยวเข้ากันเพิ่
เพิ่นจะเนี่ยให้ใส่นากันโอ้หมอนี่ซ้ำมาตายเหียอันนี้ตายเมื่อเข้าเหลืองเต็มต้งบ่มีไผมางานนักงานหลายเพราะว่าต้องเอาต้งเอานาไว้เป็นส่วนใหญ่ก็มีตายเมื่อเข้าเหลืองเต็มต้งประการที่5ตายเมื่อใบไม้ปงเต็มดอยขึ้นไปขึ้นมาก็ใช่ยามฮอดเนี่ยกลาง6กลาง7เนี่ยใบไม้หล่นแล้วก็ปงมาแถมอย่างเดียวเนี้ยใบไม้กำลังปงมาเนี่ยตายเมื่อใบไม้ปงเต็มดอยอันที่6ตายประจับยามคือตายเมื่อป้นเปิ้นมีปอยกลางบ้านอย่างเดียวเนี้ยมีการมีงานปอยหลวงปอยน้อยปอยล่อหมอนี่ตายประจับยามก็เลยเปิ้นจัดการจัดงานตั้งบ้านตั้งจองซ้ำมาเสี่ยงชีวิตไปคนทั้งหลายก็จะต้องเมาไปการไปงานที่ได้จัดได้เตรียมกันไว้ก็เลยบ่มีไผมาช่วยการช่วยงานนักหลายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือการเป็นการตายแถมอันหนึ่งที่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายกังขาอยู่เกี่ยวกับการเป็นการตายเวลาตายแล้วทำไมจะเอาไปวันนั้นวันนี้มันถึงเป็นทุกข์เป็นยากเอาไปตายวันนี้เอาไปวันนี้ได้ก่อตายวันนี้เอาไปวันพุธได้ก่อตายวันนี้เอาไปวันฮือได้ก่อเอาไปวันใดก็ได้หมดแต่มันมีแต่ในแต่ละวันของการจัดมีการทำบุญชาปนกิจมันต่างกันในแต่ละพื้นที่เพราะจะต้องถือตามจารีตประเพณีที่ได้ยึดได้ถือได้ปฏิบัติสืบกันมาเพราะว่าบางที่บางบ้านก็ทำกันคนละอย่าง ก็ในส่วนนี้จะนำเอาเรื่องวันเวลาการทำบุญชาปนกิจศพมาท่านทั้งหลายได้ฟังถึงแม้ว่าจะเป็นงานปอยหลวงก็ตามแต่ว่าการเกิดแก่เจ็บตายนะมันเป็นธรรมดาเมื่อมีเวลาก็มามาจ๋าท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับวันเก้ากองวันเก้ากองมีเรื่องเล่าสืบกันมาว่ามีแม่หญิงคนหนึ่งมีชื่อตามที่เปิ้นเขียนเอาไว้ว่าชื่อนางสัปปะแจะนางคนนี้มีสามีพร้อมกันทีเดียว7 คนโดยลักษณะสามีของนางนั้นมีรูปร่างเหมือนกันกูคนสุมาเถอะเป็นคนหัวล้านสามีของนาง7 คนเนี่ยหัวล้านถึง7 คนวันหนึ่งนางก็ไปเสาะอาหารการกินไปปะใส่เห็ดชนิดหนึ่งก็ปากันเอามาแกงมาต้มมายำเป็นอาหารปากันกินแกงเห็ดอันนั้นแล้วเข้าไปสักบึดสักเมื่อปรากฏว่าเบื่อเห็ดนางคนนั้นบักกินแต่แกงต้มผัดคั่วสามีของนางกินปากันตายเสี่ยงถึง7 คนนางเป็นคนตุกไล่เข็นใจบ่มีสตางค์ที่จะทำศพสามีตัวเก่านั่งกึดใจว่าจะเนี้ยจะใดก็จึงออกอุบายจ้างสัปเหร่อคนหนึ่งว่าสัปเหร่อขอเอาศพสามีของข้าเนี่ยไปฝังที่ในป่าช้าคือกรรมโดยนางได้นำศพของสามีแห่ม6 คนน่ะ ไปซ่อนไว้ในห้องเอาเหลือไว้ตีลานกลางเตินกลางบ้านเพียง1 คนสัปเหร่อก็ได้แบกศพไปฝังแล้วคนที่1ปิกมายังบ้านของนางครับเพื่อมาฮับเอาค่าจ้างเพราะจากันเอาไว้ว่าเผาแล้วฝังแล้วปิกมาเอาสตางค์ที่นางสัปเหร่อก็ปิกมาพอปิกมาแล้วนางก็บอกสัปเหร่อว่าก็ในว่าเอาศพไป
ขว้างปัจจ้าแล้วก็ยังปิกมาติเก่านี่จะใดนี่สับเปลือคนนั้นก็พอก็แม่นแต่หัวล้านเมืองก็จำเป็นได้เอาศพไปฝังแล้วก็จะปิกมาเอาก้าจ้างแถมนางก็สับเปลือก็ยังปิกมาที่เก่าสับเปลือก็ขนไปศพของสามีนางเอาไปขว้างที่ป่าจ้าครบถึง7 คนสับเปลือก็เลยตะกี้เขาเอาฝังบัดนี้เขาเผาดีกว่าฝังนี่มันปิกมาที่เก่าได้เฮ้ยเขาปออิดปออ่อน7 คนล่ะศพที่7นี่เขาจะเผาพอขึ้นได้ก็เอาหลัวมากองกอกันขึ้นแล้วก็เอาศพนางผัวนางเนี่ยคนที่7ขึ้นเผาในเวลาที่มันค่ำละ7 คนนี่กว่าจะขนศพไปจากบ้านนางนี่ไปปัจจ้านี่มันไก่ซะหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาเมินก็จึงเป็นเวลาที่ใกล้จะค่ำบังเอิญในขณะเวลานั้นมีปัจจัยแห่งคนไปเผาทานในแพะแบกกระสอบทานปิกมาเป็นขมอกขมอมตามวิถีชีวิตของคนเผาทานดันมาบะมีผมนักเหมือนกันเฮียรูปร่างหน้าตาสูงต่ำดำขาวอันอย่างมาใกล้กันกับผัวนางคนนี้เหียแต่เหียว่าแล้วบะปอหน้าเป็นทานตัวก็เป็นทานเพราะมันกำลังไปเปิดขุมทานปลายบะปอแบกทานไม่แหมกระซ่อมด้วยความโมโหของซับเปลือเข้าก็ไม่ได้กินน้ำก็อยากกูเอาไปฝังก็ได้ไปเผาก็ได้ยังปิกมาอยู่กันคิดในใจว่าศพของนางนี่ยังมีอาถรรพ์เอาไปเผาเอาไปฝังก็ได้อย่างปิกมาที่เก่าเข้ากอดรัดฟัดเวียงกันเข้าปั้มเข้าอย่างกันกับกระจายคนที่เอาไม้ไปแปลงทานเผาแปลงทานนั้นจนเสียชีวิตตกลงไปในกองไฟที่ซับเปลือคนนั้นเผาสามีคนที่7ของนางคนนี้ก็จึงทำให้ในวันเดียวกันนั้นมีคนเสียชีวิตคนตายตึงวดกันอยู่9 ศพคือศพสามีของนางสัปเจ7 ศพสัปเปลือ1 ศพเป็น8ละ9ก็คือคนปอจายที่เผาทานนั่นโดยเหตุนี้จึงฮ้องกันเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นวัน9 กองคือวันเดียวกันต่างคนก็ต่างกึดใจคนละอย่างนางนั่นกับสัปเปลือก็เป็นวันที่คนตายวันเดียวกัน9 คนเป็นห้องว่า9 กองตรงกับวันในระบบโหนไทยคือวันยีนิทานเรื่องนี้ที่นำมาเล่ามาอู้มาจ่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังนี่ก็คนโบราณจึงกำหนดเป็นข้อห้ามเอาไว้ว่าบ่ฮื้อเผาศพในวัน9 กองก็โดยความเชื่อว่าจะทำให้คนตายติดต่อสืบตามกันนักหนาป้าป้านนอกจากนี้ท่านยังกำหนดแถมว่าแม่ของวันใดตรงกับวันยีก็คืองดเว้นการเผาทานเพราะอาจจะมีผลเสียต่อชีวิตเหมือนปัจจัยคนที่ไปเผาทานตามสำนวนตายบ่เข้าพริกเข้าเกลือตายบ่เข้าพริกเข้าเกลือก็คือตายโดยบ่มีเหตุผลที่พอเพียงเหมือนเช่นคนที่เผาทานต้องมาตายฟรีๆโดยบ่ฮู้อิโนอิเนอันอย่างสักอย่างข้อห้ามที่ว่านี่ตั้นจึงกล่าวเป็นคำคล้องจองกันเอาไว้ว่าวัน9 กองบ่ดีเสียผีวันยีบ่ดีเผาทานแล้วจึงยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาวัน9 กองในปฏิทินล้านนาก็คือวันที่คนโบราณกำหนดเอาไว้ในปฏิทินซึ่งจำนวนในรอบ12 วันเป็นรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเดือน1จึงมีวันเก้ากองอยู่2 วันพ่องตามที่ในแต่ละเดือนมันจะเคลื่อนค้อยไปในด้านของอย่างก็สุริยะอาทิตย์พ่องจันทะอาทิตย์พ่องเรื่องตั้งหลายเหล่านี้ถามว่ามันเกิดขึ้นจากอย่างก็เกิดขึ้นจากกรรมคือการกระทำของคนตั้งหลายเหล่านั้นที่ต้องมาตายในวันเดียวกันการทำบุญสุนทานชื่อว่าเป็นการทำกรรมอันดีการผิดข้อห้ามในทางศาสนาของแต่ละศาสนาก็ชื่อว่าเป็นกรรมอันบดีประจำเพาะเจาะจงว่าในทางพระพุทธศาสนาอย่างเดียวศาสนาอื่นเพิ่นก็มีแต่ละอันทัดกันไปอย่างอี้เป็นต้นดังนั้นการทำบุญสุนทานเนี่ยท่านทั้งหลายอย่างที่บอกไปตะกี้มันเป็นเสบียงศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นตะเกียงอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็ฮือเฮาท่านทั้งหลายได้ประพฤติได้ปฏิบัติตามที่ได้ได้จ๋าได้สนทนาปราศัยให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังไปก็การทำบุญนี่หลายท่านว่าโอ้ก็ทำมาได้มาเบาทุกเจ้าเหยเปิ่นแปลงโบสถ์แปลงวิหารแปลงกุฏิแปลงศาลาข้าก็เป็นเจ้าภาพหน้าต่างประตูเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาแล้วมันอย่างบัดสมใจไฟอ้างตะบเดียวมันมาถึงเวลาเด้อท่านทั้งหลายโดยเฉพาะคนเมืองเราเนี่ยตานตัวจมตัวการตานตัวจมตัวนี่มันสำลิดผลจ้าตานตัวจมตัวอย่างใดเวลาหัวหน้าหมวดกาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกาผู้ใหญ่บ้านกาพระเถรเนนน้อยกาผู้จารล่ามวัดเลขวัดวิยาวัจกรวัดเปิ่นมีการมีงานเอาซองไปแจกบอกบุญเนื้อตันทั้งหลายจมบ่ไหวละกูผีค่ำบนคนค่ำลุ่มทุกเจ้าแก่วัดอาจารย์มื้อนี้ค่ำครึ่งกลางแถมเนี่ยเปิ่นห้องว่าตาลตัวจมตัวได้บุญบัดนักบัดสมใจไฟอ้างมันได้หนึ่งเก่าแต่ว่าได้บัดนักถามว่าแล้วเนี่ยจะได้มันถึงจะได้นักก็คือตั้งอกตั้งใจทำโดยเจตนาถ้ามันถึงเวลาแล้วมันตึงจะได้บุญได้กุศลได้เต็มที่ได้แบบเต็มที่เหมือนนิทานเรื่องหนึ่งว่าในกาลครั้งหนึ่งมีปัจจัยขอทานเป็นขอทานคนหนึ่งก็ออกขอทานอยู่กุวันเป็นได้เขาถึงออกขอทานเพราะว่าเขาอยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานเสบียงกลางและเอามากักตุนไว้แต่ว่าเขากักตุนเสบียงมาหลายปียุ่งฉางของเขาก็มีเพียงข้าวสารอยู่ยิบมือเดียวคือน้อยเดียวบ่ถึงแข้งบ่ถึงกระสอบเขาบ่เข้าใจว่าเป็นจะใดมันถึงเป็นจะอันก็จึงตัดสินใจโค้นหาสาเหตุเฮาไปขอเข้าเปลือกข้าวสารมาตึงวันเนี่ยเอามาใส่ยุ่งในฉางเนี่ยแล้วมันอย่างมีน้อยเดียวเต่าเก่าก็จึงเข้าไปแอบอยู่ในยุ่งในฉางในหล่องเข้าก็พอดีก็เมื่อแอบแล้วก็เอาตาตัวเก่าเนี่ยจ้องพอเสบียงในที่สุดก็หันต้นเหตุเซาะเข้าเปลือกข้าวสารมาแล้วมันเป็นได้ว่ามันบอกกอขึ้นติ๊กๆอย่างมีเต่าเก่าเป็นว่าหนูตัวหนึ่งใหญ่พอสมควรมาขโมยมาลักมาจกกินเข้าที่เขาหาไปไว้ชายคนนี้โคดมีต่อได้โขนมาโคดยืมเพิ่นมาโคดแถมก็จริงโคดแล้วเอิ้นไปที่หนูว่า
บ้านคนรวยมีอาหารนักหนาป้าป้านหนูจะได้ว่าบ่ไปกินเป็นจะได้ว่ามากินก้าของข้าแล้วข้าก็ไปเสาะไปหามาเนี่ยก็ด้วยความทุกข์ยากลำบากแล้วทีนี้เป็นได้มากินของข้ายังไปกินบ้านคนรวยหนูก็เลยบอกกระจายคนนี้ว่าชะตาชีวิตของเจ้าเนี่ยมีข้าวสารได้แค่8 ส่วนเดินขอตึงประเทศทั่วล่าเถอะบ่สามารถจะมีข้าวสารปอถังได้ขอต้านก็เลยถามหนูว่าจะได้เป็นย่านหนูก็เลยตอบว่าอันนี้ข้าบ่ฮู้ถ้าใครฮู้เฮอไปถามพระพุทธเจ้าขอทานก็จึงตัดสินใจเดินทางไปทางทิศตะวันตกเพื่อไปถามพระพุทธองค์ว่าเหตุผลอันใดจึงมีชะตาชีวิตเป็นจะอี้ขอทานออกเดินทางเขาก็ขอทานไประหว่างทางเดินทางไปไกลวันหนึ่งเขาก็เดินไปจนฟ้ามืดถึงจะพบบ้านคนหลังหนึ่งก็ป้ากันไปเคาะประตูก็มีพ่อบ้านเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไรหยังเขาก็จึงขอเข้ากินเห็มน้อยพอพ่อบ้านเศรษฐีเจ้าของบ้านออกมาหันเขาเดินถามขอทานเมื่ออย่างอี้แล้วมืดอย่างอี้แล้วเป็นได้ว่ายังเดินทางอยู่ขอทานก็จึงเล่าชะตาชีวิตเศรษฐีฟังบอกว่าถามเหตุผลกับพระพุทธเจ้าเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็รีบเจิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้านฮือเข้าป่าอาหารแล้วก็เงินแห่งจำนวนหนึ่งขอทานถามว่าทำไมถึงเป็นจะอี้เศรษฐีจึงเล่าเหตุผลให้ฟังว่าลูกสาวของข้าเนี่ยอายุมันได้16 ปีแล้วแต่ว่าบอกอู้จะได้ก็ตามขอร้องให้เจ้าช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธเจ้าตัวว่ามันเป็นจะได้เศรษฐีเคยสาบานเอาไว้ว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวของตัวเก่าอู้ได้เนี่ยจะยกลูกสาวให้แต่งงานกับคนนั้นขอทานได้ฟังอย่างอั้นก็คิดว่าในก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้วก็ถือโอกาสช่วยถามให้เขาก็ได้ขอทานจึงรับปากขอทานก็เดินทางต่อไปแห่มพานไปถึงภูเขาดอยแห่มลูกหนึ่งเดินไปถึงดอยลูกนี้ก็หันวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่มตุลุงแก่ตัวหนึ่งก็ถือไม่เต้าดีบุกท่าทางก็จะแก่มากแต่ว่าดูกระชับกระเฉงถึงแม้ว่าเป็นตุเจ้าที่มีอายุได้น้ำตุเจ้าตนนั้นตุเจ้าตนแก่ก็ฮื้อน้ำฮื้อเข้าได้ดื่มพักผ่อนสักครู่แล้วก็ถามว่าสู่จะไปไหนขอทานก็บอกจุดหมายว่าจะไปหาพระพุทธเจ้าไปถามเหตุผลว่าเป็นได้ข้าถึงจะต้องขอทานไปตลอดจาดก็ได้เสาะเข้าป่าอาหารมาต่อได้หนูก็กินเหียตู้เจ้าตัวนั้นพอได้ยินอย่างอันก่อเปียเอามือปลดใจขอทานคนนั้นแล้วอู้ว่าถ้าจะอันก็ขอช่วยถามพระพุทธเจ้าคือกรรมว่าหัวข้าเนี่ยเข้าฌานฝึกฝนมา500 กว่าปีละตามหลักการก็ควรจะขึ้นสู่สวรรค์เป็นจะได้บินขึ้นยังบ่ได้ขอทานก็เลยรับปากพระทุเจ้าตัวนั้นว่าถ้าไปปะพระพุทธเจ้าเลยจะถามเดินทางไปทางหน้าไปปะใส่ห้วยหนองคลองบึงขอทานก็ไปถึงหิมแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำนั่นก็มีเหือข้ามขอทานก็ว่าเนี่ยใดจะข้ามไปทางหน้านี่ก็ข้ามไปบ่ได้ก็ให้ลำเปิงลำพึงลำพันว่าชีวิตข้าเนี่ยอย่างต้องมาลำบากเป็นลำบากนักหนาป้าป้านทันใดนั้นเต่ายักษ์ตัวหนึ่งก็ปากันโผล่ขึ้นมาจากเหนือน้ำเต่าก็
อู้ภาษาคนได้ก็ถามขอทานว่าสู่มาห้ำให้ห้ำห้องอะไรอย่างที่นี่ขอทานก็เล่าเรื่องถึงมดให้เต่าฟังเต่าก็บอกว่าข้าเนี่ยเข้าฌานมาปฏิบัติตนมาเป็นปันปีแล้วตามลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้วกับเดี๋ยวนี้เป็นจะได้ว่าเป็นเต่าแก่ๆตัวหนึ่งอยู่ถ้าไปปะพระพุทธเจ้าแล้วขอถามเพื่อกำเนิดว่าเป็นวิบากอย่างพอใจคนขอทานก็เตียวไปแถมไปหาพระพุทธเจ้าแบบปะคิดในใจว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่แดนสุขาวดีก็ว่าที่ไหนก็เสียใจงีบลับไปทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็ปรากฏขึ้นขอทานดีใจพระพุทธองค์ถามขอทานว่าสู่มาไก่ถึงขนาดนี้น่าจะมีคำถามที่สำคัญนักหนาป้าแน่นอนขอทานก็เลยบอกว่าข้าพเจ้ามีคำถามหลายอย่างแต่หวังว่าพระองค์จะอธิบายให้ข้าพเจ้าเข้าใจได้พระพุทธองค์ก็ตอบว่าได้แต่มีเงื่อนไขหนึ่งเจ้าถามได้สูงสุดแค่3 คำถามต่ออันเพราะว่าบ่เคยมีไผ่ที่ถามเกิน3 คำถามมาก่อนขอทานตอบว่าตกลงกึดในใจว่าข้าขอถามอันไหนดีขอทานรู้สึกว่าคำถามของตัวเก่านั้นมันบ่มีความสำคัญเต่าแก่เข้าฌานมาปันปีบัดใจเรื่องง่ายคำถามเขาน่าจะลองถามดูตุเจ้าชราปฏิบัติมา500 ปีมีความลำบากนักหนาคำถามเขาก็น่าจะถามดูเป็นคำลบ2ลูกสาวเศรษฐีก็น่าสงสารบ่ได้มาเป็น16 ปีแล้วก็บ่ได้แต่งงานตั้งแต่เดียวคำถามนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าถามเป็นคำลบ3ส่วนคำถามของเฮาเนี่ยว่าจะได้ว่าหาหิมาต่อใดอันอย่างมีเต้าเก่าบ่น่าจะถามถามให้คนอื่นก่อนก็เลยถามเรื่องของเต่าก่อนพระพุทธเจ้าก็บอกว่าในอองเต่านะมันมีไข่มุกลาตีอยู่24 เม็ดถ้ามันยอมสละกระดองก็จะกลายเป็นมังกรคำถามที่2ตอบพระชราถือไม้เต้าวิเศษว่าเป็นจะได้บ่ได้ขึ้นถ้าเอาไม้เต้านั่นเคาะลงปื้น1 ทีปื้นก็จะกลายเป็นทานน้ำใสถ้าหากตุเจ้าตัวนั้นเอาไม้เต้าขว้างเขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์ขอทานดีใจถามคำถามข้อที่3ตอบว่าแม่หญิงคนนั้นจะต้องมีคนตีฮักตัวเก่าแต้ๆก่อนเมื่อขอทานผู้จะอ่านแล้วก็มักคิดว่าปัญหาของตัวเก่ามีความสำคัญก็เลยปิกไปขอทานก็รีบไปบอกคือเต่าก็เเม็ดไข่มุกนั่น24 แก่นนะเอาขอทานไปบอกตุเจ้าชราก็อันสู่ก็ไม่เต้าไปเถอะได้ไม่เต้าได้เม็ดอันนั้นมาเรียบร้อยละก็ไปหาเศรษฐีก็ไปบอกเศรษฐีว่าถ้ามีปัจจัยคนที่ฮักเป็นกู้เวรกู้กรรมกันกับนางแต้เนี่ยมาเอามือแตะตัวนางก็จะอู้ได้ปัจจัยขอทานคนนี้ก็เลยลองเอามือไปแตะก็เลยได้ถึง2-3 อย่างปลายบะปอได้นางคนนั้นมาเป็นภริยาแถมแล้วเศรษฐีก็บอกว่าข้าก็มีไผมีก็ลูกสาวคนเดียวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสู่เป็นลูกชายข้าก็โป้นจากวิบากอันที่เป็นขอทานตั้งแต่วันนั้นได้เป็นเศรษฐีอันเนี้ยที่เปิ้นอู้กันว่าถ้ามันนี้มันถึงนี้ถ้ามันแบบนี้มันถึงแบบนี้อย่างเป็นต้นดังนั้นเฮาท่านทั้งหลายทำไปเถอะบุญบ่ต้องไปคิดว่าเมื่อใดจะสมหวังเมื่อใดจะได้เฮาก็ตานไม่เห็นแต่แปลงบทแปลงวิหารในเฮาก็ไปตานแล้วมันอย่างเต่าเก่าก็เพราะว่ามันแบบนี้กรรมมันมาถึงมาเติงดังนั้นเมื่อกรรมมาถึงมาเติงแล้วเฮาท่านทั้งหลายก็จะได้เสวยยังอานิสังสะเวสันตละรอยสีนั่นอันนี้ได้ได้จ๋า
กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองที่พอทั้ง YouTube มาเป็นเวลา1 ชั่วโมงเต็มต่อไปนี้ก็จะได้เข้ารายการจัดงานปอยหลวงอุโบสถของวัดม่อนจอมพออรัญญวิเวกคีรีวัดดอยจอมพอต่อไปแถมก็ขอนำรายการสารธรรมยามเจ้าอู้จากันต่อจากตุลุงยองตุลุงยงมาจนถึงตุลุงแดงบัดเดี๋ยวนี้ต่อไปก็จะได้เข้าภาคสนามจะได้นิมนต์ตุลุงแก้วบดายอู้จาต่อไปแถมก็ขอความผาสุกในธรรมจุงมีแก่ภิกษุสงฆ์องค์เนนครูบาอาจารย์จุตนจุองค์พี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาที่ฟังตั้งสถานีวิทยุ8 จังหวัดภาคเหนือแล้วก็พี่น้องญาติกาสัมปันธวงศาที่พ่อตั้ง YouTube เพื่อมีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ก้ำจูดูยังวรพุทธศาสนาดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานในศาสนาแห่งพระโกตมะเจ้าเหมือนกันจุผู้จุคนจิ้มแดดเตอก็ขอนมัสการพระเดชพระคุณท่านครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์ตลอดถึงเจ้าหน้าที่พระเจ้าหน้าที่ที่มาทำการถ่ายทอดสดของวัดฝ่ายหินที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านได้มาถ่ายทอดสดงานวันนี้นะซึ่งก็เป็นงานตาลอุโบสถหรือว่าปอยหลวงเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเนอะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ก็ขอประกาศไปถึงคณะกรรมการบ้านเฮาทุกผู้ทุกท่านทุกหมู่ทุกเหล่าเนอะที่ตั้งปอหลวงบ้านหรือตลอดถึงตุลุงใหญ่เปิ้นได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าไผมีหน้าที่อะหยังหน้าที่ไผมีก็ขอปฏิบัติหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์แบบนะถึงแม้นบ่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควรก็ขอมันได้สัก 99.9% เนาะ ก็คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านในโอกาสบัดนี้ใกล้จะเข้าสู่วาระแห่งการทำบุญอันยิ่งใหญ่ของการตานอุโบสถแล้วเนาะแถมบักกี่ชั่วโมงในตั้งหน้านี้ก็ตั้งหัววัดหัววาต่างๆก็จะทยอยกันเข้ามาแห่แหนแตนแต่กันเข้ามานะพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านเนาะบ้านเฮาเมืองเฮานี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวของสัมปติในน้ำมีป่าในนามีข้าวนะบนต้นไม้มีมดส้มดังหลุมปื้นดินก็มีแมงมันนั่นเสาะหากินกันได้ตามสะดวกสบายเวลามีการมีงานก็ได้ยินแต่เสียงก้องเสียงกองเสียงพระสวดเสียงหลักกังโอ้สนุกสนานบ้านเฮาเนาะเวลามีการมีงานอะไรอย่างก็แห่ขวดตานกันมองชิงมองชิงมองบางครั้งก็โจ๊ะโละดอกคาใส่กันพ่องอีนะมันก็มีเนาะแต่วัดดอนจันทร์วัดพระธาตุม่อนจอมพอของเฮาที่นี่บ่มีเนอะนะเพราะว่าเฮามีการลั่นเล่นบ่มีขี้เหล้าเมายาเนาะที่จะมาสวนเสเฮฮาแห่กันเข้ามาเป็นมุกเป็นหมู่ก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าบ่มีเหล้าบ่มียาบ่มีอะไรอย่างที่จะมาเป็นสิ่งจูงใจให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะเพราะฉะนั้นเฮาลองไปพบบ้านเมืองเปิ้นเนาะตั้งใต้ก็แล้วแต่ประเทศอื่นก็แล้วแต่เปิ้นตื่นเจ้าขึ้นมาเปิ้นได้ยินแต่เสียงปืนเสียงระเบิดอยู่กันด้วยความลำบากอยู่กันด้วยความหวาดระแวงบ่อยู่กันด้วย
บ่มีความสุขนะว่ากูจะตายเมื่อใดบ่ฮู้ตายถูกหยังตายถูกปืนตายถูกระเบิดโอ้เฮาไปพอแล้วเปิ้นฮ้อนไห้ยิ่งกว่าเฮาเพราะเปิดบ่มีบวรพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ก้ำจุนอุดหนุนบ่มีบวรพุทธศาสนาคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นที่ย่ำยั้งหัวใจนะเป็นที่เปิ่งที่จั้งนะบ้านเฮาเมืองเฮามีบวรพุทธศาสนาเป็นที่จั้งที่เปิ่งโลกเอาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นสารณะแล้วก็การประพฤติปฏิบัติอย่างต่างๆนั้นก็ย่อมจะเกิดขึ้นจากการละอายใจนะใจนี่สำคัญที่สุดถ้าคนบ่มีความละอายใจนี่โอ้ไปที่ไหนไผถึงบ่ฮักไผถึงบ่หุมไผถึงบ่พอไผถึงบ่ก่อยนะเพราะฉะนั้นใจเนี่ยมันจะต้องมีความละอายต่อสิ่งต่างๆที่กระทำลงไปละอายต่อบาปที่กระทำลงไปนั่นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่ที่ใจของเฮานะใจเป็นผู้บัญชาการร่างกายเป็นผู้ปฏิบัติตามเนาะเพราะฉะนั้นใจกึดร่างกายทำกายเป็นวัดใจเป็นมโนเนาะกายเป็นกายกรรมนะใจเป็นบ่าวกายเป็นใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นเพราะฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกลวันนี้นะเราจะมีงานใหญ่งานมหากุศลตัวลุงยองคนบอกว่าอุโบสถนี่เป็นที่กำเนิดของพระภิกษุเนาะทุกเจ้าถ้าบ่มีโบสถ์นี่ก็เป๊กบ่ได้เหมือนกันนะทำพิธีบ่ได้เหมือนกันก็เป็นกำเนิดเป็นถิ่นกำเนิดของทุกเจ้าเนาะแล้วก็เป็นที่มาคำเป็นสถานที่มาอ่านธรรมปฏิโมกข์มาฟังพระธรรมปฏิโมกข์ทบทวนพระธรรมพระวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมวินัยก็เปรียบเสมือนกฎหมายของทุกเจ้าเนาะเปิ่นได้ จะไปแสดงที่อื่นก็บ่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับมีวิสุงคามทัตสีมานะเพราะฉะนั้นโบสถ์ทุกโบสถ์จะต้องมีวิสุงคามทัตสีมานะตลอดถึงวัดวาอารามต่างๆเนี่ยถ้าบ่มีวิสุงคามสีมานี่นะมันเรียกว่าเป็นอารามถ้าหากว่ามีสมบูรณ์แบบแล้วมันเรียกว่าวัดนะวัดจะต้องมี1พระวิหาร2ศาลาบาท3กุฏิ4อุโบสถ5พระธาตุ5อย่างนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวัดที่สมบูรณ์แบบเนาะเพราะฉะนั้นอย่างใดก็แล้วแต่บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านเนาะในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสอันดีแล้วนะที่ท่านจะได้มีโอกาสได้มาทำบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในคราวครั้งนี้ก็มีผู้หลายท่านนะที่ยื่นความจำนงมาเป็นเจ้าภาพนั่นเจ้าภาพนี่ก็แถมบุตรก็จะได้มีรายชื่อรายนามประกาศเนาะเพื่อกับสาธุชนทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันนะประกาศให้กับเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมหาราชขุนนางน้ำปรมัยไอสวนนั่นแม่ธรณีเจ้าตีพระภูมิเจ้าตีตั้งหลายเหล่านี้นะเป็นผู้ที่พิทักษ์รักษายังวัดวาอารามของเฮาที่นี่ฝนจะตกมานะโอ้แค่ พระครูแดงน่ะตุลุงแดงเพิ่นไปอู้กับเทวดาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอู้กันง่ายหรอก
บัดตกแต้วเฮ้ยโอ้ตุลุงแดงนี่กำใจย่อยๆเนอะนะกู้กับเทวดาได้นะเนาะก็ดีแล้วนะมันแล้วการแล้วงานแล้วก็ตกเนาะเทวดาพญา ตัวม้อมที่เป็นพาหนะของเทวดาที่เอาฝนมาก็เปิดก็นอนรับอยู่นี่ฮะตัวม้อมนะนอนรับอยู่เปิดบ่ตื่นตัวถ้าแล้วการแล้วงานพวกน่ะเปิดจะตื่นนะเพราะฉะนั้นก็ตัวม้อมก็ยังอยู่นี่อยู่บ่เป็นหยังเนาะบ่ตกบ่ต้องกลัวนะอยู่ใต้ฟ้ากลัวอันหยังกับฝนนะ เกิดเป็นคนบ่ต้องกลัวอย่างละนะในปื้นฟ้านี่เนาะเพราะฉะนั้นอย่างใดก็แล้วแต่บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนทุกผู้ทุกท่านทุกหมู่ทุกเหล่าต้องวันตกวันออกขอบใต้หุ่นเหนือกินข้าวน้ำจำข้าวงายกันแล้วก็เชิญชวนเนอะมาร่วมทำบุญกันกินห่วมต้านหามกินหวานต้านต้อมกับคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดหม่อนจอมพอของเขาที่นี่ให้ได้มีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้กำลังจิตกำลังใจเนาะที่จะประพฤติปฏิบัติในศาสนกิจของเขาต่อไปคนเขาการบำรุงพระพุทธศาสนาเขาจะไปบำรุงเฉพาะถาวรวัตถุอย่างเดียวก็เป็นไปบ่ได้ในเมื่อเขามีถาวรวัตถุที่สวยสดงดงามสง่าอลาอารามอย่างใดก็แล้วแต่ถ้าบ่มีพระภิกษุสามเณรอยู่บ่มีพระภิกษุสามเณรประพฤติปฏิบัติอยู่รักษาอยู่ณที่วัดวาอารามแห่งนั้นวัดวาอารามแห่งนั้นจะสวยสดงดงามขนาดไหนก็บ่สามารถที่จะเป็นที่ทำให้ศรัทธาได้มีสง่าราศีได้เนาะทำให้ศรัทธาได้มีความสุขใจได้เพราะบ่มีตียึดเหนี่ยวบ่มีตีกราบไหว้ถาวรและวัตถุเขาไหว้ได้ก็จริงแต่มันจะเหมือนกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ประพฤติปฏิบัติจริยวัตรต่างๆได้สมบูรณ์แบบนั้นมันก็เป็นไปบ่ได้นะถาวรและวัตถุก็คือถาวรและวัตถุเนาะส่วนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเป็นผู้เผยแพร่เป็นผู้ที่จัดการศาสนพิธีอย่างต่างๆให้ได้สำเร็จลุล่วงนั่นเพราะฉะนั้นศาสนพิธีต่างๆจะต้องเกิดจากมนุษย์ไม่ใช่เกิดจากถาวรและวัตถุนะเพราะฉะนั้นอย่างใดก็แล้วแต่บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนเนาะเนี่ยยังก่อมันพินิจพิจารณาไม่ใช่ว่าสร้างแต่ถาวรและวัตถุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสวยสดงดงามแต่บ่ละเลยต่อพระภิกษุสามเณรที่อาศัยอยู่ในณที่นั่นเข้าป่าอาหารปัจจัยสี่จะต้องทำนุบำรุงให้เปิ่นอยู่ได้สุขสบายเป็นตุเป็นพระนี่มันไม่ใช่สุขสบายนะท่านทั้งหลายเฮ้ยเปิ่นเรียกว่าเป็นตุเป็นพระต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้ปอรอให้ได้นั่นอยู่ให้เป็นก็คือหนึ่งเขาต้องอยู่อย่างสมมติว่าวัดวาอารามของเขามีตุพระนักศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเปิ่นก็มีหลายหลังคาเนาะแต่ละหมู่แต่ละกลุ่มแต่มันจะสามัคคีกันเป็นไปบ่ได้เพราะฉะนั้นทุกเจ้าที่เป็นเจ้าอาวาสก็ดีเป็นพระรักษาการอะไรอย่างก็ดีที่อยู่ในวัดท่านจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นก็คือเข้าได้ทุกกลุ่มบ่ใจว่าถ้าอยู่บ่เป็นแล้วเอากลุ่มนั่นไปเล่ากลุ่มนี่เอากลุ่มนี่ไปเล่ากลุ่มนั่นโอกลุ่มนั่นจังกลุ่มนี่อีนะอยู่ไม่ได้แล้วนั่นเพราะฉะนั้นก็เป็นว่าเรียกว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้ปอเย็นให้ปอก็คืออยู่บ่ต้องไปอย่างบ่ต้องไปคิดว่าจะได้ในสิ่งที่เขาสมควรได้ในเร็ววันเขาต้องใจเย็น
เนี่ยยังก็ฮือใจเย็นศรัทธาเจ้าบ้านเปิ่นมันไม่มีหลายกลุ่มหลายหมู่อย่างว่านั่นน่ะนะเขาจะต้องเปิ่นได้เข้าใจบางทีบางกลุ่มก็จังเนี่ยคนหักเต่าผืนหนังคนจังเต่าผืนเสื้อเนาะเขาก็บอกฮู้ว่าไผจังเฮาหักเฮาบางกลุ่มก็เอาไปเล่าไปลือทุเจ้านะมันโดนบัดได้กินโดดมันสันโดดนี่หรอ มันฉันโดดก็คือฉันแล้วไปละแบบถ้วยโถโอจอนทิ้งละหันกว้างเหม็นตึ้งอีนะไปพอในห้องครัวห้องหยังก็โอ้กินแล้วบะล่างกินแล้วมกบ่มอยู่ฮะนะของก็เสียไปในเมื่อของมันเสียไปแล้วเนาะศรัทธาเจ้าบ้านนั่นแหละจะต้องเป็นผู้ที่มาซ่อมแซมมาทำมาให้มันเหมือนเก่านะหรือว่าถ้วยโถโอจ้อนมันเสี่ยงไปมันเสียไปกราบนิมนต์ท่านพระเดชพระคุณท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์เนอะมาฉันภัตตาหารเจ้าเนาะที่ศาลาหงยานี่เนอะกราบนิมนต์นะครับมาฉันภัตตาหารเพนเจ้ากองทัพจะต้องเดินโดยต้องเนาะในเมื่อต้องหิวมันต้องไส้กิ่วนี่มันกึดอย่างบอกออกบอกอย่างบอกถูกถ้าเขากินข้าวอิ่มนำสำราญแล้วโอ้สมองมันปลอดโปร่งคิดอย่างก็ออกบอกอย่างก็ถูกนะเพราะฉะนั้นก็กราบนิมนต์นะครับมาฉันภัตตาหารภัตตาหารเจ้าเนาะที่ศาลาหงยาที่นี่นะหลังกองอำนวยการเนาะเชิญจัวกราบนิมนต์นะครับมีการมีงานเนี่ยก็สละไว้เหี่ยก่อนบึดมันจะบ่มีเวลาละนะเปิ่นเวลาเปิ่นคนเข้ามาลุบเฮางัวไปกินข้าวก็มันก็งานทางเพศมันก็จะสะดุดนะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนเนอะนิมนต์ครับอาจารย์ทั้งหลายเนาะมาฉันเข้าเจ้ากันก่อนนะก็ยังอู้ไปตะกี้นะคนเฮาเนี่ยมันอยู่ฮือเป็นอยู่ฮือเป็นเย็นฮือปอเฮาต้องใจเย็นอย่างเป็นตุเจ้าพระนายจะไปโกบะเลเกกมะเลใส่กันเอามันแบบเป็นมันเรียกว่าปัจจัยสมณะเพศนะมันปัจจัยสมบัติของสมณะเพศจะไปโกมาเลเทเมาใส่กันนี่มันใจแล้วนะสมณะเพศจะต้องเป็นผู้ที่หนึ่งใจเย็นสองโกรธยากใจเย็นอย่างก็แล้วแต่ก็รุ่มอร่อยกันไปสิ่งไหนที่มันดีคนเขาจะเอาเหมือนกันหมดมันเป็นไปบ่ได้เพราะต่างคนต่างเกิดมาคนละต้องพ่อต้องแม่นะบัดใจได้ขนาดคนเกิดมาต้องเดียวกันอุปนิสัยอย่างต่างๆยังบ่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้ปอรอให้ได้ปรารถนาเป็นตู้เจ้านี่นะเป็นพระเนนเป็นอย่างต่างๆปรารถนาร้อนได้กินเย็นนะปรารถนาเย็นได้กินร้อนนั่นเพราะฉะนั้นเขาจะเอาดังใจเขาเป็นไปบ่ได้ต้องใจเย็นๆต้องรอให้ได้บางสิ่งบางอย่างอย่างที่มันจะเป็นของเขามันก็ต้องเป็นนะอย่างที่มันบาดใจมันก็ถึงบาดใจนะอย่างตุลุงแดงปุ่นบอกมันจะนี่มันถึงนี่ถ้ามันบ่านี้มันถึงบ่านี้นะเพราะฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาสาธุชนทุกท่านเนาะอยู่ฮือเป็นเย็นฮือปอรอฮือได้สิ่งเหล่านี้ก็เอาไปใจกับในสังคมทั้งนอกก็ได้นะสังคมทั้งนอกของเขาก็เหมือนกันนั่นในหมู่บ้านในอย่างต่างๆในสังคมที่เขาหาสลายอยู่เนี่ยนะมันไม่ใช่ว่ามีคนเหมือนกันหมดเนาะมันจะต้องมีคนแตกต่างกันไปต่างจิตต่างใจนะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำนั่นเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเขาต้องเอาเสียงส่วนใหญ่ว่าเนาะจะไปเอาตัวเองว่าบ่ได้ต้องเอาเสียงส่วนใหญ่เพราะว่าเขาอยู่ใน
ระบอบประชาธิปไตยไผที่เอาใหญ่ตัวเองเป็นใหญ่ใหญ่ตัวเองเป็นประธานเนี่ยอันยังก็เอาใจตัวเองว่าเอาอย่างตัวเองว่านะมันเป็นไปบ่ได้นะอันนั้นบ่ใจประชาธิปไตยแล้วเนาะเพิ่นเรียกอัตตาธิปไตยกับคณะสัตยาสาธุชนทุกผู้ทุกท่านทุกหมู่ทุกเหล่ากินข้าวน้ำจำข้าวไงกันแล้วแห่แห่แต่เอากระตานเข้ามาเนอะพอมีหยังอ๋อหอมตั้งตาลบดมาใส่ซองเนี่ยใส่ซองฮัดซองนี้ฮัดจดจื่อมาไผจดจื่อนี่ก็มาจดจื่อให้พ่อมันก็มาจดจดบ่ได้ทุกปีทุกปีมันจดมันก็มาจดนี่กำละจดจื่อเปิ้นนี่กำเปิ้นบ่มีโอกาสได้มาวันเนาะเปิดจะมาให้มาหอมเนี่ยก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วตอนนี้ลงครัวลงอย่างต่างๆก็เตรียมพร้อมแล้วเนาะแม่บ้านแม่จองก็พอหน้าที่ไผหน้าที่มันน้ำท่าอย่างต่างๆก็พอให้มันเรียบร้อยน้ำแข็งบะหมี่ก็ไปเอามานะเบิกมาก่อนตลอดถึงโต๊ะถึงต่างจัดสถานที่ให้มันสมบูรณ์แบบเนาะอันอย่างไว้ตีไหนอันอย่างจะได้มอบไว้ให้เหี่ยวคนหนึ่งเวลาบะหมี่อันอย่างถ้ามันขาดเกินก็ไปถามคนนั้นนะเขาจะไปถามตุลุงใหญ่อย่างเดียวได้แล้วตอนนี้เพราะตุลุงใหญ่เปิ่นต้องเป็นผู้บัญชาการใหญ่อยู่ตรงบนการกระทำอยู่ที่หมู่เฮานะเขาจะแยกอย่างใดให้ถูกใจเปิ่นมากที่สุดต่ออันนั่นเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนเนอะพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะขอมาฉันพระทหารเพนฉันพระทหารเจ้าเนอะสันพระทหารเจ้าตีหงยานะโอ้เปิ่นเอานี่มาแหมตัวแล้วฮะวางนี่ก่อนก็ได้เนอะมันนักวันนี้มาแล้วเนาะกำลังเครื่องเสียงก็กำลังทยอยเข้ามาหลวงพ่อตุลุงมาเนาะเปิ่นเป็นเจ้าภาพในเครื่องเสียงสำหรับการถ่ายทอดสดนั่นก็เป็นตั้งวัดฝ่ายหินนะก็ได้ส่งอาจารย์มาเป็นผู้ดำเนินการนะในการถ่ายทอดสดในข่าวครั้งนี้อันนี้ก็จะอู้ไปก็เดี๋ยวจะรอท่านรอท่านอาจารย์มหาสมชาติเนาะเพิ่นกำลังสั่นเข้าอยู่นะถ้าฉันเข้าแล้วก็จะกราบนิมนต์ท่านอาจารย์สมชาติเพิ่นได้มาอู้จากับบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาแล้วก็เป็นการเข้ารายการของเพิ่นพอดีนะโอ้มันจดไว้ไหนนี่บ้านมีนี่มีไหนโอ้ปอยังก็ปอสีก็ปอสีแม่ท้องไหลจักคำกี่ร้อย400 บาทเนาะพร้อมด้วยลูกเต้าเหล่าหลานจุผู้จุคนนะได้ร่วมบริจาคมาเปิดว่าไม่วันบ่ใครได้มานะแก่แล้วเนาะปกติเสียสละเวลามาตอนเจ้าเนี่ยนะก็ขออนุโมทนากับปอสีเด้อบ้านหลายหน้าเนาะถึงก็เหลือแถมบักกี้ชั่วโมงนะเขาก็จะได้ต้อนรับ
พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตั้งคณะกรรมการคฤหัสถ์ก็จะไปต้อนรับตั้งคฤหัสถ์ไปไผถือจ่อถือตุงถือหยังก่อที่เขาได้ตัดเตรียมกันไว้ก็ตัดเตรียมไว้เนอะถือจ่อถือตุงที่จะไปฮับถือขันถือหยังไปฮับหัววัดหัววานะเพราะฉะนั้นก็ตัดเตรียมกันไว้คณะกรรมการตีตั้งตุลุงใหญ่เปิ่นได้แต่งตั้งเอาไว้เนาะรับผิดชอบแต่ละหน้าที่ของไผของมันจะไปเอาศูนย์อันบ่ได้เดี๋ยวมันจะมึงกันกองกันเดี๋ยวไอ้นั่นก็น่าจะทำไอ้นี่ก็น่าจะทำโอ้แทนที่งานมันจะคล่องแคล่วงานมันจะสำเร็จลุล่วงไปโดยดีกับมีอุปสรรคโดยการล้อกันนะอย่างคนเป็นว่านะบ่าวหลายนายเนี่ยมันดึงบ่ดีเนาะถ้าบ่าวหลายนายแล้วก็นักแก่ห้องยังเขาเป็นลูกเป็นเต้าหรือเป็นพ่อเป็นแม่ก็แล้วแต่นะมีลูกมีเต้าหลายคนเนาะป่วยอยู่ในบ้านในจองเนี่ยนะมีลูกอีกแก้วอีกคำอีหมูอีน้อยอีม้าอย่างต่างๆก็แล้วแต่เนาะมีลูก 4-5 คนบางทีบ่ได้กินข้าวเลยนะคนป่วยบ่ได้กินข้าวเพราะอย่างอีน้อยก็ว่าอีปี่กำลังไปกะนะอีปี่ก็บอกว่าอีน้อยกำลังมากะนั่นเอาไปเอามากักกันเนี่ยเลยบ่ได้กินสักคำเอาละก็ขอโอกาสนี้มอบเวรประเคนไม้ให้กับท่านอาจารย์มหาสมชาติท่านได้ดำเนินรายการเป็นอันดับต่อไปอาตมาก็ขอตัวไปฉันเจ้าอย่างก่อนเนาะวันนี้ก็จะบ่ได้มาอยู่ที่กองอำนวยการละเพราะว่าจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ตั้งเปิ่นได้มอบหมายเอาไว้นะถึงแม้จะเจ็บจะป่วยอย่างไรก็ต้องสู้ละนะเพราะว่างานมันมาถึงเฮาละเนาะตกตาเปิ่นเป็นดีไข่หัวตกตาตัวเป็นดีไข่ให้นะเพราะอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะไปอ่อนแอกับมันบ่ได้ต้องสู้นะสู้อย่างเดียวถึงจะชนะเนาะกราบนิมนต์ครับท่านอาจารย์ครับครับขอบคุณเด้อตุลุงแก้วบดายอีกก็นอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3 ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาปกปักรักษาปกเก่าเกษาอย่างครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีพระภิกษุสงฆ์องค์เนนที่เคารพทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามฟังรายการถ่ายทอดสดงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชพระอุโบสถที่วัดพระธาตุม่อนจอมพออรัญญวิเวกคีรีเนาะซึ่งหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินได้เป็นอธิบดีสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าหอวัดที่นี่แล้วก็เป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาได้ฮู้จักมักคุ้นได้ฮู้จักแล้วก็ได้เคารพนับถือได้ฟังน้ำฟังธรรมกับครูบาอาจารย์หลวงปู่มาตลอดก็เป็นที่ฮู้จักกันอย่างนี้แล้วก็ได้ทราบข่าวการฉลองสมโภชการจัดงานที่ม่อนจอมพอที่วัดของหลวงปู่ที่นี่มาตลอดระยะเวลาเดือน2 เดือนที่ผ่านมาก็ได้รับรับทราบกันเนาะหลายคนก็เตรียมตัวจะเดินทางในวันนี้เนอะโยมแม่จงดีพร้อมกับคณะญาติธรรมจากต่างชัยประการเมืองฝั่งแม่อายท่าตอน
ก็บอกว่าจะเดินทางมาร่วมงานในวันนี้เนาะขณะนี้ก็น่าจะเดินทางแล้วพี่น้องต่างเมืองฝางนี่เดินทางมาร่วมงานกับครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมกันสร้างพระธาตุ42เมืองที่ผ่านมาก็เดินทางมากันหลายรอบเนาะแล้วก็มาแอวที่พระธาตุมาทำบุญที่พระธาตุ42เมืองส่วนใหญ่ก็จะมาแวะหาหลวงปู่มาแวะกราบพระธาตุจอมพอของเฮาที่นี่ตลอดเหมือนกันวันนี้ก็จะเดินทางมาเนอะก็ยินดีต้อนรับเนาะก็ขอให้คณะของญาติธรรมญาติโยมทั้งหลายที่กำลังเดินทางมาอยู่ทุกคณะทุกกลุ่มขอให้ท่านทั้งหลายเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยมาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่นี่สมกับที่ท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะซึ่งวันนี้ตั้งสถานที่ครูบาอาจารย์พระเถระพระภิกษุสงฆ์องค์เนนในฐานะที่เป็นผู้ดูแลเนาะร่วมกันอยู่ที่พระธาตุ42เมืองที่นี่ตึงพระสงฆ์องค์เนนที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุจอมพอนี่แล้วก็พระสงฆ์องค์เนนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นญาติธรรมเป็นสหายธรรมกับหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินได้มาร่วมด้วยช่วยกันได้มาเตรียมตัวได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องสถานที่ได้มาพัฒนารอศรัทธาญาติโยมที่จะมาร่วมบุญกันในวันนี้มากันหลายวันแล้วศรัทธาความจริงตั้งหลวงปู่และพระภิกษุสงฆ์องค์เนนเป็นเตรียมงานกันเป็นเวลาเดือน2 เดือนที่ผ่านมาแล้วเนาะอันใดที่มันบักเข้าติเข้าทางเพิ่นก็จัดปรับปรุงให้เข้าติเข้าทางเพื่อจะรอตอนรับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานปอยหลวงในครั้งนี้กันนะศรัทธาญาติโยมที่มาวันนี้ก็จะได้หันว่าตอนนี้เนาะสิ่งต่างๆแปลกตาออกไปสิ่งต่างๆที่มาเขาก่อนยังบ่หันอันนี้มันพุทธลูกไหนมาเองนะโอ้เจริญปอนอีแม่เอาเปิดเอาเข้าห่อมาเนอะอาจารย์เอาอีแม่เอาไปถวายที่อาจารย์ก็แล้วกันปั่นปอนคือเปิ่นจิมเนอะเปิ่นเอาเข้าห่อมาถวายเป็นจังหันเป็นภัตตาหารเจ้าศรัทธาญาติโยมก็เริ่มทยอยกันมาเนาะการเตรียมการจะทำบุญสุนทรทานการกินการทานศรัทธาโดยเฉพาะเรื่องของปอยหลวงนั้นแต่เตรียมกันเป็นปีเนอะไม่ใช่ว่าโอ้อันขึ้นกันเมื่อเดือนก่อนนี่ว่าจะฉลองสมโภชเลยก็เตรียมงานกันมาลุกตุบตับอีปัจจัยเนาะงานนี้หลวงปู่ได้เตรียมตัวมาเป็นเวลาเมินนานพอสมควรครับตังวัดตังวาแจ้งให้กับพระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่พระธาตุจอมพอหม่อนจอมพอของเฮานี่ตลอดมาว่าเฮาจะมีปอยหลวงวันนั้นวันนี้นะก็เตรียมตัวกันมาตลอดแต่ว่าศรัทธาญาติโยมก็อาจจะหู้หลังน้อยนึงเนาะพี่น้องหมู่เฮาก็จะหู้กันทีหลังน้อยนึงเนื่องจากว่าต้องรอความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างเช่นการกำหนดเวลาเป็นวันที่8 เมษายนนี้ก็พัดเวียนเปลี่ยนวันมาก็หลายมื้อหลายวันเหมือนกันเพราะมันไปตรงกับนั้นตรงกับนี้ก็จำเป็นต้องพัดเวียนเปลี่ยนกันมาจนถึงวันที่8 เมษายนเป็นฤกษ์อันเป็นมงคลเมงมังกละเนาะวันนี้เป็นวันดีที่สุดแล้วสถานที่จะได้ฉลองสมโภชอุโบสถหลังใหม่เป็นหลังเก่าแต่ว่าบูรณะซ่อมแซมปรับปรุงใหม่ก็กลายเป็นหลังใหม่ที่งดงามตั้งไหนก็สะอาดสะอ้านมีจิตรกรรมผาผนังมีพระพุทธรูปองค์ประธานสารูปปิมปาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปแล้วก็เย็นอกเย็นใจศรัทธาญาติโยมและที่สำคัญอุโบสถหลังนี้ใช้ในการทำในเรื่องของการลงอุโบสถในเรื่องของการบวชพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดมาก็ใจอุโบสถหลังนี้มาตลอดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะอุโบสถในพระพุทธศาสนาพื้นที่ที่ใจในการบวชพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี่ถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ที่ประเสริฐศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพุทธานุญาต
การทำสังฆกรรมการยัตติจตุถกรรมอะไรอย่างต่างๆการบรรพชาอุปสมบทตลอดถึงการอุปโลกการทำกิจกรรมต่างสงฆ์นั้นจะต้องเป็นกิจกรรมที่เป็นมงคลเป็นศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็ต้อง ฟังมติฟังเสียงจากสงฆ์ต้องบ่มีอย่างรบกวนอันนี้ก็คือสิ่งที่เบิ่นจึงได้มีพุทธบัญญัติในเรื่องของการสร้างอุโบสถการทำพัทธสีมาการมิบหินสีมาอย่างต่างๆสถาญาติโยมเป็นเขตเป็นสิ่งที่เป็นกำหนดเอาว่าตรงนี้นะเป็นสถานที่ที่สำหรับสงฆ์จะทำพิธีกรรมอันสำคัญต่างๆอันนี้ก็ต้องเป็นที่เข้าใจกันถ้าอู้ถึงอุโบสถก็ถือว่าเป็นที่เป็นศาสนวัตถุหรือว่าเป็นเขตเดนที่เป็นกำหนดไว้ในกิจกรรมที่สำคัญเนาะซึ่งอุโบสถหลังนี้ถ้ามาพอแล้วเป็นอุโบสถที่ซ่อนรูปนะพอทั้งนอกเหมือนกับบักกว้างเข้าไปพอทั้งในเป็นกว้างลึกกว้างลึงเป่งนะทั้งนอกนี้ครูบาอาจารย์หลวงปู่ตอนนั้นก็คือหลังคาก่อลุก่อเสียเนาะแล้วโครงสร้างที่เป็นเล็กเป็นไม้อะไรอย่างต่างๆก็พุก็โพไปมันชำรุดทรุดโทรมก็เลยจำเป็นต้องบูรณะปรับปรุงซ่อมแซมแปลงเกือบจะว่าแปลงใหม่ทั้งหลังก็มาเป็นอย่างอันสถานเนาะแต่ว่าแปลงในพื้นที่ของตีเก่าอุโบสถหลังเดิมมีการพัฒนาปรับปรุงบูรณะปฏิสังขรณ์มาเป็นเวลาร่วม2 ปีจัดหาไม้จัดหาไออย่างมาหลวงปู่ต้องการจะใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเข้ามาอย่างตอนนี้ที่เขาเข้ามาหันเนี่ยสถาญาติโยมหันตั้งนอกอันนี้เป็นปีกไม้เป็นไม้ปีกเป็นไม้แก่นล่อนรู้นี่เปิ่นเอามาจากที่ไหนเอามาเป็นต้นเอามาเป็นปีกเอามาตั้งมาเรียงกันเป็นผนังอุโบสถสถาญาติโยมทั้งหลายสิ่งที่เป็นธรรมชาติถ้าเข้ามาตกแต่งมาจัดมาวางมันเหมาะสมมันก็มีความงดงามสง่างามพ่อบอกไก่สถาพ่อมุมใดก็งามอาตมานั่งเล็งอยู่นี่หลายรอบแล้วเนาะพ่อมุมใดก็งามแต่น่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์เปิ่นตั้งใจทำเนาะวันนี้นะก็พิธีตั้งสงฆ์ก็จะเริ่มประมาณ10 โมงเนอะสถาแต่ว่าตอนเจ้านี่ตั้งแต่8-9 โมงไปก็จะมีหัววัดหัววาต่างๆที่มีดีกาไปบอกไปเติงไปเถิงเปิ้นก็จะได้มาร่วมเนาะมาร่วมกันตานเข้ามาห่วมฮับตานเรียกว่าตานออกที่นี่ตะวันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมหลายท่านด้วยกันตลอดถึงวันก่อนที่มาแจ้งปวารณาตัวกับหลวงปู่เนาะว่าจะเป็นเจ้าภาพสำหรับตานออกสำหรับตานออกนั้นมีอยู่3 ชุด3 ขนาดด้วยกันศรัทธาชุดแรก800ชุดที่2 1,300ชุดที่3เนาะ2,300แล้วก็มีขนาดแตกต่างกันไปเพราะพระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีส่วนหนึ่งที่มาตานออกอีกส่วนหนึ่งหัววัดใหญ่ๆก็อีกส่วนหนึ่งศรัทธาฉะนั้นศรัทธาอาจจะหารว่าอันยอดตานก็ดีสำรับก็ดีแตกต่างกันไปอันนี้ก็ตามความเหมาะสมเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็คงจะเข้าใจกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมได้มีช่องทางได้มีทางเลือกบางครั้งเรามีน้อยแต่อยากจะเป็นเจ้าสำรับเราก็เอาสำรับที่มันพอเขากับพอสู้ราคาได้ก็ประมาณสัก800เขาก็ได้1 สำรับแล้วพร้อมกับครอบครัวหรือว่าบางครั้งบางทีเรามีครอบครัวมีญาติพี่น้องอยู่กัน 3-4 ครอบครัวก็อาจจะเป็นเจ้าภาพเจ้าสำรับกันเหี่ยสักสำรับ1เอาจื่อคุณแม่เอาจื่อคุณป่อเอาจื่อหัวหน้าครอบครัวของพี่น้องหมู่เฮาเป็นเป็นประธานเหี่ยคน1นอกนั้นก็เป็นครอบครัวลูกหลานอย่างอีกก็ได้เนอะชุด1 800นะชุดที่2นี่1,300ชุดที่3 2,300เนอะเลือกเอาโทรมาหาที่หลวงปู่ก็ได้เนาะหลวงปู่ออกรายการเพิ่นก็แจ้งผ่านตังช่องตังวิทยุไปพอสมควรแล้วศรัทธาญาติโยมมีเบอร์โทรหลวงปู่กึดใจได้ไล่ใจตันวันนี้อีแม่กึดได้แล้ว
อยากจะเป็นเจ้าภาพสำหรับการออกกับงานปอยหลวงหม่อนจอมพอสักสำหรับ1 ตันก็จะตันบัดตันก็โทรมาหาที่หลวงปู่เนอะโยมปอยโยมแม่ตั้งหลายโทรมาถามเปิ้นโทรมาเช็คพอว่าตอนนี้สำหรับติดตั้งออกเนี่ยครบเจ้าครบอันนี้และยังเจ้าภาพเนาะถ้ายังบ่ครบเตื้อเราก็สามารถมาเป็นเจ้าภาพเจ้าสำรับตัวกันได้เนอะอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญนี้ไปถึงยังศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองตัวแต่ว่ามีการประกาศประชาสัมพันธ์ว่าโอ้พี่น้องที่เอาหงตาลมาตัวเนอะได้โปรดกรุณาช่วยกันเอาถุงขยะเอาถุงดำมาตัวจิ้มเพราะบางครั้งบางทีเราเอามาแต่ของติดจะทำหงตาลเนาะส่วนที่การจะเก็บจะเคลียร์การจะเพี้ยวจะพัดเราอาจจะลืมขึ้นไปก็ได้อันนี้ก็เลยได้บอกกันไปตะวาแล้วว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะรบกวนผู้ที่เอาลงตาลมาตัวเพิ่มแหมน้อยนึงเพิ่มเรื่องของการเอาถุงขยะมาเตรียมไว้ในจุดที่เราได้เปิดโรงตาลนั้นบางครั้งบางทีเปิ่นกินแล้วโอ้ปนานมาแล้วปนานรูปหล่อปนานนัชวินเนาะเดินต่างมาถึงแล้ววันนี้เปิ่นจะเล่าเจี้ยเล่าอันนิทานให้เราอ่อนฟังเลยนะชมรมปน้อยปนานเปิ่นจัดสถานที่ไว้เพื่อจะรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีสิ่งที่ดีที่งามหลายสิ่งหลายอย่างจะเอามามาจาฮือกับคนรุ่นหลังรุ่นใหม่ได้รับหู้รับฟังตลอดถึงคนรุ่นเก่าคนเฒ่าคนแก่บางครั้งบางทีก็อาจจะไปนั่งสนทนาจาด้วยกันเป็นการเล่าเจี้ยเล่านิทานศรัทธาอันนี้ก็เป็นรูปแบบตีตังปน้อยปนานชมรมปอาจารย์เวียงป่าเป่าเปิ่นเนี้ยกันตลอดมาเนอะเป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนตั้งเหนือของเฮาคนล้านนาของเฮามีอะไรอย่างดีก็มาเล่ามาสู่มากันฟังถวายความเคารพครับพี่มหาโอ้ท่านอาจารย์มหามาแล้วเนอะแต่ว่าฝากมีดดาบไว้ให้ได้แล้วเนาะ อันญาติโยมเปิดเอามาถวายก็ว่าโอ้เขาบ่ได้ใจอาจารย์เสาแก้วพุ่นละอาจารย์มหาเสาแก้วพุ่นละจะได้ใจก็เลยฝากไว้ให้เพื่อนเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์หัววัดหัววาต่างๆก็ทยอยกันมาแล้วท่านอาจารย์มหาเสาแก้วดอกผู้ตีอยู่ช่วยเหลือตั้งการศึกษามาเมื่มานานแล้วเนาะสอนลูกหลานให้สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรไปแข่งขันที่ไหนก็ชนะเปิ่นมาเนาะเป็นสิ่งที่วัดวาอารามหลายที่หลายแห่งได้นำลูกหลานที่ท่านอาจารย์เปิ่นได้สอนท่านอาจารย์มหาเปิ่นได้สอนได้ฝึกเนี่ยไปสวดมนต์ตลอดมีกิจกรรมอะไรอย่างนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ห่างหายไปหน่อยหนึ่งสถานเนื่องจากว่าสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 บางครั้งบางทีเอาละอ่อนไปที่ไหนเนี่ยก็กลัวเขาแบบปลอดภัยเนาะแล้วอีกอย่างถึงท่านอาจารย์เปิ่นส่งเสริมทำให้ลูกหลานของโรงเรียนที่ท่านอาจารย์เปิ่นได้ไปอบรมสั่งสอนนั้นก็คือศิลปวัฒนธรรมการฟ้อนรำก็มีการฟ้อนดาบการฟ้อนเจิงเนาะแล้วก็หันมาตลอดวันก่อนมีศรัทธาญาติโยมซึ่งเป็นจ้างฟ้อนดาบเหมือนกันที่จังหวัดลำปางเปิ่นอายุนักแล้วศรัทธาเปิ่นมีอายุนักแล้วก็เลยเอามีดดาบมาคืนเจริญปอนี่ไหมสาธุสาธุเจ้ามูลศรัทธาอนุโมทนาบุญกับลูกหลานครอบครัวอุทิศไปหาแหละลูกหลานครอบครัวลูกหลานของแม่ป้าอภัยโรจน์ปนานบุญอภัยโรจน์และนายธานินยุทธนพงษ์พัฒน์เนาะยุทธนพงษ์พัฒน์ลูกหลานครอบครัวของเปิ้นนำข้าวน้ำโภชนาอาหารจังหันเจ้ามาถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนออนุโมทนาบุญโดยอนุโมทนาบุญโดยครอบครัวลูกหลานของโยมป่อยโยมแม่เนาะ
ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้วันนี้เป็นวันบุญใหญ่บุญหลวงเน้อวัดพระธาตุจอมพ่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้านอาจจะว่าโอ้จะได้ว่าอันบ่มีเสียงสะล้อซอซึ้งบ่มีเสียงดนตรีครับร้องประโคมเหมือนวัดวาอารามอื่นๆที่นี่เนาะโดยเฉพาะที่หม่อนจอมพ่อนี่เวลามีการมีงานตัดนี้ชื่อวัดเป็นอรัญญวิเวกคีรีสถาอรัญญะก่อป่าวิเวกก่อสงบคีรีก่อดอยก่อหม่อนก่อเขาเนาะสถานที่ที่เป็นที่สงบเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นการละเล่นฟ้อนลำการที่จะเอาการละเล่นการฟ้อนลำอย่างที่มันเป็นสากลเป็นอย่างที่สนุกสนานเอามาเดียดนานสันเล่าตังบนนี่เนี่ยหลวงปู่เปิ้นได้งดบ่ฮือมีตังตะเมินมาแล้วเนาะตุลุงแก้วสาธุเอปอตุลุงแก้วเปิ้นบอกว่าถ้ามีการมีงานที่นี่ทุกคนจะฮู้เลยนะปออาจารย์เขาเปิ้นสวัสดีครับให้เนอะนี่ชมรมปอน้อยปอนานปออาจารย์เปิ้นต่างคนต่างตะต่างเตรียมเนาะวันนี้จะได้ฟังเปิ้นเล่าเจียกันแล้วนี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกคณะอีกกลุ่มหนึ่งเนอครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินซึ่งได้ส่งทีมงานถ่ายทอดสดได้มาทำหน้าที่ถ่ายทอดสดกุเตือมิกะถ่ายทอดเสียงออกไปสถาญาติโยมที่เคยได้ดูถ่ายทอดสดเป็นมีภาพโดยเนี่ยก็ถามมาตลอดเนาะในกลุ่มของคลื่นสีขาวแต่ว่าก็ถามมาอันจะไปพอตีมีหูโดยเนี่ยตีไหนตั้งใดอีนะก็เลยบ่มีไผตอบไปฮื้อวันนี้หันแล้วเนอะแต่ว่านี่เครื่องถ่ายทอดสดนี้ยังบ่มาเตื้อแต่นี่ก็มาถึงตะคืนเนาะสำหรับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ตังครูบาอาจารย์เนาะได้รับการเอื้อเฟื้อช่วยเหลือจากตังท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจในฐานะผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินซึ่งควบคุมดูแลหน่วยถ่ายทอดสดของเปิ่นด้วยตังหลวงปู่นะบ่ได้ทำหนังสือหรือว่าบ่ได้ไปขอคือมาทำหน้าที่แต่ประการใดแต่เนื่องจากว่าตังท่านพระครูสมุวรวัตวรกิจโจวิสุวัตวรกิจโจพร้อมกับทีมงานทุกปีหนุ่มจากวัดฝ่ายหินเนี่ยได้มาลำเปิงนึกถึงคุณงามความดีสิ่งที่หลวงปู่ได้ทำกับทีมงานของหมู่เฮาได้ช่วยเหลือการช่วยเหลืองานกันมาตลอดเนาะก็เลยมาคิดว่าหลวงปู่เพิ่นมีงานปล่อยหลวงครั้งหนึ่งก็อยากจะได้มาช่วยเหลือเติมช่วยเหลือถ่ายทอดเอาภาพเอาเสียงอย่างออกไปฮือศรัทธาญาติโยมเปิ่นฟออยู่ที่ทั้งบ้านเปิ่นดูอยู่ทั้งบ้านได้หู้ได้หันบรรยากาศการกินใหญ่ตันหลวงที่หม่อนจอมพอนี่ว่าเป็นจะใดเนาะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่ได้รับชมอยู่ทั้งบ้านก็ต้องขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญกับท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจตัวเนอะที่เปิ่นได้เมตตาส่งทีมงานมาช่วยเหลือถ่ายทอดสดในครั้งนี้ทีมงานทุกปีหนุ่มทีมงานน้องลูกเนนตะวันตลอดถึงคนขับรถปากันมาตั้งตะวาแล้วสถามาถึงตะคืนนี้ก็มาติดตั้งระบบอย่างต่างๆพร้อมแล้ววันนี้ก็ได้ถ่ายทอดสดตั้งแต่จะเจ้ามาแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมที่ดูจากทาง Facebook ก็คงจะได้หันการถ่ายทอดในครั้งนี้แล้วอาตมาภาพเองโดยส่วนตัวก็ต้องขอบคุณตังท่านพระครูโดยตังทีมงานทุกปีหนุ่มลูกเนนตะวันที่มาช่วยเหลือพอกอยงานครั้งนี้ถ้าทีมงานนี่มาแล้วสบายใจได้ศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์ท่านพอออกคลื่นสีขาวของเขาก็สบายใจแล้วนะกุเตือก็ต้องไปคอยมอนิเตอร์คอยดูแลโน้ตบุ๊กคอยดูคอมพิวเตอร์ที่ออกอากาศกุเตือใจของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแต่วันนี้นิใจของวัดฝ่ายหินโดยเฉพาะไปเลย
การมอนิเตอร์การเอาเสียงออกอากาศไปก็จะผ่านที่เครือข่ายของวัดฝ่ายหินเป็นหลักเนาะที่ผ่านมาวันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเพิ่นก็นั่งมอนิเตอร์นั่งควบคุมอยู่ติดตั้งสถานนี้เนาะภาพบอดีก็เสียงบอดีก็เนี่ยต่างปุ่นจะหู้เลยนะสถาญาติโยมโอ้เสียงไม้ตัวนี้บอดีรู้อินะเพิ่นก็จะแจ้งมาบอกมาเอาภาพตัวนั้นภาพทั้งด้านหน้าภาพทั้งด้านหลังภาพมันหายไปเนอะภาพมันดับไปเนอะเนี่ยต่างคนที่ควบคุมอยู่ตั้งสถานีเปิ้นจะหันเปิ้นจะหู้หมดนะก็ประสานงานกันอย่างอีสถานะก็ถือว่าบัจจัยเรื่องง่ายเนอะในการที่เขาจะถ่ายทอดสดครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้มันมีอุปกรณ์หลายอย่างและต้องอาศัยช่างเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในศาสตร์แขนงนี้เนาะสถาญาติโยมศาสตร์แขนงการถ่ายทอดเนี่ยมีถึงเสียงมีถึงระบบเสียงมีถึงระบบภาพส่งไปจะใดเนาะส่งไปจะใดบันทึกภาพจะใดส่งไปจะใดจะต้องตั้งกล้องจุดใดที่ไหนให้มันเหมาะสมวันนี้ขวดตานเข้าเนอะศรัทธาญาติโยมขวดตานเข้าทุกขบวนจะถูกบันทึกไว้จะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ในการฉลองสมโภชอุโบสถหลังงามหลังใหม่ของหม่อนจอมพ่อของเฮาที่นี่เนาะก็เป็นจตนาบุญของศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเนอะที่ทุกส่วนได้รวมโดยช่วยกันทำงานงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตอนนี้พร้อมแล้วที่จะต้อนรับศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ศรัทธาทายกทายิกาทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันวันนี้ข้าวน้ำโภชนาอาหารนะวันนี้ก็บ่ได้บิณฑบาตกันแล้วศรัทธาญาติโยมได้นำข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายเจริญพรโยมพี่จะกลับแล้วกาสาธุเนอสาธุบุญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองโยมพ่อโยมแม่ที่ล่วงลับดับขันไปญาติกาวงวานที่ล่วงลับดับขันไปได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็ได้มาปตานุโมทนากับศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายที่ได้มาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ในเจ้าของวันนี้ได้นำภัตตาหารมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาช่วยกันเตรียมงานเนาะก็นับเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ไพศาลเนออนุโมทนาบุญให้ท่านเจ้ามีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเดือนจีปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีโชคดีตลอดปีตลอดไปถ้าทายาทโยมทั้งหลายการเตรียมงานบุญงานกุศลต่างพระพุทธศาสนาการจะมีปล่อยหลวงนั้นจะต้องเตรียมกันหลายสิ่งหลายประการเนาะสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก็คือสิ่งที่จะเอามาเป็นปล่อยหลวงคืออะไรอย่างนะบางครั้งบางคราววัดวาอารามต่างๆอยู่มา 40-50 ปีบ่เคยมีงานปล่อยหลวงเลยก็มีบางวัดบางวาที่เปิ่นก่อร่างสร้างแปลงอย่างบ่อยๆมีศรัทธาญาติโยมสาธุชนมาช่วยพัฒนามาช่วยไปแปลงอย่างอันนั้นอันนี้เวลาเปิ่นสร้างเปิ่นแปลงแล้วเปิ่นก็ต้องมีปล่อยหลวงโอ้จังฟ้อนวันไหน อันนี้ชุดตั้งใดเห็นว่านี่โยมแม่เนอโยมแม่สีดาคนงามได้มาแล้วโยมปี่พิสมัยถ้าฟังจากทางวิทยุเนอโทรมา0808844173เนอโทรมาเบอร์0980052515นั่นเอาใจไลฟ์สดเนอครับว่าได้ถ้าโยมปี่ฟังจากทางวิทยุอยู่ในขณะนี้ก็โทรมาแฮมเบอร์0808844173เนอศรัทธาญาติโยมเนาะการที่จะจัดงานปล่อยหลวงนั้นสิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในเรื่องของวัตถุตานที่จะเอามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นผลในการที่จะจัดปล่อยหลวงบางวัดบางวาเปิ้นจัดปล่อยหลวงเปิ้นสร้างกุฏิใหม่เปิ้นก็จัดงานปล่อยหลวงเหือเตื้อหนึ่งสร้างหอละครั้งก็จัดงานปล่อยหลวงเหือเตื้อหนึ่งบางครั้งบางทีเปิ้นพัฒนาปรับปรุงเสนาสนะเปลี่ยนหลังคาก็ไออย่างกะตามวัดวาอารามของเปิ้นนั้นก็มีการเปิ้นบอกว่า
มีการเฉลิมฉลองสมโพธิอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็มีนะอันนี้ก็คืองานปล่อยหลวงฉะนั้นงานปล่อยหลวงนี้บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆถ้าบ่มีการก่อร่างสร้างแปลงบ่มีการพัฒนาบ่มีการสร้างของใหม่ขึ้นมาบ่มีเหตุมีผลที่จะจัดเปิ้นก็บ่จัดกันและที่สำคัญก็คือเวลาจัดงานปล่อยหลวงนี่ต้องประชุมสงฆ์อย่างน้อยก็ต้องแจ้งฮือตังหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าวัดวาอารามในพื้นที่ได้รับทราบว่าโอ้วัดของเราจะจัดงานปล่อยหลวงวันนั้นวันนี้สะดวกก็จัดติดการติดงานของคณะสงฆ์ของอำเภอของจังหวัดเราจะได้พ่องเหมาะสมเหมาะควรก็บ่เหมาะก็ต้องปรึกษาหารือกันตั้งคณะสงฆ์เนาะพอปรึกษาหารือทางคณะสงฆ์เรียบร้อยแล้วสถาถ้ามีมติที่จะจัดงานปล่อยหลวงก่อนนำคำปรึกษาหารือนั้นมามาจากันในกลุ่มของมัคคณายกโอ้สาธุโอ้สาธุด่างสาธุสาธุโอ้อันนี้เอาไปปลูกวันเนี้ยเนาะโอ้ดีแล้วดีแล้วเหมาะเนาะโอ้สาธุสาธุเนอะอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพปูด่างปูด่างทองมาถวายไปปลูกที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีว่าอันเนาะก็ขอบคุณโยมแม่สีดาคนงามของเวียงปับเป้าเนอะอันนี้ชื่อเพื่อนเนอะสถาบ่ได้ชื่นชมยกย่องยินดีไอ้บ่ได้ว่าอันจะมาชมเพื่อนออกอันตั้งสถานีชื่อเพื่อนว่าอันนะแม่สีดาคนงามเวียงปับเป้านะชื่อในลายเพื่อนนะก็วันนี้เนอะสถาญาติโยมก็กำหนดกันมาว่าเป็นปอยหลวงม่อนจอมพอซึ่งก่อนจะมาถึงวันนี้นั้นเนาะหลวงปู่เปิ่นได้สร้างจนอุโบสถของเปิ่นสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นตีเรียบร้อยโดยดีถึงจะ100%เต็มตามที่ตั้งใจไว้แต่ว่าก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปตามเจตนาแล้วเนาะก็เลยจำเป็นจะต้องมีการถวายไว้ในพระพุทธศาสนาต้องมีกินใหญ่ตันหลวงเหี่ยกรรมก่อนเพราะปัจจัยทายธรรมติสถาญาติโยมเป็นให้หอมมาในการสร้างอุโบสถหลังนี้ได้มาจากศรัทธาญาติโยมต่างๆที่มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นๆนี่ในวัดม่อนจอมพอของเฮาหลวงปู่ก็เก็บหอมร้อมริบเอาใส่บัญชีธนาคารไว้ฮือมัคคณายกฮือปออาจารย์เปิ้นเอาไปใส่ธนาคารไว้วิยาวัจกรของเปิ้นพอมีเงินมีทองแล้วก็เลยเอามาพัฒนาตอนที่พัฒนาตอนที่มาสร้างมาแปลงใหม่นั้นก็มีคนมาติดต่อมาขอเป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียวได้ก็บ่ได้นะหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็บอกว่าโอ้ถ้าอย่างอันแต่กะถ้าบ่ได้นะถ้าร่วมกันนี่ก็ได้อยู่แต่ถ้าเป็นเจ้าภาพคนเดียวทั้งหมดบ่ฮื้อไผมีส่วนในบุญในกุศลครั้งนี้เลยนั้นมันก็เป็นสิ่งที่มันจะหันแก่ตัวเกินไปหลวงปู่เปิ้นบ่อนุญาตก็เลยเป็นลักษณะที่ร่วมด้วยช่วยกันไผให้ฮ้อมมาต่อใดก็เป็นเจ้าภาพด้วยกันหมดบดินกี่ก้อนเดียวที่เฮาได้เป็นเจ้าภาพรวมก็ถือว่าทำให้อุโบสถหลังนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไป10 บาท20 บาทติดศรัทธาญาติโยมมาให้มาหอมก็เป็นส่วนแห่งบุญที่เอามาก่อร่างสร้างแปลงอุโบสถหลวงปู่เปิ้นคิดจะนั้นเนาะเพราะฉะนั้นในเมื่อสร้างเมื่อแปลงเสร็จแล้วสิ่งสำคัญก็ต้องฉลองสมโภชมายกยื่นยอตานไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นของสงฆ์ต่อไปการที่จะยกยื่นยอตานเป็นของสงฆ์นั้นศรัทธาญาติโยมของที่จะตานนั้นต้องเป็นของบริสุทธิ์ต้องมีจิตเจตนาที่บริสุทธิ์ในการเริ่มต้นก่อร่างสร้างแปลงในการพัฒนาแล้วก็การพัฒนาก่อร่างสร้างแปลงต้องบ่ให้เกิดปัญหาต้องบ่ให้มีปัญหากับส่วนต่างๆเจ้าอันนี้แจกเนาะโอ้หนังสือสวดมนต์ศรัทธาญาติโยมเนอะไผมาก่อนก็จะได้ก่อนหนังสือสวดมนต์หมดแล้วหมดเลยวันนี้บ่ขายวันนี้จะแจกอย่างเดียวกูเตื้อขายเล่มละ100เล่มละ100วันนี้แจกเนอะหนังสือสวดมนต์ก่อนนอนถ้าบ่นอนนี่สวดบ่ได้ก่อนนอนก็เอามาสวดเด้อศรัทธา สวดแล้วจะโชคดีหนังสือสวดมนต์โดยอภินันทนาการจาก
โยมแม่สีดาคนงามเวียงป่าเป้าเนอะชอบเงินสดนี่อ๋อหลวงปู่ชอบหลวงปู่เงินหลวงปู่สดอีป้อหอมไอ้อย่างจ้าเอาประกาศให้ทราบก่อนมะเอามาเพ่เดตุจะประกาศสาธุสาธุอันนี้ลูกตังใดมาปงหนองเนาะอีป้อลูกปงหนองมาคุณพดุงเสาคอดเนาะบ้านปงหนองร่วมบุญสมโพธิอุโบสถม่อนจอมพอแม่เถาวันท่านนูใจบ้านปงหนองเหมือนกันร่วมบุญมา100 บาทอีป้อเอาใส่ตู้เลยเนาะสาธุสาธุบุญรักษาเนอบุญกุศลได้ทำบุญทำกุศลร่วมกันเนาะเมื่อเป็นของสงฆ์แล้วศรัทธาก็คือว่าพระสงฆ์โดยทั่วไปที่ไหนก็แล้วแต่เนาะสามารถมาใจอุโบสถหลังนี้ได้ทำสามิจิกรรมทำลงอุโบสถก็ดีทำยติจตุถกรรมต่างๆในบวชตุเปกพระตลอดถึงอุปโลกกฐินก้าอย่างกาเนาะทำกิจกรรมทางศาสนาที่สำคัญที่เปิ้นระบุไว้ในวินัยบัญญัติในพุทธบัญญัตินะว่าคือต้องทำในอุโบสถในขอบเขตพัทธสีมาก็จะต้องมาทำในนี่ถือว่าเป็นประโยชน์มากมายมหาศาลอย่างตีตุลุงตุอาวเปิ้นได้อู้ไปแต่เจ้าถ้าบ่มีอุโบสถก็ว่าเป็นน้ำแล้วนะการจะบวชตุเป็กพระนะก็จำเป็นจะต้องมีอุโบสถถ้าบ่มีก็ต้องไปอาศัยอุโบสถที่วัดวาอารามที่อื่นแต่ที่นี่ของเฮาตั้งแต่พัฒนามาตั้งแต่รุ่นแรกๆเนาะแต่เจ้าได้ยินตุลุงแดงว่าหลวงปู่เปิ้นมาอยู่ที่นี่โอ้ได้มาซ่อมแซมมาพัฒนาเสนาสนะตลอดถึงถาวรวัตถุต่างๆในพุทธศาสนาที่ประดิษฐานตั้งอยู่ที่หม่อนจอมพ่อนี่เกือบทุกอย่างนะที่มีอยู่บนนี่หลวงปู่ได้มีส่วนในการบูรณะปฏิสังขรณ์หมดเนาะเริ่มตั้งแต่ตัววิหารตัวศาลาอุโบสถตลอดถึงแม้กระทั่งองค์พระธาตุจอมพ่อที่นี่ก็เช่นเดียวกันได้บูรณะปฏิสังขรณ์มาหลายรอบแล้วศรัทธาองค์เก่าสุดโทรมไปก็มีการปรับปรุงมีการบูรณะทำใหม่แล้วก็องค์ที่หันอยู่ปัจจุบันก็มีการสร้างการทำครอบองค์เดิมทำให้แข็งแรงขึ้นมาอันนี้ก็คือผลงานติดตั้งแต่หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นได้มาเป็นอธิบดีสงฆ์เป็นเจ้าหัววัดที่นี่ได้มาพัฒนาได้มาก่อร่างสร้างแปลงเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาสาธุชนในการพัฒนาที่นี่บัดเท่าแต่นั้นเนอะศรัทธาญาติโยมวัดวาอารามอื่นๆที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ได้ขอเมตตาธรรมหลวงปู่ไปช่วยพัฒนาเปิ้นก็ไปช่วยเกือบกุฏิกูแห้งเนาะตีบักเกินความสามารถเกินไปบอกไก่เกินไปสามารถจะช่วยได้หลวงปู่เปิ้นก็ไปอย่างที่ผ่านมาก็ไปเป็นผู้นำบุญเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกกับหลานเป็นคณะทำงานที่ม่อนพระศรีสองเมืองได้สร้างเจดีย์สี่สองเมืองถึง3 องค์ได้สร้างศาลาได้สร้างห้องน้ำสปะสปันนะนั่นก็เป็นปุญญาบารมีส่วนหนึ่งที่หลวงปู่ได้แผ่พายไปปกปักรักษาให้ลูกให้หลานให้พระลูกพระหลานลูกศิษย์ลูกหาได้ทำงานเป็นไปโดยความเรียบร้อยเป็นไปโดยความสำเร็จงานเสร็จสิ้นไปแล้วศรัทธาตะวานี้เนาะตุลุงแดงเพิ่นได้อุจจาบอกกล่าวกับศรัทธาญาติโยมว่าได้ปัจจัยมาจากไหนได้สร้างไอ้อย่างไปพ่องแล้วก็เหลือปัจจัยอยู่ต่อใดและจะเนี้ยอย่างต่อไปตั้งหน้านั่นอันนั้นก็คือสิ่งที่หลวงปู่ได้มีส่วนร่วมเนาะในการขับเคลื่อนในการผลักดันคืองานที่ม่อนพระศรีสองเมืองเป็นไปโดยความเรียบร้อยเป็นไปโดยความสำเร็จอย่างที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมรับฟังได้ร่วมรับรู้รับรู้กับพี่น้องศรัทธาทั้งหลายมาโดยตลอดว่าการก่อร่างสร้างแปลงตีม่อนพระศรีสองเมืองมีอะไรอย่างพ่องหลวงปู่โดยเฉพาะความกำคืดความดำริของหลวงปู่หลายอย่างเนาะทำให้งานตีพระธาตุสี่สองเมืองเป็นไปโดยความเรียบร้อยหลวงปู่ก็แปลกเวลาเปิดอู้อย่างออกไปเปิดเวลาเปิดคืดอย่างเวลาเปิด
มีความคิดแล้วเปิ่นอูเปิ่นจ่ายอย่างออกไปก็มีลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพอได้ยินได้ฟังแล้วก็หันด้วยร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยช่วยกันสร้างเริ่มจากที่อาตมาได้ยินความดำริของเปิ่นครั้งแรกก็คือเปิ่นว่าโอ้ใครได้ต้นดอกไม้ต้นไม้มาปลูกไว้เต็มบริเวณตั้งนานี่เนาะตามป้ายตามซุ้มอะไรอย่างก็ดีมันจะได้สวยงามสง่างามอยากจะได้ต้นเฟื่องฟ้านะพอจะประกาศออกไปก็มีศรัทธาสาธุชนเป็นเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้ามีลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เจ้าหัววัดต่างๆเอาต้นเฟื่องฟ้าเป็นกระถางใหญ่ๆเอามาถวายไว้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองต่อมาเพื่อนต้องการว่าโอ้บะเดียวเก้าอี้ตีมีอยู่เนี่ยมันบอกค่อยแข็งแรงเนี่ยจะได้ก็มีคนเป็นเจ้าภาพเก้าอี้ช่วยกับหลวงปู่มาเนาะแล้วก็มีส่วนของโต๊ะแฮมโต๊ะสแตนเลสที่ได้มาเนาะก็ร่วมด้วยช่วยกันเสาะหามาจัดหามาจนครบเพียงพอที่จะใช้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองหั่นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่นี่เปิ่นแผ่บุญไปครับคิดครับค่อยเนาะโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายในพื้นที่ของอำเภอเวียงป่าเป้านี่ถึงหลวงปู่เปิ่นบ่ได้มีตำแหน่งตั้งคณะสงฆ์ที่สูงส่งบ่ได้เป็นเจ้าคณะอย่างใหญ่ๆแต่ว่าเป็นผู้นำตั้งจิตตั้งใจคอยให้คำปรึกษากับพระเจ้าคณะพระสังฆาธิการตลอดมาก็ถือว่าเป็นผู้มีปารมีธรรมศรัทธาเป็นที่เคารพนับถือของศรัทธาสาธุชนในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ใกล้เคียงที่ฮู้จักมักคุ้นกับหลวงปู่ก็สนิทชิดเชื้อโดยคนงามความดีที่หลวงปู่มีต่อทุกๆคนเนาะวันนี้งานใหญ่กินใหญ่ตาลหลวงของหลวงปู่เปิ่นได้มาสร้างอุโบสถสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วตามกำกึศกำปัดความปรารถนาอุโบสถหลังนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ได้สร้างขึ้นได้ง่ายๆเนอะศรัทธามาพอเอาคนเดียวเถอะตีมาถึงแล้วก็ไปยื้อไปแยงพอเนาะไม้ตีเอามาสร้างมาแปลงโดยเฉพาะไม้ตีเอาบุตั้งนอกเนี่ยศรัทธาอยู่ไปแหมหลายปีเนอะอยู่เป็นร้อยปีก็ได้แล้วเพราะว่าเป็นไม้แกนล่อนมีกับแกนเมื่อละศรัทธาเปลือกกับพี่อย่างบ่มีอันนี้เป็นแกนล้วนๆเป็นลวดลายธรรมชาติของไม้เลยคงจะเป็นไม้นอนขอนเต่าอยู่ตามห้วยตามห้องเนาะอยู่ตามหัวไหล่ปลายหน้าต่างๆที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเปิ่นทราบข่าวว่าหลวงปู่ปรารถนาจะแปลงผนังอุโบสถแบบนี้ก็เลยเอามาถวายก็มีหลวงปู่ไปปะไปพบไปหันก็ไปขอปูจาเอามาก็มีบางฝ่องดีใจเอาใส่รถดั้มมาส่งฮือถึงวัดถึงว่าเปิ่นก็เอามาจักมาซอยมาแปลงมาคัดมาเลือกเอาบางส่วนไม่ต้นหนึ่งบางเตื่อมันก็ใจได้น้อยเดียวแต่ว่าจำเป็นเอามาทั้งต้นก็มีศรัทธาแต่ว่าเป็นไม่นอนขอนเต่าบ่ใจไม่ใหม่สักอย่างเนอะบ่ได้ไปตัดจากป่าจากดอยมาหลวงปู่เป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาตินะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของต้นไม้บ่ห้ามการตัดต้นไม้ใหม่มานอกจากที่เป็นหัวไหล่ไปนะเป็นส่วนของเจ้าบ้านที่เปิ่นจำเป็นจะต้องตัดเปิ่นเอามาถวายก็ต้องเปิ่นก็เอามาได้ถ้าแบบนั้นเนาะเปิ่นก็เอามามาแปลงเอามาสลักเป็นลวดเป็นลายหน้าบันตึงหน้าตึงด้านหน้าด้านหลังตึงตั้งในศรัทธาญาติโยมมาพอถ้ามีโอกาสได้ขึ้นมาเนอะถ้ามีโอกาสได้ขึ้นมาก็มาพอมาแย้งมาชื่นมาชมคนเดียวอันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังงามนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพอย่างก็ยังตันอยู่เนอะยังตันอยู่ตะกี้ได้ถามตังพระอาจารย์เลขาที่เป็นดูแลเรื่องการนั้นเป็นเจ้าภาพเจ้าสำรับเนาะเจ้าภาพเจ้าสำรับที่จะตันออกนั้นก็ยังมีสำรับเหลืออยู่ที่จะให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเป็นเจ้าภาพร่วมกันชุดมีอยู่3ชุดด้วยกันชุดที่1 800ชุดที่2 1,300ชุดที่3 2,300เนาะศรัทธาญาติโยมปรารถนาจะเป็นเจ้าภาพชุดใดชุดขนาดไหนก็ได้ตามปรารถนาตามเจตนาของศรัทธาสาธุชนเนอะ
ตามเจตนาตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์กำลังปัจจัยที่เฮามีอยู่เนาะตะกี้อาตมาได้อู้ถึงเรื่องของการที่จะจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชงานปอยหลวงนี่มันต้องปรึกษาหารือตั้งคณะสงฆ์แล้วก็มาปรึกษาหารือกับศรัทธาสาธุชนเจ้าของวัดวาอารามตัวจริงที่วัดตัวจริงก็เพราะว่าวัดวาอารามต่างๆต้องอาศัยศรัทธาสาธุชนทายกทายิกาก่อเลี้ยงเอียงคำต่างๆที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจ่วยนั้นจ่วยนี้ว่าเปิ่นพร้อมแล้วยังที่จะจัดงานปอยหลวงด้วยกันรวมด้วยจ่วยกันนี้นะโอ้ถ้าศรัทธาสาธุชนยินดีปรีดาว่าพร้อมแล้วเน้อหลวงตาหลวงปู่พร้อมแล้วบาเดียวนี้เมื่อพร้อมแล้วเปิ้นก็เอามติอย่างต่างๆเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการหมู่บ้านต่างๆแต่ละที่ละแห่งที่เปิ้นจะมีส่วนร่วมด้วยกันเนี่ยเปิ้นก็จะได้มาร่วมโดยช่วยกันโดยเฉพาะที่หม่อนจอมพอของเฮาที่นี่ศรัทธาญาติโยมบ่ได้มีหมู่บ้านแวดล้อมวัดหรือว่าเป็นเจ้าของวัดอย่างวัดวาอารามอื่นๆวัดวาอารามอื่นๆเนี่ยเปิ้นจะมีหมู่บ้านของเปิ้นนะคนในหมู่บ้านช่วยกันสร้างวัดสร้างวาขึ้นมานิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามากินหัววัดตามวัดต่างๆตามหมู่บ้านในชุมชนต่างๆแต่ที่นี่นั้นเป็นวัดอยู่นอกชุมชนขึ้นมาออกมาอยู่บนม่อนจอมพอนี่วัดอรัญญวิเวกคีรีม่อนจอมพอที่นี่ฉะนั้นการที่หลวงปู่เปิ้นจะเนี่ยอย่างโอ้มาแล้ววันนี้ได้กินกาแฟแม่เลี้ยงใหญ่เนอะสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขตลอดไปก้าแม่นไข่มาเนอแม่สีดาคนงามใครอยากจะกินกาแฟอร่อยล้ำเนอะป้าดาคนงามน้ำดื่มกาแฟอารมณ์ดีโอ้เปิงติเตอเจ้าของเปิ่นอารมณ์ดีอันนี้น้ำอารมณ์ดีล่ะโอ้หู้แล้วบัดเดี๋ยวตำรวจเปิ่นยกเลิกกันยับไปก่อน ยับน้ำอารมณ์ดีศรัทธาสาธุชนเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของการที่จะมีปอยหลวงนั้นบ่ใจเรื่องง่ายพอประชุมปรึกษาหารือกับศรัทธาสาธุชนทายกทายิกาลูกศิษย์ลูกหาเรียบร้อยแล้วมีมติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วการนั้นก็ตั้งคณะกรรมการคณะทำงานขึ้นมาแห่มกรรมคณะกรรมการคณะทำงานก็คือคนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาวัดวาอารามแห่งนั้นมีที่ไหนตั้งได้ฝ่องผู้ใหญ่บ้านกะกำนันกะปอน้อยปอนานในพื้นที่มีไผ่พ่องที่เป็นผู้ที่กว้างขวางเป็นผู้ที่จะทำงานด้านนั้นด้านนี้ได้ช่วยให้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็เอามาเป็นคณะทำงานเป็นคณะกรรมการตึงฝ่ายสงฆ์ตึงฝ่ายกาลวาสศรัทธาทีนี้ก็มาถึงส่วนของปัจจัยทายธรรมสตังที่จะเอามาเป็นเก้าในการที่จะต้องใช้จ่ายในงานบุญงานกุศลนี้ก็จะต้องมีก็ต้องประกาศให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบว่าบัดเดี๋ยวนี้เนอะปอยหลวงของม่อนจอมพ่อของเฮาวันที่8 เมษายนนี้ศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายใครจะมาร่วมบุญกับหลวงปู่บอกว่าจะเป็นโฮงต้านก็ดีจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายนั่นนี่ต่างๆหรือว่าจะมาเป็นเจ้าภาพสำหรับการออกก็แจ้งความประสงค์มาได้มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาด้วยกันได้หลวงปู่ก็ประกาศไปหลายเดือนแล้วศรัทธาเนาะก็ได้มาเรื่อยๆก็มีศรัทธาสาธุชนปอเลี้ยงเอียงคำลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าก็มีในพื้นที่ทางอำเภอฝางชัยประการถาตอนแม่อายแถวตั้งปุ้นนินนักเนอะศรัทธาญาติโยมตีเปิ่นฟังรายการวิทยุแล้วก็ฮู้จักหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเนี่ยก็เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานของเปิ้นไปอยู่ต่างที่ต่างตีนหลายที่หลายแห่งด้วยกันก็ได้มาเป็นเจ้าภาพเนาะสำหรับการออกนี่หลายท่านด้วยกันบัดเดี๋ยวนี้รายชื่อสำหรับการออกนั่นเปิ้นเอาไปพิมพ์อยู่
ก็เดียวถ้าเปิ่นพร้อมแล้วเปิ่นมีสำเนาเปิ่นก็จะเอามาให้ทางครูบาอาจารย์ทางเพศประกาศซึ่งต่อจากอาตมานั้นก็เดียวก็จะมีครูบาอาจารย์ตุลุงยองประชาสัมพันธ์เป็นประชาสัมพันธ์จนจบพิธีเนอะจนถึงเวลาทำพิธีนะแล้วก็จะเป็นตุลุงยองเข้ามาพบปะกับศรัทธาญาติโยมตุลุงเปิ้นจะฮู้จักพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดถึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนเนี่ยเปิ้นหันหน้าเปิ้นก็ฮู้จักแล้วส่วนมากเป็นแฟนรายการประจำของตุลุงเนาะโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านั้นมาจากตั้งเชียงใหม่ก็มีตั้งเวียงป่าเป้าก็มีตุลุงเปิ้นจะฮู้จักหมดส่วนอาตมานั้นก็ฮู้จักผ่องบ่ฮู้จักผ่องตีเฮิรนหน้ากันมันก็ฮู้จักแต่ตีบ่ค่อยได้หันหน้าหันตากันก็บ่ค่อยได้ฮู้จักเปิ้นเนาะฉะนั้นก็เดียวตั้งแต่8 โมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็จะได้มาพบปะกับตุลุงยองเนาะได้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่วยกันอยู่ที่นี่อาตมาก็คงจะช่วยกันคิดกันเขียนอยู่รวมด้วยช่วยกันอยู่ตรงนี้เนาะก็จะเป็นหน้าที่ของตุลุงต่อจากอาตมาไปนะแล้วก็การที่เฮาทำบุญสุนทรทานการกินการทานนั้นศรัทธาเมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะมีเจตนาเพิ่นบอกว่าก่อนจะทำบุญเนี้ยเจตนาหรือว่าสิ่งที่ตั้งไว้ต้องเป็นเจตนาที่ดีมีความตั้งใจจะทำบุญสุนทรทานแล้วเมื่อมีมติพร้อมกันแล้วก็จะต้องช่วยการช่วยงานกันเนาะช่วยการช่วยงานกันตามที่ตั้งคณะกรรมการเปิ้นมอบหมายให้โยมแม่ฟังรายการอยู่กับบ่ใจฟังรายการอยู่ก็ฟังก็แต่คืนนี้ยังมาจัดแต่คืนนี้บ่ได้จัดเน้อเครื่องยังบ่ดีเตื้อคือเขาไปแปลงยังบ่เสร็จเลยแล้วพระอาจารย์กลับมาหรือยังอยู่ที่หม่อนจอมพออยู่เน้อตอนนี้ออกเจ้าออกรายการอยู่เน้ออีแม่จะไปหาวันพุ่นวันที่9ที่10พุ่นเน้อวันที่9ที่10เจ้าเจริญปอนศรัทธาญาติโยมฟังจากลำปางพุ่นเน้อลำปางก็ออกอากาศตั้งแต่ตี 3มาแล้วศรัทธาญาติโยมประเดี๋ยวนี้ก็คงจะเกาะสัญญาณออกอากาศอยู่เหมือนกันก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทีมงานเนอะจากวิทยุเพื่อการศึกษาวัดบุญญาวาสวิหารติดรวมโดยช่วยกันในการประชาสัมพันธ์เนาะงานบุญข่าวบุญต่างๆตลอดถึงช่วยการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านทางสถานีวิทยุในเครือข่ายอย่างวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางที่ผ่านมาก็บ่ได้มีรายการธรรมะอย่างนักแต่บัดเดี๋ยวนี้ก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เปิดมาจัดรายการเนาะทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็มีคนติดตามนักหนาอยู่ศรัทธาโดยเฉพาะที่ช่วงที่เกาะสัญญาณจากคลื่นสีขาวตั้งแต่ตี 3ถึงบ่เจ้าเนาะแล้วก็ถ้าช่วงกลางคืนนี้ก็ตั้งแต่2 ทุ่มไปจนถึง4 ทุ่มอันนี้ก็เกาะสัญญาณกันไปเป็นวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวศรัทธาสาธุชนตอนนี้อีปออีแม่เฒ่าแก่ตั้งหลายก็ทยอยกันมาปอน้อยปอนานปออาจารย์ในชมรมปอน้อยปอนานปออาจารย์ของเวียงป่าเป้าก็กำลังเตรียมสถานที่เพื่อจะให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเปิดมาฟังเนาะฟังเจี้ยตีเปิดจะเล่าเจี้ยเล่าข่าวเล่าข้าวอย่างมีเรื่องราวดีๆอย่างต่างๆตีชมรมปน้อยปนานเปิดอยากเผยแพร่ให้กับคนทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเปิดก็จะมามีเวทีของเปิดตอนนี้กำลังเตรียมอยู่เหมือนกันเนอะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนาะก็ฟังจากทางสถานีวิทยุเครือข่ายลักติถ่ายทอดเสียงจากงานนี้ก็คือวิทยุของวัดฝ่ายหินคณะทำงานของท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจโดยตุปิ่นหนุ่มและทีมงานของเปิ้นเนาะลูกเรียนตะวันพร้อมกับทีมงานมาช่วยกันเผยแพร่ภาพสดออกไป
ตั้งวันนี้ก็ดูถึงภาพสดดูถึงเสียงศรัทธาญาติโยมเป็นภาพเป็นก่อถ่ายรูปเป็นภาพประกอบต่างๆไปแล้วก็ส่วนของเสียงนี้ก็ออกอากาศไปตามสถานีวิทยุต่างๆในเครือข่ายของเขาหลายสถานีด้วยกันเนอะห้วยตังซักก็ออกอากาศฮื้อเนาะตังวัดพระบาทอุดมนี่ก็ออกอากาศฮื้อวัดฝ่ายหินก็ออกอากาศฮื้ออยู่ตังเวียงปะเป่าก็หลายสถานีด้วยกันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็เหมือนกับได้มาร่วมการร่วมงานหลายคนโทรมาหาบอกว่าโอ้อีแม่ไปบ่ได้เนอะอีแม่ฝากหายฝากหอมไปแล้วตังเมืองฝั่งชัยประการก็บอกอีแม่ฝากกับอันโยมแม่จงดีไปแล้วเนอะไอ้นะฝากมาหอมบุญกับหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินในการฉลองสมโภชพระอุโบสถในครั้งนี้ก็อนุโมทนาบุญกับอีปออีแม่ตั้งหลายขณะนี้ศรัทธาญาติโยมจากตังเมืองฝางจากตังชัยประการตังเชียงใหม่เนาะตังเชียงไฮ้พี่น้องตังแม่สวยก็ดีพี่น้องตังวังเหนือก็กำลังเดินทางมากันหลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันเนอะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วเนาะก็จะช่วยกันตรงไหนก็ขอเรียนเชิญเจริญพรตามสบายเนอะจะจัดดอกจัดดวงจะประดับประดาตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมแหมก็เอาตามอัธยาศัยถามครูบาอาจารย์เรียบร้อยก็จัดการได้เนาะส่วนโฮงตาลต่างๆเนาะเปิ้นได้จัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดเต้นอย่างไว้ฮื้อแล้วนะส่วนของโฮงตาลเนอะก็เอาของที่ท่านจะเอามาเปิดโฮงตาลนั้นเป็นข้าวน้ำโภชนาอาหารต่างๆนั้นไปเตรียมไปตั้งไว้นะก็ตามโฮงตาลต่างๆได้เลยวันนี้นะมีลูกบ่าวโทรมาเนอะน้องเจ้าขุนวันนี้ว่าจะมากราบครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิภาณนมทินมาร่วมบุญด้วยหลวงปู่โดยแล้วก็จะมากราบครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตนวิกรมซึ่งน้องเจ้าขุนได้ไปพบปะครูบาอาจารย์ที่ม่อนพระศรีสองเมืองแล้วก็ติดตามลำตัวเนาะละออนคนนี้เป็นเด็กพิการที่บ่มีแขนศรัทธาญาติโยมแต่ว่าจิตใจบ่ได้พิการเป็นคนที่มีความมานะพยายามต่อสู้ชีวิตขยันหมั่นเพียรห่ำเฮียนหนังสือภาษาอังกฤษก็อ่านได้สื่อสารได้ถึงวันนี้ก็ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือชมรมผู้พิการได้ทำผลิตภัณฑ์มีสินค้าของเปิ้นไลฟ์สดคนทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือชมรมคนพิการของอำเภอวังเหนือวันก่อนเนี่ยเปิ้นมาที่ม่อนพระศรีสองเมืองเนาะก็มีโอกาสได้พบปะเปิ้นพอดีเปิ้นมาหาครูบาอาจารย์แล้วก็ครูบาอาจารย์ต้องต้อนรับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่ก็บอกค่อยได้กับครูบาอาจารย์ก็เลยได้มาหาอาตมาก็เลยได้แนะนำศรัทธาญาติโยมได้หู้จักเจริญปอนโยมพี่เจ้านมัสการเจ้าแล้วก็อนุโมทนากับท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินโดยที่สร้างบทสำเร็จนะเจ้าแล้วก็ยังรู้มาตะกี้น้องเจ้าขุนมาโดยวันนี้ก็คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทั้งบ้านเนาะเจอน้องคุณก็ช่วยกันโดยเนาะเขาก็รู้ซึ้งว่าอย่างคนพิการเนี่ยคงบ่มีไผ่เข้าใส่ตั้งข้าวเต้าเนาะพี่แล้วแต่สามเณรลากก็คงเห็นหลายคนคงเหมือนเข้าใส่เพื่อนเนาะถ้าคนพิการเหมือนกันจะเข้าใส่นะเจ้าก็กำลังใจให้น้องสักคนกันแล้วกันนะเจ้าสู้เต็มที่เลยโยมพี่สู้เต็มที่นะเจ้าสาธุเนอะโยมพี่พิสมัยเนาะก็ให้กำลังใจหลวงปู่ตวยแล้วก็ให้กำลังใจน้องเจ้าขุนที่จะมาร่วมงานวันนี้ได้ค้างไว้แต่กี้เนอะไปร่วมงานเปิดไปร่วมงานกับครูบาอาจารย์ที่ม่อนพระศรีสองเมืองวันสุดท้ายวันที่ฉลองสมโภชนั้นวันที่20ศรัทธาญาติโยม
ก็มีคนเฒ่าคนแก่อีปออีแม่ได้โอ้ไปหันลูกบ่าวหันน้องเจ้าขุนแล้วเมตตาเอ็นดูเปิ่นร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งเนี่ยก็มีศรัทธาญาติโยมได้เอาสตังค์มามอบเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นก็ได้สตังค์อยู่3 ปันปลายได้สตังค์มาเอาไปให้แม่เลี้ยงแม่อุปถัมภ์แม่โดของเปิ้นว่าแม่ลูกขอสตังค์อันนี้ไปแปลงห้องน้ำให้ยายได้ก่ออีน่ะแม่โดก็ว่า ห้องน้ำยายมันใจบ่ได้กาน้องเจ้าขุนก็บอกว่าใจมันใจได้แม่แต่ว่าเปิ่นเข้าห้องน้ำลำบากยายเปิ่นอายุนักก็คนดูแลของน้องเจ้าขุนก็เลยไปพอก็ปรากฏว่ามันเป็นห้องน้ำติดเก่าแก่เต็มทีใจก็อยากนั่งเป็นนั่งเจ้าเคาะยังบักเก่านะศรัทธาญาติโยมก็เลยโยมแม่โดก็เลยว่าตัง3 วันนี้มันจะปอก่อนนี้เจ้าขุนนี่นะเจ้าขุนก็ว่าถ้าบอกปอวันหน้าเจ้าขุนจะหามาฮื้อแหม วันนั้นก็พอดีเสร็จจากหม่อนไปเสร็จจากงานห้วยต่องซักแล้วอาตมากลับผ่านมาทางเวียงป่าเป่าก็เลยแวะไปทางวังเหนือไปแวะที่บ้านน้องเจ้าขุนเนาะก็ไปได้ปะเปิ้นแล้วก็แม่โดกับปาไปพอที่เปิ้นแปลงห้องน้ำคือยายของน้องเจ้าขุนเปิ้นก็บอกว่าตอนนี้กะวัสดุอย่างต่างๆนี่ก็ไปแปะไปอันนี้เปิ้นมาอีน่ะไปแปะเปิ้นมาบ่ฮู้จักกุมเปิ้นเจ้าใดบัดเจ้าใดบ่ฮู้บัดแล้วนี้ก็ที่แรกใจเนี้ยกันเองแต่พอไปแล้วกว่ามันบัดแล้วก็เลยไปจ้างศาลาเปิ้นจ้างศาลามาเป็นเงินอยู่กับศาลาไว้ว่า5 ปันนี่น่ะอาตมาไปปะใส่เปิ้นพอดีไปพวมเปิ้นที่จะกับศาลาแล้วก็กะแรงกับศาลา5 ปันก็เลยว่าส่วนกะแรงของศาลาเนี่ยตุจะขอเป็นเจ้าภาพก็แล้วกันเนาะเป็นเจ้าภาพแทนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เปิ้นหายห้อมเปิ้นเอาสตังค์ถวายอาตมาใจตามอัตยาศัยเพราะฉะนั้นอัตยาศัยของอาตมาวันนี้ก็ขอเอามาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจ้างศาลาแปลงห้องน้ำคือคุณยายของน้องเจ้าขุนอันนั้นก็ได้ร่วมบริจาคไปวันนี้ทราบว่าน้องเจ้าขุนจะมาร่วมงานบุญกับหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินติม่อนจอมพอที่นี่เนาะก็สักครั้งก็คงจะเดินทางมา มาถึงสถาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านเนื้อหลายคนที่เป็นแฟนรายการของน้องเจ้าขุนที่เปิดไล่สดอยู่ก็ดีหรือว่าหู้จักผ่านทางสถานีวิทยุอยากจะหู้จะหันเปิ้นอยากจะหันตัวจริงเปิ้นวันนี้ก็คงจะมานั่งร่วมงานร่วมพิธีนี่มาโชว์ผลงานที่เปิ้นวาดรูปก็ดีเปิ้นมีผลิตภัณฑ์ของเปิ้นที่มีคนใจบุญทั้งหลายเอามามอบให้เปิ้นเป็นของที่ระลึกเป็นของชำร่วยเอามาขายเอามาจำหน่ายเพื่อจะเลี้ยงดูตัวเก่าเป็นทุนการศึกษาศรัทธาญาติโยมอยากจะร่วมบุญกับน้องเจ้าขุนก็เดียวถ้ามาปุ๊บเปิ้นจะใดก็สุดแต่ตามอัธยาศัยที่จะร่วมโดยช่วยกันได้เนอะตอนนี้เหลือเวลาแหมสักเล็กน้อยเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้แหมสักกรรมก็จะได้พบปะกับตุลุงเนอะตุลุงยองก็เดี๋ยวเปิ้นจะเข้ารายการต่อจากอาตมา8 โมงเกิงก็จะเป็นตุลุงจนไปถึงพิธีเนาะ8 โมงเกิงก็ไปถึงประมาณ9 โมง 10 โมงก็จะเข้าสู่พิธีในการประกอบพิธีทางศาสนาในการฉลองสมโภชอุโบสถของวัดพระธาตุจอมพอของเฮาศรัทธาญาติโยมที่โทรมาตะกี้เนาะรอสักกรรมเดี๋ยวจะโทรกลับเอาเนอะเพราะโทรศัพท์ที่โยมโทรเข้ามานั้นเป็นโทรศัพท์ที่อาตมาใจไลฟ์สดอยู่วันนี้อาตมาก็ต้องขอบคุณกับคนทั้งหลายที่ได้ร่วมโดยช่วยกันตึงพี่น้องพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ที่มาช่วยเหลือเติมงานของครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินในครั้งนี้ที่มาจากตั้งดอยสะเก็ดนำโดยตุลุงแดงเนาะตุลุงแดงก็มาตั้งแต่วันที่6ตุลุงแดงมาถึงอาตมาก็มาถึงแล้วก็ท่านพระครูอภิวัตรแล้วก็ตุลุงยองก็มาถึงนี่ตั้งแต่วันที่6แล้วเหมือนกันศรัทธาญาติโยม
ที่คืนที่ผ่านมาก็ติดตามมาโดยคณะของถ่ายทอดสดจากวัดฝ่ายหินเนอะก็ตะวานี้มีญาติโยมได้โทรมาหลายคนด้วยกันได้ไลน์มาถามได้ส่งสารมาตังเครือข่ายคลื่นสีขาวว่าโอ้อันบัดเดี๋ยวนี้จะไปพอภาพสดเปิ่นได้ที่ไหนที่เปิ่นอันถ่ายทอดกุเตือเปิ่นจะมีภาพโดยวันนี้บ่มีภาพก็ว่าต้องไปพอช่องทางใดแต่ว่านี้บ่มีสถานเนื่องจากว่าเครื่องถ่ายทอดสดเป็นภาพนั้นยังบ่มาเตื่อมาถึงตะวาบ่คืนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้หันแล้วก็คงจะแล้วใจแล้วสถาญาติโยมสักกรรมถ้ามีควาตานเข้ามาตั้งจะตัดภาพไปตังควาตานเข้าหัววัดต่างๆติดเดินต่างเข้ามาตัดภาพไปตามที่หลวงปู่เปิ่นฮื้อศีลฮื้อปอนกับสถาญาติโยมอยู่ที่ปลำผำเต้นเนาะของเจ้าสำนัก ถ้ามีคนเป็นมาตานเข้าก็จะไปหาหลวงปู่ที่หั่นจากนั้นเวลาประมาณสัก10 นาฬิกาเนอะสถาญาติโยมทั้งหลายก็จะเป็นการประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับไปจนไปถึงฉันเพลเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการประชุมของคณะสงฆ์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่จัดรายการร่วมกันเกี่ยวกับการงานต่างๆที่ครูบาอาจารย์เปิ่นจะสร้างร่วมกันไปตั้งหน้าเนาะก็ประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบศรัทธาญาติโยมที่เอาลงตาลมาเนอะ ขึ้นมาตังขึ้นมาตังที่วัดพระธาตุจอมพ่อนี่เนาะตังขึ้นนี่นะตังขึ้นตังเข้านี้ก็สถานที่ก็อยู่ที่ซ้ายมือเนอะตังซ้ายมือที่มีเต็นท์สีน้ำเงินตังอยู่ตังซ้ายมือของศรัทธาสาธุชนเอากับข้าวกับปลาไปตังไปเลี้ยงไว้นะเปิ่นจัดโต๊ะจัดต่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาเนาะหลายท่านก็ได้โทรมาแจ้งว่าจะเอาอันถุงดำมาโดยเนื้อขาดแหมนักกออีนะก็ได้แจ้งบอกไปว่าอันเอามาเท่าที่จะเอามาได้ก็แล้วกันนะเอามาคนสักแพ็ค2 แพ็คก็พอบ่ต้องเอามานักหนากว่านั้น2 แพ็ค2 แพ็คก็คงจะเพียงพอสำหรับการตีอันจะใช้เนาะในการเก็บขยะไออย่างต่างๆเวลาโฮงตานของเฮาเนี่ยเวลาคนมานักมาหลายมันจะต้องมีตีทิ้งขยะเศษขยะต่างๆถ้าเขาบอกมีตีทิ้งเศษขยะตีเพียงพอมันจะก่องเฮียเบอร์มันก็บอกงามหน้างามตาของวัดวาอารามของเฮาเนาะบาเดียวส่วนใหญ่จะนิยมใช้กล่องโฟมนะแต่ถ้าอู้ถึงว่าถ้าต้องการแท้ๆก็จะเป็นกล่องกระดาษที่มันสามารถนำไปรีไซเคิลหรือว่าเอาไปคืนสู่ธรรมชาติได้ง่ายแต่ถ้าเป็นกล่องโฟมก็อย่างการศรัทธาญาติโยมมันย่อยสลายยากถ้าไปเผาก็เกิดเป็นควันพิษขึ้นมาแหมไปทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกเนาะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะถ้าได้เตรียมตั๋วไว้แล้วมันเป็นกล่องโฟมก็แล้วไปเฮียแต่ถ้ากำลังซื้อหาอยู่จะเอามาเป็นภาชนะใส่กับข้าวกับปลาอาหารต่างๆในโรงทานของท่านถ้าเลือกได้ก็เป็นกระดาษก็ดีเนาะมันประเดี๋ยวมันมีกล่องกระดาษที่เปิ่นเอาใจเป็นภาชนะเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารนะมันก็จะย่อยสลายได้ง่ายแต่ถ้าเป็นโฟมมันก็จะยากเนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้เนาะก็ใกล้เวลาที่จะได้สลับซับเปลี่ยนคือกับตังตุลุงเนอะตุลุงเตรียมตั๋วได้แล้วเนาะแหม4 นาทีตุลุงยองจะได้มาพบปะทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์เป็นพิธีกรในอุจากับศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ดีได้รายงานสดจากที่ม่อนจอมพ่อได้ก็จะได้ทักทายประสัยกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาอยู่ในคณะนี้ ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาจากต่างเชียงใหม่เนาะก็หลายพื้นที่ด้วยกันจากอำเภอดอยหล่อก็จะมาดอยหล่อจอมต้องสารปีหางดงเนาะพี่น้องตังแม่ริมสันทรายสันปัดตองแล้วก็พี่น้องตังปุ้นเนาะตังใจประการตังเมืองฝางตังแม่อายถาดตอน
อันนี้ก็จะมากันหลายคณะหลายกลุ่มด้วยกันตอนนี้ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆเนาะตั้งหม่อนแจมแม่แจมนี้จะมาก็บ่มาหมอหูนะวันนี้นะแม่แจมก็ไก่ออกไปแหมน้อยนึงศรัทธาญาติโยมตีบันไกเรือนเคียงของเฮาพี่น้องตังเวียงป่าเป้าเนาะพี่น้องตังเวียงป่าเป้าแม่ขจารส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็คงจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่อจะมาร่วมงานบุญใหญ่กับหลวงปู่ในวันนี้มาเอาบุญมาเอากุศลด้วยกันก่อนที่เฮาจะได้ถวายทานยกยืนนอตานเฮามีจิตเจตนาที่ดีก่อหลังสร้างแปลงปล่อยแปลงไว้ถวายในพระพุทธศาสนาแปลงแล้วก็จะได้กฎเกณฑ์เว้นทานยกยืนยอตานทำให้ของเป็นสะอาดเป็นของสะอาดเป็นของบริสุทธิ์แล้วก็ยกยืนยอตานกับพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3ประการถวายไว้ในพระพุทธศาสนาซึ่งในพิธีเปิ่นก็จะมีการกฎเกณฑ์เว้นทานคือกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เปิ่นมีส่วนร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ในครั้งนี้นะศรัทธาญาติโยมจากนั้นก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็เจริญชยมงคลคาถาเจริญพระพุทธมนต์จะลองสมโภชแล้วก็ถวายจตุปัจจัยทายธรรมแก่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นการทำบุญสุนทรทานร่วมกันการทำบุญนั้นการทำทานนั้นเริ่มจากการที่มีจิตเจตนาตั้งความปรารถนาจะฮื้อทานโดยความบริสุทธิ์ใจคณะฮื้อทานก็มีความตั้งอกตั้งใจเป็นกุศลตั้งจิตเจตนาฮื้อเป็นบุญเป็นกุศลฮื้อทานโดยความเคารพปฏิฆาหกกะฮับโดยความเคารพเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมไม่ก็จากนั้นหลังจากที่เขาฮื้อทานเรียบร้อยก็อนุโมทนาบุญมีความสุขด้วยกันในการที่ได้มีโอกาสได้ฮื้อทานศรัทธาได้ร่วมบุญร่วมกุศลเรียบร้อยแล้วเวลาไปนึกบ่ถึงบ่รู้นึกถึงว่าโอ้ได้เคยได้ร่วมบุญร่วมกุศลได้หันอุโบสถหลังนี้ของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเมื่อใดก็นึกว่าโอ้ตอนนั้นเขาได้ไปจ่วยงานเปิ่นเนาะตอนนั้นเขาไปได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับเปิ่นเนาะมันก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์กะเฮาบ่ฮู้จบฮู้สิ้นศรัทธาก่อนจะฮื้อทานก็มีจิตใจดีงามแล้วคณะฮื้อทานก็มีจิตใจที่ดีงามเป็นบุญเป็นกุศลหลังจากฮื้อทานไปแล้วเขาก็มีจิตใจที่ดีงามเป็นบุญเป็นกุศลนะมีความสุขเอามาแล้วพี่น้องเวียงป่าเป้าแห่มที่หนึ่งป่อปัญญากับลูกเบาตัวน้อยมาแหมแล้วตะวาก็มารอบหนึ่งแล้วเนาะวันนี้หอมอย่างแหมแล้วหอมอย่างแหมแล้วหอมไปลำปางกะโอ้หอมไปไก่รู้นี่โอ้นักเขียนป่อปัญญาจ้ะเด็กชายเอาเขียนให้ลูกลุงยิ้มเพิ่นจะหอมไปลำปางเขียนชื่อของผมจิ้มตู้ลุงเนอตอนนี้ได้เวลาสลับซับเปลี่ยนกันแล้วเนาะเปลี่ยนเสียงพ้องเปลี่ยนเสียงตอนนี้เป็นหน้าที่ของตู้ลุงจะได้มาพบมาปะกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเจริญพรอีแม่จากตั้งใดการจ้าม่วนกะเจ้าสาธุสาธุเจ้าแม่โยนอนเพ่ม่วนสบายดีอายุวันโนสุขังพลังเด้ออนุโมทนาบุญกับน้องอนิวัฒน์กันทรีนะกันทศรีก็กันทรีก็ว่าสีกันทรีเนาะร่วมบุญเป็นก้าน้ำกับไฟไปที่อุทยานธรรมพระสนทรวันนี้เอากราบนิมนต์ตุลุงได้มาทักทายประสัยกับครูบาอาจารย์เจ้าศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาถึงเนอะสำหรับช่วงของอาตมานี้ก็ขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองที่ฟังรายการอยู่ตลอดถึงอีพ่ออีแม่ศรัทธาเท่าแก่ทั้งหลายที่มาร่วมบุญที่ม่อนจอมพ่อนี่ท่านเจ้าทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าปกเก่าเกศาปกปักหัสสาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายท่านเจ้าได้พบสิ่งดีสิ่งงามได้มีบุญมีกุศลได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาพบพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปเนอทุกภพทุกชาติไปถวายความเคารพตุลุงครับ
ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งก็ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพต่างวัดต่างวาแล้วก็ที่อยู่ในบริเวณวัดม่อนจอมพรนี่ก็ดีนะครับเนื่อเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายปี่ป้านะเอาอากำลังทยอยการขึ้นบนดอยม่อนจอมพรมาแล้วก็เมื่อเดินทางมาแล้วศรัทธาญาติโยมในบริเวณวัดเปิ้นกว้างขวางเจริญพรโยมเนอะวัดว่าโอ้หนังสือแจกมีเนอะศรัทธาที่ทำบุญไปแล้วจะไปลืมทวงของดีหนังสือแจกมีหนังสือธรรมะเนาะครับครับครับผมเสียงมันแตกเดี๋ยวปั๊บกำเลยตังตุ๊ปี้เพราะว่าเสียงผมนี่มันจะดังน้อย เสียงมันจะดังน้อยนะท่านมหานี่เสียงเป็นนุ่มนวลอู้ได้วันค่ำไม่มีซ้ำแต่ตัวลูกนี่อู้แล้วอู้แถมบางคนเท่า พี่กับน้องมาปะกันโคจรมาปะกันเสียงมันแตกท่านมหาท่านมหาเสาแก้วว่าเสียงแตกโอ้ยแม่จดชื่อก่อนแม่จดชื่อที่ท่านมหานี่เด้อแม่จะเอาสังจดลายใหม่นามจดชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องลูกทางใดมาเนี่ยแม่อยู่ทางไหนอยู่บ้านจดชื่อก่อนจดชื่อก่อนเนี่ยแม่อยู่บ้านไหนก็อยู่ดีมีสุขเนอบุญรักษากรรมจูดอกไม้เปิ้งก็งามโอ้ขันดอกนี่เปิ้งดีย้ายเนอะ สุมาเนอะคนจะมาจ่อกันนี่นะแต่คือหมอมันย้ายไปแถมตี้นึงแถมโซนนึงนะเนาะครับจะต้องมีแถมโซนนั่นนะนั่นได้นั่นกะโอ้โตป้อนานป้ก่อนลังเขียนนั่นน่ะ เดี๋ยวขยับขยายนะครับเนาะเอาใกล้ๆเนี่ยป้าหลวงเนาะใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวใส่ก่อนใจเย็นใส่ชุดนี้ก่อนเนาะอีแม่หอม2 ตีแล้วแม่หอมหั่น100มานี่100เดี๋ยวแม่ตัวลุงจดชื่อครับเจ้าหอมท่านมหาก็มาเลยโอ้ขอบคุณแม่ศิดาเจ้าโอ้อันนี้น้ำอารมณ์ดีเดี๋ยวตัวลุงอ่านก่อนเนาะแม่ขออนุโมทนาเด้อเจ้าปี่ในน้องศรัทธาวันนี้วันงานปล่อยหลวงของวัดม่อนจอมพออันมีแม่จันเป็งใจกันทะพร้อมด้วยครอบครัวเนอะร่วมทำบุญมา1 ซองแม่เขียนบ้านใดแม่อยู่บ้านใดโอ้พี่น้องโป่งหนองพ่อบุญธรรมมาเถอะกะเนาะเอาแม่เขาก็ได้ของดีมาตอนนี้เนอะนี่มีหนังสือธรรมะแจกตัวจะร่วมบุญกุศลร่วมกินร่วมทานแม่จะจดชื่อมาซองเป่าไม่นี่ดูซองเป่านี่คือฟรีคะแนนมีสตังค์ใส่ เอาละโอ้ชลบอปปลเปิ้นมาร่วมทำบุญวิจิตรนะสีกุมกันนะก็ร่วมทำบุญมาแถม1 ซองเนอสาธุสาธุอันนี้แม่เรือนคำแก้วแปลงจันทร์นะบริจาคก็น้ำก็ไฟเนาะตอนนี้ผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีกหบดีได้กรุณามาถึงงานแล้วเนอะเจ้าภาพใหญ่ คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วมาแล้วนะเจริญพรเนอะต่างคณะสัตยาเข้าไปต้อนรับเปิ้นตัวนะแม่เอาซองเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อจดลายหมายนามเนาะจดชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องศรัทธาญาติโยม
ตะกี้ก็หันรถเบนซ์มาจะไปตักตายก็กลัวว่าบาดใจแปลว่าท่านเชิดพงมาแล้วนึก เจริญพรตามมัธยาศัยเอาเลยแม่มาจนแล้วก็ดูลูกอ่านก่อนศรัทธาญาติโยมร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกินร่วมทานเดี๋ยวเอาอ่านก่อนเนาะขออนุโมทนาเด้ออย่างปากกาเมียนเดียวกะเอาปากกามาแถมทุกพี่เอ็มเอาปากกามาแถมมีแล้วโดยเตจะบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาถ้าทำบุญแล้วจะบ่ลืมทวงของดีมีหนังสือฟรีแจก หนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะเนาะจะได้แจกให้พี่น้องได้พอได้กอยแล้วก็เอาไปสวดมนต์เอาไปอ่านเนอะเป็นหนังสือธรรมะนางเรืองฤทธิ์ศิริคำเนาะแม่อยู่บ้านไหนเขียนชื่อบ้านด้วยกันเนาะพี่น้องบ้านดงไหลหน้าศรัทธาเดียวกันร่วมทำบุญแถม1-2อนุโมทนาเนอะอันนี้แม่ก็เขียนชื่อบ้านด้วยเตจะบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยกันมาเนอะขอถวายต้อนรับในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วหรือว่าท่านพระครูรัตนโชติท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านได้เมตตามาเป็นเกาเจ้าปอนโหวัดมาแล้วเนอะโอวัดลูกเนนหลานเนนมาแล้วหมู่วัดต่างใดจะไปลืมสั่งการต่อปะนึมีเพิ่มเติมนะฮะคุณแม่เรืองฤทธิ์ศิริคำบ้านดงไหลหน้าร่วมทำบุญมาแถม1-2สาธุสาธุขออนุโมทนาเนอะเอาไปนี่ตุดอนุโมทนาฮะเขียนชื่อบ้านเลยไหมใช่ไหมแม่จันเพ็งเขาก็มาแล้วโอ้เจริญพรท่านนายกเนอะท่านนายกกิติพงษ์วงศ์สยาวงศาเนาะขออนุโมทนาท่านนายกเพิ่นมาเจ้าเนอะพี่น้องศรัทธาเนอะเริ่มมากันได้แล้วดูท่านนายกเพิ่นอยู่บ้านไก่เพิ่นยังมาแล้วเนาะเจริญพรท่านนายกเนอะเพิ่นมาร่วมอนุโมทนาอันนี้หัวเรื่องเนาะแม่เจ้าดีแล้วเนาะแม่จันเพ็งใจอย่างไหนใจกันทะกะแม่จันเพ็งใจกันทะโป่งหนองอันนี้กันน้ำกับไฟตุลุงนี่เนาะขอบคุณแม่เด้อกันเทศเอาแล้วโหวัดมาแถมแล้วนิมนต์นะครับเด้อคณะกรรมการบอกกันบนตัวโหวัดไปที่ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วได้มีสมณะเมตตาแต่ได้เป็นเกาเจ้าปอนตลอดวันนะวันนี้วันข้ามมีวันนี้วันเดียววันพรุ่งนี้ก็มีอยู่มีอย่างเก็บเต็นเก็บตอง ตอนนี้ท่านนายกก็กำลังกราบไหว้สาในบารมีธรรมองค์พระธาตุเจ้าม่อนจอมพอเฮาวันนี้ท่านได้ปาคณะมาเจ้าโดยนะได้มาร่วมทำบุญกินทานกันเอาเด้อโยมเด้อไปจะปูจมบูชาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เชิญได้เขาได้ของดีมาดังเพอีแม่หนังสือแจกมีเนาะพระนานนั่งด้วยกันนี่กับพระนานแจกหนังสือเนาะสวดมนต์ก่อนนอนนี่มีนี่แล้วจะสวดมนต์ก่อนนอนได้กะตัวพี่เอาไม้ไปพูนตัวเพื่อจะปั่นปอนมีกับซองมีเอาซองมาแจกมาตั้งนี่พ่อมาอยู่ในห้านมันหันนะลองไม้เหรอท่านพระมหาเดียวเพิ่นจะได้ปั่นปอนทำพุ่นตัวนี่มันเปิงก็ปล่อยหลวงเนาะ1 2 3 4เนี่ยได้0ครับเอาได้ครับพรโหวัดโหวานะครับคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมวันตกวันออกของใต้หนเหนือบางท่านบางคนมาถึงแล้วเพิ่นจะลองปล่อยหลวงอะไรอย่างนี้นะลองไปดูโรงอุโบสถหลังใหม่ไม่เหมือนใครนะเพิ่นเอาไม้มาแปลงฝา ไม้เป็นฝานะก็โตไม้เป็นโคบเป็นขาบเนี่ยเหมือนไม้ปีกเนี่ยญาติโยมทั้งหลายพอเหมือนไม้ปีกแต่ว่ามั่นคงแข็งแรงเนาะมั่นคงแข็งแรงก็ต้อง
ชมตังสลาเปิ้นจ้างลิขิตตั้งแปลงตัวเนาะอนุโมทนาบุญกับคุณโยมชวีวันอันเท้าเนาะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดพร้อมด้วยครอบครัวเน้อร่วมทำบุญร่วมขอบุญขอให้บุญกุศลพระอุโบสถคุ้มครองนะคุ้มครองแล้วก็นอบน้อมแปลว่าเข้มแข็งนอบน้อมอดทนอุดมสมบูรณ์สาธุสาธุโมทนาเน้อท่านมหาจอมหีบเลยก็พาธนาเอาเน้อเอาแล้วเก้าอี้มาขอบ่าขอแหงคนหนุ่มคนกำกับเรื่องตอนนี้พอจะถ่ายรูปโอ้ตุ๊ปี้เป่งเป็นตากล้อง เอายาวไปเลยอีเกรถอีเกกันเนี่ยมันใช่กะโอ้อีเกมันจะมีอันนี้รถเก้าอี้ ยาวไปเลยยาวไปเลยโอ้พี่น้องดังปุ่นมาแล้วเนาะแม่เทียมจันเทียมวันก็ฮะเนาะ เทียมจันนะมาแล้วเทียมจันเปิ้นแปลงใบสีงามนี่เอาไปถวายองค์พระธาตุเจ้านะเอาเลยแม่ก็ได้ของดีมาแล้วแม่เนาะเนี่ยตัวพี่เปิ้นเอาโต๊ะมาต่อแล้วก็ได้ของดีเก็ดหมานแล้วเอาอย่ามาหนังสือแม่ละเอาเลยหนังสือสวดมนต์เขียนเลยพี่เขียนเลยเอาใส่ซองนี่เนาะเนี่ยลุงเด่นนั่งตัวลุงเนี่ยเจิญได้เจ้าสาธุเอาเก้าอี้มานี่หยังของดีอ๋อไม่มาเรียนอย่างที่ไหนโอ้มาแล้วป่อแล้วหอมจะลองไว้ก่อนแล้วกันเขียนเลยมีเพิ่มเติมโอ้ป้อมหมวดทวีเด้อนี่นะป้อมหมวดทวีเป็นตำรวจเก่าเนาะโอ้ข้าราชการตำรวจเก่านางแสงคำเชียงพรมกันนะเชียงพรมมาจากบ้านเลขที่55หมู่10ศรีเวียงทองนี่ปงเวียงป่าเป้าเชียงรายร่วมทำบุญนึจะลองอุโบสถนะม่อนจอมพอจำนวนแต่100 บาทเนอสาธุอนุโมทนาเนาะเนี่ยเปิ่นมาร่วมบุญกุศลได้กินได้ทานร่วมกินร่วมทานกันเอาไปจะเอาซองเป่าไม่นี่โนโยมเนอะตะกี้ไปถามหาซองเป่าไม่นี่แล้วจะทำบุญเท่าใดก็ได้นะทำบุญจะลองโบสถใหม่เฮาจะลองโบสถใหม่เฮาก็เชิญกันได้เดี๋ยวละเก็บหนังสือไปอ่านแล้วเลือกเอาผาธนายกมือไหว้ไปมือสาประดับพุทธในกรรมตังโบสถใหม่นะอีพี่เอาอย่างมาจดเลย เอาหนังสือละเอาหนังสือกันมีเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็นายวิรุตนางเพ็ญจันทร์เนาะยาพันธ์ก็ร่วมทำบุญถวายทานโรงอุโบสถหลังใหม่ของวัดดอยม่อนจอมพอด100 บาทสาธุอนุโมทนาเนอโอ้ตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูบวรได้เมตตาเดินทางมาแล้วเนอไหว้ศาลนะครับเนอเจ้าของเครื่องเสียงอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านครูบาเจ้าครูบาดอย ในเมตตาบารมีธรรมมีซองเจ้ามาเอาเลยพี่จดเลยเจ้าพี่นายน้องสถานรักศีลนบุญขณะนี้พี่น้องทางเมืองฝางกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางเนาะพี่น้องทางเมืองฝางมา1 ลำรถตู้โดยการนำของคุณพ่ออมรพ่ออินทร์พ่อหมอคุณแม่จงดีเขากำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางนะแล้วก็คณะสงฆ์ผู้ที่เพิ่นได้ออกสถานีวิทยุเนาะคลื่นธรรมะของคลื่นสีขาวเนาะทางฝั่งทางเชียงใหม่ละปูนก็อยู่ในระหว่างการเดินทางนะกำลังเดินทางมายังบ่ถึงเตื้อดังนั้นก็ศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้เดินทางมาแล้วก็ดีเจริญเนอพอจะไปกราบไปไหว้ไปสาพระประธานในโบสถ์หลังใหม่เจริญพรนายกนะฮะท่านนายกจะเอาซองก็เชิญได้สาธุช่องข่าวไม่นี่จ้ะมีเพิ่มเติมแถมนะฮะก็ขอบคุณทางโยมนายประสงค์อย่างนี้
เหมือนกันเหมือนท่าเหล็กไอ้กะฮะเหมือนท่าเหล็กไอ้เนาะฮะเหม็งไอ้กะท่าเหล็กอันนี้แล้วก็มีเพิ่มเติมนางบุญนางบุญศรีดวงดีนะร่วมทำบุญทานลงอุโบสถหลังใหม่นะจำนวนแถม100 บาทเจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาเอาอีพี่กำลังจกมานี่ เอาหนังสือมือเนอะมาเอาหนังสือตัวโยมนะโอ้โหวัดมาแถมแล้วโอ้วัดไว้สานะครับเด้อไว้สาฮะจดเลยมาด้านเปมาลามเอาอันโฮงตานมาโดยเนาะเดี๋ยวโฮงตานมาแถม100 บาทโยมพี่แม่บนเร็วใจแก้วร่วมรำบุญโฮงตานแถม100 บาทเนอะเปมาลามองค์ตานเปมาลามก็มาแล้วท่านพระครูบวรธรรมาพิรามนะเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่วัดเมืองน้อยมาแล้วเอาเครื่องเสียงมาช่วยหลายวันแล้วเนาะปั๊บไม้ที่พูดตัวเด้อเปิ้นปั่นปอนเดี๋ยวประกาศปั๊บไม้ตัวเด้อเดี๋ยวเจ้าของเปิ้นมาแล้วเอาลองอโลแล้วเอาปอนลังเอวะเมวะโตตินังปั๊บตัวเด้อปั๊บตัวปะกับปฏิอิติตังปฏิตังตุมหังจิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพโกเรนตุสังกปะจันโทปนะระโสยะถาเช็ค1 2ระโสยะถาสปิติโยไม่กองในการตะกี้จัดดีแล้วนึเดี๋ยวไปคุยมานึมันได้ตีแล้วนะดังก้อยไปแล้วกิติพงษ์นะนายกิติพงษ์วงศาท่านนายกเนอะท่านนายกกิติพงษ์วงศานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงนะฮะร่วมตำบลแหม่ม1 ซองเนอะซองใหญ่ขอบคุณพ่อน้อยพ่อหนานมาแล้วเนอะชมรมน้อยหนานมาถึงแล้วเปิ้นจะเล่าเจียในวันนี้นะเครื่องเสียงไม้มีพูดแล้วท่านนายกกิติพงษ์วงศาได้ร่วมทำบุญมาแต่1 ซองนะครับเนอะขออนุโมทนากับท่านนายกโดยเอาปั๊บตัวเนอะเสียงนี้บัดได้เด้อตะกี้นี่จัดไหนล่ะมาเลยลูกโยมข้าได้ของดีมานะเว้ยร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันเอาเลยป้อนน้อยเอาไปเลยป้อนน้อยป้อนหนานเขาเอาไปเลยคนละส่วนกันตอนนั้นก็ถ่ายทอดตอนนี้ก็ถ่ายทอดตัวจดชื่อเช็ค1 2 3 4เอามาเลยญาติโยมทั้งหลายร่วมบุญกุศลจดชื่อเลยพี่แล้วเอาส่งชื่อมาที่นี่พ่ออาจารย์เปิ้นมีนี่แล้วนะจะได้เป็นสักขีพยานร่วมบุญกุศลด้วยกันเพราะอาจารย์นี่โอ้ยเปิ้นมาถึงวันแต่ว่าก็มาขึ้นเต้าตั้ง4เป็นพ่ออาจารย์มรรคนายกพ่อนานบุญธรรมนะพ่ออาจารย์พ่อนานบุญธรรมเป็นชมรมน้อยนานเขานี่แหละนะไปก็ได้เหรียญแล้วโยมเด้อเหรียญมาใหม่มาแล้วพระศรี2 เมืองพระแม่นางแก้วมาฮับปูจาแล้วถ้าเอาไปกรอบปุ้นกรอบดังนอกพุ่นโอ้กรอบแล้วซ้ำงามดูกรอบแล้วซ้ำงาม50 บาทบ่ได้บ่แปลงดูนะถ้าเอาอย่างงามกรอบแปลงขึ้นไปแบบน้อยถ้าไผ่จะมาปูจาเหรียญมาใหม่เลยมาปูจาหน้างานญาติโยมทั้งหลายปูจาแล้วก็เอาไปใส่กรอบเลยเนาะเอาเลยแม่ถ้าปูจาแล้วทำบุญทำกุศลแจกของดีโดยนึกหนังสือสวดมนต์เอาโหวัดมาแถมแล้วคณะสัตยาโหวัดโหวานะที่เดินทางมาแล้วก็ดีจะไปตานปุ้นเนอร์ที่เต็นน้อยๆอาจารย์เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอ้ตัวนั้นเด็ดเลยตัวนี้มันดังเบาไปหน่อยใครไปแอวถ้ำก็ไปนั่นแหละตักบาตรพระวันเกิดมินี่ดูไปจะตักบาตรพระวันเกิดนะติดกันการพุทธพระศุกร์เสาร์รวมถึง7 วันนะก็เชิญกันได้ไปใครอยากกินน้ำชาอารมณ์ดีนะคุณแม่เปิ้นเอามาเปิดโฮงตาลด้วยแม่สีดานะวันนั้นต้องลงกินกับว่ายังมาไข้หัวคะเป็นว่าน้ำชาอารมณ์ดีกินแล้วอารมณ์ดีเริ่มจะไข้หัววันค่ำนะ
อันนี้ส่วนปรุงอันนั้นพิรมนะอุทิศบุญกุศลทานไปไปหน้าบ้านเมืองน้อยนะแม่เจดีย์ใหม่เปิ้นเอาโฮงตาลมาโดยนื้อท่านพระครูนะพร้อมเลยคณะสัทธาอันนันพิรมนะตานไว้ภายภาคหน้าบ้านเมืองน้อยเปิ้นเอาโฮงตาลมาโดยนะสาธุโอ้โหวัดมาแล้วนิมนต์ตุลุงครับนื้อนิมนต์ไว้สาท่านพระครูมาแล้วทุกพี่เป่งถวายการต้อนรับนิมนต์ทำเพศเอกยกมือไหว้ไปมือสา ไหว้สาเนอะลุงเนอะไปทางพูดเลยวัดศรีสุทธาวาสมาแล้วไหว้สานะครับเด้อเพิ่นเอาแบรนด์มาตึงกระเช้ามาแถมมาพูดแถมแล้วนะหัววัด175วัดวันนี้นะถึงหมดถึงเสียงดีจะถึง200ก็ว่าได้นะที่ว่าเปิ้นหูจักมาคุ้นกับตุลุงดอยท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่เปิ้นกว้างขวางในวงสังคมผ้าเหลืองโดยเป็นครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหานักนะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมตังเจียงใหม่ละปูนจะมาพอโลงอุโบสถหลังใหม่นะที่สร้างด้วยไม้กาบไม้ปีกอดทนแข็งแรงมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนี่ลองมาพอชมบารมีได้เอาแล้วโหวัดตังใดเนี่ยพระอาจารย์พระนานบุญธรรมมาแล้ววัดศรีสุพรรณทุพี่นิมนต์นะพวกเราทุพี่เป่งมานี่อยู่ตอนนี้สำนักปฏิบัตินิมนต์ใส่สันติสุขแล้วก็วัดศรีสุพรรณโอ้ท่านพระครูปลัดอันนันเนาะศูนย์ธาราการไวสารนะครับเด้อไวสารไม่ชี้กันธนีมาดำแล้วเจริญพรเดี๋ยวเอาไปเกณฑ์ที่ตุลุงแดงก็ได้ด้วยที่ท่านพระครูปฏิท่านพระครูชลทานนะฮะถึง2ที่เดี๋ยวเอาไม้ตำรวจนะดีเจเอาไม้ตำรวจนึงเอาไม้ของตุลุงแดงตำรวจนึงอะไรแม่มาดามเพเขาได้ของดีมาตั้งเนนพี่นะภายจะปูจานะภายจะปูจาเหรียญพระแม่เจ้าแม่นางแก้วเหรียญพระศรี2 เมืองนะเอาเลยโอ้โหวัดไวสารนะครับเน้อเมตตาธรรมหลวงพ่อได้เมตตาธรรมเดินมาแล้วเนาะทุพี่เป่งมาดำแล้วอยู่ตรงนี้ตัวเก่าเป็นว่าไลฟ์สดด้วยกันนี่ อันนี้หมดแล้วครับขึ้นไปเลยครับแม่ก็ได้ของดีเอาปอนแล้วก่อนแล้วมาเอาเพชรนึงไปใครจิบน้ำยานึงน้ำยาตุลุงแก้วก่อนนะน้ำยาต้มสมุนไพรมีฮื้อจิมตัวตอนนี้เนาะโอ้ในตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเนอร์เปิ้นอายุวสาลำดับเปิ้นว่าอายุวสาลำดับที่3ของอำเภอเวียงป่าเป้าโอ้หลวงพ่ออาวุโสเนอะ75แข็งแรงขึ้นดอยนาแก้ววัน2 เที่ยวนะหลวงพ่อมีความแข็งแรงเอาเลยพี่มาเพ่ตุลุงอ่านก่อนโมรณาเนอะเนี่ยเอาเสียงอีตลอดเนอะทุกพี่เนอะแต่ไปคุยมันนางสาวล่ากงจักรบันสันมาเค็ดเวียงการหลงร่วมตามบุญก้านน้ำก็ไฟตันไว้ภายภาคหน้าแถม1 ซองเจ้าสาโบสถอันที่สร้างโบสถแถมนะนางแสงล่านางแสงล่ากงจักรบันสันมาเค็ดร่วมตามบุญตาลลงอุโบสถหลังใหม่แถม50 บาทเลยแล้วไปบาปอแม่กาหอยปกาหอยในนัทภพนะนัทภพยาวิราชร่วมทำบุญแถม1 ซองโอ้ดีใจแม่กาหอยเพิ่นทำบุญคืนกำไรให้แก่ทางวัดได้กับวัดมานักแล้วแต่ไปฟังปิ๊กเนอะลูกพระหลานเน้นเดี๋ยวพออีเกก่อนโอ้อีเกมีกะ อีเกในใจได้โอ้ตางานท่านพระครูว่ากันอย่างนี้ในจะลองกู้ปีก็ได้ไงว่ามันเปิงซุ้ยอีเกก็ถึงได้มีปอดกองแน่ก็ถึงมีเนาะไปฟังปิ๊กเนาะทุกพี่นู้ก็เดียวฉันเพลนด้วยกันโดยแม่เรือนแก้วฟั่นโสภาตานไว้ไปปังหน้าสันมาเค็ดร่วมทำบุญตาลลงอุโบสถหลังใหม่แถม50 บาทสาธุอุโบสถนี้สำคัญนะญาติโยมทั้งหลายเป็นสถานที่ผลิตพระคุณเจ้าพระสงฆ์ภิกษุนะทุกเจ้าจะเป็นตนเป็นองค์ก็ต้องเดินออกจากอุโบสถเพราะว่าเพิ่นฝังมหินสีมาเรียบร้อยนะจะไปบวชกลางแพะกลางป่าก็มาได้ต้องบวชในกลางอุโบสถนี่ เป็นที่สำคัญทุกกึ่งเดือนนั้นก็จะฟังสวดปาติโมกข์แล้วก็สวด
กรานกฐินสวดปาริวาสสวดอาภารมีฮั่นหมดอ่ะทำสังฆกรรมในโรงอุโบสถเนาะหลวงพ่อไปฟังปิกเนออยู่ด้วยกันเป็นกู้เป็นกิมกันก่อนเนาะ เอามาเลยใครอยากกินน้ำเย็นๆฮูลาฮูล่าน้ำอุ่นๆก็มีนะฮะอันนี้ปาดาคนงามอันนี้เป็นสมุนไพรเป็นน้ำชาอารมณ์ดีนะดื่มเลยอันนี้เปิ้นตั้งอกตั้งใจมาเป็นโรงทานเนอะมาดื่มฟรีนะโยมนะดื่มฟรีญาติโยมที่เดินทางมาแล้วพระคุณเจ้าเนาะโหวัดโอวามาแล้วไวสาบารมีธรรมขณะนี้กับเดียวโหวัดมีเกือบ200นะเอาไปที่ท่านพระครูปริยัติรัตนาโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วได้เมตตามาเป็นเกาเจ้าปอนถ้ามันย่นกันล้ำไปก็มาที่หลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อาจารย์ท่านพระครูแดงนี่เพื่อก็มาก่อนตุ้ลุงเขาก่อนนะมันนอนหลายคืนแล้ว มันนอนหลายคืนวันนี้แต่คืนนึงผู้ใหญ่ช่วยเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะอยู่ ครูบาวัดเมืองน้อยเพื่อก็เอาเครื่องเสียงมาช่วยมาหลายวันแล้วนะแล้วก็อาจารย์ท่านพระครูวิสุวัตรวรกิจโจวัดไฟหินก็ได้เมตตานำเอาเครื่องถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดสดโดยนำทีมของทุพิหนุ่มสามเณรตะวันแล้วก็โชเฟอร์มากัน3ก้อ ถ่ายทอดเสียงให้พี่น้องได้พอได้ก่อยกันต้องฟังด้วยแม่เนอะใจเย็นๆดื่มน้ำเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนโอ้พี่น้องกำลังทยอยกันมาไปฟังปิกไปแอวถ้ำกันนะโยมดูที่วัดนี้เปิ้นมีถ้ำตัวแล้วก็หรือว่าจะมาจิบน้ำยาเนาะแอวชมบริเวณวัดนี่พระคุณเจ้าเปิ้นมีหลายเนาะสถาน11 ตนเน้นบ่มีสักตนนะเปิ้นก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องเนาะโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นเป็นผู้พระอาวุโสลำดับที่3ของอำเภอเวียงป่าเป้าแต่หลวงปู่แข็งแรงเนอะมีความแข็งแรงเอาละอีแม่เขาแม่กาหวยมาเพ่ผมใจกาเอาจดก่อน หันเบิ่งกลับสตังไปสาวเอาจดเลยแม่กาหวยนี่แปลว่าคืนกำไรจดชื่อก่อนเดี๋ยวตุลุงอ่านเนาะเดี๋ยวจะประกาศจะโฆษณาไปแค่ได้เรื่องวันที่1ก็มาที่แม่กาไอ้ไง เอาละทุพี่เป่งโหวัดมาทำแล้วนึตู้ไวสาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็หลวงปู่เพิ่นนั่งนักเด้อจะฮื้อปอนเด้อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินโอ้อาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวนี่อันนี้เป็นนักเทศประจำอำเภอเวียงป่าเป้าห้องขวัญกามสังกาเนี่ยห้องขวัญกาเฮียขวัญกาเทศมัททีได้หมดเนาะแล้วก็เปิ้นเป็นนักเทศประจำขึ้นโดยนะไวสาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกดูเปิ้นวัชธามาตัวจะหลายไปเอาปอนก่อนนะโยมดูเอาปอนก่อนพี่น้องไตก็ไม่สูงค่าโอ้ไม่ใช่ก็แม่นเนาะเจริญพรพี่น้องไตก็มาจัดหลายฮะโอ้เดี๋ยวจดลูกเรียนจดก่อนแม่หยังไอ้แม่ชื่อหยังหน้ากาดิมที่คนตายด้านคนเป็นมึง นี่ก็ไม่มีสมณศรัทธาและมูรศรัทธาวัดพระธาตุแม่เจดีย์ก็มาร่วมกินร่วมทานงานปล่อยหลวงวัดพระธาตุหม่อนจอมพอก็เจริญพรฮับพรเด้อยะถาวาริวหาปุราปาริโหเรนติสาภะลังเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสเพโคเรนตุสังคปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสพีติโยเฮวะชันโตสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวัตรายโยสุขีเทคาโยโกภวะอภิวาตนาสีเรสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุ
ขอบคุณเนื้อโหวัดโหวาครูบาอาจารย์ได้เมตตาเดินทางมาโหวัดมาถ้ามันโยนกันและท่านพระครูจุลทานจะได้ปันสินปันปอนโดยนางทิติมาวรรณชัยมาจากบ้านเลขที่160บ้านทุ่งม่านตำบลเวียงกาหลงร่วมตำบลเป็นแม่ค้าเปิ้นขายอันนี้เนอะขายหวยมาแล้วปอกกาขายหวยมาทำแล้วเขาเฮียนกันเฮ้ยเอาเลยจด มาร่วมทำบุญด้วยกันจดชื่อก่อนแม่กาหวยปอกกาหวยคนใดมันได้หอมกับมาหอมเนอะเจ้าหมูพุ่นหอมหมดแล้วนี่เนาะ คืนกำไรให้แก่ทางวัดมาเลยแม่จะเอาของดีมานะโยมเขาได้เหรียญมาเนี่ย99เนี่ยเหรียญพระแม่เจ้าแล้วก็เหรียญครูบาเจ้า42เมืองเนอะมีตะยะทำหมดแล้วก็เอามาแถมเขาได้เอามาเลยนะโยมเด้อ99ได้บุญด้วยกันแม่เขาได้เหรียญก็มาเอามาปูจาได้ที่หน้างานเลยมันต้องมีใบจองนะเอาละซองมานี่แม่ซองนั้นเป็นของตู้ น้ำคู่ไปขอโยมหมดเอาหนังสือไปแม่เลือกเอาคุณแม่ฟองจันกามีเนาะแม่อยู่บ้านไหนเป็นน้องหนองอึ่งมาแล้วขอบคุณสาธุใครฟังเปิ้นเล่าเจียดังบุญเปิ้นซอนะจังซอเล่าเจียชมรมน้อยหนานของอำเภอเวียงป่าเป้าเอาเลยซองมีแล้วโอ้ปอกกามาแล้วจดชื่อกันพี่ เดี๋ยวจดที่เน้นนะเน้นจดเท่าไหร่มีเพิ่มเติมนางอ่อนคำปันพี่น้องมาจากโป่งหนองหมู่3ร่วมทำบุญจากเวียงป่าเป้าแถม1 ซองสุริยานายสุริยารอบอนาบรรพตร่วมทำบุญแถม1 ซองด้วยสาธุเอามาแถมแม่มาเอาของดีไปนะหนังสือนะเอาไปด้วยเอาไป1 เล่มแม่บัวผันขันตีก็มาจากสันมาเค็ดร่วมทำบุญทานลงอุโบสถหลังใหม่อีก100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนามาเลยพี่ของดีไม่สูงค่ามาก็ได้อย่างมาเอาเลยเดี๋ยวให้ลุงหนานจดเพื่อโดยอย่างปากกามีปากกามีพี่น้องไตมาจัดหลายเนอะข้าได้ของดีมากันนะพี่เนาะโอ้โหวัดโหวาก็กำลังทยอยกันมาเนอะเจ้าพี่ในน้องศรัทธานาบุญไปแค่เขาทำไปหน้าโบสถ์หน้าวิหารบนนึงคณะศรัทธาและมุทศรัทธาคณะสงฆ์และคณะศรัทธาอารามบ้านห้วยดอยงูสำนักสงฆ์บ้านห้วยไข่หมู่ที่17ก็ได้มาร่วมกินร่วมทานปอนเดอร์ยะทาวาริวหาปุราปะโหเรนติสาขลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติเอเชตังบาติตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุเอโพเรนโตสังกปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติรโสยะธาภวะสปิติโยวิวัชันตุสัพพะโรโคเฮนะสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติหาโยโกภวะอภิวาตนาสีเนสนิจังมุทธาปจายิโนจัตตารโอตัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุศรัทธาห้วยไข่หลายวัดคณะกรรมการจะไปลืมเน้อเปิ้นตานอายุวันโนสุขังภาลังตานตอบเปิ้นเลยนะการตอบแล้วไปฟังปิกตะลื้อเดี๋ยวฉันเพลโต๊ะจีนด้วยกันมีเพิ่มเติมเนื้ออนุสรณ์ทิจิตตังนะทุ่งม่านนะเวียงกาหลงตานลงอุโบสถหลังใหม่แถม100 บาทเนาะตอนใดก็ได้แม่10 บาท20 บาทเพราะว่าวันนี้เพิ่นจะตานแล้ว10 โมงนี่พ่ออาจารย์พ่อดานบุญธรรมจะโอกาสน้อมเวียนเกียนตานแล้วนึนะแต่เพิ่นจะตานแล้วเอาพระจัดตานก็มานี่อีแม่จะตาน10 ตาน20ว่ากันเด้อแล้วแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขนาดพ่อกาแม่กาหวยเพิ่นก็หอมกันแล้วเนาะแต่ไม่ได้หอมยกมือขึ้น ร่วมทำบุญกุศลด้วยกันด้วยเตจบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมเอาเลยเอาซองเป่ามีนะตั้งจิตอธิษฐานตั้งฐานอธิษฐานจิตเนาะเอามีเพิ่มเติมนะฮะ
นายสมบูรณ์นางผ่องพันธ์ชัยลังกาน้องเด็กหญิงพิกุลปิงเมืองนะฮะร่วมทำบุญทานลงอุโบสถหลังใหม่แถม200 บาทเนอะสาธุสาธุขอให้น้องมีสติปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆเนอะจัดการเป็นกรณีพิเศษก็ดีนะที่ครูบาแดงก็ได้เนอะสดาญาโยมทั้งหลายเอาละโหวัดมาแต่แล้วทุกพี่เป่งถวายการต้อนรับหลวงปู่หลวงพ่อกำโอ้ไวสารนะครับเนอะทุกพี่เป่งปฏิสัมพันธ์ต้อนรับ นิมนต์นะครับเนอะเอามาแถมโอ้ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเนอะตาก็มาแล้วเรามีเพิ่มเติมนะฮะพ่อสุแก้วแม่สมลุเนี่ยนะลุงานเนาะลุงานพี่น้องบ้านสันมาเค็ดเวียงกาหลงตาลงอุโบสถหลังใหม่เต็ม200 บาทนะสาธุละมาเข้ามาเลยละเอาจะเอาอย่างซองไม่ฮั่นเอาเลยเอาซองเลยจดเลยห้ามเขียนตัวต่างประเทศเนอะตัวลุงงานมาได้ เอามาเลยละเอาจดเอาซองนี้ไปเอาประกาศจดซองจะไปรู้ไงบ่ปอยก็ซองเขาเนี่ย เขียนได้ก่อนมาเดี๋ยวให้ลูกเน้นเขียนเน้นเขียนลำดับต่อไปก็ขอนิมนต์เจริญพรคณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดดินดำตำบลตะก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายที่ได้มาร่วมกินร่วมทานงานปล่อยหลวงตานุโบสถวัดดอยคำพรเด้อยะทาวาริวหาปุราปาลิโหเรนติสาขะลังเอวะเมวะโตตินังเตตานังอุปกปติเอเชตังบาติตังตุมหังคิปะเนวะสมิชันตุสัพเพโพเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติราโสยะถาสพิติโยหิวัชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีขยุโกภวะอภิวาตนะสีริสนิจังโหตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุโอ้โหวัดกำลังเนืองเนอะทุกพี่เป่งเนอะเรามีเพิ่มเติมพลึดเลิศศักดิ์นะพลึดเลิศศักดิ์เหม็งทะเหล็กนี่ร่วมทำบุญทานลงอุโบสถหลังใหม่แต่100 บาทสาธุสาธุมีเพิ่มเติมน้องนางนาคทาวีเนาะถูกต้องเนาะนางนาคทาวีห้อยไข่ใต้เนาะแล้วห้อยไข่บัดได้มันจะใต้หมู่7ร่วมทำบุญทานลงอุโบสถแถม50 บาทปันใหญ่ปันสูงนั่นล่ะลูกอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสอยู่ดีมีสุขเรียนหนังสือเก่งๆนะเอากำลังจดมาเลยแม่จดละเอาจดจะเขียนเลยเอาไปข้าได้ของดีมาการตานีสดาญาโยมทั้งหลายอยากกินน้ำนะน้ำอารมณ์ดีกาแฟน้ำชาของแม่ดาแม่สีดาคนงามเพื่อนำมาบริการที่นี่แล้วเนาะโอ้โหวัดเราว่ากำลังทยอยกันมาบางคนว่าเพิ่นปล่อยหลวงอย่างปล่อยหลวงโบสถหลังใหม่เพิ่นแปลงมาได้ปีปลายก็หมดงบประมาณไปเป็นล้านเนาะทุกพี่เป่งมาดำละโหวัดมาแล้วนิมนต์นะครับต้องถอดรองเท้าก่อนนะขึ้นไปเลยถ้าเป็นสาธุเจ้า ไปฟังปิกเตอร์ไปฟังปิกเตอร์ญาติโยมที่ร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาบุญกุศลได้ปกปักรักษาให้ญาติโยมทั้งหลายหายพ้นจากยังป่าประเคราะห์ภัยตัวร้ายทั้งหลายเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์เมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี้ยวเมื่อกินเนาะเคราะห์ตั้งหน้าตั้งหลังเคราะห์เมื่อคืนบ่หันเคราะห์กลางวันบ่หูเคราะห์อู้เคราะห์จ๋าเคราะห์นาต่างๆเคราะห์13นาม15สัพพะทุกโศกโรคภัยให้มันหอมมันหายไปตกไปตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นไฟอันนี้หมายมีนายถวยนางตอนเด็กหญิงขวัญจิตเนาะเด็กชายก็ได้มาร่วมกินขจรศักดิ์พร้อมครอบครัวตานอุโบสถแต่40 บาทนะฮะอนุโมทนาแล้วก็มีนาย
นางหน่อคำแก้วพี่น้องไตไม่สุงค่าร่วมทำบุญเน้อจำนวนแถมโน้ตัวมันน้อยไปหน่อยกุลุงคนเท่าเพื่อเขียนตัวน้อยคำแก้วเด็กหญิงวิพรคำแก้วคำแก้วนะร่วมทำบุญเน้อเอาเลยโอ้มีเพิ่มเติมเน้อขอบคุณพี่น้องไตเน้อตุลุงอ่านบาพจน์บาป่องสุมาโดยเพื่อเขียนวัดไปหน่อยมีทองบอดี้อะไหล่ยนต์นะทองบอดี้อะไหล่ยนต์อะไหล่มือสองเพื่อนร่วมทำบุญทานโบสถ์หลังใหม่อีก100 บาทสาธุขอให้การกุ่งรุ่งเรืองเน้อในอาชีพการงานขอให้การกุ่งรุ่งเรืองคืองานเข้านักลดเข้าหลายๆเอาละซองเป่ามาแล้วซองยาวมันเปิงหน่อยจดชื่อเลยนะญาติโยมทั้งหลายกึศใจได้ค่อยใจเติงกึศใจได้ตายใจถูกเขาได้เหรียญมานะโยมนึกเขาได้เหรียญแม่เจ้าแม่นางแก้วเหรียญภาษี2 เมืองนะแล้วก็เอาไปกรอบเลยนะกรอบรูปที่นอกนี่50 บาทงามแต่มีเพิ่มเติมนะแม่สมลินแม่สมศิลเนาะแม่สมศิลเชื้อปลานี่พร้อมลูกหลานเน้อทำบุญตานลงโบสถ์หลังใหม่แต่300 บาทเน้อสาธุอนุโมทนา200โอ้ยายลายคำใสพี่น้องไตเนาะไม่สุงค่าไม่ส่ง300เนาะพี่น้องไตหอมทำบุญแถม200เนาะตานโบสถ์แถม200ยินดีนักเด้อมีเพิ่มเติมแถมนะจริยะนี่จริยะสุธรรมเนาะสกุลธรรมเนาะร่วมทำบุญอีกตานลงอุโบสถหลังใหม่อีก100 บาทสาธุเอาเลยพี่มาเลยปพลมาแล้วท่านวิสิตเนาะท่านวิสิตอันนี้พ่อแสวงแม่เงาคำผงพร้อมครอบครัวเนอะตานโบสถใหม่แฮม200 บาทสาธุโอ้พอนานมาแล้วแต่ตานตุงกะเอาปอนตานตุงก่อนไว้เดี๋ยวขอชื่อก่อนอันนี้โอ้ปอนานเนอะป้อขันแม่รอดตรำรัดเนาะเอาปอนกันเนอะเอาไว้จุกไว้ก็ได้แม่จุกเลยจะหยาดน้ำเอาหยาดยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปปาจันโทปนารโสยะถามณีโจติรโสยะถาเอาหยาดเลยสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังมุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุขอบคุณพ่อขันไม่รอดเด้อเนาะพี่น้องร่วมทำบุญตานตุงมายอดปัจจัยแถมตุงใหม่ก็จัดงามเด้อขอบคุณแล้วก็มีเพิ่มเติมนายโยทิงนี่กันมูละเนี่ยแล้วก็นางบุญนาคโยนิดเนอะร่วมละมุนตานโบสถแถม100 บาทเนอะสาธุขออนุโมทนาครับพี่มาเลยศรัทธาญาติโยมมีเพิ่มเติมพ่อพันลบแม่กัลยากรเนาะนิมณีกิจมาจากบ้านกู่หมู่6เวียงแล้วก็ทำบุญตานลงอุโบสถหลังใหม่อีก200 บาทสาธุนึกอนุโมทนาเอาของดีไปเลยหนังสือแจกฟรีคะแนนหอม เอาเลือกเอาเลยเนอะเจริญพรขอให้ต้านปนทุกข์สนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วตัง3ติดตามปกป้องสมดังกำปอน4ครบพี่น้องหมู่เฮาจงได้ประพบประสบสิ่งอันอามภัยโอ้ขอบคุณเนอะยินดีเนอะยินดีแม่โดยหอม
หอมตุลุงการเทศเนาะสาธุสาธุเนอเอามาแด่มญาติโยมเนอะว่าจะร่วมรำบุญก็มาได้เลยนะยังบ่สายเกินแก้บ่แย่เกินไป10 โมงนี่เขาจะยั้งนะ เพราะว่าพ่ออาจารย์พ่อนานทำจะเวทจานละพ่อจัดจานลงอุโบสถแล้วนะตอนนี้ยังมีเวลาเจริญพรต้อนรับคุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วเพิ่นมาแต่เจ้าแล้ว วันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีนะวันที่12จะได้ไปร่วมงานกับเปิ้นโดยเปิ้นจะวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนที่วัดกูขี้เหล็กนะกูขี้เหล็กโอ้แม่นาแก้วเลือกขึ้นมาท่านมหาเลยเปิ้นปูจาแม่นาแก้ว10 เหรียญแล้วก็ปันนึงบ่ดิ มาเลยเนอะญาติโยมทั้งหลายโดยเจตบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญเอาได้ร่วมทำบุญภายจะไปชมบารมีนะไปชมบารมีโบสถ์หลังใหม่ที่ไม่เหมือนใครนะก็มาพอได้หรือว่าศรัทธาญาติโยมไผ่ที่จะไปพอถ้ำนะวัดนี้เพิ่นมีถ้ำตัวหรือว่าศรัทธาญาติโยมจะมาจิมนะน้ำยาต้มสมุนไพรน้ำยาต้มสมุนไพรก็ที่ตั้งหลังกองโดยการนี่นะโยมเด้อกินฟรีนะโตฟังตัวยานี่ปุถุเป็นดีเป็นดีงืดเหมือนกันเด้อตัวยาเพิ่น2 เท่าลากจางขี้เปียลู่ฟ้อนดู ไปจิมได้มียาตั้งหลังนี่พี่นะโอ้พี่น้องต่างใดมาแล้วเจิญเจ้าร่วมบุญกุศลกินทานนะกินทานหยาดน้ำวันนี้เป็นวันดีนะวันเบงก็สดใสวันไตก็มดปอดเป็นยอดมหาทานังภัยจะร่วมบุญกุศลจะกินจัดทานในโอกาสในตอนนี้ก็เจิญกันได้เนอะเตจะบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาเดินทางมาแล้วพี่น้องตะเมืองฝางใกล้จะถึงแล้วว่าข่าวลอยตื้อมาแล้ว พี่น้องเมืองฝางใกล้จะถึงแล้วเนอะพี่น้องตังเจียงใหม่ละปูนตัวพี่เป่งโหวัดมาแด่มแล้วไวสานะครับแล้วไวสาตัวพี่ปูนเลยครับโอ้ท่านพระครูมาแล้วนิมนต์นะครับโอ้พระนันวินมาแล้วไวสาตัวพี่นิมนต์ครับเนอะนิมนต์พระนันวินพระเนอะเวทีพระเนอะกินเหล้าเจี๊ย เอาละอีแม่มาแล้วแล้วเขาได้ของดีมาเนล่ะเนอะดูโอ้อันนี้มากำ4-5 ซองแม่เลือกอะไรหนังสือนะเน้นบอกเปิ้ลเขาได้อันของดีนี่นะแม่เนอะของดีนะเหรียญเขาได้เหรียญก็มาเอาอันนี้แม่กิมทองเมธาวานิชเปิ้ลตานไปหาอุ้ยบีนะแม่อุ้ยบีแล้วก็แรงดีทำบุญโบสถ์แถม1 ซองลูกเนนแล้วก็มีสุภาพเนอะสุภาพรสุมาลีนะอันนี้ก็ร่วมทำบุญทานไปหาพ่อพินิจเมธาวานิชเด้อการอุโบสถแถม1 ซองอะไรพี่เอามาของดีแล้วนะแม่กิมทองเมธาวานิชกดทานไปหาพ่อสุขแซ่เตียแล้วก็แม่อุ้ยจันหนอหน้านายวิเชียนนะฮะแล้วก็นายสวัสดิ์แซ่เตียวด้วยแถม1 ซองเนี่ยโอ้ทุลุงเชามาแล้วท่านนกรกตาปุญโยไวสานี่มนต์พุทธนะครับเด้อคุณตัวพี่เป่งวัดแม่เจดีพร้อมกับด้วยโอ้ดีละไม่เอาหนังสือสวดมนต์พูดแล้วเด้อมาน้อยนานมาเลยขอบคุณเนอะเจ้าเดี๋ยวจะประกาศเนอะประกาศนี่ได้ยินถึงบ้านเลยนะแม่ขันพ่อขันแม่ลมสุดจริตนางแสงเทียนชัยยะพร้อมด้วยครอบครัวเนอะลูกหลานทำบุญทานลงอุโบสถหลังใหม่แต่100 บาทเนาะมันได้บิดกันมีเพิ่มเติมสุริพรวงศาการโบสถหลังใหม่แต่200 บาทนะตามโบสถนะนายอุดมนางฟองจันทร์อภัยโลดบ้านไหนพี่บ้านเนี่ยร่วมบุญทานโบสถแต่1 ซองสาธุเอามีเพิ่มเติมนายอินสมนางบัวแก้วแสนอุ่นเรือนนะฮะตานโบสถแถม1 ซองเอาเลยพี่เอาเลยเจ้า
ป้อแสงคดแม่กายจันทร์นะยะมาพร้อมครอบครัวตาลโบสถหลังใหม่แถม100 บาทแล้วก็มีป้อน้อยล่าแม่ล่ารวมเป็นดับเบิ้ลล่าเป็งสุวรรณนะก็ร่วมทำบุญตาลโบสถหลังใหม่อีก100 บาทเจ้ามีในปริชานางกมลทิพย์เนอะยอดบุญตาลโบสถแถม100 บาทเอาเลยพ่อหนานมาวัดฝางน้ำทุตำบลป่าเมียงอำเภอดอยสะเก็ด เดี๋ยวเอาบอลกันเนอะก็ได้มาร่วมกินร่วมตาลอุโบสถหลังใหม่ของวัดพระธาตุดอยจอมพ่ออรัญญเวกคีรีก็ขอเชิญเจริญพรสมณศรัทธาและมูลศรัทธาหับศีลหับพรเด้อยะถาวาริวหาปุราปาริโหเรนติสาภลังวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติได้กันได้อันนี้ได้ยินมั้ยตังตุมังคิปะเมวะสมิชันตุสเพโพเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาภวะสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคเฮนะสันโตมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกโอ้ตุลุงยองแย่ว่าดักปิ้งไม่ใช่ฟังเพิ่นปั่นปอนปั่นโดยเกี่ยวกันเนาะโดยไปเลยมันเกี่ยวกันเกินสุมาแปลว่าปอยหลวงนอกศูนย์อันกันเนี่ยกันประสานเสียงกันบ้างเนาะนั่นต่างกันอีเกตัวซอตัวเอวเข้าโอ้ครูบามาเพิ่นจ้างแปลงเนอะปั่นปอนกอดที่นึกมาถึงประสูนกันอันนี้ตั้งออกอากาศเนอะอุยล่าโยนิดทำบุญตาลปล่อยหลวงในพระธาตุม่อนจอมพอตาลโบสถใหม่แต่100 บาทมีเพิ่มเติมพ่อบุญช่วงนะแม่บุญปันเปิ้นก็ประเสริฐร่วมทำบุญตาลโบสถหลังใหม่แถม100 บาทเนาะตัวลุงชาวไปฟังปิกนึตุปี้เขาไปฟังปิกทุกตนทุกองนะอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันก่อนคุณแม่ขันแก้วอินใจร่วมตาลโบสถใหม่แถม100 บาทคุณพ่อสุนทรคุณแม่จันเพ็ญนะจุมดวงนะร่วมทำบุญตาลโบสถหลังใหม่แถม100 บาทขอบคุณนะพี่น้องไหว้สาครับไหว้สาก็มีเพิ่มเติมนะพ่อพัดแม่จมผาคำนะบ้านสันทรายร่วมทำบุญตาลโบสถหลังใหม่แถม100 บาทเอามาพี่แม่เขาได้ของดีไหมอุดมจันสมตะมานะอุดมสมตะมาร่วมทำบุญวัดดอยม่อนจอมพอแถม100 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่สุขผาบสุวรรณนี่ก็แม่สุขก็ร่วมทำบุญพี่น้องสันทรายร่วมทำบุญตาลโบสถหลังใหม่แถม100 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมสหัสนางอัมภัยอัมพรเนอะผาคำสันทรายตาลโบสถแถม12เนอะสาธุทดสอบครับจนได้ญาติโยมยังมีเวลาว่างแล้วโอ้ยพี่น้องต่างใดบุ๊กเดี่ยวเต็มลำรถมาพุ่นแล้ว เอามาก่อนนะโอ้ปนานมาร่วมรำบุญตันไปหน้าตันจัดหลองโบสถหลังใหม่เฮาอันนี้ตุลุงดอยเนาะเดี๋ยวแม่เรือนมูลอยู่สบายบริจาคเฮือตุลุงดอยแต่1 ซองเฮือตุพี่บุญเก็บไว้เพราะไปอยู่วัดเดียวกัน เอามาเนื้อญาติโยมก็ด้วยเตจบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องสถานาบุญเฮาได้ร่วมทำบุญในวันนี้ขอเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ญาติให้โยมประสบแต่ความสุขความเจริญนะเจริญไปด้วยจตุรพิและพรชัยขอให้มีอายุวันนะสุขภาละทุพิเป่งโหวัดมาทำแล้วไว้สาท่านพระครูนะครับนิมนต์ท่านพระครูทางบนเลยที่ท่านพระมหาเสาแก้วหรือว่าท่านพระครูปริยัติรัตนโชติได้เป็นเกาเจ้าปอนถ้ายนกันลำไปมากันกำเดียว5-6 วัดก็ครูบาแดงโดยเนาะ แต่กี้เพิ่นเล่าเรื่องวันเก้ากองแล้วก็เศรษฐี ตุกตาเศรษฐีเอาเลยเจ้ามาเลยแม่เนาะโอ้ไวสาเนอท่านพระครูมาแล้วเอาแล้วเนอตอนนี้ภัยไข้หันเพิ่นตบบัดภาพเนอเอาแล้วป้อน้อยป้อหนานเพิ่นตบบัดภาพแห่กองปูจาแล้วเอาเข้าไปมีอย่างหนึ่งก็มีอย่างหนึ่งตุ
ตุปีเป่งว่าหมีเกเอาเขาแห่ตบบาปเต็มที่ ร้อยตำรวจตรีประเสริฐนางรัตนาพรฮะกันทวันเนาะล้อมพร้อมด้วยครอบครัวเนอะร่วมรำบุญแด่ม1 2สาธุสาธุตานโลงอุโบสถหลังใหม่10 โมงเนอะพ่ออาจารย์พ่อนันทำเสียงดีเพิ่นจะตานละลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์เจริญเพิ่นฝากมาเนาะเปิ้นฝากมาแม่น้อยดวงดีคณะวงศ์บ้านหัวเวียงเนอะร่วมรำบุญแด่ม1 2ตานโบสถมีพ่อสมศิลแม่สมศิลเชื้อปาละเสือปาละนี่ก็ตานโบสถหลังใหม่แถม100 บาทเนอะสาธุสาธุดีเจอยู่ห้านะกะโอ้แม่เขาใส่ขันสินขันสูงมาเด้อข้างโบสถหลังใหม่ตักบาตรพระวันเกิดก็ตั้งปูนติดจันทร์การพุทธพระศุกร์เสาร์อีแม่จะทำบุญตักบาตรวันเกิดตั้งอยู่ห้านแล้วเพิ่นว่าคนเกิดวันติดความคิดพึงผายอยู่สุขสบายต่อเต้าคุ้มเท่าคนเกิดวันจันทร์ใจเบาเศร้าดับจิตไปบนจันทร์ฟ้าคนเกิดวันอังคารกล้าหาญสง่าอยู่ไหนบ่ท่ากลัวภัยคนเกิดวันพุธพิสุทธิ์หมดใสผาธนาใดสมใจไฟอ้างคนเกิดวันพัดสมบัติมากกว้างเข้าของเงินคำเปิดเลอะคนเกิดวันศุกร์สนุกแต่เนอคนอื่นเบื่อเงื่อข่อยยวนคนเกิดวันเสาร์บ่ท่ากรรมสวนบริวารมวลมากมายจื่นสู้มากมายจื่นสู้ เกิดวันใดใส่วันนั้นแลกสตังค์เหรียญตอนนี้ได้เอาแล้วอีแม่จะเอาอย่างมาเนาะโอ้โหวัดโหวามาแล้วพี่น้องเมืองฝางใช่กันนั่น มันนี่เลยเจ้าฟังอยู่เนาะแม่ดีละเดี๋ยวท่านพระครูก็มาแล้วกันเพราะอยู่ในพวกพระครูอภิวัฒนาวิกรมโอ้แม่ประมวลกันกองเนาะเปิ้นก่อตานโอ้ตานไปหาป้อกรแก้วกะป้อกรแก้วแม่คำน้อยแสงแก้ว200 บาทดูตานไปหาป้ออุ้ยจูแม่อุ้ยแอเนาะจันยาน200 บาทจากเวียงป่าเป้าแล้วก็ตานไปบ้านหนองยาวเนาะโอ้บ้านท่านมหาสมชาติรวมแต่500 บาทเป็นปั้นนึกกันนะเป็น500 บาทเนาะสานะตานโบสถแถม100 บาทเป็น500 บาทเนอะขอบคุณเนอะแล้วก็มีนางสาวพัชรินเป่งใจนิตานประหายจิตตดวงวิญญาณของป้าอุยตาอโนขัดนี่เนาะอโนขัดบ้านหนองยาวเหมือนกันเนอะเวียงป่าเป้าแถม100 บาทเจ้าสาธุสาธุขอบคุณนะพี่น้องหนองยาวตะกี้ท่านมหาก็มาแล้วนะเพิ่นก็เพิ่นถึงมากันมาเนี่ยเพิ่นยังปิกเตื้อท่านมหาสมชาตินันทธรรมิโกนักเทศประจำอำเภอเวียงประจำจังหวัดเนาะจังหวัดเชียงรายของนางบัวจันทร์คำวิชัยพร้อมด้วยครอบครัวเนอะตานลงอุโบสถอีก1 ซองแล้วก็มีตานโบสถแถมก็มีป้ออินทองและป้ออินทองแม่ปันเป็งพะเยามาจากบ้านสันทรายตานหาเจ้ากรรมในเวรแถม1 ซองคุณแม่อุไรกันกองก็ตานลงอุโบสถหลังใหม่พี่น้องบ้านหนองยาวตำบลเวียงป่าเป้าแถม100 บาทป้นตานไปหาป้อนวลนะแม่พันนีกองแสนthank you ประกาศศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเนอะเวลา10 โมงจะได้ให้พ่ออาจารย์นำใบพระหับศีลแล้วก็พ่ออาจารย์จะได้โอกาสเวนตาลสถานที่นั้นใจในที่วิหารเนอะถ้าศรัทธาญาติโยมจะทำบุญทำทานจะไหว้พระหับศีลก็ขอเชิญไปในวิหารเนอะ10 โมงตอนนี้ยัง9 โมง10 โมงทางโฆษกก็บอกตัวเนี่ย10 โมงเชิญเข้าในวิหาร
ไว้พระหับศีลเนอะสำหรับหัววัดหัววาต่างๆถ้ามาก็ขอนิมนต์ตั้งหน้าอุโบสถเนอะไม่ต้องเข้าไปในอุโบสถนะไปตั้งหน้าอุโบสถปุ่นนิมนต์ครับเวลา10 โมงเนอะพ่ออาจารย์พ่อนานบุญธรรมเดี๋ยวนี้8 โมงป่ายแล้ว โอ้ตัวพี่เป่งโหวัดท่านพระครูมาแล้วตัวพี่เป่งซ้ายก็เป่งขวาก็เป่งตายก็เป่งนี่ลำเหลือ อดเอาไว้หลวงพระหลวงเนี่ย ทองดีเป่งสุวรรณเนอะตาลโบสถแถม1 ซองเจ้าแม่เขาได้ของดีมาเลยเนอะเหรียญนะแม่เนอะเหรียญระยะนะเขาได้เหรียญละ100 บาทเหรียญแม่แม่นางแก้วเหรียญที่เฮาได้ปลุกเสกนางยุพินถาเตรียมพร้อมด้วยครอบครัวเนื้อตาลโรงอุโบสถหลังใหม่แถม1 ซองแล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะหนานทองสุกนี่ก็ฮะเนาะหนานทองสุกนางกัลยาอุ่นร่วมทำบุญตาลโรงอุโบสถหลังใหม่แถม1 ซองนะโอ้มาแล้วแม่อุ้ยน้องแม่กองคำแม่กองคำทองคำโอ้มาแล้วโอ้แต่ว่าไปเอาบ้านเปิ้นม้วนนี่แม่72 73แข็งแรงแข็งแรงหน้าแดงแสงเฮือปุตโตพ่นเตียวหม้อเหลือตุ้ลุงก่อน เป็นประธานช่วยเหลือสังคมมันนะตลอดนะดีเจเก่าเนาะนี่นะกดผู้เป็นดีเจเก่าตัวอีแม่ลำดับต่อไปก็ขอนิมนต์เจริญพรสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดป่าเหียงตำบลบ่อแห้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางขามเอามายองนี่แหละแม่ยองนี่อุโบสถหลังใหม่วัดพัดดอยแม่คุณแม่ของคำทองคำบ้านสันสลีร่วมทำบุญตาลลงอุโบสถหลังใหม่วัดม่อนจอมพอแถม200 บาทเด้อสาธุสาธุเจ้าคุณแม่ตามสบายนะแม่ลูกเจ้าสาธุแม่จันเป็นมูลที่วางนะสันสลีมากับแม่น้องเนาะร่วมทำบุญตาลลงอุโบสถหลังใหม่แถม200 บาทนะฮะแล้วก็ตาลไปหานายสมศักดิ์แซ่ลี่เนาะพ่อบุญธรรมมาแล้วพ่อบุญธรรมโป่งหนองมาแล้วโรงทานเปิด 11:30 ประกาศเจ้าของโรงทานนะฮะถ้ามาแล้วจะไปฟังยำด้วยจะไปฟังเปิดด้วยโรงทานจะเปิด 11:30 11 โมงครึ่งเนอะเวลานี้ห้ามเปิดนะยกเว้นแต่น้ำดื่มน้ำอัดลมโค้กแฟนตาสไปร์เมโลคล่องคลอชื่นใจและไอติมเปิดได้แต่ห้ามเปิดนั้นคงตานเข้าด้วยมาเลยพี่นายมิตรนางสัตนายมิตรนางสัตพรนะกามีตาลโบสถแถม1 ซองมาเลยเจ้าพี่มาตามนี่เดี๋ยวตุลุงจะอ่านเนาะมาเลยเด็กหญิงนัทธนีนะนัทธินีไหวศรีก็น้องทำบุญตาลโบสถแถม1 ซองเจ้ามาเลยเจ้าฮะเดี๋ยวเขียนเลยนะมีนี่ไงเดี๋ยวตุลุงฝากตุลุงอะไรนะมีนางหน่อคำปันพร้อมครอบครัวหมู่10บ้านสีเวียงทองนะฮะตาลโบสถแถมอันมาหลายวะมานั่งอยู่กะกับพ่อบุญธรรมเนาะพ่อบุญธรรมพวงหนองจันหอมนางจันหอมกันท่าแก้วพร้อมครอบครัวเนื้อตาลโบสถแถม1 ซองนะฮะแม่หลีวุฒิสันสลีตาลโบสถแถม1 ซองแล้วก็มีแม่จันนวลสันสลีร่วมทำบุญแถม100 บาทเนาะแม่คำผงอุ่นบุญตันฮะร่วมทำบุญตาลโบสถหลังใหม่แถม200 บาทเอามาเลยพี่มาพี่น้องใจก็มาจะหลายไม้สงค้านายสมศักดิ์นายสมศักดิ์อาวรตาลโบสถหลังใหม่แถม200 บาทพี่น้องเขารวยทั้งนั้นได้มันจำ100นะมาคืดพอเนี่ยได้ คนรวยรักฐานมั่นคงเนาะพี่น้องสันสลีพี่น้องดังเวียงป่าเป้าบุญยวงอาวรนะฮะปู่จาพระ4 เหรียญด้วยกันมาเอาเลยนะแม่บุญยงได้ล่ะได้พาล่ะเอามาใหม่นี่มานี่เหรียญมีนี่สั่งที่หลวงตากะสั่งอันไปที่หลวงตา
สั่งไหนเอาหั่นเด้อมันจะสับสนโอ้ขอบคุณเนอะตุลุงโอ้ยินดีนะแม่เนอะสาธุสาธุอันนี้แยกส่วนฮะบุตรปีกละบุตรปีก โชคดีเนอะเดินทางปลอดภัยเนอะตุลุงพี่กันเนาะพ่อหลวงชัยเนอะครอบครัวพ่อหลวงชัยแม่บัวเงินฮะเตรียมดีสันทรายร่วมทำบุญทานโบสถอีก1 ซองนะเจ้าแม่สุขพรหมปันร่วมทำบุญบ้านศรีเวียงทองแถม1 ซองเนื้อทานโบสถแม่อันนี้ม่อนจอมพ่อแม่พันเนทาอุปโรงนะบ้านหนองอึ่ง1 ซองนะทานโบสถพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำฟั่นโป่งหนองหมู่3ตำบลเวียงร่วมทำบุญทานโบสถแถม100 บาทแม่อัมพันธ์พุทธใจนะทานโบสถแถม1 ซองแม่แสงอินวงศาลัดทานโบสถแถม1 ซองพ่อเติงแม่เรือนแก้วตะฟั่นก็มาจากบ้านโป่งหนองทานแถม1 ซองเด้อสาธุมาเลยโอ้อันเนี้ยอันนี้ตานตุลุงอ่ะโอ้ขอบคุณเด้อฮะเจ้าอ๋ออันน่ะเจ้าเดี๋ยวตุลุงแจกวิวนาเดี๋ยวอันนี้ไว้ตีหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะอ่านเนาะเดี๋ยวอ่านแม่น้อยสีได้เดี๋ยวดูประกาศเดี๋ยวประกาศขึ้นมาฮับเนาะขอบคุณเนอะแม่น้อยสีอึ่งนี่ก็ตานพี่น้องโป่งหนองตานโบสถหลังใหม่แถม100 บาทเนาะอันนี้ขอประกาศอันนี้แม่อุ้ยวรรณาพิรมบ้านสันสลีอันนี้ทำบุญตุลุงยอง1 ซองทำบุญพระครูสังวรสายมูลเพิ่นมาตะวาแล้วเพิ่นมาตะวาแล้วพระครูสังวรศิลาภิรักษ์สายมูลแล้วก็อุ้ยวรรณาอันนี้ทำบุญพระครูบรรยงมีนี่แล้วก็ทำบุญกับอันนี้สันมณะปุ่นท่านมหาเสาแก้วใช่กะสันมณะนี่วัดน่ะวัดสันมณะอันนี้แล้วก็อันนี้อุ้ยวรรณาทำบุญกับอาจารย์พระครูวรรณชัยเดี๋ยวยังมาด้วยแล้วก็ทานกับพระครูสุมเมธแล้วก็ทำบุญปล่อยหลวงแถม100 บาทอันนี้เข้าของกลางนี่เนาะ ก็มีเพิ่มเติมนะพ่ออินทร์เหม่งทะเหล็กเนาะพ่อมาร่วมทำบุญทานโบสถพร้อมครอบครัวแถม200 บาทสาธุนะพ่อตะกี้พ่อปัญญาก็มาหนูพ่อปัญญาเพิ่นก็มาทำบุญอันนี้เป็นไงพ่ออย่างพระอย่างอ่านบ่ล่ะพ่ออย่างพ่ออุ้ยเดี๋ยวได้อ่านอ่านมาก่อนได้อ่านเดี๋ยวเอามานี่กันอ่านได้ก่อนอันนี้ปัญหาเมื่อคืนเนี่ยนายหลากก็พ่อหลากแม่โสดาอุดตันถ้าอ่านผิดพลาดประการใดสุมาเลยทานโบสถใหม่แถม100 บาททุกพี่เป่งโหวัดมาตากว้างไกลกันไว้สารนิมนต์ครับพ่ออุ้ยอินพุทธวงศ์ร่วมทำบุญทานโบสถแถม100 บาทเนาะเพิ่มเติมพี่น้องไตใบสุงค่าแม่คำรอดมั่งมีเนาะแม่คำรอดมั่งมีนายอุ่นมั่งมีบ้านศรีเวียงทองนะฮะร่วมทำบุญทานโบสถหลังใหม่อีก1 ซอง100 บาทเนาะก็นานอย่างนี้ชื่อเหมือนกันได้พระวิษณันศรีใจบ้านหยังร่วมทำบุญเนาะทานโบสถแถม120 บาทพระวิษณันศรีใจเนาะพี่น้องนายสำลีหลังแก้วเนาะก็อันนี้พี่น้องไตร่วมทำบุญทานโบสถใหม่แถม1 ซองเน้นครับพระอาจารย์ถ้าพร้อมบอก10 โมงนะจะได้เวียนกลางพูดไปเลยครับเป็นหยังครับกบก่อนนึกว่าจะเอาอะไรกันใจเอาไม้ตัวนี้มาหลังก็เดี๋ยวการสักกรรมเดียวก็จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูโจรทานเปิ้นก็จะได้
อ๋อแม่นาสูบสูงรูปสูงตาลโบสถพี่น้องบ้านเมืองน้อยเนาะโอ้ศรัทธาครูบามาเนอะร่วมทำบุญโดยขอบคุณเนอะเอามาแถมศรัทธาญาโยมทั้งหลายนิมนต์นะครับกึดใจได้ไฟใจเตินจะห่วมบุญห่วมกุศลตะกินจัดตานนะเจิญเนอะชมรมน้อยนานกำลังโชว์ศิลปะเล่าเตี้ยตบบาภาพโดย แล้วก็ยังจะมีศิลปะวัฒนธรรมหลายอย่างที่เวทีทางผู้นึกตั้งหน้าวิหารไปพอเลยอันนี้ตุพี่เป่งว่าเอามาแทนอีกกีนะไอ้นี่ เอามาแทนอีกกีนะไอ้นี่เอาเลยพี่น้องสดาพี่น้องไตจ้างฟ้อนมาแล้วเป็นจ้างฟ้อนกันใช่ไหมใส่ชุดจ้างฟ้อนนี่จ้างฟ้อนเดียวเป็นหน้าลานพันมันหน้าลานบนนึกบุญหลักแก้วก็เนี่ยเนาะบุญหลักแก้วพี่น้องสีเวียงทองตาลโบสถแถม200เนาะโอ้ขอบคุณเนอะพ่อทองเดชแม่ทองใบแสนอุ่นเรือนฮะร่วมทำบุญโอ้พี่น้องป่าสักงามเจ้าวัดป่าสักงามทุกวิเปงครูบามาเนี่ยนะไว้สาเนอะป่าสักงามมาแล้วโอ้โหวัดโหวามาแล้วเนอะทุกวิเปงไว้สาเนอะถ้าพูดมาทำแล้วมีเพิ่มเติมนะแม่ออกนิมนต์นะครับครับนิมนต์ตรงไหนเนอะวัดอย่างก็เนี่ยขุนลาวนิมนต์นะครับปงอ้อขุนลาวเดินทางมาถึงละนิมนต์นะครับไปพูดเลยเนอะเข้ามาถึงเจดีย์แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดวันที่10ครับวันที่10เชิญชวนเนอะพี่น้องศรัทธาทั้งหลายอนุโมทนากับแม่ออกคำเงินพร้อมโดยครอบครัวร่วมทำบุญแถม100 บาทสำหรับโรงทานนั้นจะเปิดเวลา 11 โมงเกิงเนอะเวลานี้ห้ามเปิดเตื้อยกเว้นน้ำดื่มอาหารฟังเตื้อรอ 11 โมงเกิงก่อนเนาะตอนนี้ภัตตาหารเพลก็จัดไปเนอะตั้งเหนือศาลาตั้งเหนือวิหารศาลาด้านเหนือวิหารก็จัดไปกับน้ออนุโมทนาขอบคุณเนอะพี่น้องที่เอารถมาจอดตามช่องที่ฝ่ายการจราจรได้จัดไว้อนุโมทนาตัวขอบคุณอนุโมทนากับบริษัทภูพิงเฮิบจำกัดทำบุญหลอดไฟพร้อมกับไฟฟ้า2 ชุดจำนวนปัจจัย 1,000 บาทก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับบริษัทภูมิพิงเฮิบจำกัดร่วมทำบุญกับตุลุงดอยท่านทั้งหลายที่จะให้จะห้อมก็ขอเชิญเนอะตอนนี้น้องเจ้าขุนเดินทางมาถึงละก็เดี๋ยวจะให้ท่านมหาสมชาติดำเนินการพ่อจะเอาปอนถ้าจะเอาปอนไว้ปุ้นเนาะไอ้ปุ้นเลยเนอะตาลปุ้นเลยที่บนตาลหัววัดเจ้าปอนมี2 ตนถ้าจะปะตุลุงดอยอยู่ในโบสถ์อยู่ในอุโบสถตุลุงดอยอยู่ในโบสถ์เนอะพี่น้องทั้งหลายพยาตาลกับมือตุลุงก็เจอเนอะอยู่ในอุโบสถอนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่มาร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันในวันนี้เจอเนอะอนุโมทนากับอสม.ประจำหมู่บ้านที่ได้อนุเคราะห์มาตรวจวัดไข้ใครเป็นไข้ใครไม่เป็นไข้อสม.จะวัดไว้ก่อนละเพื่อทำตามมาตรการส่วนรถเอาเข้ามาแล้วเอาครัวลงเอาอย่างลงแล้วขอไปจอดวนลงไปก่อนแล้วปิกขึ้นมาแถมไม่เนาะวนลงไปปิกขึ้นมาแถมไม่จอดในที่ควรจอดเพราะประเด็นนี้ได้จัดกันไว้แล้วเขาจะปั่นตาฮื้อโฮงทานวัดต่างๆโฮงทานวัดต่างๆได้เอาของกินเอาเข้าลงอนุโมทนากับป้อนลงค่ะอินทรสายันป้อนรงศิรินยาอินทรสายันสมแสงระเบียงดอยเป็นเจ้าภาพหลอดไฟ1 ชุดจำนวนปัจจัย500 บาทอนุโมทนากับแม่อำพรพรมสะอาดบ้านในเวียงอนุโมทนากับพันตำรวจโทหญิงพิทยาเกี่ยวการค้านางสาวชมพูเกี่ยวการค้าอนุโมทนากับอนงรัตนสถิต
และวัดป่าแมว สถิตบัญชาอนุโมทนากับจิรัตน์ขุนแหลมอนุโมทนากับแม่ธิดาชัยเลิศแล้วก็อนุโมทนาบุญกับนายณัฐภพยาวิราชพร้อมด้วยครอบครัวบ้านหัวเวียงแหมแล้วก็แม่ศรีอวนยาวิราชบ้านหัวเวียงพร้อมด้วยลูกหลานป้อวันแม่รอดไตรรัตน์บ้านศรีเวียงทองเวียงป่าเป้านางสุจิตราพรยาวิราชบ้านหัวเวียงตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าขออนุโมทนาบุญเนอเอาหัววัดที่กำลังมานิมนต์นะครับเข้ามาแล้วก็นิมนต์ทางซ้ายมาถึงหน้าเจดีย์นิมนต์ทางซ้ายจะมีเจ้าปอนอยู่ที่ท่าน2 จุดนะครับนิมนต์เลยนะครับนิมนต์เนอหัววัดหัววาต่างๆศรัทธาติดตัวพระคุณเจ้ามาก็มาทางในเพื่อนอแล้วก็ท่านทั้งหลายเมื่อมาถึงแล้วเดี๋ยวจะไปแอวไปพอไปชมวิหารไปไหว้พระเจ้าในโบสถ์ไหว้พระเจ้าในวิหารไหว้พระเจ้าติธาตุถ้าไปไหว้ในวิหารก็เดี๋ยวก็ปิกออกมาเอาเกิบท่านทั้งหลายติ้วเข้าไปตัวเข้าไปตั้งหลังวิหารลงอุโมงค์ไปแอวในอุโมงค์ในอุโมงค์นั้นจะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังภาพแกะสลักซึ่งทางศิษยานุศิษย์ของตุลุงดอยก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารจัดการแปลงภาพวาดแปลงอย่างตีหั่นดังนั้นก็ช่วยพอช่วยก้อยเนอตังอปพลช่วยพอรถเนอรถใดจอดตัดใดก็เอาคนลงเอาครัวลงแล้วขอวนลงไปให้ใหม่วนลงไปนี่เราไปซ้ายเราปิกขึ้นมาทำไมจะจอดที่ลานจอดรถช่วยพอช่วยก้อยตัวกำเนอเขาเตือคนขับรถเปิดมา2 คนกับพระคุณเจ้าเหตุตนคนขับรถเหตุคนเนี่ยนะจะต้องเอาขอบเอาครัวมาเจ้าอยู่ก็อนุโมทนาขอบคุณกับแม่กิ่งปัญญาเรือนบ้านไม่ห่างใต้เวียงกาหลงร่วมทำบุญมาแถมจำนวน1เนาะแม่เพชรอุเมฆบ้านไม่ห่างใต้ร่วมทำบุญมาแถมจำนวน1ก็อนุโมทนากับพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟั่นบ้านโป่งหนองหมู่3ตำบลเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญกะน้ำกะไฟวัดแม่ห้องไข่มาจำนวนแถม100 บาทแล้วก็ตาลในส่วนตัวของตู้เจ้าอยู่ตนจูองแถมตนในก็100-200กะน้ำกะไฟแถมก็ขออนุโมทนากับพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟั่นบ้านโป่งหนองหมู่3ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายมาณโอกาสนี้ตัวเนอซึ่งพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วภัยจะกินน้ำยาอยู่ทั้งหลังกล่องหน่วยการนี่เนอน้ำยาน้ำดื่มมีตั้งข้างนี่น้ำดื่มมีตั้งข้างโองทานน้ำมีตั้งนอกโองทานนี่เป็นน้ำเปิดได้เลยที่เป็นน้ำหวานน้ำส้มน้ำบัดดายน้ำแข็งเปิดได้เลยส่วนอาหารนี่ของ11 โมงเกิงก่อนเนาะถ้า11 โมงเกิงก็เปิดบริการตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ว่าเขาจะเปิดโอกาสให้หัววัดหัววาต่างๆพี่น้องศรัทธาทั้งหลายมาร่วมทำบุญสุนทานโดยกันก่อนเมื่อได้เวลาแล้วก็จะถวายพระทหารเพลฉันเพลเสร็จแล้วพระภิกษุสามเณรนักจัดรายการจะประชุมหารือกันก่อนประชุมแล้วก็จะได้อาราธนาพระสงฆ์จำนวน1ได้ขึ้นไปบนอุโบสถไปเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งบางงายนี่ก็จะได้โอกาสเวนตาล10 โมงก่อนประเดี๋ยวกี่โมงล่ะตุลุงนาฬิกากำลัง9:51แฮม9 นาทีพอนานเกียมปักกระตื่นได้เลยมีแต่อะไรเคาะว่าเสียงวันนี้เมื่อไงนี่ตั้งแต่สุมาควตานโอกาสเวนตาลวานอินวานพรมเจิญเทวบุตรเทวดาถึงเมืองเชียงรายน่ะมาจุจอดลอดเถิงกันที่นี่แล้วก็จะได้ยอคูณพระแก้วเจ้าทั้ง3 พระการหลังจากนั้นก็จะโอกาสเวนตาลคิตนาการตาลมีไผ่เป็นต้นเป็นประธานมีไผ่ที่จะมาทำบุญสุนทานพ่อง
ตานบัญญังแล้วก็จะแผ่บุญไปหาเทพบุตรเทวดาแผ่บุญไปหาสรรพสัตตาทั้งหลายหลังจากนั้นก็จะได้กล่าวกำถวายอุโบสถแก่พระเจ้าประสงค์ตามลำดับสืบไปอนุโมทนากับพ่อบุญธรรมแม่แก้วอวดล่างบ้านใหม่วังเหนือทำบุญกับหลวงพ่อตุลุงดอยอนุโมทนาเนออันนี้ทำบุญกับหลวงพ่อตุลุงดอยก็เดี๋ยวจะไปถวายตุลุงจะนั่งนักในอุโบสถเนาะตอนนี้ท่านทั้งหลายจะหอมจะอนุโมทนาจะทำบุญสุนทานในส่วนใดก็เจอเนอตอนนี้คณะทำงานม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองได้นำเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองมานี่ไผ่ที่บ่ได้ปูจาบ่ได้จองหน้างานก็มาที่กองหน่วยการนี้ได้เนอยังพอมีเหรียญให้ท่านทั้งหลายได้ปูจาอยู่เหรียญพระศรีสองเมืองก็เหรียญแม่นางแก้วมีนี่ละมีกะเหรียญทองแดงเนอเหรียญเงินหมดไปละเหรียญเงินจะซื้อเหรียญละ2,000ก็ถึงมีให้ท่านทั้งหลายวันนั้นได้เปิดโอกาสท่านทั้งหลายได้จองเหรียญละพันเหรียญละพันเสี่ยงไปละจะเหลือก็เหรียญทองแดงเหรียญละ100มีเจ้าแม่นางแก้วแล้วก็พระเจ้าสี่สองเมืององค์ละ100 บาทใครจะเป็นเจ้าภาพปูจาเอาก็เจิญเนอเงินรายได้ถึงหมดก็จะนำไปบริหารจัดการที่ม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองอนุโมทนากับปนานทวัฒน์เลียลาแม่ชวนชมสุยะฟูบ้านสันมะเข็ดเวียงกาหลงร่วมทำบุญมาแถมจำนวน100 บาทก็ขออนุโมทนาเนอหอมแปลงอุโบสถเขาบ่ได้หอมเปิ้นแปลงแล้วละบัดนี้เขาจะหอมกินหอมตาลเด้อเปิ้นก็เจิญเลยเนออนุโมทนาเนาะแม่เขียนใส่ซองนี้เนาะชื่ออย่างถ้าเขียนบัดจ้างก็ฮื้อเน้นขอเน้นเขียนฮื้อกำชื่ออย่างนามสกุลอย่างตาลไปหาไผตาลจะได้ร่วมทำบุญตั้งใดก็เจิญเนอกิตนาลายชื่อไผจ้างแห่กองปูจาไปตั้งในเนอกองปูจาเตรียมไว้พร้อมละแต่ขาดคนแห่ตะกี้ปากันไปแห่1 รอบละศรัทธาเฮาตีจ้างแห่จ้างกองก็ไปแห่กันตั้งในเนาะแห่อุ่นงานแห่เป่าเทวดาแถมสักกรรมก็จะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาตอนนี้9:55 นาทีละ10 โมงปนานอาจารย์ก็จะได้โอกาสเวนตาลอยู่มาขวตาลหลังจากนั้นก็จะได้ประกอบที่อื่นไปส่วนตั้งนอกก็อู้จากันไปปั่นป้อนกันไปอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็ช่วยกันเนอพี่น้องศรัทธาบ้านดอยจอมพ่อเฮาช่วยพ่อช่วยก้อยช่วยปฏิบัติปัดปูอันใดที่มันบัดเต้าบัดตันก็ช่วยกันช่วยกันทำด้วยกรรมเพราะว่าศรัทธาบ้านเฮาน้อยจะอาศัยคนที่อื่นก็ต้องอาศัยคนไก่ปูจาเหรียญตั้งเพตั้งเนนเนี่ยปูจาเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วเหรียญละ100ไทยบ่ได้ไปจองที่น้อยนางแก้ววันนั้นมาปูจานี่เลยเนอะทานพุทธพิธีพุทธาพิเศษวันที่18มาโมละนิมนต์ตุลุงยองต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะการอื่นต่อจดก็อันอย่างแล้วก็จะอนุโมทนาก็เจิญเนอะจะได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันขออนุโมทนาครับพ่อน้อยบุญส่งวันนะหงตาลไว้ไปหน้าพ่อน้อยบุญส่งนี่อยู่บ้านแม่ห่างจำนวน100 บาทก็ขออนุโมทนาในส่วนกุศลต่อไปก็อนุโมทนากับแม่เกียงคำนิชัยวงศ์บ้านสาร่วมทำบุญในการสร้างปอยหลวงในการปอยหลวงอุโบสถนี่แถมก็ขออนุโมทนาขอบคุณในบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้คิดล่ำตามสร้างในขณะนี้เนอะตอนนี้ขอนิมนต์ท่านพระมหาสมชาตินะครับได้ดำเนินการทางพุทธนะครับครับผมขอบคุณเนอะตัวหลวงเนอะศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายเนาะวันนี้ลูกบ่าวน้องเจ้าขุนได้มาร่วมบุญในงานฉลองอุโบสถวัดพระธาตุจอมพอวันนี้ได้มาแสดงฝีมือในการวาดรูปเนาะความสามารถเล็กๆน้อยๆน้องเจ้าขุนเป็นคนที่เป็นผู้พิการ
บ่มีแขนถึงสองข้างเนอะศรัทธาญาติโยมบ่มีแขนถึงสองข้างดำรงชีวิตอยู่ด้วยการที่ใจเท้าแตนแขนใจเท้าแตนมือกูอย่างเลยนะศรัทธาแม้กระทั่งล้างหน้าล้างตาแม้กระทั่งการเขียนหนังสือเนาะแม้กระทั่งการเขียนหนังสือต่างๆก็จะใจตีนในการทำหน้าที่ตรงนั้นบัดเดี๋ยวนี้โยมแม่โดเปิ่นฝึกคือใส่เสื้อผ้า วันก่อนได้หันเปิ่นใส่เสื้อผ้าวันนี้น้องเจ้าขุนเปิ่นมาวาดรูปแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของเปิ่นมามอบเป็นของตีระลึกเนื่องในโอกาสปีใหม่เป็นถุงผ้าเนื้อศรัทธาญาติโยมแล้วแต่อีปล่อยแม่ศรัทธาญาติโยมจะปูจาเอานะเจ้าได้ก็ได้เนื้อครับเนื้อความจริงเปิ่นก็ใจต้นทุนมาประมาณสัก20 กว่าบาทนี่ละกันเนาะในทางการทำถุงเป็นถุงสีขาวงามไหมใส่เอาไปวัดไปวาได้สบายเนอะทำความสะอาดก็ง่ายนะอันนี้น้องเจ้าขุนจะมาร่วมบุญเอาปัจจัยต่างๆมาร่วมบุญกับอันเปิ่นสมโพธิที่อุโบสถนี่ตัวแล้วก็ส่วนหนึ่งแม่ไปตั้งหน้าก็ได้เนอะไปตั้งหน้าแม่เปิ่นจะเอาตังหอมน้องเจ้าขุนน้องเจ้าขุนมาหาทุนจ่วยยายจ่วยย่าแป่งห้องน้ำสถาวันก่อนอาตมาไปหอมเปิ่นเป็นอันกับมือฉลา5 ปันวันนี้เปิ่นมีงานที่หม่อนจอมพอก็ว่าปลาลูกบ่าวมากราบมาไหว้สาครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงปู่ดอยตยเนาะวันนี้ลูกบ่าวเปิ่นมาแสดงฝีมือที่นี่สถาญาติโยมมาแสดงฝีมือมาวาดรูปเพื่อพอตยนะแล้วก็เอาผลงานของเปิ่นอันนี้คุณปัญญาเปิ่นได้ทำเครื่องสแกนเพื่อแล้วก็เอาเซาะอันถุงผ้ามาเพื่อจะมอบเป็นของชำร่วยมอบเพื่อกับศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นให้หอมเนอะเนาะช่วยลูกช่วยหลานเปิ่นเป็นผู้พิการแต่บ่ยอมท้อต่อชีวิตสู่ชีวิตโดยการที่มีโยมแม่อุปถัมภ์แม่โดปนดเนาะปนดนี่ก็อินดูเปิ่นบัดเดียวนี่ก็เป็นผู้ป่วยความจริงเปิ่นติดเตียงมาเมินแล้วโยมปอปนดเป็นประธานผู้สูงอายุเป็นประธานชมรมผู้พิการของอำเภอวังเหนือรับอุปถัมภ์น้องเจ้าขุนอยู่คุณปนดนี่ศรัทธาพี่น้องตั้งแต่ลิ้นปีลงไปตั้งลุ่มบ่หู้ซึกอย่างสักอย่างเนอะเป็นผู้พิการที่ลำบากขนาดมีแต่สมองแล้วก็ปากที่ยังใจการใจงานใดบักกรเปิ่นวาดรูปด้วยการใจปากบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นเอาน้องเจ้าขุนไปเฮือโยมปอปนดโยมแม่โดได้เลี้ยงดูโยมแม่โดนี่ก็เป็นผู้พิการตั้งแต่น้อยมาแล้วเปิ่นเดินบันไดต้องนั่งวินแชร์แต่มีภาระหน้าที่ในการดูแลลูกเบาคนนี้เนาะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับโยมแม่โดเนอะวันนี้น้องเจ้าขุนไผ่จะถ่ายรูปก็เจ้าขุนก็มาเนอะถ่ายรูปก็ลูกบ่าวน้องเจ้าขุนก็มาถ่ายรูปด้วยเปิ่นได้ศรัทธามาพอเปิ่นใจฝีเท้าในการวาดรูปเอาดีกว่ามือของเฮาก่อนมีมีเบิกมีเพ้อเลยนะอันเดียวจะปูจาเนอะจะเฮอศรัทธาญาติโยมได้เป็นเจ้าภาพเนอะเอาแหละเราบอกเป็นแหวงบอกเป็นอย่างเนอะเอาดีแล้วเนาะน้องเพิ่นจะได้เอามอบเพื่อคนอื่นต่อไปศรัทธาญาติโยมเนาะใครอยากจะพบน้องเจ้าขุนมาแอลหาน้องเจ้าขุนที่กองอำนวยการนี่ได้เนอะมาพอว่าน้องเจ้าขุนเป็นอยู่ที่อำเภอวังเหนือเนอะอยู่หลังอำเภออยู่ที่ชมรมผู้พิการของอำเภอวังเหนือขอบคุณหลวงปอฟังมาแต่เจ้ายังบอกน้องเจ้าขุนอยู่บ้านไหนวะดีเนาะก็ขอบคุณหลวงปอเนอะน้องเจ้าขุนน้องสาวเอาเถอะขอบคุณเนอะอันนี้ไปจ่วยแปลงห้องน้ำมือคุณย่าของน้องเจ้าขุนนะแม่เนอะแปลงห้องน้ำมือย่าของน้องเจ้าขุนขอบคุณการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเนาะเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่กันน้องเจ้าขุนขอบคุณน้องน้อยเอาละเอาของชำร่วยไปตัวเอาของไปใส่ไปซื้อของมาต้องมีถุงหิ้วเนอะศรัทธาอีปออีแม่10 สาวอย่างก็เอามาร่วมบุญกับน้องเจ้าขุนได้สาธุลูกสาวเฮาได้มีมือมีแขนเนาะแต่น้องเจ้าขุนนี่บ่มีมือนะใจเท้าแตนมดกูอย่างเนอะศรัทธาสาธุชนเอาตุลุงนิมนต์เนอะครับเนอะ
ตุลุงยองนิมนต์ตังวุ้นเลยครับสาธุครับตุลุงครับขอบคุณท่านพระมหาสมชาติได้ดำเนินรายการที่น้องเจ้าคุณไปก็ได้ของชำร่วยหอมเท่าใดก็ได้ เป็นถุงจัดงามนึกเอาไปจ่ายการเอาไปธนาคารก็ได้ เอาดูพอเพิ่นระบายสีดูแขนไม่มีมือไม่มีแขนศอกก็ไม่มีตั้งแต่เท้าแขนเลยคนขับรถวัดปางกำแพงมาตั้งหน้าบทสดนี่กำเนิดคนขับรถวัดปางกำแพงหินตำบลเทพเสด็จมาหน้าโบสถนี่กำเนิดโชเฟอร์สารถีคนขับรถสันกำแพงหินนึกไปที่ตั้งหน้าโบสถกรรมมีเพิ่มเติมนึกนายสุวรรณนางเอี่ยมสะอาดปาเขื่อนตะพร้อมด้วยครอบครัวร่วมรำบุญงานปอยหลวงเบียงป่าเป้านี่มาร่วมรำบุญแบบ1-2เนื้อสาธุสาธุพ่อบุญช่วยแม่สีนวลสีอวนสีอวนทาอุปโลงก็ร่วมรำบุญตานโบสถหลังใหม่จำนวนแถม200 บาทเนื้อแม่สังเงียมเป็งเมืองมูลร่วมรำบุญอุทิศบุญกุศลตานไปหาจิตตดวงวิญญาณของป้อนน้อยอ้ายแม่ป้อนน้อยนวลนะกันทวงศ์จำนวน500 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะเอามาเลยแม่พอเราชมบารมีเนาะน้องเจ้าขุนเปิ้นระบายสีใจเท้าทั้งหมดเลยตั้งแต่กินนะกินก็ใจเท้าเป็นหลักเนอะเนี่ยความสามารถเพราะว่าเปิ้นด้อยดังหนึ่งก็เด่นดังหนึ่งอ่านอังกฤษได้เนอะน้องเจ้าขุนนี่นะพอจะมาชมมาพอความสามารถน้องระบายสีเขียนการ์ตูนเป่าบุ้นจิ้นจัดงามอันเนี่ยกะการ์ตูนโดเรมอนใส่คานซินคานซูมาใส่คานแก้วทั้ง3โอ้โหวัดก่อมาเรื่อยๆจำนวนโหวัดได้ยินตุปี้เป่งว่า175 วัดด้วยบริเวณนี้กำลังถึง50 วัดตัวโอ้มาเต็มแล้วโหวัดต่างใดเอาปอนที่ท่านพระมหาเสาแก้วหรือว่าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ด้วยตอนนี้ก็จะฮื้อสินฮื้อปอนสลับซับเปลี่ยนกันไปโฮงครัวจะไปเปิดไม่ใช่โฮงครัวเมื่อใดโฮงตาล โฮงตาลจะฟังเปิดตัวนู้เปิ้นมากระซิบกระซาบที่ตุลุงว่าโฮงตาลอย่าเพิ่งเปิดนะวันนี้ได้รับเกียรติหัวฝายตำบลปะได้รับเกียรติจากท่านสสสุรสิทธิ์นะท่านปสจสมเพชรวงศาเด้อสาธุสาธุนอกต่อวิสิตเนี่ยวิสิตเนาะโอ้เดี๋ยวขอสุมาท่านเขียนยังตะกี้ข้อมูลผิดพลาดสุมาท่านสสเด้อปันนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาสุธีแม่รัศมีเนาะม่วงงามมาจากบ้านไหนแม่บ้านไหนและมูลราชธาบ้านลังการ่วมตำบลจำนวนแถม1-2เจ้ากรรมนายเวรเนาะสาธุสาธุเนอแม่สวยจังหวัดยังไฮที่นั่นเป็นต้นเป็นประธานพร้อมกับโดยอันเตวชิกโยมต่านเจ้าจุตนโหนแห่งห้องไปนอกหมายมีแก่ว่าแก่บ้านกรรมการน้อยนานสถาตายกนายิกาจุผู้นายปนปากันสนงคงไฟธีรวัตรเนาะธีรวัตรแปลงค้อมน้อมนำมายังวิกรมเตชะอันนี้ร่วมทำบุญร่วมถวายร่วมกินร่วมกันพอสุดเนื่องในงานทำบุญปล่อยหลวงอุโบสถวัดม่อนโดยจอมกำลังสีทานก็มาแล้วได้มีธรรมเมตตาไว้หน้าปฏิกะหะรับมาแล้วกรรมกัมภาธนาของเจ้าสมณะศรัทธามูลศรัทธามีโดยประการชั้นใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุงปันอุดมสมสละบุตรที่แม่จดชื่อเลยบุญกินบุญตานทั้งหลายมวลพวกนี้ขอจุ่งเป็นปรโมปกตุเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยกัมจูท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมันขวัญยืนวัดที่มาแล้วนิมนต์นะครับดูยังวรพุทธศาสนาเสี่ยงจิรการยืนยาวนานจุ่งจักมีแต่ดีสุขีติการโกอายุวโนสุขังภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังสาธุขอบคุณแม่เน้อนายบุญอยู่ไหนนายบุญเสดเนี่ยบุญเชิดนะหลวงตันพร้อมด้วยครอบครัวเน้อตานโบสถใหม่แต่1-2ยินดีเน้อ
เอาต้นขวดตาลโหวัดตังใดมาแถมแล้วปุตโตเป็นตาได้ม่วนฟ้อนกันมาแล้วดูฟ้อนในจิตในใจพุ่นแม่ศรีไวยสุยแก้วห่วมตำบลตาลโบสถใหม่แถมเรื่องซองนะนางศรีคำสุยแก้วพร้อมด้วยครอบครัวนะฮะตาลโบสถใหม่แถมเรื่องซองนะเอามาเลยแม่เขาวันนี้รับเกียรติจากท่านสจ.วิสิทธิ์นึกเพิ่นมาทำบุญกับเฮาตัวนะท่านพ่อสจ.ตัวสส.มาแล้วนะอาจารย์พี่นานวินกับปุตโตเพิ่นมีลวดลายนะพุ่นเนาะเอานานวินนี่แต่ว่าก็ไปส่งไปที่บ้านแม่อุ้ยน้องแม่กองคำเอามาเลยเนอะโยมเนอะโหวัดเปิ้นไปทางปูนเปิ้นมาทางเพตุพี่เป่งพอเนอะทำสดมันวิจะบอกเนอะขยโยมเนอะขยโยมถ้าเปิ้นอายุวันโนสุขังพลังนะตุลุงแดงเปิ้นปั่นปอนแล้วก็ยกไปเลยยกมาแล้วก็ยกไปนะโอ้ม่วนได้งานปล่อยหลวงขนาดบ่มีอีเกนะถ้ามีอีเกแต่ม่วนป่านใดนะก็ไปพอพ้นรบมาผ่ากับชมรมน้อยหนานจากจังหวัดเชียงรายอาลีกันเนาะสุขสิงห์ร่วมทำบุญแถมนึ่งซองเนอะแล้วก็มีแม่น้อยท่านลอมคำร่วมทำบุญตาลโบสถแถม100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะเอาอีแม่เขาก็ได้ของดีมาทางเพลเนอะก็เดี๋ยวพ่ออาจารย์พ่อนานบุญธรรมพ่ออาจารย์มรคนายกวัดม่อนจอมพอของเขาจะได้โอกาสน้อมเวรเกณฑ์ตาลแล้วนะเวรละตุลุงเวรในวิหารมุจยนต์รับเลยนี่โอ้บทเป็นว่าคนมาเงียบๆนะคนอ่านหม้อให้เวรในวิหารคนเดียวละเสียดายได้ออกวิทยุอุตสาหกรรมเอาท่านมหาอ้อมกำเอาขยอมกำสถาญาติโยมแล้วหลายคนตะกี้เนาะเปิ่นมาปะใส่น้องเจ้าขุนหันไปติปื้นก็น้ำใหญ่นี่เนอะน้องเจ้าขุนซึ่งเป็นผู้พิการตั้งแขนประเดี๋ยวนี้เปิ่นจะแปลงห้องน้ำเฮือกับอันแม่ย่าเปิ่นนะเนี่ยห้องน้ำที่น้องเจ้าขุนแปลงเนี่ยน้องเจ้าขุนเปิ่นอินดูแม่ย่าห้องน้ำบ่สะดวกบ่สบายแปลงห้องน้ำเฮือย่าเปิ่นได้ตังวันนั้น3 ปันป่ายแปลงห้องน้ำวัดสถาโอ้อาตมาไปปะใส่กันเลยว่าไปหอมกับมือสลาเปิ่น5 ปันเอาสตังติดสถาญาติโยมเปิ่นหอมนั่นเนอะเอาไปหอมเปิ่นแล้ว5 ปันแล้ววันนี้น้องเจ้าขุนก็มาหาทุนไปสมทบเป็นกาวัสดุอุปกรณ์ที่จะแปลงห้องน้ำเพื่อคุณย่าของน้องเจ้าขุนสถาญาติโยมที่อยากจะรวมบุญกับน้องเจ้าขุนเนอะเปิ่นมีของช้ำรวยฮือตัวนะเป็นถุงผ้าเนอะสถาบาเดียวเปิ่นรณรงค์การบ่ฮือใจถุงพลาสติกเพราะฉะนั้นเฮามีถุงผ้าไปกาดไปลีไอ้ยังเนาะก็สบายเลยนะสบายเลยได้ถุงผ้าไปวันนี้หลายคนขอลายเซ็นหลายคนขอลายเซ็นกับน้องเจ้าขุนเพื่อนก็เซ็นติดถุงผ้าไปเฮือเป็นถุงจากน้องเจ้าขุนเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็ใกล้พิธีแล้วเนอะครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะเข้าสู่พิธีปนานเปิ้นกำลังกฎเกณฑ์เว้นตานอยู่ที่วิหารเนาะสักกรรมก็จะเข้าสู่พิธีตอนนี้คณะศรัทธาอีปอยแม่ครูบาอาจารย์หัววัดต่างๆเนอะที่เดินทางมาถึงแล้วเนาะก็ไปตานหัววัดตานเข้าให้เรียบร้อยวันนี้เปิ้นก็จะมีตานเข้าตานออกหัววัดติดตานออกครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์องค์เนนก็คอยดูแลอยู่เนอะใครอยากจะร่วมบุญกับน้องเจ้าขุนเปิ้นแปลงห้องน้ำเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อคุณย่าเนาะคุณย่าเป็นผู้สูงอายุแล้วเปิ้นลำบากเข้าห้องน้ำห้องต้าบ่สะดวกบ่สบายเปิ้นก็เลยมาหาทุนเพื่อจะแปลงห้องน้ำให้กับคุณย่าเนาะวันก่อนไปร่วมบุญที่พระธาตุ42เมืองได้ทุนต้นไปก่อเก้าอยู่3 ปันป่ายตะอั้นศรัทธาอาตมากับจากพระบาทอุดมไปแวะแอวหาน้องเจ้าขุนที่ชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือไปหู้ข่าวว่าเปิ่นแปลงห้องน้ำก็ไปพอไปกอยโอ้ก็เป็นความตั้งใจที่ดีช่วยเปิ้นวันนั้นมีศรัทธาญาติโยมเปิ้นร่วมบุญกับอาตมาที่ดอยนางแก้วก็ดีที่พระบาทอุดมก็ดีได้สตางค์เหลือติดกระเป๋าติดย่ามไป5 ปันเอาไปมอบเพื่อน้องเจ้าขุนเป็นก้าสลากะมือเปิ้นเนาะวันนี้ลูกบ่าวน้องเจ้าขุนได้มาแสดงฝีมือระบายสีเนอะแล้วก็คุณปัญญาเนาะปัญญาปันสุขนั่นเป็นมอบเครื่องปริ้นเตอร์มาสามารถปริ้นเตอร์ออกมาเป็นภาพสี
ที่น้องเจ้าขุนไปร่วมรายการกับเปิ้นนั้นก็มีภาพติดกับอันถุงย่ามสีขาวเนื้อศรัทธาญาติโยมไผอยากจะได้ถุงย่ามสีขาวไปกาดไปลี้หยังก็มาร่วมบุญกับที่น้องเจ้าขุนนี่ได้โอ้บ่มีสตังค์แต่ไอ้แม่ใครได้ถุงย่ามก็บ่เป็นอย่างเนอะบ่มีปัญหาอะไรอย่างมาขอไปได้เลยแล้วไผที่ว่าโอ้ได้ยินต้องประชาสัมพันธ์ตรงนี้อยากจะร่วมบุญกับเด็กกตัญญูกับน้องเจ้าขุนซึ่งเป็นคนที่บ่มีแขนนะศรัทธาญาติโยมเปิ่นเป็นผู้พิการแต่บ่ยอมท้อแท้ต่อชีวิตบ่ยอมอ่อนล้ากับอุปสรรคปัญหาที่มีอยู่ใจตีนสองข้างที่มีอยู่ดำรงชีวิตประจำวันทุกอย่างล้างหน้าล้างตาแปรงฟันใส่เสื้อผ้าเองเขียนหนังสือเนาะศรัทธาญาติโยมอยากจะร่วมบุญอยากจะช่วยเหลือน้องเจ้าขุนก็มาเนอะที่หลังของอำนวยการนี่ศรัทธาญาติโยมเนาะครูบาอาจารย์โอ้ตุลุงเชามาแล้วตุลุงเชาถวายความเคารพตุลุงเนอะสังกัปปาจันโทปันรโสยถามณิโชติรโสยถากรรมกัมภาธนาของสมณสัทธามูลสัทธาวัดห้วยจุมปูมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุหือปันุดมสมสละพุทธิจุญอย่างจุภการจุงจะมีเตี้ยงแต่ดีลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลาสาธุป่อนอันประเสริฐศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะเอาขอบคุณแต่น้องเจ้าขุนเนาะน้องเจ้าขุนกำลังวาดรูปอยู่เนอะหลายคนอยากจะมาถ่ายรูปโดยก็มาได้เนอะศรัทธาพี่น้องใครอยากจะถ่ายรูปกับน้องเจ้าขุนเด็กกตัญญูผู้ติใจศรัทธาวัดลังกาเอาปอนเนอร์ยะถาวาลีวหาปุราปาริภูเรนติสาคลังเอวเมว่าอิโตทินังเปตานังอุปกปฏิทิตังปฏิตังสุมังอิปเมวะสมิงจันตุสเปปุเรนตุตังกปาจันโออนุโมทนาบุญเนอะอนุโมทนาบุญกับโยมสุพ่อขีติกายุโกอายุวันโนสุขังปะลาประจำนงอนุโมทนาเนอะสาธุเนอะพ่อเนอะบุญรักษาอีป่อบุญรักษาบุญรักษาหลายท่านมาถามหาท่านอาจารย์วครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นอยู่ในอุโบสถเนอะอยู่ในอุโบสถตุลุงดอยก็อยู่หน้าโบสถ์นี่อุโบสถตุลุงยองอยู่กองด้วยการกับท่านพระมหาสมชาติครับขอบคุณครับตุลุงมาภาพกับพระครูปริยัติรัตนโชติอยู่เป็นเจ้าปอนไปเนอะเราตุลุงแดงกับพระครูปริยัติรัตนโชติอยู่ตังปุนเนอะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านวันนี้เป็นปอยหลวงพระธาตุจอมพอเป็นปอยหน้าหมู่เนอะศรัทธาหลวงปู่เป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในฝั่งเชียงใหม่เชียงรายเวียงป่าเป่าเฮาเคารพนับถือศรัทธาญาติโยมก็มาจากหลายที่หลายแห่งเนาะที่เปิ้นได้มาร่วมบุญกับหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินนายชูชาติมองเชยเนาะพร้อมกับครอบครัวทายทาน1ชุด400 บาทมูลศรัทธานายชูชาติมองเชยพร้อมกับครอบครัวชุดไฟพร้อมหลอดไฟ1ชุด500 บาทอนุโมทนาบุญเนอะท่านได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมร่วมบุญร่วมกุศลกับงานปล่อยหลวงพระธาตุจอมพอของเฮาในครั้งนี้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหลอดไฟชุดหนึ่งเนาะแล้วก็ทายธรรมแห่ง400 บาทก็ขอพลานาบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมโดยช่วยกันในครั้งนี้จงทำให้ท่านทั้งหลายพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตานเต้าญาติกาวงวานมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาใกล้มาไกลเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่ที่ได้ยินประชาสัมพันธ์ถามว่าเจ้าขุนอยู่ที่ไหนเนอะอยู่ที่หลังกองอำนวยการกองประชาสัมพันธ์ที่อาตมาและตุลุงยองได้ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ไผ่อยากจะได้ร่วมด้วยช่วยกันช่วยน้องเจ้าขุนแปลงห้องน้ำเพื่อคุณย่าของเปิ้นเด็กคนหนึ่งมีความกตัญญูกตเวทีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอ้หันคุณย่าคุณยายเข้าห้องน้ำโคคะลำบากก็อยากจะแปลงห้องน้ำใหม่ให้คุณย่าเนาะอาตมาหอมแตนศรัทธาญาติโยมเป็นก่ามือสลาไปแล้ว5 ปันเนอะศรัทธาญาติโยมหลายครูหลายท่านปะอาตมาก็ดีปะตุลุงยองก็ดีเนาะเปิ้นก็มาช่วยโอ้เป็นก้าน้ำก้าไฟเนอะท่านอาจารย์จะเอาไปทำอย่างก็ได้อาตมาปะ
น้องเจ้าขุนแปลงห้องน้ำเฮือคุณย่าก็ไปหอมเปิ่น5 ปันก็บ่เพียงพอเตื้อยาเพราะว่าแปลงห้องน้ำหลังหนึ่งเนี่ยศรัทธาญาติโยมพอเตอะมันก็เสี่ยงเป็นหลายหมื่นอยู่นะประมาณสัก30,000เพื่อนก็หาก่อเสาะก่อหาไปวันนี้น้องเจ้าขุนได้มาโชว์ผลงานการระบายสีพร้อมกับได้เอาละท่านมหาตอนนี้โหวัดโหวามาเรื่อยๆนิมนต์นะครับท่านพระครูนะครับดื้อพี่น้องลังกาถ้าเอาปอนตำปุนแล้วมาทางเพะ ก็ได้ของดีมาทางเพะพี่น้องทนายญาติโยมหลายบ้านหลายจองอีแม่มานี่เลยแม่ผมทำบุญมาทางเพะหลายชื่อหลายนามจะจดหลายหมายนามก็เจอได้โอ้น้องเจ้าขุนมาถูกที่ได้ ภัยเขาได้เหรียญพระศรีสองเมืองก็มาทางเพะเขาได้ของดีร่วมทำบุญกินตาลนะจัดการโบสถ์หลังใหม่ก็เจอได้พอวัดมาแล้วนิมนต์นะครับนึกที่ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเจ้าปอนท่านพระครูชลทานพิทักษ์แต่เจ้านี่ก็อยู่ร่วมกันมา2 คืนกับท่านพระครูชลทานเปิดออกรายการก็เป็นตาดีม่วนเล่าเรื่องความเป็นมาประวัติดอยนางแก้วพ่องแล้วก็ประวัติวันเข้ากองพ่อง กินเห็ดเบื่อกันวะดูญาติสัพพะเจ้แล้วก็เพิ่นก็ยังเล่าแต่หลายเรื่องโตเป็นตาดีฟังเน้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็วันค่ำที่เราจะได้พอการถ่ายทอดสดขอบคุณทางท่านวิศวัตรเน้อท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจได้นำกองถ่ายนำทีมโดยตุพี่หนุ่มสมณเณรตะวันหนึ่งเดียวนะก็ได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องศรัทธาเอามาตอนนี้เลยแม่ร่วมทำบุญตานโบสถ์หลังใหม่เขาได้เหรียญเด้อมาดังเป๊ะนะเขาได้เหรียญเขาได้ของดีนะตะกี้แม่น้องนะแม่อุ้ยกองคำเอาบะขามหวานมานี่ ตุ้ลุงเอากับเข้าอ่ะ ได้ยินข่าวตุ้ลุงกินข้าวกับเต้าซุกมันลำมากันเด้อเขาได้ถุงย่ามเด้อมาที่น้องเจ้าขุน ขอบคุณเนอะพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ร่วมทำบุญวันนี้นะด้วยความเมตตาครูบาอาจารย์สังฆเจ้าหลายวัดหลายวาเนาะที่ได้มีสมณเมตตาซึ่งขณะนี้รับรายงานข่าวรอยเตอร์ว่าคณะพระสงฆ์ที่เป็นพระนักจัดรายการนะฮะเริ่มตั้งแต่ท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวท่านพระครูกัลยาณปราโมทนะวัดม่อนห้วยแก้วท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงนะแล้วก็ทำลายตนนู่สถาเนิดเพื่อกำลังพักอยู่ที่กุฏิพักรับรองนะได้เมตตาเดินตามมาถึงแล้ววันนี้ก็ทางขายโยมหรือว่าเจ้าหน้าที่กำลังถวายการต้อนรับเนาะน้ำชากาแฟเน้อเอาไปคือไปพอบริการทางบุญโดยนะแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเชิดพงษ์กิ่วแก้วนะเปิ้นมาเจ้านะเปิ้นก็ร่วมทำบุญโดยวันที่12นั้นก็เปิ้นจะมีการวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่กู่ขี้เหล็กล้างนะบ้านโถงจดชื่อเลยแม่จดเอาลายหมายเอาชื่อไปเขาได้เหรียญมาดังเพญาติโยมทั้งหลายใครไปพอป้อน้อยป้อหนานชมรมน้อยหนานเวียงป่าเป้าเปิ้นเล่าเจียดังพูนเนอใครไปพอตังปืนก็คือถ้ำมีถ้ำตัวโอ้ตัวพี่เป่งมาทำแล้วอันนี้ครูบาอาจารย์จากพุ่นนึดอยสะเก็ดเนอวัดบ้านไร่ป่าไผ่บ่อทองท่านพระอาจารย์สมเพชรไวสาอาจารย์คำเนอไวสาครับพี่น้องทางดอยสะเก็ดมาแล้วเนอโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูธรรมรักษ์เนาะท่านเจ้าคณะตำบลแม่โป่งพุทธิธรรมรักษ์ขอสุมาด้วย ท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนได้เมตตาเอาต้นขวดตาลมาเลยเนอะไปที่ท่านพระครูท่านอาจารย์ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน
โอ้พี่น้องดอยสะเก็ดมากันจัดหลายเด้ออันนี้หมายมีนายกนางบัวผันวงศาเนาะพี่น้องบ้านไหลหน้าตาลโบสถแถม1 2เด้อสาธุสาธุอนุโมทนาเอาของดีไปนะไปทำบุญเพื่อของดีคือเป็นหนังสือนะหนังสือธรรมะเนาะโอ้ดีแล้วดีแล้วเอามาหน้าเลยเนี่ยที่ลานบุญอาจารย์เนอะลานบุญโอ้กำเดียวขอตางเนอะที่ปืนต้นไม้ฮะนะ อาจารย์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์มหาเสาแก้วเปิ้นเอาลูกศิษย์เปิ้นมาหลายอย่างสวดมนต์เก่งก็มีธรรมจักรปวัตนสูตรบ่ต้องดูหนังสือแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาฟ้อนดาบมาลูกแน่ละเด็กละอ่อนลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระมหาเสาแก้วเกมดาบมาฟ้อนดาบคน7 เล่มดู โอ้พุ่มเงินพุ่มทองเป็นตาดีงามเอาไปตานก่อนพุ่มเงินพุ่มทองมาแล้วเด้อโอ้ขอบคุณเด้อตั้งญาติโยมตั้งหลายอีพี่เอาซองมานี่เนาะนะเอาละอันนี้เพิ่นเอาซองมาได้ร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันเชิญเจ้าสาธุสาธุพี่น้องศรัทธาเจ้าสมณศรัทธาสาธุเจ้าเฮาก็ดีเนอะครูบาอาจารย์ไปฟังปิกเนอะวันนี้ด้วยความมีเมตตาแล้วก็ศรัทธาที่เปิ้นมีเจ้าภาพเปิ้นจะถวายโต๊ะจีนฉันโต๊ะจีนไม่ใช่ฉันโต๊ะจีนนะฉันอาหารแบบโต๊ะจีนกำลังจัดดาอยู่แม่ฟองคำกันทวงเนอะพร้อมลูกหลานทำบุญตาลหงอุโบสถอีก1 ซองนะขอบคุณเนอะแล้วขอตางเนอะท่านอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเปิ้นจะเอาลูกศิษย์ฟ้อนดาบพ่นไฟโดย ลองมาดูหรอนี่วัดลาวัดล่องกูมาแล้วดูละอ่อนกำลังอยู่อนุบาล1เนี่ยเดี๋ยวพอเพิ่นฟ้อนดาบหรอ เอาแปลงตางเนอะดีเจเกมเพลงดูเกมเพลงฟ้อนดาบกำ เนี่ยดูคนเดียวมีดาบ7 เล่มเนี่ยมันจะฟ้อนได้อย่างไรหลวงพ่อเนาะลองดูก่อนก็เป็นการฝึกฝนเนาะของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์มหาเสาแก้วเอาลูกหลานมาฝึกฝนเพื่อจะได้รักษาอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมการไร่การรำการฟ้อนดาบประเดี๋ยวนี้ก็หายไปติ๊กๆเนอะศรัทธาญาติโยมเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้ห้ำได้เฮียนมาเนี่ยบ่มีลูกศิษย์ลูกหาไปห้ำไปเฮียนตัวบ่ค่อยสนใจแล้วก็ศาสตร์แขนงนี้วันตาก็จะหายไปเนาะการฟ้อนดาบการฟ้อนเจิงการตบบับภาพอย่างมูนี้ศรัทธาเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เปิ่นเอามาพัฒนาเป็นการไร่รำฉลองสมโภชในงานต่างๆเนาะตอนนี้พร้อมแล้วยังรอเพลงเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะไผ่อยากจะร่วมบุญนะกับลูกหลานเนอะกับลูกหลานที่เปิ่นมาฟ้อนมารำนี่เปิ่นจะเอาไปเข้าในชมรมอนุรักษ์การฟ้อนลำดาบของชมรมของเปิ่นก็ให้หอมได้เนอะให้หอมได้เปิ่นมีสลุงตองคำอยู่ที่เก้าอี้อยู่ตรงหน้าหันท่านอาจารย์มหากำลังจัดเนอะดิเจปล่อยเพลงได้เลยเนอะดีเจปล่อยเพลงได้เลยตอนนี้เนาะก็ตอนระหว่างเปิ้นไร่รำนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เนอะแม่ศรีนวลต่อสนิทบ้านลายลาวท่าก้อเนาะแม่สวยพุ่นนะโอ้พี่น้องบ้านลายลาวพุ่นลูกโอ้มาถึงแล้วเนาะพี่น้องตั้งหลายลาวแม่สวยบ้านแม่ต่ำแม่ตาเนาะตั้งแม่สวยเนอะก็เนาะมาสายเดียวกันนี้เนอะก็เดินทางมาหาแล้วเจริญปอนโยมแม่ว่าจะได้จ้าเอากะน้ำกะไฟเนาะสาธุแม่สีทอนสีทาบ้านท่าก็แม่สวยจังไห้เนาะเจริญปอนอีแม่ปักกันหุ่นตังแล้วเนาะ เอาศรัทธาญาติโยมมาพอลูกหลานจะไล่จะลำเนอะดาบเอามากล่องคันลืบเปิ้นจะเก็บมาฟ้อนมาลำใดจะใดเอามาฟอกันเนาะ
เอามาพอกันเนอะสาธุครูบาอาจารย์ครับเอามาพอกันแล้วก็ปัจจัยลำธรรมดาน่ะศรัทธาอันมีไออย่างก็ตีเปิดเอาลดความอ้วนเนี่ยหุลาฮุบอีกอันนี้คือการตบประภาพนะเป็นมวยก็เปิดบอกว่ามวยเจิงนี่นะศรัทธาญาติโยมมาดูกันการอนุรักษ์รักษาไว้ยังศิลปะวัฒนธรรมการได้การรำศิลปะวัฒนธรรมสมัยก่อนบ่มีฮูลาฮุบอันนี้ครูบาอาจารย์เพื่อนเอามาประกอบกันเพิ่มเข้ามาแหมเป็นความสามารถของลูกหลานของเพื่อนเนาะศรัทธาญาติโยมไผอยากจะสมทบสนับสนุนเป็นทุนให้กับลูกหลานที่เพื่อนมาอนุรักษ์รักษายังการได้รำดาบเนอะเจริญปอนได้เลยเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแม่เลี้ยงเอียงคำทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วเจริญปอนโยมแม่สบายดีเนาะสบายดีเจริญปอนนี่แม่ท่านพระครูอภิวัตนี่อยู่ในโบสถ์เนอะอุโบสถหลังใหม่ท่านตุลุงดอยก็อยู่หน้าอุโบสถอาตมากับตุลุงยองนี่ก็อยู่ที่กองประชาสัมพันธ์นี่ศรัทธาทั้งหลายตุลุงเนอะมีโทรศัพท์อยู่ตุลุงเอาละตอนนี้ท่านมหารับว13ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนไปฟังปิกนึกเดี๋ยวฉันลงจีนด้วยกัน ฉันโต๊ะจีนด้วยกันไปใกล้เลยแม่นึกละอ่อนกำลังฟ้อนดาบ7 เล่มด้วยกันอันนี้เป็นดาบจริงๆเป็นดาบตัดหวายลูกนิมิตกันนึกอันนี้นะเนี่ยศิลปะการต่อสู้ฟ้อนดาบเป็นการสามารถมีความสามารถเฉพาะตนห้ามเรียนแบบนี่เพิ่นฝึกมาดีนะโยมเนอะอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วลูกศิษย์เพิ่นมีหลายรุ่นนะโยมเนอะบอกว่าศิลปะในการฟ้อนดาบฟ้อนเล็บฟ้อนโตหลายอย่างด้วยกันแล้วก็ศิลปะนี่จะศิลปะคือเพิ่นมีเก่งในการสวดมนต์นะทำมาจากกัปปวัตนสูตรสวดมนต์ก็เก่งโดยไม่ต้องดูหนังสือนะขนาดตัวลุงได้ว่าโดยเพิ่นที่จะผิดอยู่นะทำมาจากเป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้าเปิ้นเทศธรรมผูกแรกนะมีคนฟัง5 คนโอ้ยคนเดียว คืออัญญาโกณทัญญะเนี่ยมันมีไล่ลำนะโยมเด้อเพิ่นมีครูมีบามึนอยู่เด้ออันนี้นะศิลปะในการฟ้อนดาบเดี๋ยวพ่อใหญ่กราบดาบอยู่นู่นดาบนี่มันบอกให้จะใดถ้าว่าไปกินข้าวร้านอาหารบะจ่ายเพื่อกับว่าดาบกะแล้วดาบตำรวจก็มี อันนี้เป็นการฟ้อนดาบนะของละอ่อนกำลังอยู่ม.1 ม.2 เท่านั้นเองนะเป็นการฝึกฝนมาดีครับเอาเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่ไปร้องหมานห้องกันนะไปร้องหมานให้ลูกหลานสักหน่อยเหรอประเดี๋ยวนี้ตุจะขอร้องหมานให้ลูกให้หลานเนอะพร้อมให้ลูกให้หลานได้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการไร่การรำการฟ้อนดาบการล้ำดาบหาพอได้ยากและหนาศรัทธาพี่น้องทั้งหลายประเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีใครสนใจที่จะอนุรักษ์รักษาไว้วันก่อนมีคนเฒ่าคนหนึ่งมาหาอาตมาแล้วก็บอกว่าอาจารย์อีแม่เนี่ยบ่ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะก็ขอเอาอันดาบนี่มามอบเพื่ออาตมาก็ได้ดาบอยู่อีป่อเอาสตางค์ไปจอมสลุงให้เขาจิมเอาไปจอมสลุงให้เขาจิมเอา100 บาทเนอะร่วมบุญร่วมกุศลให้ลูกให้หลานเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่จะให้จะหอมเนาะเอาเป็นทุนการศึกษาให้ลูกให้หลานเพื่อนจะได้มีกำลังจิตกำลังใจในการฝึกฝนในการอนุรักษ์รักษาศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของเจ้าเหนือของเจ้าล้านนาของเฮาการฟ้อนดาบฟ้อนเจิงเอาไว้เมินเป็นกำลังใจให้เปิ้นคนละ4-5 บาทคนละ10ละ20ถวายความเคารพอาจารย์ครับก็ได้เนื้อศรัทธาได้ช่วยกันเนาะจะเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานอีแม่มาแหม100แล้วอนุโมทนาบุญเนอะอีแม่อุ้ยแม่มอน
เป็นการช่วยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้เนาะลูกหลานเพิ่นก็จะได้เอาไปฝึกไปฝนเพิ่มเติมต่อไปแหมวันหน้าก็จะเป็นกำลังสำคัญเนาะในการที่จะอนุรักษ์รักษาในการสั่งสอนเนอะโอ้หลายคนเปิ้นใครหันน้องเจ้าขุนนะเปิ้นบะมีแขนบะมีมือจะได้ว่าวาดรูปได้เอาอย่างวาดมาพอเอาคนเดียวเนอะศรัทธาญาติโยมอยากจะได้ถุงผ้าที่มีรูปของน้องเจ้าขุนตัวก็มาพอมาขอเอาได้เลยเนอะศรัทธาญาติโยมถวายความเคารพหลวงพ่อครับน้องเจ้าขุนมาหาทุนเพื่อจะไปแปลงห้องน้ำให้คุณย่าศรัทธาลูกหลานติฟ้อนรำอยู่คณะนี้เอาแล้วคืน2แล้วเนอะดาบ2เล่มติดเหลืออยู่หั่นจะเอาขึ้นได้บ่ได้บ่ฮู้นะลองพอให้กำลังใจกันดูเนอะไผ่ไข่หันเล่มที่3ขึ้นจะได้ศรัทธาญาติโยมมาสมทบบุญร่วมกันเป็นกองทุนการศึกษาให้ลูกหลานติแสดงศิลปะให้เฮาชมพวกเฮาพออยู่ประเดี๋ยวนี้เนอะหมู่นั่นมดแหงแล้วเฮ้ยละปลายเคเลอะแล้วนะอันนี้ก็มาฝึกกำป้ายก่อนนะการที่จะล้ำดาบได้ตอนรับแหลกต้องกำป้ายให้ได้ก่อนก่อนจะเป็นนักร้องเป็นต้องว่าหามก้องหามกล่องให้เป็นก่อนศรัทธาอันนี้มาหามป้ายก่อนเนี่ยขอบคุณปหลวงนานเนอะร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม100 บาทเนาะอนุโมทนาบุญสาวน้อยเหรอไปฟ้อนได้เพิ่นก็คนตัวน้อยสาธุสาธุเด้อลูกหลานดีแล้ววันนี้ฉลองสมโภชเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของตั้งเหนือของเฮาเนอะคนล้านนาคนเหนือของเฮามีศิลปะวัฒนธรรมหลายอย่างหลายประการศรัทธามีแผ่วนั่งนั่งเงี้ยอย่างสาวไหมนั่นวางดาบแล้วก็มาสาวไหมต่อศรัทธาญาติโยมไผ่อยากจะพบกับน้องเจ้าขุนอยากจะถ่ายรูปกับน้องเจ้าขุนเนอะที่เขาหันใน YouTube หันในทีวีเปิดออกในรายการปัญญาปันสุขนะศรัทธาญาติโยมวันนั้นตัวเป็นมาพบกับศรัทธาญาติโยมที่นี่แล้วเปิ้นได้มาแสดงถึงความสามารถพิเศษของเปิ้นว่ามีมือศรัทธามีแต่เท้าก็ใจเท้าเพื่อเป็นประโยชน์ล้างนาล้างตากินข้าวกินปลาช่วยเหลือตัวเองได้เกือบจะ100%มีบางอย่างที่ช่วยยังบ่ได้แต่ก็ต้องฝึกฝนต่อไปตั้งหน้าแหมบัดเดี๋ยวนี้ฝึกในการใส่เสื้อผ้าเองเนอะน้องเจ้าขุนอยู่ที่หลังกองอำนวยการนี่เนอะศรัทธาญาติโยมน้องเจ้าขุนได้กินน้ำหรือยังเนอะพอเอาละลูกหลานที่ไล่รำอยู่ตอนนี้จากโรงเรียนจากเป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของท่านอาจารย์มหาเสาแก้วเนอะอันติดป้ายนั้นอ่านว่าจะใดก็อ่านมาทั้งเพกับละเพราะนะตกเห็มละตกเห็มละหมู่กำป้ายก็รับตัวกำดอกตัวน่ะนะกับเป็นตาดีม่วนนะอัน2 คนนั้นวันนายจะเป็นคนรำต่อไปนะศรัทธาบาเดียวกำลังเพิกอยู่ยังรำบ่ได้เตื้อเนอะกำลังเพิกอยู่เอาละขึ้นไป2 เล่มแล้วอันนี้คือการกาบดาบไปแล้วตะวานี่เอาไปฮื้อแหมเช้าหนึ่งนะตะวานี่ก็ฝากไว้ฮื้อลูกหลานแหมเช้าเล่มเนาะเป็นดาบที่อันแม่ครูที่จังหวัดลำปางเปิ่นยั้งไปเปิ่นก็เลยบอกว่าอาจารย์บัดเดียวแม่ล้ำมาได้แล้วก็เลยเอาดาบนี่มาถวายไว้ที่อาจารย์เพื่อจะได้เอาไปมอบเพื่อคนอื่นๆต่อไปอาตมาก็เลยเอามามอบเพื่อกับท่านอาจารย์มหาเสาแก้วเรียบร้อยแล้วเนอะบัดเดียวเปิ่นเอาหนีบใจน่องหนีบไว้เนอะศรัทธาหนีบไว้2 อันกาบแหม2อยู่ที่มือแหม2เป็นเท่าใดแล้วกีบไว้แหมเป็นเท่าใดแล้ว2 3 6เอา12เอากำแหม4เอากำแหมเท่าใด3กัน6เป็น12 เล่ม12ขึ้นครบหมดดูศรัทธาญาติโยมทั้งหลายห้ามเอาพึกมาตั้งเพศเนอะลูกเนอะแสดงว่าเนี่ยได้แต่ศรัทธาญาติโยม12 เล่มสามารถขึ้นเอาไว้บนร่างกายของเปิ้นได้ครบกูอย่างกูอันเอาละบัดเดี๋ยวนี้จะโชว์ฮูล่าฮุกตัว
กำดาบโดยฟ้อนดาบโดยกาบโดยแล้วก็ฮูล่าฮกอีกหนึ่งรอบเนาะเอาศรัทธาญาติโยมเนอะไผอยากจะสนับสนุนลูกหลานเพื่ออนุรักษาศิลปะวัฒนธรรมกันฟ้อนดาบ12 เล่มอันนี้ไว้เพื่อยั่งยืนต่อไปตั้งหน้าก็ช่วยกันเนอะมาร่วมบุญร่วมกุศลเอาไปใส่ในสลุงตองคำของเปิ้นท่านใดเนอะเจริญปอนอีแม่หอมอะหยังจ้าเอาว่ามากะน้ำกะไฟม่อนจอมพอเอาพระปีเนอร์เดี๋ยวก่อนอ่านก่อนอุโบสถม่อนจอมพอเอาว่ามาว่าเป็นอย่างท่านอาจารย์สมชาติเนาะโอเคเอาได้มาแล้วอนุโมทนาบุญโยมแม่รัตดากันทะวงบ้านโป่งเทวีถวายร่วมบุญกับอุโบสถหลังใหม่นี้100 บาทแม่รัตดากันทะวงโป่งเทวีถวายตานเป็นก้าน้ำกาไฟม่อนจอมพอแหม100 บาทเนอะตุปี้พระปี้อันนี้ก็อีก100 บาทเพื่อจะร่วมเป็นก้าน้ำกาไฟไปที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเนอะเจริญปอนโยมแม่ให้หอมอะหยังจะเอาแม่อนงอุโบสถเนาะกาเตรียมเนาะบ้านเวียงป่าเป้าถาเตรียมก็ว่ากาเตรียมถาเตรียมเนาะบ้านนี้เวียงป่าเป้าเนอะฝากประสานละใครจะมอบรางวัลก็เจิญเนอะเอาท่านอาจารย์บรรยงอีกใครจะมอบรางวัลก็เจิญเลยเนอะเอาสลุงไปเลยใครจะมอบรางวัลเจริญปอนอีแม่เอาสลุงไปเลยเนาะจะมอบรางวัลก็มอบเลยเนอะไปหาอีแม่ตั้งปืนเก้าลำใหญ่เพื่อก่อนเนาะไปตั้งกองโดยการแหมใครจะมอบรางวัลทุนการศึกษาของเราอ่อนเจิญเนอะจ้าพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองจะมาทำบุญสุนทานร่วมกับหลวงปู่สุลุงดอยก็เจิญเนอะตอนนี้ยังตันอยู่เนาะพร้อมลูกหลานพร้อมครอบครัวประเดี๋ยวนี้พออาจารย์นานบุญธรรมก็ได้ท่านอาจารย์โอกาสเวนตานสู่มาควตานวานอินวานพรมเป็นที่เรียบร้อยละก็รอเวลาที่จะถวายพัฒหารเพลขอนำเรียนพระเจ้าประสงค์ทุกรูปนะครับจะถวายพัฒหารเพลตั้งเหนือวิหารศาลาตั้งเหนือวิหารนะครับได้ตั้งโต๊ะจีนไว้ละส่วนพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาก็ดีพี่น้องที่อื่นก็ดีที่เอาอาหารมาตั้งใจจะเอามาเป็นภัตตาหารเพลก็เอาไปเปาะบนได้เนอะเอาไปเปาะไปหอมบนได้เนาะมีสถานที่ที่วางที่จะทำบุญสุนทานอยู่ที่ได้จัดกันไว้ที่ตั้งศาลาเหนือวิหารขอนิมนต์ตุลุงต้องพุทธนะครับจังฟ้อนเนอะลูกหลานที่อันไล่ลำดาบตะกี้เนอะมาฮับรางวัลสินน้ำใจจากคณะกรรมการวัดพระธาตุจอมพอเนอะโดยปนานวินจะเป็นผู้มอบเอาลูกหลานที่ล้ำตะกี้นั่นไปทางใดแล้วท่านอาจารย์มหาเอามาแล้วเนาะเอามาแล้วโอ้พังไปเด้อกะจะได้แหมหลายบาทอยู่แล้วนะเอาถ่ายรูปกำเป็นหลักฐานไว้เนอะโอ้ลูกหลานจะเป็นผู้ที่อนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมที่ดีที่งามเนาะการรำดับหาพอได้ยากเนอะศรัทธาขอบคุณประหลวงนานกับคณะกรรมการวัดพระธาตุจอมพอเนอะปัตตุปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังตุมังคิปเมวะมินชันตุสเพอุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหตุสัมปติสามิปัตนิหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดหนองกูพร้อมกับโดยอันเตวทิกโยมตันเจ้าจุดโตนโหนในงองไปนอกไม้มีแก่วัดแก่บ้านอาจารย์กรรมการน้อยหนานศรัทธาตายกตาญิกาจุผู้นายคนปากันสนงคงควายตกแต่งห้างตำดายังเครื่องวิเศษนาตานทั้งหลายมนผงนิมัทะปันนาถวายเป็นตาเนื่องในงานทำบุญปล่อยหลวงอุโบสถวัดอรัญญวิเวกคีรีม่อนดอยจอมพอบัดนี้พระแก้วเจ้าทั้งสามการได้มีธรรมเมตการรับเอาแล้วธรรมะ
งเจ้าสมณะศรัทธา โหวัดมาเด้อ และ ที่พี่ มู เป่ง ล เด้ ศ อ รัทธาทั้งหลายมีโดยประ ไว้ การ สา จันใด โห ทั้ง วัด นั้นก็ มา ดี แล้ ส ว มิงจันตุจุหุ นิมนต์นะพวกเรานะครับเด้อ สละ บนบุญ พุทธิจุเยี่ยงจุภการจุงจังมีตั้งแต่ดีๆสุขีติคายุโก ครับ อายุวโน อนุโมทนา สุขังพลา โอ้ขอบคุณเนอพี่น้องนะอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ววัดล่องกูเปิ้นมาโชว์ศิลปะวัฒนธรรมฟ้อนดาบฟ้อนเจิงแล้วก็ตานไปเป็นที่เรียบร้อย มาเป็นเก้าเจ้าปอนวันค่ำตอนนี้ถึงเวลาตานแล้วก็ขอบคุณพระนานวินกรรมการวัดเราด้วยนึกมอบของรางวัลสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะแต่มากด้วยน้ำใจนะเอาละรางวัลมาแต่แล้วอีแม่หมายสารมานี่แล้วขอบคุณฝากมาหอมเนาะอันนี้นางทิพวรรณใจตะวงจันทวงนะฮะร่วมตำบลบ้านโละสันสลีเวียงป่าเป้าตานโบสถอีก100 บาทสาธุสาธุนายอุดมนางสุนีนายอุดมสุนีใจยะณบ้านหลายหน้าร่วมตำบลตานโบสถแถม140 บาทเอาเลยครับแล้วก็มีแม่ศรีธรศรีทาบ้านตากก้อแม่สวยอำเภอแม่สวยนะเชียงรายร่วมทำบุญกันน้ำกาไฟแถม50 บาทเด้อสาธุสาธุพุ่มเงินพุ่มทองก็เป็นตาที่ม่วนได้งามแท้ๆเนาะเอาโหวัดมาแบบแล้วทุกพี่เป่งนิมนต์นะครับเด้อหลวงพ่อมาเองวันนี้มาเองเน้นก็เหมือ จำเป็นนะเนาะหลวงพ่อเนาะนิมนต์นะครับเด้อตอนนี้โหวัดโหวา170 แม่ บาท ห้อยเงินเหนือแม่ห้อยเงินอำเภอดอยสะเก็ดเดินทางมาถึงละเอาปอนติตุลุงก็ได้เนาะตังเพตุลุงตังติตุลุงดอยตุลุงพระครูปฏิภาณเพ นี่พี่น้องเมืองฝางมาแล้ว เมืองฝางมาแล้วเนาะขอบคุณเจ้าสาธุสาธุนั่นก็มาแล้วอันนี้โยมละพีพันเครือโยจากเมืองฝางดูอันนี้บุ๊กเดี่ยวมาเลยเนี่ยพร้อมร่วมทำบุญตานโบสถแถม200 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาน้องๆจ้างฟ้อนดาบไปฟังไปไหนไก่ด้วยบึดทำไปด้วยเอาดำรอบนึง เป็นสีสันด้วยเนาะขอบคุณเนอะท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเปิ้นเอามาโชว์นะดีนะเปิ้นมาวันสวดมนต์มาโดยนะถ้าสวดมนต์สำเร็จนะสวดมนต์สวดธรรมจักรกับวัตนสูตรญาติโยมก็ได้เหรียญมาเอานะโยมเนอะเหรียญแม่นางแก้วแล้วก็เหรียญพระเจ้า42 เมืองเนาะขอบคุณนะพี่เนอะมาได้2 คืนพี่พ่อสมบุญแม่จันกาสันพี่น้องแม่พริกวังใต้พี่น้องตำบลวังใต้อำเภอวังเหนือร่วมทำบุญแถม50 บาทเนาะแล้วก็พ่อบุญทันแม่แสงล่าโอ้เสวิกาอันนี้เจ้าภาพใหญ่เหมือนกันเน้อครับยอดชัดตัวเปิ้นได้ลงทานน้ำพริกกะปิหน่อไม้แล้วก็ของหวานถั่วดำต้ม100 บาทตัวและเปิ้นอุทิศบุญกุศลตอนนี้ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทวัดจังกรรมเนอะได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนิมนต์นะครับเนอะแล้วก็เปิ้นอุทิศบุญกุศลเนอะไปหาพ่อหลวงทรงแม่หลวงคำต้องใจพ่อหลวงแก้วแม่หลวงปิ๋วเสวิกาด้วยเนอะอันนี้ก็ครอบครัวของพ่อเลี้ยงบุญทันแม่เลี้ยงแสงล่าเสวิกาแล้วบทเต้าเต็นนั้นก็ยังมีครอบครัวของนางอุไลวันต้องใจนางทูบมีเนาะพันลิตรบ้านแม่พริกวังเหนือลำปางแถม50 บาทเนอะสาธุสาธุอันนี้โรงทานเนอะถวายพัฒหารเพลโต๊ะจีนแน่อันนี้ตังพี่นันวินเปิ้ลแต้มมานี่ถวายพระสงฆ์10 โต๊ะนี่แสดงถวายทานโดยโรงศรีจิราพรอำเภอแม่สวยขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเนาะขอบคุณเนอะโฮงตันเนี่ยตุลุงว่าไปฟังปิกเตอร์ไป
ไปฟังปิกเนอร์ครูบาอาจารย์นะโฮงตาลนี่ขนาดเจ้าเดียวใน10 โต๊ะแล้วดูโต๊ะไหนหกอ่ะโต๊ะไหนหกตนก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของภาพเจ้าภาพโรงทานภัตตาหารเพลเป็นโต๊ะจีนถวายพระสงฆ์10 โต๊ะโดยโรงศรีจิราพรนะอำเภอแม่สวยร่วมทำบุญมาเนาะขอบคุณเด้อเชิญกันได้ให้ญาติโยมทั้งหลายเดินไปผ่านมาก็ขอเชิญเนอะสถานญาติโยมทั้งเมืองฝางนี่ฝนตกดีได้ทั้งนี้นี่ศักดิ์สิทธิ์แต่กัตตวาเนี่ยปวดมุตีนดอยนี่ตกหมดที่นี่มันตกเขาอุ้ยศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าตกได้เป็นการลำบากเนอะตุงกาจ้อกายอบแยบหมดตุลุงแก้วเทคกำเดินนี่เป่งลึงกระถาตุลุงแก้วเน็ตนักแก่อันนั้นพี่น้องต่างใดมาแล้วนะโรงทานนึกโรงทานเปิ้นเขียนมากำชับนะว่าขอความกรุณาจะไปฟังเปิดเตื้อนะโรงทานนั้นก็เปิ้นว่าขอให้เปิดปุ้น 11:30 ปุ้นนะรอพระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเพลแล้วก็ห้ามเปิดก่อนเวลาเนี่ยทำสำหรับน้ำดื่มแล้วก็ไอศกรีมนี่ก็เปิดได้ แต่ว่าอาหารนี่ไปฟังเปิดเตื้อเป็นข้าวน้ำโภชนะอาหารก็เย็นไว้ก่อนโฮงตาลตึงหมดตึงสิ้นนี้มี175 วัดบดนี้น้ำป่ายมาย่ำมั่มครบแล้วเนอะภาคตอนบ่าย100 ยังมีแน่นนะเอามาแต่แล้วโหดตาลโหวัดมีเพิ่มเติมเนอะร่วมทำบุญอนุโมทนาอุโบสถหลังใหม่นางศรีวันเป่งป้อก็มาจากพี่น้องบ้านสันสลีมาร่วมสร้างคุณงามความดีตานโรงอุโบสถหลังใหม่จำนวน100 บาทเนอะสาธุฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ลองไปชมบารมีเนอะไปพอบารมีโบสถนี้บ่เหมือนไผ่นะเปิ้นเอาโขบไม้เนี่ยไม้นี่ก็แข็งแรงนะไม่ใช่ว่าไม้อันธรรมดาเนอะไม้ซัก เปิ้นตัดเป็นโคผ่าเกิงเอามาแปลงฝาทางในนั้นก็กว้างขวางตีตัวโดยบารมีของหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธาตุม่อนจอมพอแล้วก็สลาโดยลิขิตขีดมาได้แปลงของงามเด้อโยมเด้อนะเป็นที่งามหูงามตาแล้วเปิ้นก็บอกว่าถ้าหากว่าไผจะมาลองจามนึกลองจามมาบวชเป็นผู้เจ้าตนแรกของอุโบสถหลังใหม่ก็มาติดต่อได้ มาติดต่อได้เนอะโบสถนี้บอกใช่ว่าใหม่เลยนะคือว่าเปิ้นบูรณะเนาะเปิ้นวางเปิ้นนั้นฝั่งบาหินสีมาเป็นโบสถโบราณแล้วก็เปิ้นก็เลยมันสำรุดสุดโทรมลงไปก็เลยไปเลยแปลงออกแบบที่ประมวลไผ่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นฝาไม้เป็นโคบเป็นขาบแล้วเปิ้นตาหักตาหางตาน้ำมันตาสีตาน้ำมันอย่างดีงามเนอะสถานเนาะลองมาสอดส่องดูแลตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้ร่วมทำบุญกันไปนะร่วมทำบุญอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญน้องเจ้าขวัญเนาะเจ้าขุนโอ้พ่อเจ้าของเพลงเอ๊ะฮะใช่ก่ะทดสอบอันนี้ก็ดีน้องเจ้าขุนจะร้องเพลงแม่ให้ฟังมีคนขอมาเอาสักหน่อยบ่เปลี่ยนบรรยากาศให้ตุลุงหน่อยเอา1 เพลงเอาแม่กำให้เปิ้นจิ้มเนอะตอนนี้ก็ใกล้พิธีแล้วเนอะเอาน้องเจ้าขุนจะร้องเพลงเก็บตะวันกะจะเอาคาราโอเกะด้วยกะมีคาราโอเกะกะแม่ต้อยมีก็เก็บตะวันความพยายามของมนุษย์คนเฮาเนาะ
บ่มีมือศรัทธาญาติโยมมีแต่เท้าก็ใจให้เป็นประโยชน์กูอย่างกูประการอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่บ่ยอมแพ้ต่อชีวิตวันนี้ได้มาร่วมบุญได้มาโชว์ความสามารถพิเศษให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้หันได้เขียนรูปได้วาดรูปแล้วก็ได้เซ็นชื่อบนกระเป๋าให้กับพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่เปิ้นได้มาร่วมบุญในวันนี้เนาะเปิ้นจะแปลงห้องน้ำให้ย่าเปิ้นศรัทธาตอนนี้ก็ช่วงที่ระหว่างนี้จะให้น้องเจ้าขุนได้ได้จ่าได้พบกับศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นหอมมาเนอะเอาขอบคุณก่อนลูกน้องเจ้าขุนขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นหอมสตางค์ลูกมาตะกี้ขอบคุณค่ะบอกแนะนำตัวเหียน้องเจ้าขุนอยู่ที่ไหนมาจะใดน้องเจ้าขุนอยู่ที่ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับผมครับผมเสาะเนี่ยก่ออันที่ชมรมคนพิการนี่อยู่ตั้งใดฮะอยู่ซอย2ครับซอย2มันก็มีจัดนักนะซอย2วังเหนือเนี่ยหลังอำเภอกะอยู่หลังอำเภอวังเหนือกะครับผมไปถามเพิ่นที่อำเภอก็ได้น้องเจ้าขุนคนเก่งอยู่ที่ไหนเพิ่นก็ฮู้จักเนื้อศรัทธาญาติโยมวันนี้น้องเจ้าขุนมาหาทุนไปเนี่ยอย่างก็ครับไปเนี่ยอย่างก็ไปแปลงห้องน้ำมือไผ่ก็แปลงห้องน้ำมือยาน้องเจ้าขุนครับดีใจตัวน้องเจ้าขุนวันนี้ได้ถ้าจะถึง200อยู่นะ ถ้าจะได้ถึง200อยู่วันนี้เนาะจริงๆแล้วโยมแม่โดแล้วก็คุณประนุชแล้วก็หมู่ญาติธรรมต่างๆเปิ้นก็ช่วยกันพ่องแล้วศรัทธาอันนี้ลูกหลานเปิ้นอยากจะมาแสดงฝีมือเนาะโยมแม่เปิ้นก็คุณแม่เปิ้นพร้อมแล้วยังโฆษณากำลังขายยาอยู่กะเอาละตอนนี้เราก็ใกล้จะเข้าพิธีแล้วเนอะเจ้าไม้เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้าเก็บเอามาเก็บไว้ในใจเก็บอารมณ์ที่แดงแสงยิ่งใหญ่รวมกันไว้ให้เป็นเดียวเก็บเอาการชีวิตแสนสั้นแค่นั้นก็คงไม่ตายธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมนพายุฝนอยู่บนฟ้าคงไม่นานตะวันสาดแสงครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วพี่น้องจากทางเมืองฝั่งเห็นแล้วก้าพี่น้องจากทางเมืองฝั่งเชียงใหม่ก่อน
ตาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมนพายุฝนอยู่บนฟากฟ้าคงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้าส่องให้ฟ้างดงามตะวันยืนเคียงคู่ฟ้าจะรู้ว่าที่หวังทำไมเมื่อมีให้เดินเดินไว้ดังสุนตะวัน มั่นคงไว้ดังเช่นตะวันปรบมือให้น้องเจ้าขุนเนอะอารมณ์ดีแล้ววาดต่อ โอ้จะร้องเพลงไหมตอนนี้เด้อศรัทธาญาติโยมบ่เป็นอย่างบ่ร้องเตื้อบ่ร้องเตื้อแต่งห้างตำดายังบัตถุบุภาลาจาดงดอกก็ตอกดอกไม้ลำเตียนคีรณะปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายทั้งมวลผงนี้มาทะปนาถวายเป็นทานเนื่องในงานทำบุญปล่อยหลวงอุโบสถวัดม่อนจอมพ่อบัดนี้พระแก้วเจ้าทั้งสามประการได้มีธรรมเมตตาไหวนาปฏิกหะรับเอาแล้วกรรมกรรมภาธนาของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีโดยประการชั้นใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุหือปันอุดมสมบุตรที่จุเยื่องจุภการบุญกินบุญตานทั้งหลายมวลฝูงนี้ขอจุงเป็นปรโมปกตุเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยก้ำจูเฮือต้านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมันขวัญยืนอยู่ก้ำจูดูยังวรพุทธศาสนาเสี่ยงจิละการยืนยาวนานจุงจังมีแต่ดิลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลังสาธุเต็มใจปอนตั้งงานดอยสะเก็ดเนอะศรัทธา ปอนตะกี้ปอนดอยสะเก็ดปอนเชียงใหม่ตอนนี้คณะญาติธรรมเนาะจากต่างเชียงใหม่นำโดยแม่ครูธัญญาได้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาได้ถวายทานกับหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเนอะร่วมเฉลิมฉลองอุโบสถหลังใหม่หลังงามหลังนี้กับคณะศรัทธาพระธาตุจอมพอทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนศรัทธาพี่น้องเราแก่ทั้งหลายที่ได้เดินทางมาถึงแล้วเนอะดูแลตัวเองไผ่ตีมาเจ้าบ่ได้กินข้าวกินปลากำเตื้อโฮงตานเพิ่นมีอยู่หลายจุดเนอะตั้งด้านหน้าติดเต็นท์สีน้ำเงินห้องน้ำห้องตาเข้ามาก็อยู่ด้านหน้าก็มีด้านข้างด้านหลังตามอาการต่างๆก็อาจจะบัดสะดวกฉะนั้นมาถึงก็เข้าห้องน้ำห้องท่าต่างหน้าให้เรียบร้อยอยากจะพบปะก็หลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินก็เจริญปอนเนอะกับนิมนต์เจริญปอนครูบาอาจารย์ตั้งหลายมหาติตั้งในนี่ก็ได้นะหลวงปู่อยู่ติด้านหน้านี่เนอะมูลศรัทธาป่อบุญมาแม่แสงลาวรรณศรีร่วมบุญฉลองสมโภชอุโบสถวัดพระธาตุจอมพอมาแห่ม1-2เด้อศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาถึงก็มีอยู่เนาะพี่น้องต่างเมืองฝั่งบ่ถึงกำเนิดล่ะตุลุงพี่น้องต่างเมืองฝั่งโยมแม่จงดีแต่ว่าโยมแม่ละพีพันธ์เครือโยได้มาถึงก่อนเปิ่นละอันนี้มาสายเดียวเนาะขับรถมาเองทุกครั้งมีงานที่พระธาตุ42เมืองก็มาคนเดียวอันนี้ก็มาคนเดียวเป็นคนที่ใจเย็นนะ ท่าไผ่บะจังใจเย็นมาก่อนเปิ้นเนอะเอาสะทายอีปอยอีแม่ครูธัญญาเนอะปลาเปิ้นแอวก่อนเนอะปลาเปิ้นแอวเปิ้นแวะตรงนั้นตรงนี้เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยก่อนก็ได้เนาะวันนี้น้องเจ้าขุนมาถึงก่อนแล้วเนอะกันเดียวแม่ครูธัญญาจะแวะมาหาน้องเจ้าขุนเนาะแม่ครูธัญญาเปิ้นฝากอันสีฝากกระดาษไว้ให้นี่อีแม่เปเลอะซองเลี้ยงเพนที่ศาลาเนอะด้านซ้ายมือนี่ไปเข้าไปเลย
ศรัทธาญาติโยมนะโอ้เพิ่นเอาน้ำมาหลายแพ็คหลายกล่องเนอะช่วยกันคนลงชิมพี่น้องหมู่เฮากระเดียวเพิ่นจะได้ถอยรถถอยราไปจอดไว้ตามที่จอดรถเนาะขอบคุณเนอะทีมงานญาติธรรมจากวัดพระสิงห์เชียงใหม่เนาะแม่ครูธัญญาพร้อมกับคณะญาติธรรมที่ปฏิบัติธรรมที่วัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่เพิ่นได้ป้ากันมาร่วมบุญกับหลวงปู่ที่เฉลิมฉลองสมโภชอุโบสถหลังที่บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ก็คืออุโบสถเก่านั่นนะศรัทธาญาติโยมว่าจะได้อีป้อพิธีโฮงการนี่เปิดได้แล้วเนอะศรัทธาอีป้ออีแม่เนอะโฮงการเปิดเวลาโอ้เปิ่นบอกนี่ 11:30 น.เนอะว่ะเวลานี้ห้ามเปิดยกเว้นน้ำดื่มเปิดได้อีบอกเปิ้นประกาศมาอย่างอีแหมว่าเนอะลงทานเปิด 11:30 เปิ้นกว่ามันจะวุ่นวายนะเนาะเอาตู้เจ้าเพลแล้วก่อนว่าป้อเอาตามนี้เนาะเปิ้นเขียนประกาศมาอย่างอีลงทานเปิด 11:30 น.เนอะว่ะเวลานี้ห้ามเปิดยกเว้นน้ำดื่มเปิดได้เนาะน้ำดื่มเปิดได้หลวงปู่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์มาแล้วพี่น้องทั้งแม่แจมกันโอ้เหมือนกันทั้งแม่แจมสาธุอีแม่บุญรักษาโอ้จังไหมเนาะลูกศิษย์ครูบาสิงห์คำโอ้สาธุอนุโมทนาครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากละปูนจากดอยหล่อจอมตองจากเมืองฝางมาแล้วยังครับถ้ามาแล้วก็จะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องอันอื่นนะครับตอนนี้รอครูบาอาจารย์ดังกล่าวนะครับเพราะกลัวว่าอยู่ระหว่างการเดินทางจะฉันภัตตาหารเพลก่อนก็กลัวจวดกันรอมาโอ้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางเดินทางมาถึงละขอน้อมถวายคารวะนะครับสาธุหลวงปู่ครับปะตุลุงวัดน้ำบ่อสาวาเดินทางมาถึงแล้วเนอะอาจารย์บรรยงก็อยู่ในโบสถ์ตุลุงยองก็อยู่ตั้งกองประชาสัมพันธ์อาตมาภาพอยู่ตั้งเต้นเจ้าปอนเพ่มาแล้วหลวงพ่อในโบสถ์ก่อนนะครับชมโบสถ์ก่อนติดตามมาโดยคณะศรัทธาน้ำบ่อสาวาโยมแม่จงดีเชื้อกันทาโยมพ่อหมออินทร์เชื้อกันทาเนอะเจริญปอนอีแม่ขึ้นตั้งบนเลยเนอะไปเลยรอพี่น้องทางพุทธสาธุเจริญปอนแม่ครูธัญญาลูกคุณมาแล้วแม่ครูมาแล้วลูกคุณโอ้เจ้าเจอเนอร์ขึ้นบนเลยเนาะเจริญปอนแม่ขึ้นบนโบสถ์พุ่นเลยไปตานตุลุงดอยอยู่บนพุ่นสายบุญอำเภอฝางเดินทางมาถึงละแล้วแม่ครูธัญญาไม่ไหนหายแซบเนี่ยแม่ครูธัญญามีคนว่าหายแซบเห็นมั้ยรถมาจอดเป็นเกิ้งชั่วโมงแม่ครูหายแซบเนี่ยเจอเนอร์พี่น้องศรัทธาทั้งหลายส่วนโฮงตาลก็ขออนุเคราะห์สักกำก่อนเนาะเขาจะรอพระเจ้าประสงค์กลัวเพิ่นอยู่ระหว่างการเดินทางถ้าตุเจ้าหมู่อยู่นี่ฉันก่อนหมู่มาลูนก็จะจวดทำเมาะพอจัดโต๊ะภัตตาหารเพลอยู่จำนวนหนึ่งก็พระเจ้าประสงค์เขาก็ขออนุเคราะห์เมตตารอสักกำก่อนนะครับรอสักบึดสักกำอย่างน้อยบ่เกิน 11 โมงเช้านะครับตอนนี้ 11 โมงกับแถม6 นาทีนะครับเอานาฬิกาของผมว่าเนอะที่อื่นอาจจะเป็น8เป็น9บัดถึงเด้อก็มีรถก็ขยับขยายถอยไปตั้งนอกเนาะไปจอดลานจอดรถถ้าถอยไปมันมีตี้เตื้อก็วนลงไปก่อนขออปพลชลบอสเด้อมันย่อมาจากอย่างของมูนี่ลุงยองยมแม่จงดีซ่อหาไผยมแม่จงดีซ่อหาไผเจ้าหมูอยู่ในโบสถ์แม่ซ่อหาพ่อหมอก็รถตู้รถตู้ยมแม่คนขับรถตู้แม่ดีเอาซองปัดใจหน้ารถมาส่งกันเนอะบัดนี้จะได้ตาลแห้งนะซองมีหน้ารถตุ่นเอาซองคนขับรถตู้แม่จงดี
เอาซองมาส่งให้กำเนิดหลังจากจอดรถแล้วก็ได้จะได้ตาลแห้งกันนะซองอยู่หน้ารถคนเอาซองมาส่งให้กำเนาะตุลุงยองไปตังใดอยู่เนาะอยู่นี่อยู่นี่มาละอันอย่างน่ะกาแฟกะมาใจมาต้องตักเอาทั้งพุ่นนะปั่นปอนอย่างเดียวทั้งพุ่นปั่นปอนอย่างเดียวเอาปอนดังพุ่นเอาฟังปอนพ่องเนอะคนขับรถตู้โยมแม่จงดีเนอะเอาซองติดหน้ารถมาให้อีแม่กับจำเป็นไปเอาคนเดียวเหรอกะละแม่เฮ้ยเปิ่นชอบที่จอดอยู่เนาะมาที่หลังก็จอดรถก็หาอย่างหน่อยเนอะบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วเนอะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แม่บุญยงสิงแก้วร่วมบุญแม่วันจันเนาะก็ร่วมบุญพร้อมกับครอบครัวของเพื่อนกับพระอุโบสถม่อนจอมพอของเฮาแม่อุ้ยทำมาปันตันบุตรบ้านหนองยาวก็ร่วมบุญมาต่อเนื่องบ่ได้ปุดเนอแม่คำพินคำน้อยแม่คำสมตาบ้านหนองยาวอุทิศบุญไปเฮือกับป่อน้อยอ้ายแม่เขียวนางจัดสวยคำน้อยงานร่วมบุญฉลองอุโบสถวัดม่อนจอมพอ2,000 บาทพระปีเอาใส่อนุโมทนาบุญกับทุกสายบุญเนอที่เพิ่นได้เดินทางเมื่อถ้าเดินทางมาถึงแล้วได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในคราวครั้งนี้เป็นบุญใหญ่บุญหลวงของพระธาตุจอมพ่อของเฮาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้ศรัทธาญาติบุญทั้งหลายเนาะได้มีความสุขได้มีความเจริญพญาติอาปาติให้ได้กล้ากาดแก้วออกจากตนจากตัวจากครอบครัวของท่านทั้งหลายนับแต่นี้ไปหน้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จเน้อถวายความเคารพกับท่านครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาประสิทธิ์เน้อท่านอาจารย์ถวายความเคารพครับวันนั้นไปเมืองฝางบ่ปะกันใช่ครับ เขาว่าอาจารย์ก็มานะผมว่าบ่ได้ปะเพิ่นบ่ได้กราบเพิ่นสักกรรมศรัทธาญาติโยมเนอะครูบาอาจารย์ที่จัดรายการทางสถานีวิทยุหลายคลื่นหลายความถี่เนาะก็มีความหู้จักมักคุ้นกับหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินก็มีงานที่นี่ก็เลยได้มาร่วมโดยช่วยกันมาช่วยเหลือครูบาอาจารย์มีงานมีการที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็เช่นเดียวกันครูบาอาจารย์ทั้งเพก็ไปแอวไปแวะไปร่วมบุญร่วมกุศลโดยเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นสหธรรมิกเป็นเพื่อนร่วมเป็นสหธรรมด้วยกันมีงานที่ไหนก็มักจะต้องไปช่วยเหลือเจือจุนอุดหนุนกันอยู่เสมอศรัทธาญาติโยมเนอะญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟังเรื่องราวของน้องเจ้าขุนเนาะหลายคนก็มาถามว่าน้องเจ้าขุนตอนนี้อยู่ที่ไหนเนอะอยู่ตั้งหลังกล่องอำนวยการอยู่ปื้นเก้าลำไยอยู่ในเต็นท์นี่เนอะศรัทธาน้องเจ้าขุนก็มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมแฟนคลับของเปิ้นโดยแล้วก็วันนี้ได้เอาของชำร่วยมามอบให้กับศรัทธาเฒ่าแก่เป็นของขวัญปีใหม่เป็นถุงย่ามน้อยๆเนาะเป็นถุงสีขาวมีปิ้นรูปของน้องเจ้าขุนติดโดยบอกว่าจะมดแล้วยังเนอะปิ้นรูปน้องเจ้าขุนอาจจะมดแต่ว่าถุงย่ามเล็กๆที่ยังบ่ได้ปิ้นกำเตือก็มีปิ้นบ่ตันเนาะศรัทธาญาติโยมก็มาเอวหาน้องเจ้าขุนจะได้มอบของชำร่วยไปให้ศรัทธาญาติโยมวันนี้เปิ้นมาหาทุนเพื่อจะได้ร่วมแปลงห้องน้ำให้คุณย่าของเปิ้นเป็นเด็กกตัญญูศรัทธาเปิ้นบ่ยอมท้อแท้ในชีวิตเนาะตะกี้ก็ร้องเพลงเก็บตะวันไปเก็บตะวันที่เกยส่องฟ้านะเก็บเอามาเก็บไว้ในใจว่าอันเนาะพี่น้องญาติโยมที่มาจากอำเภอฝางและญาติโยมทั้งหลายรับอนุโมทนาพรโดยพระเดชพระคุณท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางณบัดนี้ตายากาตานังอนุโมตามิสุกิตาโหตุกุศลบุญญาไลสี
ปัทมาสมณะมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาอันหมายมีพระเดชพระคุณธรรมพระครูสุจิตานุรักษ์ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาอำเภอฝางได้พากับคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาได้ปากันน้อมนำมายังจตุปัจจัยกีฬานาปัจจัยมาทาปนาถวายเป็นทานร่วมเป็นเจ้าภาพถวายแก่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนื่องในโอกาสทำบุญฉลองอุโบสถที่วัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าในทีฆากาลบัดนี้กุศลบุญญารายสีอันนี้มีมากกว้างเหลือแหล่ท่านทั้งหลายจุงได้เผื่อแผ่ผลบุญวันนี้ไปห่อไปถึงเทวบุตรเทวดาที่รักษากายสันตระของตนไปก่อนหน้าและตามหลังเพื่อแผ่ไปถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรสัตว์ภาวสัตว์บรรพบุรุษผู้มีอุปการะคุณจุผู้จุคนจุตนจุองค์ก็ขออัญเชิญท่านทั้งหลายได้มาส่งหู้เล็งหันเป็นสักขีพยานในการกระทำบุญของท่านทั้งหลายในที่กากาลบัดนี้จุผู้จุคนจุตนจุองค์วาสนีลิลีตามดังในยะคาถาบาลีเทศนาวาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับไปฉันภัตตาหารเพลศาลาเหนือวิหารนะครับศาลาเหนือวิหารนิมนต์นะครับพระสงฆ์องค์เนนวัดเปิ้นวัดเฮาอยู่ตำจอกตำแจงตำลืบตำจันนิมนต์นะครับมาฉันภัตตาหารเพลคุณราชันคุณพิญญภาทนันชัยร่วมบุญอุโบสถแห่ม200 บาทเนอะอนุโมทนาบุญเนอะพระปีเนอะเอามาตั้งเพ่พ่องก็ได้เนอะองตาลตึกอันละก็จะเอาเต็มมูลนี้ละตุลงสวะนี่บ่ได้เนอะโอ้ครูบาอาจารย์เดินต่างมาเห็นแล้วนิมนต์ครับนิมนต์นะครับในช่วงที่พระเจ้าพระสงฆ์ฉันเพลเนี่ยครับขอชมรมน้อยนานทหารเก่าขี้เล่าหลวงมีก็ขี้เล่าหลวงตุเจ้าหลวงน้อยนานทหารเก่าตุเจ้าหลวงช่วยกันช่วยกันจากรรมป้อนานบุญธรรมป้อนานอาจารย์วัดไปปุ้นเนาะป้อนานมาแล้วพี่นานชวินพรหมกรอยู่ไหนเจอเนอร์พี่นานบุญนาคจอมธรรมช่วยกันช่วยกันจ๋าเพราะแต่เจ้าปนานเวนคนเดียวเวนในวิหารไผ่มาได้ยินสักคนเวนอย่างไปพ่องกระเดียวมามาจากคำว่าไผ่เป็นเจ้าภาพอย่างพ่องตะกี้เขาได้ยินแววว่าบางคนก็ได้ป่องบางคนก็ได้บัตรบางคนก็ได้ต้นโพเงินโพทองในวิหารบางคนก็ได้หน้าแหนบบางคนก็ได้ไฟฟ้านิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์ทุกตนทุกองค์นะครับนิมนต์มาตั้งเหนือวิหารนะครับเชิญปนานเนอบุญธรรมเชิญเลยเนอเขาเพิ่งมาขาดตอนมันออกสถานีวิทยุ8จังหวัดภาคเหนือนะครับไวสาพระเถรานุเถระผู้รูปทุกตนทุกองค์ครับทั้งที่หู้และบ่หู้เนาะครับหู้จักพ่องบ่หู้จักพ่องก็ขอกราบสุมาอภัยกับท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับที่ได้มาโปรดเมตตากับคณะศรัทธาหน้าที่วัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมวันนี้ครับบางตนบางองค์ก็มาตั้งแต่ตะวันซืนนะครับบางตนบางองค์ก็กำลังมาเนาะครับโดยเฉพาะท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครับบัลไลตึงบัลเลิกอีกว่าเปิ่นปอขยมเปิ่นปอมาตัวหาละครับก็เพราะฉะนั้นครับก็ขอไว้สายังท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับที่ได้มาเป็นประธานให้กับคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในวันนี้ครับวันนี้ดังที่พ่อแม่พี่น้องตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมกินร่วมทานกันก็คือทานอุโบสถวัดดอยจอมพ่อ
ในวันนี้นะครับได้อุโบสถนี้ได้สร้างมาหลายปีครับกว่าจะสำเร็จลุล่วงไปโดยดีก็ด้วยความอุตสาหะวิริยะของท่านพระคุณเจ้าพร้อมกับคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายฝ่ายตั้งเหนือตั้งใต้ครับตั้งเหนือตั้งใต้ตั้งวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือเนาะได้มาพร้อมใจกันนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสร้างยังอุโบสถเข้ามาณที่วัดดอยจอมพรณที่นี้ครับเพราะว่ากว่าจะสำเร็จลงได้ก็อาศัยน้ำพักน้ำแรงจากสายทานศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องหลายที่หลายต่างครับตั้งกฐินพ่องตั้งผ้าป่าพ่องตั้งพ่อแม่พี่น้องเพราะให้หอมกันมาครับเปรียบเสมือนดังน้ำแม่น้ำอย่างกับแม่น้ำลาวเนาะครับเนาะแม่น้ำลาวนี่จะเป็นแม่น้ำใหญ่ชันใดก็ต้องอาศัยแม่น้ำสาขาครับมาเปาะมาหอมกันจึงเป็นแม่น้ำลาวใหญ่ขึ้นมาก็เพราะฉะนั้นชันใดก็เหมือนกับพ่อแม่พี่น้องต่างที่ต่างถิ่นต่างที่ต่างหนได้มาช่วยกันนะครับสร้างยังสาวรวัตถุอันเป็นของในพระพุทธศาสนาสำเร็จลุล่วงไปโดยดีครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านได้มาร่วมกินร่วมทานกันนะครับตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านร่วมกินร่วมทานกันนั่นก็ขอเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ปกห่มท่านเจ้ากุหัวตัวคนไผ่ที่ยากไร้ตกทุกข์อับจนขอบุญดานดลเพื่อได้งานการสร้างสุข3ประการอายุมั่นเที่ยงเต้าเป็นไม้เป็นห้างก็ขอเฮือปันได้กู้สร้างกู้สมเป็นเปียวเป็นโตนก็ขอเฮือได้ปะกู้เฝ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ขอเฮือได้สมเจ้าหากมีลูกเต้าก็ขอเฮือสอนอยู่ถ้อยฟังกรรมมีลูกหญิงใจก็ขอเฮือเป็นตั้งนายทหารตั้งนางพยาบาลอาจารย์ในห้างสุข3ประการเจยบานเที่ยงเต้าขอฮือเจ้าพี่ในน้องมีแต่คนสรรเสริญกึดเงินได้เงินกึดของได้เข้ากึดทองได้ทองมั่งมุนตุ้นเต้าบ่มีหอยด่างเศร้าบ่มีเปี้ยวมีแมงฮือร่ำรวยทรัพย์ตังเกี้ยวและแสงตลอดใบแดงม่วงเหลืองเน้อเจ้าโจกพอในกระเป๋าก็ขอฮือเป็นใบปันร้อน108ปันเคาะอย่าได้มาต้องมาต่ำ100 กรรมปันกรรมอย่าได้มาพ่อคอนตั้งวิบากกรรมอย่าได้มาต่ำมาข้อง100 อันปันเคาะก็ขอเฮือสดใสงามดีตั้งแต่นี้ไปหน้าก็ขอเฮือปันได้เป็นเศรษฐีแม่น้ำเย็นดีป่าจึงจ้างไหลค้อนครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเคาะทางเหนือก็อย่าได้มาปกเคาะวันตกก็อย่าได้มาปอกเคาะวันออกก็อย่าได้มาใกล้เคาะทางใต้ก็ได้มาอย่าได้มาจดเหยื่อเคาะทางเหนือก็ขอเฮือไปที่อื่นเหียจากตนตัวของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยความปรารถนาดีของวัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมในที่คากาละวันนี้โอ้ยพ่อจะมาบริจาคก็โอ้สาธุอนุโมทนาพ่ออินสนขายหวยบ้านหม้อนะพร้อมกับครอบครัวมาถวายทานด้วยปัจจัย100 บาทก็ขอสาธุอนุโมทนาในกุศลและเจตนาของอีพ่ออินสนเนอก็ขายก็ขอให้ขายได้ขายก็ขอให้ได้ขายดังเทน้ำเทท่าคนใดไปเอามาก็ขอให้ได้เงินรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5อีเนาะรางวัลที่1เป็นของผมไม่ใช่ก้า วันนี้นะครับไหว้สาท่านพระคุณเจ้ากำลังเดินทางมาถึงเนาะตั้งเข้าใจว่าคงจะเป็นตั้งเชียงไฮ้ครับท่านพระคุณเจ้ากราบนิมนต์ฉันเข้าก่อนครับหน้าที่ศาลาด้านที่เหนือของวิหารของพระธาตุนะครับเดี๋ยวนี้ท่านพระคุณเจ้าสามเณรตลอดถึงทุกรูปทุกตนทุกองค์ได้ไปฉันพระทหารเพลหน้าที่ด้านที่เหนือของพระธาตุนะครับวันนี้อิ่มเอมใจที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้มาร่วมกินร่วมทานได้สร้างบุญต่อ
ได้ก่อบุญใหม่ด้วยกันครับบางผู้บางท่านก็มาออกโฮงตาลเนาะบางผู้บางท่านก็มาห่วมกินห่วมตาลกินห่วมตันหามกินหวานตันต้มด้วยกันครับเหมือนเดียวกันสมัยตะก่อนคนใดทำบุญสุนตาลบ่ได้มีคนติกินต้วยตาลต้วยกอดมาชาตินี้บ่ได้มีบริวารเนี่ยเนาะครับมาวันนี้เฮาปากันมาห่วมกินห่วมตาลจักได้บริวารกันเนาะในส่วนของการกินการตาลในวันนี้ข้อพอพูดนานกันเองโอ้เอาเปรียบกันก้านี่จะกินข้าวกินน้ำกันก่อนนี่เข้าใจแดกเห็นเนอะสุมาเด้อครับก่อวันนี้พ่อแม่พี่น้องบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะมากินมาตาลด้วยกันครับเฮามีโฮงตาลฮือบริการกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโลโกปถัมภิกาเมตตาสุภาวิตังครับพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าความเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเพราะฉะนั้นหมู่เฮามีความเอื้ออาทรต่อกันครับฮักกันแปลงกันไว้จะได้อยู่ด้วยความผาสุกมาแล้วได้กินมาแล้วได้อยู่มาแล้วได้บุญครับวันนี้เป็นการเกื้อหนุนกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านน้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องได้หลั่งไหลกันมาหน้าที่วัดดอยจอมพอถึงแม้ว่าผู้คนบางคนจะตระหนกตกใจกันเรื่องของโควิดนะครับแต่ผมว่าโควิดนั้นมันจะอยู่กับเฮาไปแถมเมินจะเนี่ยจะใดที่เฮาจะอยู่กับมันได้นะครับทางนี้และทางนั้นก็อยู่ที่การป้องกันไว้ดีกว่าแก้ถ้ามันแย่แล้วมันจะแก้บัดทันก็เพราะฉะนั้นหมู่เฮาทั้งหลายป้องกันไว้เนาะป้องกันไว้ครับอโลคยาปรมาลาภาความบ่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐครับพูนใดที่บ่มีโลกบ่เป็นอันหยังเป็นลาภอันประเสริฐขนาดนักจะมีเงินมีทองป่านในกระจ่างถ้ามีโลกมาเบียดเบียนเฮาก็บ่มีความสุขเสถียรในชีวิตเปิ้นถึงบอกล้อครับว่าเป็นผู้ยากจนแบกกระสอบอยู่หน้าหงสียังดีกว่าเศรษฐีที่นอนผังงับอยู่ที่ในหงยาครับบ่มีความหมายเนาะอยู่ในหงยาจะมีแสนล้านหมื่นล้านจะได้กระตึ้งมีความหมายแล้วครับก็อยู่ด้วยบุญญาบารมีเนาะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พี่น้องบ้านหนองยาวเขามากันหลายเนาะมาทุกทิศทุกทางทุกที่ทุกหนทุกแห่งครับวันนี้น่าบุญถึงกันครับครับก็หมายมีนาบนชัยทิพย์ร่วมถวายบุญกับการสร้างอุโบสถพี่น้องบ้านหนองยาวเวียงป่าเป้าครับเต่าใดนั่นอยู่ในซองเนอะครับก็ขอพาธนาเอาครับด้วยสัจจะบารมีพระพุทธองค์สมัยเป็นพระโพธิสัตว์ทำบุญสุนทานเชื่อใดก่อตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้เป็นผู้ที่สำเร็จยังมรรคญาณหรือเป็นผู้สำเร็จในเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบัจจาตใดก็ชาติหนึ่งอีหรอครับพระพุทธเจ้าเปิดตั้งสัจจะอธิษฐานไว้จนมาได้เป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในตอนที่เป็นพระพุทธเจ้าในบรรปลายของชีวิตเนาะครับเพราะฉะนั้นโมเฮาตั้งหลายครับเกิดกันมากี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันเฮาก็ย่ำหู้ว่าเฮาเกิดมาเมื่อใดนะครับมาปะกันในครั้งนี้ก็บ่ใช่ความบังเอิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านบ่ได้เป็นความบังเอิญที่เฮามาปะกันวันนี้เฮามาปะกันก็ด้วยบุญจัดสรรเนาะครับบุญจัดสรรคือการทานอุโบสถเนี่ยเป็นต้นเงื่อนแห่งหมู่เฮาทั้งหลายที่ได้มาปะกันคนเท่าเพิ่นว่าหรอครับสลิดสลักถ้าบุญบ่นักจึงบ่ได้หันกันอย่าครับอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะที่เฮาได้มาปะกันในครั้งนี้ครับบ่แต่บ่ว่าตึมได้มานะครับ
เมื่อมีโอกาสถึงได้มาปะกันถ้าบ่มีโอกาสแล้วก็อย่างว่าอย่างที่ว่าตะกี้ครับนอนอาปากผงับอยู่ที่โรงยานั่นบ่มีโอกาสแล้วครับก็เพราะฉะนั้นเฮามีโอกาสควรจะขวนขวายด้วยกันเนาะอยู่ที่จิตใจของไผของมันเนาะเปิ่นถึงว่าฉะนั้นพระพุทธองค์บอกว่าเจตนาหังพิฆเวกัมมังวตามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนานั้นเป็นตัวกรรมนะครับเจตนานั้นเป็นตัวกรรมนะครับกรรมก็คือการกระทำวิบากก็คือการเสวยผลเฮาทำสิ่งใดก็ย่อมได้รับในสิ่งนั้นครับทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วมันก็ย่อมได้ชั่วเหมือนเดียวกับน้ำกับน้ำมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมันอยู่ในขวดเดียวกันแต่บ่สามารถที่จะปนกันได้คือระหว่างน้ำกับน้ำมันเหมือนเดียวกันบุญกับบาปเนาะมันถึงปนกันบ่ได้ครับก็วันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทำบุญสุนทานโดยกันมาก็ขอให้ปรารถนาเอาความสุขความสบายจงประสบแต่ความสุขความสบายโชคดีมีใจเหมือนกันกูคู่กูคนครับแม้นจังหิก็ขอให้ได้ปันมาแม้นจังหาก็ขอให้ปันได้ก็ขอให้สมมโนมัยไฟอ้างเหมือนกันกูคู่กูคนครับเอาปอนันเฮามีบางอย่างที่จะอู้จะจ่าเชิญครับครับก็ไหวสาพระสงฆ์องค์เจ้ากุศลกุองค์พระสงฆ์องค์เรนตลอดถึงสวัสดีมายังศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาทุกท่านได้นำตนนำตัวขึ้นมาถึงบนดอยม่อนจอมพอแห่งนี้นะครับบุญใหญ่บุญหลวงวันนี้เราได้ร่วมกินร่วมทานด้วยกันนะครับในการถวายอุโบสถนะครับซึ่งเป็นถาวรวัตถุสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างที่ตั้งพระคุณเจ้าได้อธิบายไปแล้วว่าอุโบสถนั้นเป็นสถานที่ผลิตเนาะศาสนทายาทครับบวชตุเปกพระครับโดยเฉพาะเป็นสังฆกรรมเนาะครับประกอบสังฆกรรมหน้าที่ในอุโบสถเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ใดมีส่วนร่วมในการสร้างก็ดีในการให้หอมก็ดีครับนะครับถาวรวัตถุตรงนี้วัดหนึ่งกว่าจะสร้างได้วัดหม่อนเฮานี่ก็สร้างมาหลายปีดีดักครับก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของหมู่เฮาครับที่ได้มีโอกาสได้บูรณะเนาะครับบ่ได้สร้างใหม่บูรณะใหม่บูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่ลุลงไปเนาะอันนี้ถือว่าเป็นสังขารครับเป็นวาสนาครับที่ได้ห่วมเนาะครับจากนี้ไปแหมก็บ่มีแหมละพุ่นแหม10เป็นพุ่นแหมอุโบสถนี่70 ปีพุ่นแหม100 ปีเฮามาปะกันนี่เอากะแหม100 ปีเนาะครับแหม100 ปีพวกว่าจะได้ตานอย่างอีแหมสำหรับวัดนี้เนาะกว่ามันจะพังไปแหมก็สร้างศาลาสร้างด้วยความรู้ความสามารถเนาะคือมั่นคงครับนะถือว่าอนุโมทนาครับดีอกดีใจครับทุกท่านได้มาหู้มาหันได้มาห่วมกินห่วมทานคนละเล็กละน้อยเป็นผู้มีส่วนร่วมครับครับก็วัดจะดีมีหลักฐานก็เพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดพลัดกันช่วยก็ยิ่งอวยชัยครับถ้าคัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับก็เพราะฉะนั้นบ้านกับวัดเปิ่นบอกว่าเหมือนงามกำกล้วยกำงามต่างสาขาคณะศรัทธาก็เปิ่งตั้งอาวาสตั้งสมณจารย์ก็เปิ่งศรัทธาจักกำกันไปมาจูจ้วยจึงจะสำเร็จโดยประโยชน์หลายถูกต้องหมายพระพุทธเจ้าว่าไว้หรอกครับอันนี้โมทนาทานกับเรื่องของโฮงตานเนี่ยครับเจ้าของโฮงตานได้มาขออนุญาตหลวงพ่อตุลุงดอย
เปิดโฮงตานที่วัดม่อนในวันนี้ก็มีแม่มาลีนะครับมีจินดาตุกติ๊กและลูกๆพร้อมโดยครอบครัวนะครับนางรัตดาแสงแก้วตานไปหาพ่ออุ้ยปวงแสงแก้วแม่อุ้ยปวงครับแม่อุ้ยปวงครับพร้อมกันนั้นก็มีนายศักดิ์ชัยนางดัชนีเทวฤทธิ์เทวสิทธิ์ครับพร้อมครอบครัวนางรัตนาตันวิราชพร้อมโดยครอบครัวนายอันนบนางสุภาพรตันวิราชพร้อมโดยครอบครัวพร้อมทั้งคณะสถาทุกคนที่ร่วมทำบุญในกับถวายโครงการไว้ปลายหน้าครับโอ้ครับเกิดมาในภาวะชาติใดก็ขอให้ได้พบแต่คุมเงินคุมคำมีเงินไหลกองทองไหลมาเนาะครับทัดนั่นตานน้ำก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีตานเข้าน้ำอาหารก็ได้เพิ่มพูนมั่นมีนะครับยิ่งมียิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับล้วนแล้วแต่สำหรับรองรับศรัทธาสาธุชนคนหุ่มกินหุ่มตานทั้งนั้นครับขึ้นมาถึงบนดอยที่นี่วันนี้ครับครับทักจากตะกี้เนาะครับก็หมายมีโฮงตานของนายมนเทียนนางเจียราพรสุริยชัยยานายวีรพลวุฒิอินอุทิศตานไปให้เสวยไปหน้าอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนกุศลไปหาพ่ออุดมวุฒิอินแม่บัวเร็วชัยกันทะนายอินสมชัยกันทะนายวสันต์สุริยชัยยาครับและก็ยังมีโฮงตานแม่สีอวนยาวิราชพร้อมโดยครอบครัวโฮงตานของท่านก็เป็นข้าวอาหารและก็ของหวานครับโฮงตานของโรงสีจิราพรอำเภอแม่สวยครับได้ถวายโฮงตานโต๊ะจีนถวายพระสงฆ์10 โต๊ะด้วยกันครับก็ขอขอบคุณอนุโมทนากับกุศลเจตนาของพ่อนานเลิศแม่บัวผันชัยวุฒิครับครับถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์มีโฮงตานของแม่บัวไลนายเฉลิมนะครับกันทาแม่แดงบรรณาการพร้อมโดยครอบครัวอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาพระนิกรการจรปอดจำนงมาลัยน้อยครับสาธุอนุโมทนาครับครับโฮงตานของพ่อบุญทันแม่แสงล่าเสวิกาบ้านแม่พริกวังเหนืออันนี้เปิ้นบอกว่าเอาทิศส่วนบุญส่วนกุศลเอาไว้ไปหน้าและครอบครัวของนายสิงคานนางช้อยใจบุญบ้านตุ่ง5วังเหนืออันนี้ก็ตานไว้ไปหน้าครับกับมีโฮงทานเข้ากั้นจิ้นนะครับจำนวน100 ห่อเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปหน้านะครับก็มีนายเจริญนางเพนหาเงินนายบุญธรรมนางจันเปงนางเพนศรีครับตกไปนางเพนศรีเนาะสุวรรณดีนางอัมไพนางสุริยะปัญญาสุริยะชัยยาครับนางอุไรวันสุวรรณดีนะครับพร้อมโดยครอบครัวน้ำหวาน100 ขวดครับสาธุอนุโมทนาครับครับขอสาธุอนุโมทนากับนางล่าสุริยะอายนางพิมพากาใจแก้วนางเพ็ญประภาวงศรีวิชัยตานถวายอบจิ้นวะครับโอ้ได้จะเหมาะจิ้นอบครับปอกล็อกกับหัวเขาก็กินได้ครับก็มีโฮงการของแม่หลวงอัมพาใจใจบันดงหลายหน้านะครับมีคณะของท่านก็มีปิติคูเจริญ200 บาทน้องนีมณีกุลข่ายคำนะครับผิดพลาดประการใดขอสุมาอภัยด้วย200 บาทปีนาขินสูงเสาปีนาจินนาขินครับลุงเสาโอ้ครับสระอุดังบนมันลงมาทั้งลูก200 บาทนะครับแล้วก็ปีพรเพนสมโนตวงศรีวันอ่านง่ายน้อยนะครับอ่านยากนะครับ200 บาทนายจรูนพุทธสารครับ200 บาทนางล่าสายยะ100 บาทคุณวิจิตรศรีคุ้ม100 บาทคุณบัวลอยใจใจ100 บาทคุณกลวัดนะครับสีจันทร์100 บาทแม่หลวงอัมพาใจใจ200 บาทคุณสีพลอยกิติศรี200 บาท
คุณสัตพรกามี200 บาทกรัม โอ้ท่านพระครูประเสริฐ จืดแท้เนาะวัดล่องขี้เหล็กได้เดินทางมาถึงครับขอกราบนิมนต์ได้ฉันเพลศาลาด้านที่เหนือวิหารเนอร์ท่านพระครูครับโอ้ครับตาลหงตาลต่อไปครับอันนี้เปิ่นตาลไอติมเนาะครับก็หมายมีนายเจริญเหม่งทะเล็กโอ้โป้ยนานเจริญเหม่งทะเล็กนายสุกแก้วนางเพ็ญศรีกันทะลึกนางสาวประภาการกันทะลึกนางจันฉายอิสรานุวงศานายอานนท์มโนเมืองนางสาวพงศรีกันทะลึกนายธนเดชกันทะลึกนางสาวกมลชนกหน่อคำเตียมนางสาวนันลพัฒน์วงอินพร้อมครอบครัวพร้อมนางสาวนัทธิดาสุวรรณเมฆานนท์นางสาวปรีดาพรแย้มฟักโอ้อันนี้ได้นำโฮงตาลมาห่วมกินห่วมตาลด้วยกันครับครับโฮงตาลของพี่น้องไทยลือหมู่10บ้านสีเวียงทองโฮงตาลอาหารน้ำและผลไม้นะครับก็มีนายหงคำนางปองยอดคำนายน้อยนางเอ้ยยอดคำนางแปงนางแสงล่ายอดคำนายทองคำนางปรีดายอดคำนางแสงคำนางปินตุงคบุรีนางเก่งบุญศรีนางน้อยพรมปันนางอามแสงแก้วนางคำวงศานางแดงคำวาวนางเงินคำแก้วนายสุกวรรณานางหนุ่มบุญเหลือนางล่าคำเอ้ยนางคำน้อยคำปันนางเพนคำจันนางแสงดวงเกียงนางเดือนอินบุญนางอ่อนดวงใจนะครับขอบคุณอนุโมทนากับพี่น้องไทยลือหมู่10บ้านสีเวียงทองครับครับโฮงตาลหัวเวียงครับที่ตามมาโดยนางชูศรีสิทธิบาลแม่น้อยทลอมคำแม่คำสุภามูลนางชวีวันโพสลีนางชมนพัฒเจริญสุขนายสุเวศนางพรศิริกันทวงศ์นายสุพันธ์นางจันหนอนาคป้ออินแม่จันทิพย์อาจีนะครับครับแล้วก็มีโฮงทานของท่านอาจารย์ท่านพระครูท่านมหาเสาแก้วท่านพระครูท่านพระครูปริยัติรัตนโชติครับวันรองกูรองเจ้าคณะตำบลปางงิ้วบันปงครับครับก็มีพี่น้องศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพโฮงทานแหมว่าแม่วิไลพรมณีวันนะครับวันรองกูน้องนางสาววราพรมณีวันรองกูบ้านปสมยานะรองกูป่อประมวลแม่ประมวลกันกองหนองบ้านหนองยาวแม่เขียวสุวรรณศรีรองกูแม่โจมผาคำบ้านสันทรายแม่อุไรกันกองนะครับบ้านหนองยาวแม่สีมามีชัยบ้านหนองยาวแม่ปทุมกองแสนบ้านหนองยาวและก็แม่สุพรรณนิ่มนวลบ้านหนองยาวครับสาธุอนุโมทนาครับครับที่ตามมาโดยโฮงตาลนายสมนายสามดีลักแก้วนางเอ้ยลักแก้วพร้อมครอบครัวนายบุญลักแก้วนางคำลักแก้วพร้อมครอบครัวนายอุ่นมั่งมีนางคำรอดมั่งมีพร้อมครอบครัวนางคำเอ้ยกันแสงพร้อมครอบครัวนายหนุ่มบุญเหลือพร้อมครอบครัวป้าเก๋งบุญศรีพร้อมครอบครัวป้าตาลพร้อมครอบครัวป้าคำปุงกันทะวงคำน้อยสี่วงพร้อมครอบครัวนางล่าอินบุญน้ำฝนจำปาทองอัมพรไตรรัตน์อีกครับป้านุชหลักแก้วพร้อมครอบครัวคำดีหลักแก้วพร้อมครอบครัวนางหนอคำปันนางแปงสีบุญนางสาวแก้วหลักแก้วนางกองคำกันขันทิคำนางสีบุญอารีวันใจคำพร้อมเข้าฟืนน้ำผลไม้ครับตั้งมดตั้งหมู่นี่เป็นของพี่น้องไตใหญ่ไตลึกครับศรัทธาสาธุชนที่กำลังมาถึงโฮงตาลเปิดแล้วเนอะกินข้าวน้ำข้าวตอนกันก่อนนะครับกินข้าวน้ำข้าวตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณบ่ายโมงก็จะเริ่มพิธีทางศาสนาในภาคบ่ายพระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีจะได้อบรมสมโภชเนาะพระอุโบสถหลังใหม่แล้วก็จะได้ถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนาครับครับทัดจากตะกี้ครับโฮงตาลก็หมายมีนายจำลองนางแสงพลอยพรมแดง
พร้อมโดยลูกหลานและนายแก้วนางจิ้งเอกบุญปัญญาพร้อมด้วยลูกหลานนางเกษรพรมขัดแก้วพร้อมด้วยลูกหลานถวายเป็นตานไว้ไปหน้าครับก็ขอพระกุศลผลบุญเติมแทงให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอเทวบุตรเทวดาลุกขเทวดาอากาศเทวดาปัพพตาเทวดาได้จดเอาลายได้หมายเอาชื่อของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใส่ไว้ในสุวรรณปัตตาหลาบเงินหลาบคำสนำจำชื่อไว้ไปต่อหน้าตันตายามเมื่อมรณาฉายะอีวะเปรียบเหมือนดังร่มและเงาอันไปเตรียมเนื้อเตรียมตนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหิบุญก็ขอให้ได้บุญนะหิเงินก็ขอให้ได้เงินทำสิ่งที่ดีก็ขอสิ่งดีนั่นจงตอบสนองกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่ได้ให้ได้หอมจงเจริญด้วยอายุวันนะพระสุขขังใจยะละพังโดยเจ้าตีไว้สดชื่นสมหวังนึกอย่างจงได้สมดังมโนในไผ่มักคุณพระไตรศรีคนดีไตรรัตน์เป็นชัดล่มกลางบางบนพ้นจากไขยะพิบัติคัดสนพ้นจากกลางบนใดๆใหญ่น้อยครับสุมานะครับรถทะเบียน7214ชมก็ขอโคดค้ายย้ายกันให้กำเนาะครับอาสาเปิ่งอาศัยครับช่วยกันเนาะคนละนิดคนละน้อยครับรถเปิ่นจะออกรถเปิ่นอยู่ทางไหนเนาะเต็มว่าที่กินที่นอนกินครับจักอยู่ได้นานไปกับขีดจอมแน่นในหัวใจจักอยู่ต่อไปหัวใจบินบ้างนี่หรอครับเปิ่นว่าครับน้อมเจิญเด้อสถานสาธุชนมาถึงเมื่อลาเมื่อลูนหงดานยังมีปันเลอะนะครับใครอยากกินยังนะครับเจ้าของโฮนตานยินดีนะครับไปพอไปคอยเอาเถอะมีสปะสปันกูอันกูเจี๊ยบะถั่วใส่เสื้อมะน้อยข้องป่าน้ำพริกแมงดากับบะเขียแจ้ต้มดูโอ้โหมีหลายอย่างมีแผวบอกกล้วยมันน้อยต้มกับน้ำพริกเหรอกับสาธุอนุโมทนาครับแม่ครับครับก็ขอสาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาที่พ่อแม่พี่น้องได้ห่วมกินห่วมตานต่อตะกี้เนาะครับก็หมายมีพ่อตึงแม่กันธนีใส่ยะ120 บาทนัชพรบุญปัน126 บาทป่อหลวงนิพัฒน์โลจนะคีรีสันติสันสลี500 บาทนางพิญญาโตพานุรักษ์พร้อมครอบครัว200 บาทป่ออินสนขายหวยบ้านมอนะครับพร้อมครอบครัว100 บาทนางสาวกิ่งทองปันอิยะนี่สอบตบ้านหมู่ที่12หนองยาวครับ100 บาทนางอุบลไตรติปหนองยาวครับ40 บาทครอบครัวหลานทุกคนลูกหลานของอภัยโรธอุทิศส่วนกุศลไปหาป้นนานบุญแม่ปาอภัยโรธและนายธานินธนชัยขันครับมาร่วมตานครับนางกิ่งแก้วแสงสีบ้านลังกา100 บาทนางจันสมพรมอินทาแถม100 บาทครับครับแล้วก็ยังมีแม่มะลิวันพิเคราะห์งานจากอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญนะครับเป็นเจ้าภาพว่าอุโบสถเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปหาปอบบุญช่วยนะครับพิเคราะห์งานแห่ม100 บาทนะครับขอทุกอนุโมทนาครับครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกองทัพเดินด้วยท้องเนาะถ้าหาว่าต้องบ่อิ่มปากบ่เต็มมันก็ไปไหนบ่ได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องโฮมตาลเปิดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้กินได้ตานกันนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปยิบเอาของกินของว่าที่โฮงตาลท่านนะครับของบะมักบะจ้างครับจำของกินบะลำบะจ้างกำป้อนเนี่ยครับแล้วแต่ไผ่มันเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในอาหารการกินครับอยากกินอันใดมักอันใดก็เลือกเอาแต่คำเนาะโอ้สาธุอนุโมทนาเจ้าของโฮงตาลบอกว่ามีงานที่ไหนเปิ่นจรไปนะครับขออนุญาตปงปานเจ้าอาวาสนะครับในการเปิดโฮงทานโฮงทานที่บัจเจว่าไปตั้งได้ง่ายๆนะครับสตาสาธุชนนะครับมีงานเอามาแล้วตะกี้มีคนถามหาว่าเหรียญมีอยู่ก็มาละนื้อนะครับใครที่สนใจนะครับที่จะปูชาเหรียญนะครับมีมาแล้วครับเนาะทั้ง2 ชนิดเดี๋ยวลูกเรียนจะได้
บริการปนานก็จะได้ขยับขยายไปเป็นขยม ครับ ครับต่อก อ สั ง ง ทัพ ขาร กองทัพเดินด้วยท้องเดี๋ยวนี้ท่านพระคุณเจ้าเพิ่งกระเต็มมาแล้วเนาะชาติไฟชาติแบตมาเรียบร้อยครับ ก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าได้สนทนาปราศัยกับพอออกไม่ออกคณะสถาต่อไปครับกับนิมนต์ครับ ถ้าบัดซึกนี่ก็เป็นตู้เจ้าหลวงไปแล้วของคนนี่นะ ปั่นป้อนเป็นตาดิมอนเอาตุลุงแดงมาตุลุงแดงอันนี้ต้องเป็นเวรของตุลุงแดงเอามาแล้วมานิมนต์ตุลุงมาเพ่ไปปล่อยให้ปวนานเพิ่นไปเอาเข้าน้ำโภชนาอาหารเข้าในต้องคืออิ่มหนำสำราญก่อนเอาตุลุงมีอย่างซัดเลยขอแตบไตไหวสาครูบาอาจารย์ภิกษุสงฆ์องค์เนนจุดตนจุองค์แถมรอบหนึ่งวันนี้ดูมันจะ4 รอบแล้วนะ 4 รอบละตั้งแต่6 โมงถึง7 โมงรอบหนึ่งละแล้วก็ช่วงต่อมาแถมนำเรียนครูบาอาจารย์นะครับเมื่อตอนนี้ฉันเพลและสักบุษกรรมจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์นักจัดรายการไปจุ่มนุมกันที่ปืนอาคารไปไปจ๋าไปสนทนาปราศัยกันว่าการออกรายการวิทยุที่ผ่านมานั้นมีอันใดที่จะต้องแก้ไขพ้องเช่นเลยเวลากาเข้ารายการแล้วสถานีวิทยุเป็นคุกคักบ่ได้ยินทีกาจะได้การนั้นก็จะได้ได้จากันแล้วก็จะเอาแนวทางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปในแนวทางใดก็จะได้จากันเมื่อตอนวันนี้นะครับฉันพระทหารเพลแล้วก็จะได้นิมนต์ไปจุ่มนุมกันที่พื้นอาคารแล้วจะได้นั่งนั่งจากันหลังจากพระเจ้าพระสงฆ์พระนักจัดรายการจากันเรียบร้อยก็จะนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้รับอาราธนาเป็นสังฆะไปโปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิสิ่งก่อสร้างหลายท่านอาจจะหันว่าสิ่งก่อสร้างวัดดอยจอมพอนี่มีมันอย่างพ่องหลายอันที่ตุลุงดอยแปลงแล้วบัดได้สมโพธิกำเตื้อมีอุโบสถเป็นต้นเป็นประธานแล้วก็แปลงอันอื่นอันไก่ทำหลายอันปันเชื้อกว่าจะได้ปล่อยหลวงนี่ใช้เวลาเมินพอสมควรแล้วก็จะได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์ขึ้นอุโบสถแล้วก็ไหว้พระสมาทานเบญจศีลอาราธนาพระปริตพระเจ้าประสงค์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สมโพธิสิ่งก่อสร้างตึงหมู่ตึงมวลหลังจากสมโพธิแล้วก็จะจัดปัจจัยไตรยวัตถุทานถวายพระเจ้าประสงค์ตามลำดับสืบไปในช่วงนี้พระเจ้าประสงค์ฉันเพลเรียบร้อยละโรงทานก็เปิดเรียบร้อยละก็ดังนั้นไผ่จะมาปูจาพระปูจาเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วซึ่งเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินนั่นบะหมี่ละไผ่จะซื้อเหรียญละ2 ปันปูจาเสียนละ3 ปันก็ถึงมีฮื้อละเดี๋ยวนี้เพราะว่าทำมาจำนวนจำกัดเหรียญเงินต้นทุนก็สูงเงินรายได้ถึงหมดนี้ก็นำไปสมทบกองทุนพระธาตุสีสองเมืองและส่วนกองทุนพระเจ้าสีสองเมืองก็มีแห่งบัญชีหนึ่งซึ่งคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าก็ได้ถือบัญชีตึง2ไว้กองทุนพระธาตุสีสองเมืองนั้นก็ได้มาจากการจำหน่ายเหรียญปูจาเหรียญจะเอาไปสร้างรูปเหมือนของหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณวัดบุพารามอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็สร้างรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมวัดป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้า2 องค์นี้จะรอด้วยทองเหลืองรอเสร็จสัดเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาตั้งเพื่ออบรมสมโพธิตั้งเชียงใหม่ก็จะตั้งที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงตั้งเวียงป่าเป้าก็จะตั้งที่วัดป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วพระเจ้าประสงค์ทั้ง2 อำเภอต่างตนต่างคนก็ต่างสมโพธิ
รูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ถึง2 รูปเมื่อได้เวลาคือวันที่14 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาก็จะได้ตั้งขบวนแห่จากวัดป่างิ้วไปบนดอยนางแก้วตั้งขบวนแห่จากวัดพระธาตุดอยสะเก็ดไปบนดอยนางแก้วเหมือนกันโดยขบวนรถยนต์แห่ไปไว้ที่หน้าศาลเจ้าแม่นางแก้วก่อนไปถึงหั่นแล้วจะจัดขบวนเดินเท้าก็จะมีปาดก้องกองวงแห่เฉลิมฉลองกันแห่เป็นขบวนเดินจากศาลเจ้าแม่นางแก้วขึ้นไปบนม่อนผีปันน้ำหรือม่อนพระเจ้าสีสองเมืองหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณก็จะขึ้นตังผากซ้ายหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมก็จะแห่ขึ้นตังขวาของขั้นใดเพราะขั้นใดผากเชียงใหม่ตังใต้นั้นได้ใส่ฮาวครึ่งกลางไว้ละจะนิมนต์รูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้ง2 องค์ขึ้นตังซ้ายและตังขวาก็จะจัดพิธีขบวนแห่กันถ้าเวลามันยังมีเฮาก็จะแห่ขึ้นไปแล้วจะได้ไหว้พระนิมนต์ปั่นปอนว่านิมนต์ปั่นปอนบะเป้าเอาไปโต๊ะพุ่นเนาะปั่นปอนบะเป้าอนุโมทนาเนอะเท่าแก่ข้าวบะเป้าหัวสีจ้องใจมันมีขูดใส่ข้าวต้ม เมื่อเดี๋ยวนี้บะเป้าน้ำหอมเดี๋ยวถ้าเอาปอนแล้วก็เจอเนอะเอาไปถวายทุเจ้าพระเนนตามห่มไม้เงาตอกในอาคารต่างๆเมื่อตั้งขบวนแห่แล้วก็จะได้อาราธนานิมนต์รูปเหมือนของพระเดชพระคุณทั้ง2 องค์ไปจำวาสาที่ม่อนพระเจ้าสีสองเมืองตลอดกาลนานแล้วก็จะจัดมีพิธีส่งน้ำจัดมีพิธีส่งน้ำพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองกู่วันเข้าวาสาของทุกปีดังนั้นก็เชิญชวนพี่น้องเฮาท่านทั้งหลายเนอะวันที่14 กรกฎาคมจะแห่รูปเหมือนของตุลุงวัดป่างิ้วตุลุงวัดบุพารามขึ้นม่อนพระเจ้าสีสองเมืองเพื่อเอาไปจำวาสาที่บนท่านและส่วนการอื่นก็ฟังคณะสงฆ์แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดจะได้แจ้งผ่านตังพระนักจัดรายการเป็นช่วงไปวันนี้ก็จะได้ได้จากันแล้วก็วันฮือวันที่10วันนี้วันที่8วันฮือวันที่10นั้นคณะสงฆ์คณะทำงานก็เชิญชวนพี่น้องทั้งหลายเนอะไปช่วยกันเพี้ยวพัดปัดกวาดจัดหมวดหมู่ไม้เล็กแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอันใดอันหนึ่งที่สร้างไว้บนม่อนพระเจ้าสีสองเมืองเขาจะจัดให้เป็นหมวดหมู่เพราะว่าก่อนงานปอยหลวงเนี่ยมันบ่ฮู้จะไปไว้ไหนต่างคนก็ต่างบอกว่าเอากองไว้ตรงนั้นโน่นนี่ก่อนประเด็นนี้ไปพอแล้วมันเป็นเกะกะไปเหียมันบ่เรียบร้อยตั้งหลังศาลาแล้วก็คิดใจกันว่าจะเพี้ยวพัดปัดกวาดวันฮือเนี่ยเชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายไปช่วยการช่วยงานกันยกนี้บ่ต้องห่อข้าวตอนไปโดยเพราะว่าได้ขออนุเคราะห์เจ้าภาพท่านหนึ่งเป็นคนบริหารจัดการเรื่องก๋วยเตี๋ยวจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปตั้งที่ม่อนพระเจ้าสีสองเมืองเนี่ยการแล้วก็ช่วยกันกินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วกินน้ำอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปช่วยกันเพี้ยวแหมรอบหนึ่งก็เข้าใจว่าจะเอาเพี้ยวเศษปูนที่ตุบคันใดตั้งเหนือออกเพี้ยวเศษปูนแล้วก็จะบริหารจัดการตั้งหลังศาลาแตะไม้ที่เปิ้นเอาเกิ้งถังน้ำไว้ประเดี๋ยวนี้พอแล้วมันบางงามต่อนนั้นมันโล่งก็เลยเอาแตะมาเกิ้งไว้ก่อนก็จะเตะจะอย่างออกเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็จะบริหารจัดการขยะก็จะเอาลงมาขว้างตั้งลุ่มเอามาขว้างตั้งลุ่มให้เรียบร้อยแล้ววันที่24 เมษายนก็จะได้ไปจัด งานสะเก้าดำหัวพระนักจัดรายการที่บนม่อนพระเจ้าสีสองเมืองแห่งคำรบหนึ่งและหลังจากนั้นก็จะบริหารจัดการแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละยามไปเรื่อยๆเมื่อมีการก่อสร้างห้างแปลงการมีการ
อันใดหนึ่งกาที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าสี่สองเมืองก็จะไปดำเนินการจัดการกันที่บนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองเป็นลำดับไปก็แจ้งเฮือท่านทั้งหลายได้รับทราบก่อนแล้วไปร่วมทำบุญสุนทานเด้อกันเด้อตอนนี้พระเจ้าประสงค์ฉันเพลเรียบร้อยละไผ่ต้องปานการปะตุลุงดอยตุลุงยองตุลุงยงตุลุงเสาแก้วก็เจอเนอร์ตุลุงแดงโดย ตุลุงมหาสมชาติโดยอยู่คนที่คนต่างแต่เจ้ามีก็คนเสาะหาปกติละอาตมานี่บ่อยู่เป็นที่เป็นต่างเตียวหันน้อยนี่น้อยต้องไปพอแต่ละที่ละต่างว่าอันใดเรียบร้อยอันใดไม่เรียบร้อยอยู่ฝ่ายสถานที่ฝ่ายเตรียมการส่วนตุลุงมหาสมชาติตุลุงยองมีหน้าที่เวลาว่างๆก็อาตมาภาพมัดแจมเป็นบางเตื้อเพื่อบ่ฮือสถานีวิทยุมันเงียบเหงาขณะที่เฮาท่านทั้งหลายฟังอยู่บนม่อนจอมพ่อนี่นะคนแถม8 จังหวัดภาคเหนือฟังเฮาท่านทั้งหลายโมดหู้ความเคลื่อนไหวว่าบนดอยจอมพอมีอย่างพ้องเปิ้นจะเนี้ยอย่างในเวลาใดตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พักแห่งสบุษกรรมจะได้นิมนต์พระนักจัดรายการนะครับจุตนจุองตึงเชียงใหม่ตึงเมืองฝางตึงเชียงไฮ้ไปจุ่มนุมกันที่ปื้นอาคารตั้งหลังกองอำนวยการนี่นะครับจะได้ไปไปจ่าเกี่ยวกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาตั้งสถานีวิทยุว่าจะเนี้ยจะได้กันต่อไปแถมจะดำเนินการจะได้แถมอันนี้จะได้ได้จ่ากันดังนั้นแถมสักบุษกรรมก็รออาจารย์บรรยงส่งสัญญาณก็จะได้อาราธนาพระเจ้าประสงค์ไปจุ่มนุมกันหลังจากพระเจ้าประสงค์พระนักจัดรายการจุ่มนุมประชุมกันเป็นที่บัวละมวลแล้วก็จะได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์ที่ได้อาราธนานิมนต์เอาไว้แล้วขึ้นอุโบสถถึงหมดขึ้นอุโบสถแล้วต่างผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนายกท่านนายอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาอบจ.ก็จะได้ปากันมาที่วัดพระธาตุดอยจอมพอนี่เมื่อทุกอย่างพร้อมก็จะเป็นพิธีจุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 พระการหลังจากนั้นพ่อจานก็จะได้นำกล่าวคำถวายอุโบสถทำกล่าวคำถวายแล้วพระเจ้าประสงค์ได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชเรียบร้อยแล้วก็จะได้ถวายปัจจัยไตรยวัตถุทานอิมังยังกินจิกันฮือบัวละมวลซึ่งตอนนี้หลวงพ่อพระมหาสุบรรณคัมภีระธรรมโมเจ้าคณะอำเภอแม่สวยเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงก็กำลังตาลหัววัดที่ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติฝ่ายรับรองหัววัดก็ขอไปช่วยบริหารจัดการถ้าว่ายังกินข้าวกินน้ำอยู่ก็กินข้าวกินน้ำไปก่อนครูบาสังฆะที่สูงอายุนิมนต์นะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยในห้องรับรองไว้ก่อนก็ได้ในห้องรับรองไว้ก่อนก็ได้เนอะนั่งเก้าอี้นั่งโซฟาตามสบายก่อนนะครับถ้าไปในโบสถ์แล้วมันมีการนั่งพื้นมันจะบ่สะดวกต่อการจัดการนิมนต์ตั้งอาคารหลังนี้อาคารเพชรที่เป็นสีทองไว้บ้านนี้เปิดห้องว่ากุฏิทอง แต่เขาอยู่ที่อื่นมาก็หันมันก็สีทองด้วยกันหมดก็เลยบอกว่ากุฏิหลังนี้เข้าห้องน้ำห้องส้วมตามกำลังของครูบาอาจารย์ที่จะอยู่เมตตาวัดดอยจอมพ่อได้ตอนนี้โฮงทานถ้าว่าโฮงทานใดเรียบร้อยแล้วก็ขออนุเคราะห์เก็บขยะตัวเนาะเก็บขยะตัวเนอเอาใส่ถุงดำแล้วก็เอาลงไปตั้งลุ่มโดยกำเอาลงไปตั้งลุ่มเนาะดังนั้นก็พอก้อยกันเนอคนขับรถวัดป่าม่วงรถอยู่ทางในเพเนอรถตู้หลวงปู่รถตู้อยู่ทางในเพคนขับรถวัดป่าม่วงเอารถออกมาได้แล้วเนาะรถอยู่ทางในเพเนอตู้ลุงยองอยู่ไหนเอ่ยไปประชุมเหมือนกันนิมนต์ตู้ลุงยองครับผมจะกับเจ้าศรัทธานี่สักกำหนึ่งเดินทางมาเป็นญาติพี่น้องกันอยู่คนที่คนต่างเมินปะกันสลวดนิมนต์นะครับ
ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเที่ยงปลาย1 นาทีพอดีก็ต้องขอกราบไหว้ศาลในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางพร้อมด้วยคณะศรัทธาฝางเด้อป้อมหมอเขาก็ดีคุณแม่จงดีเชื้อกันทาแม่คำก็มาเนาะไม่สุงค่าแม่คำพี่น้องเมืองฝางก็มาจัดหลายแล้วบัดต่อแต่นั้นตังพี่น้องตังสายเจ็ดลินเนาะไปใต้กันนำของแม่ครูยากศนแม่จันเพ็ญคำโพธาเขาแล้วก็คุณโยมพัฒนันวิจิตรไพศาลหลายๆท่านพร้อมทั้งคณะเพิ่นมากันจัดหลายเนอะโอ้คุณแม่จงดีให้ของดีคุณแม่สีดามันเนี่ยว่าปะกันนี่ลูกขอบคุณเนอะสำหรับพี่น้องศรัทธาต่างบ้านต่างจองน้องเจ้าขุนมุนนายก็ย่ำไปตะนึน้องเจ้าขุนมุนนายยังมีนี่อยู่เนาะเอาละพี่น้องศรัทธาวัดป่าม่วงครูบาเพื่อจะกลับแล้วก็เดียวก็ขึ้นรถตู้รถตู้ป้นงามแล้วก็ยังหัววัดแต่เป็นร้อยเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตามได้รับรายงานจากพ่ออาจารย์พ่อนานบุญธรรมหัววัดมี175เบอร์เดี๋ยวนี้ก็มา100 ป่ายน้อยนี่ละยังแถมหลายอยู่นู่นฉะนั้นแผนกครับหัววัดก็ดีช่วงตอนบ่ายวันนี้มีงานบุญหลายที่เพิ่นจะมาภาคตอนบ่ายก็หลายขอบคุณอีแม่ที่เอาน้ำบะเปล่าเนาะน้ำบะเปล่าเผาน้ำบะเปล่าน้ำหอมมาถวายทานแจกครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เนาะขอบคุณนะพี่น้องวัดป่าม่วงมากันหลวงหลายนะได้ร่วมทำบุญกินทานไปภาคตอนบ่ายนี้มีศิลปะวัฒนธรรมตะกี้ฟังการฟ้อนดาบไปแล้วเนาะเอาไปเขาได้ของดีตอนนี้ว่างแล้วนะโยมเนาะตะกี้ลู่กันร่วมทำบุญเนาะขอบคุณตะกี้ฟังป้นน้อยป้นนานเขาเนาะเปิ้นอู้เปิ้นจ่าม้วนเจริญบอลประกับนัน4 ท่านโดยเปิ้นก็เป็นโชเฟอร์สารถีขับรถส่งท่านพระมหาสมชาติเป็นประจำเนาะแล้วก็หลายท่านที่มาคุณโยมเชิดพงศ์ก็ยังปิกเตื้อนะเชิดพงศ์กิวแก้วขอบคุณสำหรับพ่อสนันแม่แสงดาแม่แสงคำนะแสงตะเวียงป่าเป้าเปิ้นมาจากบ้านเวียงหวายนะตำบลม่อนปิ่นโอ้พี่น้องอำเภอฝางเนอะฝางก็ได้ยินอยู่นะเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเปิ้นถ่ายทำอยู่ถ่ายทอดจากเมืองฝางอยู่แต่1 ซองเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาชมบารมีเนอะญาติโยมลองพออุโบสถหลังใหม่ซึ่งก็หลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมที่อื่นที่ไกลที่ไหนต่างใดเปิ้นสร้างเป็นปริปุณณังนะเสร็จสับเรียบร้อยในโอกาสในตอนนี้ก็เปิ้นมีงานวันเดียวนะรอสักกรรมพระสงฆ์ที่เปิ้นพระนักจัดรายการสถานีวิทยุนะเปิ้นจะได้ไปปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับงานเผยแผ่ทางวิทยุมีอุปสรรคฝักน้ำปัญหาอันใดก็จะได้เล่าสู่กันฟังจะได้ปรึกษาหารือกันแล้วก็จากนั้นก็คณะพระสงฆ์ที่เปิ้นเผยแผ่ธรรมต่างขึ้นนะก็จะได้ร่วมทานโดยการภาคตอนบ่ายนี่รอสักกำนะโยมเนอะแล้วก็จะมีพิธีในบนโบสถโดยเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็จะไปฟังไปทางไหนเตื้อแล้วก็ไปใครไปพอถ้ำเนาะปืนวิหารบุญถ้ำนี่ยาวเนอะไปไก่โดยพดออกทางนอกโดยหรือว่าศรัทธาญาติโยมมาจิบน้ำยาตอนนี้หลังกองประชาสัมพันธ์นี่มียาน้ำยาต้มสมุนไพรนะถ้าว่าเปิงอกเปิงใจปูจาไปฉันไปกินที่บ้านได้เนอะปูจาไปกินที่บ้าน50 บาทตะกี้หันตัวพี่เอ็มเปิ้นปูจาเนี่ยปูโอ้
มัดจัดใหญ่เนอะสำหรับ50 บาทนี่นะเนาะญาติโยมเมื่อเจ้าก็ได้ทำบุญกันไปเหรียญเนอะญาติโยมไปจะปูจาเหรียญแม่นางแก้วปูจาเหรียญพระศรีสองเมืองแต่ก็นี่เขาก็ลู่กันตอนนี้ก็มีแล้วเนอะที่กองประชาสัมพันธ์นี่มาปูจากันได้วันนี้ในบรรยากาศที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอนี่ได้ยินเสียงก้าแมงจักกระจันนะเพราะว่ามันเป็นมันนั้นเป็นอะไรนี่กะเป็นป่าไม้สีเล้าเก้ากำแล้วก็เป็นที่ร่มรื่นเย็นอกเย็นใจเป็นที่พักผ่อนมีบริเวณที่กว้างขวางเนาะดังนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่มาสักการะบูชากราบไหว้เมื่อค่ำยามคืนซ้ำงามเพิ่นมีไฟตั้งแสงพระอาทิตย์โดยที่ส่องพระธาตุแล้วก็พระเนนเพิ่นก่อนนักเนนแต่หำหมีเอาเลยนิมนต์นะครับพี่นิมนต์ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการจุดโตนจุองนะครับ ได้เลือกงามยามดีที่จะผสมจุ่มนุมอู้จ่าปลาใส่กันแล้วนิมนต์นะครับปืนอาคารหลังใดนี่อาคารหลังปุ้นครับนิมนต์ประชุมกันนะครับอาคารหลังกองหน่วยการนี่นะครับไปลายศาลาเข้าในซุ้มประตูนะครับเข้าในซุ้มประตูแล้วก็จะเลี้ยวขวาลงทางขวานะครับก็นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงดอยตุลุงหลายๆตุลุงนะครับห้องตุลุงไปหมดอะนิมนต์นะครับตุปี้ตุป่อตุน้าตุอ้าวปากันไปจุ่มนุมกันก่อนนะครับเพราะได้เวลาที่จะอู้จากันแล้วเครื่องเสียงก็พร้อมสถานที่ก็พร้อมละตั้งปืนอาคารนะครับหลังจากจุ่มนุมกันเรียบร้อยอู้จาตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาบนอุโบสถซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเตรียมการพี่นันชวินขอเชิญตั้งนี้กรรมเดี๋ยวจะฮืออู้ฮือจ่านี่ก่อนแล้วก็จะไปจัดการตั้งในโบสถโอเคไปพุ่นก่อนเนาะแล้วก็ชมรมน้อยนานทหารเก่ากินข้าวแล้วก็ขอเชิญตั้งเพศกรรมเนาะกินข้าวแล้วก็ขอเชิญตั้งเพศกรรมจะเอาพี่นันชวินกับหมู่น้อยหมู่นานอู้จากันนี่ก่อนในช่วงที่พระเจ้าประสงค์พระนักจัดรายการจะไปจุ่มนุมพระสุมว่าจะดำเนินการเกี่ยวกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาตั้งสถานีวิทยุคือมันก้านกุ่งลุ่งเรืองต่อไปหน้าจะได้แถมวันนี้ก็เมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางตุเจ้าหลวงวัดน้ำบ่อสาวาได้เมตตามาอู้มาจ่าเป็นประธานในที่ประชุมเกี่ยวกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในคณะที่เฮาท่านทั้งหลายฟังอยู่บนม่อนจอมพอเนี่ยคนแถม8 จังหวัดภาคเหนือก็ได้ยินความเคลื่อนไหวบนวัดดอยจอมพอตั้งแต่7 โมงมาละที่ได้ถ่ายทอดสดสถานีวิทยุต่างๆก็ลิงก์สัญญาณจากสถานีวิทยุวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ว่าได้เป็นแม่ข่ายในการลิงก์สัญญาณนอกจากนั้นก็ยังถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube พอแล้วก็หันตัวหันตินตุเจ้าตนใดอู้ปอน้อยปอนานคนใดอู้นี่ก็หันโดยตรงว่าหน้าตาเป็นจะได้อู้เรื่องมันยังพ่องนะอันนี้เป็นทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตเขาถ่ายทอดสดพี่น้องท่านทั้งหลายเตียวไปเตียวมาเนี่ยอาจจะว่าไผ่ถึงมาหันเขาบางพ่องก้าวขนมเส้นก้าวเอานะคนถึงประเทศเนื้อหันนะคนทั่วโลกด้วยซ้ำหันเพราะว่าเขาถ่ายทอดสดกล้องตั้งไว้อยู่ 4-5 จุดก่อนไผ่เตียวไปเตียวมาก็ตึงหันเข้าวัดมาก็หันละพอตั้งกล้องไว้หลังอุโบสถกล้องหนึ่งมาตั้งต่างหน้านี้แถม2-3 กล้อง
ก็อนุโมทนาเนอกับญาติโยมทั้งหลายมาให้หอมร่วมทำบุญด้วยกันดอกไม้ธูปเทียนนี่ปูจาเอาไปได้เลยเนอตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายมา10 คน20 บาทก็ได้หรือว่ามีกำลังทรัพย์ต่อได้ก็ปูจาเอาตามกำลังของท่านทั้งหลายยิบเอาคนเดียวเอาไปปูจาพระธาตุไปตั้งสัจจะอธิษฐานที่หั่นจะมีกำไว้พระธาตุอยู่ละกำไว้พระธาตุก็มีฮะตั้งนะโม3 ครั้งแล้วว่าจะได้กันพ่องก็มีฮะละขอเชิญท่านทั้งหลายนำเอาข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนที่กองอำนวยการนี่ไปไหว้ไปสาไปสักการะปูจาไหว้พระธาตุจอมพอซึ่งเป็น1 ใน 9 จอมไหว้แล้วก็ไปไหว้พระเจ้าในอุโบสถไหว้พระเจ้าในอุโบสถไปไหว้พระเจ้าในวิหารหลายท่านที่มาที่นี่ยังไม่ได้หันวิหารเถอะก็ไปเอี่ยวไปแหวงพอเนอขึ้นตั้งหลังนี่ก็ได้ขึ้นตั้งหน้าก็ได้แต่ถ้าขึ้นตั้งหน้าแถมสักกำถ้าไหว้พระเจ้าเรียบร้อยแล้วเพื่อท่านทั้งหลายไปเปี่ยเอาเกิบมาลงตั้งหลังวิหารไปเอี่ยวพออุโมงค์ในอุโมงค์นั้นถามว่ามีอย่างพ่องมีภาพวาดมีภาพนูนภาพแกะสลักภาพเขียนซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของตุลุงดอยไปห้ำไปเฮียนด้านศิลปะแขนงต่างๆมาแล้วก็ปากันเอามาไปมาแปลงมาย่องมาเขียนมาวาดที่ในอุโมงค์นั่นเปิ้นจะเล่าเรื่องพุทธประวัติพ่องเล่าเรื่องในส่วนของล้านนาส่วนประวัติของพระธาตุดอยจอมพ่อนี่ก็จะติดหน้าอุโบสถในหินอ่อนจะลึกไว้บนหินอ่อนว่าสมัยใดมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุโดยไผ่พ่องเต้าที่จำความได้ก็มีหลาย3 เตื้อกช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจ้าองค์นี้ก็ได้ปกสร้างห้างแปลงแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยตลอดก็เป็นที่บัวละมวลละบัดเดี๋ยวนี้ได้รับความเมตตาธรรมจากหลายฝ่ายสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายทั้งมวลบนเนี่ยท่านทั้งหลายได้รับความอนุเคราะห์จากหลายฝ่ายถึงฝ่ายสงฆ์ฝ่ายคฤหัสถ์ญาติโยมช่วยกันบริหารจัดการออกสตางค์ช่วยกันเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานักพ่องน้อยพ่องตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของท่านทั้งหลายไปเอี่ยวพอในวิหารก็ลงอุโมงค์นั่นจะพดแห่ม3 ตางท่านทั้งหลายไปแต่ละตางปิกมาทางเก่าก็ได้โอบไหวเลยจะสดออกท่านเนี้ยก็สดออกได้มันก็ออกเต็มข้างวัดเนี่ยเต็มข้างนาคนั่นแหละเจิญไปเอี่ยวไปพอไปก้อยกันเนาะมาแล้วยังบ่ฮู้เนี่ยอย่างเถอะก็ไปไหว้พระเจ้าในโบสถ์ในวิหารแล้วก็ลงไปเอี่ยวอุโมงค์ก่อนในอุโมงค์นั่นจะเล่าเรื่องราวต่างๆใครไหว้พระเจ้าตันใจก็ไปตั้งหน้าวัดที่เขาเข้ามานี่เป็นหลังวัดนะท่านทั้งหลายเป็นทางวันตกวัดนี่เข้าทางวันตกส่วนทางวันออกไปบ่ได้ละโจรดอยนอกจากลงขั้นใดนาคอย่างเดียวไปเอี่ยวไปพอไปกอยไปไหว้พระเจ้าตันใจหลวงปู่มีโครงการที่จะแปลงลานชมวิวแวดวัดเนี่ยแปลงลานชมวิวแวดวัดแล้วก็จะแปลงพระเจ้าพระประจำวันเกิดตั้งแต่วันติดวันจันทร์วันการวันพุธเมื่อวันพุธเมื่อคืนวันพัดวันศุกร์วันเสาร์ถึง8 วันนี้เพราะวันพุธมีสององค์เมื่อคืนกับองค์เมื่อวันเมื่อแปลงแล้วก็จะเอาตั้งประดิษฐานแวดวัดเนี่ยแวดวัดนี่ก็คือคนทั้งหลายได้สักการะบูชาเอี่ยวพอรอบวัดว่ามันมีมันอย่างพ่องประเดี๋ยวนี้เอาพอออกไปมีกับต้นไม้ต้นตอกมันมีลานเตื้อถ้าแปลงลานชมวิวแล้วก็จะหันอันนั้นอันนี้ละว่าตั้งใดเป็นตั้งใดตอนนี้ก็เชิญชวนเนอะพี่น้องศรัทธาทั้งหลายมาแต่เจ้าละเมากะโฮงทานเอาโฮงทานมาตั้งลืมหอมลืมตาลโดยเปิ้นก็เอามาหอมมาตาลได้เนอะเจ้าปอนก็นั่งนักอยู่ละท่านพระครูปริยัติรัตนโชติรองเจ้าคณะตำบลปังยิ้วก็เมตตามานั่งนักละท่านพระครูบวรธรรมาภิรามเจ้าคณะตำบลเมตจีดีใหม่ก็เมตตามาช่วยการช่วยงานเอาเครื่องขยายเสียงมาตั้งเมื่อวันที่6ละเปิดตั้งแต่วันที่6เมื่อไงเมื่อตอนมาละ
ปิดก็เมื่อคืนอย่างเดียวเมื่อวันเปิดไว้วันค่ำไผ่จังอู้จังจาก็จะมาอู้มาจากันพี่นานนัชวินพรหมกรเรียบร้อยแล้วยังถ้าเรียบร้อยขอเชิญทางนี้เนอะจะได้อู้ได้จ่าพี่น้องศรัทธาต่อไปแถมเพราะอาตมาภาพจะไปบริหารจัดการในส่วนที่จะเจริญพระพุทธมนต์แถมสักบึกสักกรรมนี้เพราะว่าบางอย่างในยังไม่ได้ดำเนินการจัดการเตื้อบางอย่างก็เรียบร้อยไปละท่านทั้งหลายที่เดินทางมาลืมไปบ่ได้ใส่ขันแก้วทั้งสามบ่ได้ใส่ขันศีลบ่ได้ใส่ขันน้ำตาลก็เจิญเนอะมันมีตั้งใต้โบสถ์เพชรปืนเก้าบักขามขันศีลขันน้ำตาลขันแก้วทั้งสามกระเดียวทัดจะได้เวลาก็จะยกไปในอุโบสถไปปูจาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการหลังจากนั้นก็จะได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์ขึ้นบนอุโบสถพระเจ้าประสงค์ส่วนหนึ่งที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาเป็นสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโพธิอุโบสถส่วนหัววัดหัววาต่างๆก็ได้จัดถวายพระคุณเจ้าไปเป็นที่บัวรมวลพร้อมกับภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยและในส่วนภาคบ่ายนี้พระเจ้าประสงค์แถมชุดหนึ่งที่เดินทางมาเพื่อเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิอุโบสถโดยตรงก็จะได้ดำเนินการในส่วนวัดนี้ก็ว่างไปของเขาก็วัดไหนเนี่ยช่วยการน้ำกาไฟเนาะอนุโมทนากับแม่เพนอยู่เป็นสุขบ้านวังเหนือกับน้องเจ้าขุนร่วมทำบุญตาลอุโบสถเป็นการน้ำกาไฟนี่แถมส่วนหนึ่งนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการจุผู้จุองค์จุตนจุองค์ไปประชุมจุ่มนุมกันนะครับอนุโมทนาเนออนุโมทนาร่วมทำบุญด้วยกันนายอ้ายขาวใหม่นางแสงเดือนวงดีนางสาววิชิตราวงดีถวายตาลวัดม่อนจอมพ่อนายสุธิวัฒน์กองแก้วนางสาววิจิตราวงดีทำบุญปอยหลวงตาลโบสถ์วัดม่อนจอมพ่อนางแสงเดือนนางสาววิจิตราวงดีน้องปิ่นบ้านลังกาถวายก้าน้ำก้าไฟอาจารย์บรรยงอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมแถม100 บาทก็ขออนุโมทนาเนอไผ่จะปูจาเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองปูจาเหรียญแม่นางแก้วก็เจิญเนอเจ้าหน้าที่พร้อมละบัดนี้อนุโมทนากับหลายท่านที่ร่วมทำบุญกันมาเนาะอนุโมทนาเนอก็ขอขอบคุณอนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันตั้งแต่เจ้าต่อไปขอได้ฟังน้ำเลียงเสียงปากพี่นานนัชวินพรหมกรต่อไปเพราะถ่ายทอดสดทั่ว8 จังหวัดภาคเหนือเนอไวสากราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปตั้งแต่ครูบาอาจารย์ระดับพระเถระพระมหาเถระพจน์ไปจนถึงพระสงฆ์องค์เนนที่มาร่วมในงานปอยหลวงของวัดอรัญญวิเวกคีรีศรีจอมพ่อในวันนี้นะครับในนามของชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าตุลุงดอยที่เฮาฮู้จักกันดีก็ฮู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้หันตันทั้งหลายได้มาห่วมกินห่วมตานหันพระสงฆ์องค์เจ้ามาช่วยกันช่วยงานกันอย่างเต็มที่เป็นเวลา 2-3 วันมาแล้วนะครับหมู่ชมรมน้อยหนานในฐานะแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดที่อยู่กับงานนี่มาตั้งแต่หลายวันมาแล้วนะครับได้มาหันพระสงฆ์องค์เจ้าจากต่างอำเภอต่างจังหวัดหลั่งไหลมาช่วยกันช่วยงานนี่ปลื้มอกปลื้มใจเนาะพนันเฮาเนาะครับก็รู้สึกว่าในวันนี้ถือว่าเป็นเลิกผานาทีอันดีงามการทำคุณงามความดีเนี่ยท่านจะมาภาคเจ้าท่านจะมาภาคสายภาคเตี้ยงภาคบ่ายก็ได้บุญกุศลเหมือนกัน
การทำบุญทำกุศลการทำคุณงามความดีพระพุทธเจ้าตรัสว่าอากาลิโกไม่ประกอบด้วยการเวลาถ้าจะทำความดีทำเวลาใดก็ได้นะครับวันนี้มีคนมาหอมเด้ครับขออนุโมทนากับแม่จินดามหาคำนะครับบันสันนะครับเรื่องกระเป๋าเขาเนี่ยนอนไหมเนาะครับบริจาคกระน้ำกาไฟวัดดอยแหม100 บาทเนาะครับสาธุอนุโมทนาครับครับแล้วก็มีคุณสวัสดีครับแม่เหรียญแม่นางแก้วมีอยู่ตั้ง3 เน้นเท่าเลยไหมครับมีอยู่ครับถ้าสีเงินนี่บอกมีแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นครับเป็นเหรียญนั่นสีเงินนี่บอกมีแล้วนะครับมีแต่เหรียญทองนะครับเหรียญทองเหลืองนะครับถ้าจะหากว่าจะมาปูจาก็ได้เฉพาะกะเหรียญเงินอย่างเดียวนะครับขอบคุณคุณสิวารีคำจุมปูเด็กหญิงกมลอย่างนี่นั่นห้าวอ่านพละห้าตัวหนังสือก็น้อยอ่านประจับได้ทิพย์นะครับหลวงโกธาแล้วก็คุณเฉลิมพลศรีนวลครับไม่เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับอายุองค์เก่าแต่ตานห้าวเจโลมาอ่านกำเดียวก็อ่านได้ละปนานบดายนี่โอ้ฮีตาพอยังได้บัดเตื้อยังบัดอ่านบัดได้เตื้อยะโดเนี่ยคนเฮาเนาะอายุครับบอกว่าบัจใจว่าบัดสำคัญก็สำคัญอยู่นะเนาะบางพ่องก็อายุหนักบางพ่องก็อายุน้อยบางพ่องก็เท่ามาแล้วก็เจ็บพันเป็นนี่โอ้ยแม่ครับศรัทธาสาธุชนมาตอนภาคบ่ายนี้ก็มีนะครับสาธุอนุโมทนาห้องการพี่น้องบ้านปงเทวีโอ้มากันจัดหลายนะครับก็ยินดีเนอะเวลาวัดดอยจอมพอมีงานเนี่ยเปิ่นตึงบัลละบักขว่างกันเปิ่นตึงมีศรัทธาจากพี่น้องตั้งหลายลังไหลขึ้นมาสู่บนดอยนะครับบุญกุศลเนี่ยถ้าขึ้นมาบนดอยแล้วเนี่ยมันจะอิดน้อยนะแต่ว่าบุญนี่ก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆอย่างเก่านะเนาะต้องทนต้องล้อสลีหงมีคนมาถามหาล้อสลีหงบัดได้มาเตื่อวันนี้นะครับติดภารกิจอยู่ทั้งบ้านทั้งจองแฟนครับของปอน้อยล้อสลีหงบัดได้มางานนี้มาบัดได้ติดภารกิจจำเป็นนะครับออกบ้านบัดได้นะครับก็ต้องอยู่กับบ้านกับจองสักระยะหนึ่งก็ปิกมาหากันตึงประจังจะว่าอย่างไรตั้งใจแต่หลายคนก็ใครมาปะล้อสลีหงนักข้าวฝีมือดีฝีปากเอกของอำเภอเวียงป่าเป่าแต่งเพลงก็จ้างแต่งกลอนก็เป็นสุดยอดแต่วันนี้มาบัดได้สักกรรมขออนุโมทนากับคุณพัชรีสีดาคนงามบริการตลอดวันนี้นะครับเมืองพานะครับร่วมสร้างโบสถ์แห่ง100 บาทครับสาธุอนุโมทนาครับครับยินดีกับพี่กับน้องทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันร่วมงานกับวัดพระธาตุม่อนจอมพอพระธาตุม่อนจอมพอนี่กึดสร้างไอ้อย่างไว้หลายอย่างพี่น้องทั้งหลายแต่ว่ามันบั่นแล้วไปกำเดียวบัดเจนแล้วไปเป็นยังเฮ้ยก็คือกึดว่าจะสร้างอันนั้นอันนี้น่าจะสร้างละก็สร้างเนาะแต่จะแล้วมาได้ก็เอาไปแต่ยังบางทีมีศรัทธาดังโบสถ์เปิดมาให้มาหอมฮับเป็นเจ้าภาพอันนั้นอันนี้เจ้าฝ้าปันล้มกระเบื้องอะไรอย่างต่างๆตั้งโบสถ์ก็ลุดหน้าไปบางทีตั้งในวิหารตั้งปื้นนั่นน่ะท่านมีภาพประวัติศาสตร์อย่างเล่าเรื่อง12 เดือนของไทยเขาเนี่ยของเมืองเหนือเขาได้ว่าเดือนอย่างเขาเนี่ยอย่างพ่องเริ่มตั้งแต่เดือนเกียงนะเนาะเป็นภาพวาดวิถีชีวิตเนาะครับวิถีชีวิตเข้าไปแอวพอเตอุโมงค์หรือว่าถ้ำจำลองอยู่ที่
ปื้นวิหารเข้าไปพอได้เลยแม่เหยเข้าไปแล้วจะออกทางใดก็ได้ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังได้หมดนะครับรับรองว่าบ่หลงรับรองว่าบ่หลงเด็ดขาดนะครับสำหรับอุโมงค์จำลองหรือว่าถ้ำน้อยของวัดพระธาตุม่อนจอมพรในอยู่ปื้นวิหารเนอะเข้าไปที่ในวิหารท่านก็เข้าไปได้ง่ายนะครับเปิดไฟไว้หันตลอดแล้วเดินขึ้นไปตั้งหน้าขึ้นแห่มกำก็จะพบพระไปพระได้ไหวพระทันใจเนาะพระเจ้าทันใจจะมีหนทางป้องขึ้นท่านนะครับขอบคุณพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายโอ้ครับสาธุอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเด้อสุโขปุญญาสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะครับสุขบานหวานใจจะไปทางใต้จะไปทางเหนือจะอยู่ที่เก่ามีความสุขหมดนะครับนี่ครับสาธุอนุโมทนาครับเนาะแม่อันเน้นสามเณรน้อยเขียนซองเฮ้ยก่อนไหมก็เดี๋ยวจะได้มาประกาศอนุโมทนาเฮเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายได้จดใส่ไว้ในสุวรรณปัตตาแผ่นเงินแผ่นคำจะสนำจำจื่อไว้ต่อหน้าตันตาตกน้ำบะเฮือไหลตกไฟบะเฮือไม่บุญกุศลใดๆที่พี่น้องทั้งหลายได้ทำมาในวันนี้ก็ดีวันอื่นๆก็ดีก็ขอเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายได้มาฮับหู้ฮับทราบอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลทั้งหลายที่พี่น้องได้ให้ได้หอมกันมานะครับขอบคุณแม่เพชรบ้านแม่หางอันนี้จ่วยการน้ำกาไฟของชมรมน้อยหนานที่จัดรายการนี่ว่าโอ้อันนี้มันเป็นอย่างละแม่น้อยหนานนี่บ่ต้องละเนาะเขาก็จะเอาใส่ตู้ของวัดเถอะเนาะครับช่วยบำรุงกับไฟห้องส่งที่วัดนี้ครับก็มีห้องส่งที่วัดนี้แหมห้องหนึ่ง ครับนะครับสาธุอนุโมทนากับแม่เพชรกับเสียงนี้บัดใจบอกเอิญไปเทวบุตรเทวดาเฉพาะที่นี่ปนั้นครับไปถึงไหนเปิ้นละปูนเชียงใหม่ก็มีลำปางแถมลำปางแถมเทวบุตรเทวดาถึงลำปูนเนาะถึงลำปางถึงเชียงใหม่เปิ้นได้ยินประกาศอนุโมทนาก็สาธุอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมเนาะครับก็ขณะที่แม่มาที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอเวียงป่าเป้าเนี่ยจากต่างอำเภอต่างจังหวัดไม้เนาะแม่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปเฮอแก่ญาติโกโหติกาผู้ที่หลวงรับดับขันไปแล้วรวมจนถึงเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายเทวบุตรเทวดาที่รักษาตนตัวเฮาก็ดีรักษาบ้านจองห่อเฮือนเดือนดาวของเฮาก็ดีรักษาตรงนาไร่สวนของเฮาก็ดีเปิ้นก็จะปั่นโจกปั่นใจอนุโมทนาในคุณงามความดีที่เฮาได้ทำกันในช่วงนี้นะครับเทวบุตรเทวดาเปิ้นไข่หอมอย่างเฮาขนาดละแต่กายภาพท่านหอมบ่ได้เนาะได้แต่อนุโมทนาอันเนี้ยครับเขาทำบุญคนเดียวบัจเจเตียงอันบัจเจว่ากับคนเดียวนะเทวบุตรเทวดาก็ได้ทำบุญด้วยเฮาแหมนี่ก็เป็นโจกเนาะพนานเนาะครับสองจันสองอันนี้ปุ่นนะครับเกิดมาเป็นคนนี่ถือว่าเป็นโจกใครทำบุญก็ได้ใครทำคุณงามความดีใครจ่วยยังใครแปลงนั่นแปลงนี่ได้หมดใครแปลงของเทวดาก็ได้มันเทวดาในเปิ่นกึดได้เปิ่นแปลงบ่ได้มีแต่อนุโมทนาบุญอย่างเดียวมาปั่นจกปั่นใจเนาะครับมาหมดพระเจ้าปนอันปนานอาจารย์เปิ่นเจิญมาหมด16จันฟ้า15จันดินปนานครับมาร่วมปัตตานุโมทนากับศรัทธาสาธุชนที่นำตนนำตัวขึ้นมาบนดอยนี่ประตูแต่ละคนบัจเจธรรมดาเลยมาถึงตัดนี้นะครับเนาะบางคนไขมาแต่มาบัได้สกรรมเมาหัวเฮียปนั้นเป็ดยาอันครับบางคนอนุโมทนาแต่นะครับบางคนโอ้ภาคภูมิใจแม่จำปีแม่จินดาแม่จำปีจินดาทัจักเนาะบ้านหลวงกูดันไปหาเทวบุตรเทวดาครับสาธุอนุโมทนาครับเทวดาเปิ้นก็จะมาอนุโมทนากับเฮาแล้วก็ท่านใดที่มาแล้วโอ้บ่ได้แม่จะหอมแต่จื่อแม่ยังก็บอกมาหาสามเณรนี่ได้เลยนะครับสามเณรจะเขียนจื่อจะเขียนจื่อให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายตอนนี้
รายชื่อรายน้ำที่ท่านบริจาคกันมาตั้งแต่เจ้าได้อ่านก็มีขอปนานห้าวอ่านเหตุกรรมอ่านคำว่าปนานห้าวเนี่ยมันจะได้ถึงชื่อปนานห้าวอีน่ะเนาะโอ้โปรดโทคนนี่ใจห้อนใจห้าวเขาเฮ้ยขนาดไถนานี่ไปก่อนควายวะโดขนาดนั้นวันนี้ครับอนุโมทนาสาธุเด้อเนอะห้าวด้วยนะอ้าวครับก็มีนายอุดมนางบุญศรีวงศาแม่จันสมสิงแก้ว100 บาทครับนางคุณอินทร์มาลีผมฟั่นวงฟั่นนะครับนางออนอนงนางนัทชากันทะนะครับอันนี้จำนวนอยู่ในตู้เนาะจำนวนอยู่ในตู้ในซองกรรมการบรรจดมาบอกมีตัวเลขป้อขันแม่ลอดไตรรัตน์500 บาทป้อนายประจวบนางบุญจีคำวันนะครับแล้วก็แม่อัมพรเอวตระกูล100 บาทครับแม่จันเพนชัยวัฒนะ100 บาทครับเดี๋ยวขออนุญาตประกาศสักน้อยนะครับอาจารย์คำปันอภัยโรธมีเพื่อนรออยู่ที่กุฏิหลวงตานะครับที่กุฏิหลวงตาก็ทัดจากกุฏิทองนะครับทัดจากกุฏิทองไปถ้าเขาไปจากกองอำนวยการเนี่ยนะครับผ่านหน้ากองอำนวยการไปก็จะปะศาลาเนี่ยศาลาที่มีกาแฟตัวเนี่ยทัดจากนั้นไปก็จะไปปะใส่กุฏิทองทัดจากกุฏิทองไปนั่นก็คือกุฏิหลวงตาหรือว่าตุลุงดอยของเขานะครับตอนนี้เพื่อนของอาจารย์คำปันอภัยโรธรออยู่ที่กุฏิหลวงตานะครับรีบไปหาอย่าเนอครับก็มีคุณสีมามีชัยบ้านหนองยาว150 บาทแม่สีพ่อสีแม่อุไรบุญชัยวงศ์พ่อวินสอนแม่สีจันมูลคัด200 บาทกับสาธุอนุโมทนาครับแล้วก็มีแม่แสงเดือนสิทธิสม200 บาทแม่จันฟองชมพู100 บาทนายสอนนายสอนแสงจันนะครับ100 บาทแม่แสงจันจักแก้วบรรพจันแหม100 บาทนายนพพรนางวิไลพรมีธรรม100 บาทนางเพนประภาศรีวิชัยนะครับจำนวน1อยู่ในซองเนาะแล้วก็นางรัตนานายพลชิดพงศ์นะครับสุวิจักรนะครับสุจริต200 บาทนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอสุมาโดยแม่แสงคำอันเท้านะครับจำนวน1อยู่ในซองนะครับแม่ดวงงาสายยะนะครับอยู่ในซองเช่นเดียวกันพ่ออุดมแม่บัวจันทร์ดีอ้าย200 บาทดาบตำรวจเกียรตินรงค์นางสุพันธนาวานิชขจรนะครับจำนวน1อยู่ในซองนะครับใส่ในตู้เรียบร้อยแล้วนายสำราญนางวัฒนาเกียงมนา100 บาทพ่อสว่างแม่วันนาคำน้อย100 บาทนะครับก็มีปอดเติงกันชนีสายยะนะครับ120 บาทคุณนัทพรบุญปัน126 บาทปหลวงนิพัฒน์โลดจนะคิรีสันติสันสลี500 บาทครับสาธุอนุโมทนาครับขอบคุณคุณลัดดาแสงแก้วบ้านป่าบงนะครับมาให้มาหอมอยู่ที่นี่ตอนได้ก็มโหเนอร์อยู่ในซองนะครับถ้าจะเขียนก็ให้สามเณรเขียนได้นะแมนเนอร์ถ้าจะจดเอาลายหมายเอาชื่อยกมือสาดามือไหวเอาก็ได้บุญบาหันมาบาปบาหันมามงเนอแม่เนอบุญกุศลนี่มีจริงนะครับแต่ว่าเขาพอบาหันก็เหมือนกับเขาพอลมเนี่ยลมมันก็มีจริงแต่ถ้ามีเขาเอาไหนมาหายใจแต่ว่าเขาพอลมบาหันมาใจว่าลมมามีจริงบาปบุญก็มีจริงเหมือนกันนะครับทำดีก็ได้ดีทำความชั่วก็ได้ชั่วเหมือนกับลมเนี่ยปัดมาบางทีทำให้กระเบื้องเขาปิวตกหักแตกเสียหายก็มีมันสูงล่ำไปได้แม่แต่เอาไว้นี่ก็ได้แม่เอาใส่ซองไว้นี่ก็ได้ถึงก็ได้ก็โอ้หั่นล้อได้อยู่ครับจะนักจะน้อยบ่เป็นยังโอ้ไวสาพ่อนายก
พุทธะนะครับปนายกพุทธะสาธุอนุโมทนากับแม่จันเปงนะครับมุนนิวางนะครับบันศพบันสันสลีอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาเทวบุตรเทวดาประจำตัว100 บาทครับก็ขอขอบคุณนะแล้วก็มีคุณหมอบุญทรงคุณครูสุภัตราปัญญานะครับและบุตรธิดาร่วมทำบุญถวายอุโบสถหลังใหม่1,000 บาทกับสาธุอนุโมทนาก็ขออนุโมทนากับป้อนานหมอบุญทรงนายกพุทธสมาคมจังหวัดเชียงรายสาขาเวียงป่าเป้านะครับที่ท่านได้มาร่วมกินร่วมทานมาให้มาหอมกับวัดดอยอนุโมทนาสาธุในการสร้างอุโบสถหลังใหม่นี้นะครับก็เกือบจะสำเร็จละเพราะกำหนดงานปล่อยมาแล้วปนั้นแต่ว่าบึดกับคนนั้นติดโควิดบึดกับคนนั้นบัดได้อยู่บึดกับสลาบัดตันอย่างเอ็นาเนาะก็เลยเลื่อนมาเป็นก็เลยเลื่อนมาแล้วอย่างใดจะเลื่อนต่อไปแหมก็บัดได้ละเพราะว่าได้กำหนดวันแล้วก็มาเป็นอย่างยอดบุญมีแหมอยู่เนาะท่านได้จะเติมจะแท่งก็มาเติมมาแท่งได้แถมอยู่นะครับเขายังรอแหมสักกัมนะครับเนาะพิธีอบรมสมโภชอุโบสถหลังใหม่ตอนนี้พระสงฆ์นักจัดรายการก็กำลังประชุมเพื่อที่จะวางแผนในการบริหารงานการด้านเผยแพร่นะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้มาประกอบพิธีเนาะสถาเฮาบอกมีธุระปะปังยังเร่งด่วนก็ขออยู่กันก่อนเนาะครับเอายอดบุญด้วยกันกำก่อนเนาะอนุโมทนาสาธุตอนที่พระสงฆ์เจ้าท่านได้ทำพิธีอันเป็นสิริมงคลให้กับหมู่เฮาก็ขอให้หมู่เฮาได้อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันไปก่อนฟังปิกฟังปอกกันเตื้อนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าประเดี๋ยวนี้ท่านก็ได้พัฒนาเนาะพัฒนาการสอนบางทีในการจะเข้าถึงประชาชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆท่านยุคนี้ซ้ำให้2 ปีมาเนี่ยโปรดโถพระสงฆ์องค์เจ้าจะไปเทศไปสอนที่ไหนก็โควิดทั้งนั้นนะบอกเว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้านะโควิดนี่นะศรัทธาก็บอกใครไปเปาะไปรวมกันสักตะใดแล้วจำเป็นต้องบูรณาการเนาะครับหน้าบุญว่ามีวิทยุเนาะจัดรายการอยู่วัดไหนก็ได้ให้แม่ตะกอนนี่ต้องไปสถานนี้อย่างเดียวหรอทรงธรรมะคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสงฆ์ได้ศึกษาเล่าเรียนทรงไปถึงบ้านเนาะครับจะนอนฟังก็ได้จะนั่งฟังก็ได้นี่คืนที่ผ่านมานี่ฟังตุลุงดอยจัดรายการโพดโตบอกกองเปิดว่าเอาไผ่จะโทรเข้ามาก็โทรนะเข้ามาโลเอาสายซ่อนกันบุญวายนั่นน่ะฮับได้บางคนก็ได้ฮับตันบางคนก็ฮับบัดตันแต่คืนนี้ดูหลาย10 สายที่ฮับบัดตันสกรรมอันนี้ก็เพราะว่าท่านทั้งหลายเนี่ยสนใจเรื่องธรรมะสนใจเรื่องสิ่งดีงามกับพระพุทธศาสนากับการเป็นอยู่ของคนไทยเฮาชมรมน้อยหนานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลตังวัดตังวาเฮาก็จัดรายการเหมือนกันเป็นการจัดรายการในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้เนาะวัฒนธรรมประเพณีช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้และสิ่งแวดล้อมป่าไม้อย่างต่างๆนะช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ครับธรรมชาติครับธรรมชาติธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งครับวันนั้นครับที่พุทธศาสนิกชนเอาที่สนใจในเรื่องของธรรมะเนาะเพราะว่ายิ่งยุคปัจจุบันทำให้ไหนจะภัยพิบัติไหนจะโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่จะพยายามเข้ามาเบียดเบียนนะครับคนที่ปฏิบัติธรรมต่ออันที่จะอยู่เป็นสุขได้ตามคำสุภาษิตที่ว่าธรรมจารีสุขังเสติครับคนนั้นครับผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขครับอย่างเขาจัดรายการถึงวันหนึ่งวันเนี่ยก็จะต่างจากพระสงฆ์องค์เจ้าน้อยหนึ่งพระสงฆ์องค์เจ้าในท่านก็จะเทศจะยังไปได้ตามปกติ
แต่เฮาก็เป็นเจ้าบ้านเนี่ยลองมาสอนเปิ้นกะเนาะเปิ้นจะว่าเฮ้ยแหมานี่ ครับ อ๋อมา ของ ตัวเก่า นี่จะ ตัวเก่าดีหมอกได้น่ะสอนเปิ้นอีนั่นเนาะ ครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยไปแหมทางหนึ่งไปแหมแนวหนึ่งก็เปิดเพลงให้เปิ้นฟังบางทีมีเรื่องอะไรอย่างเปิ้นอยากจะระบายให้เฮาฟังความทุกข์ความยากกะความคุณข้องมองใจความนักอกนักใจอะไรอย่างบางสิ่งบางอย่างเปิ้นเล่าให้เฮาฟังเฮาก็ปลอบจิตปลอบใจให้กำลังใจกันไปครับปะนั้น ของเขาจะเป็นไปแนวทางธรรมะเปรียบเทียบอีเนาะ ครับ อูจากันไปเปรียบเทียบเข้าไปรักถึงรักธรรมกันอย่านะครับเนาะ แล้วก็ชมรมน้อยหนานเฮานี่เฮาก็คัดเหมือนกันเด้อ ครับ คนที่จะมาดำเนินรายการจัดรายการด้วยกันได้เนี่ยมันจะก็จ้างเปิดเพลงอย่างเดียว ครับ ต้องเป็นคนที่เว้นจากสิ่งมึนเมาเนาะ ครับ บ่ทำผิดศีลธรรมอย่างคือเวลาเขาจะอู้จะจ่าอย่างเนี้ยเขาก็จะต้องกึดว่าเขาอู้ให้เปิ้นเขาแนะนำเปิ้นเขาให้กำลังใจเปิ้นตัวเก่าทำได้ก็เนาะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำในสิ่งที่เขาทำได้เขาก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมตัวคนหนึ่งเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาได้เก่งได้กล้าบ่ได้มากได้ความสามารถ แต่เขาก็เอาความหู้เต่าที่เขาได้ห้ำเฮียนมาสมัยอยู่วัดเนาะ ครับ มา เป็นกระบอก มาจา เสียง กันฟัง อีกแล้วเนาะ ครับ ครับ เล่าโอ้สู้กันฟัง เป็นกระบอกเสียงทรงนะครับนำเอาสิ่งดีๆ สาระดีๆนะครับสู่ท่านผู้ฟังในรายการครับ ครับแล้วก็เขาก็ประพฤติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าอัตตานันเจตถากยิลายะทัญญมนุสาสติ อัตตาสุทันโตวัตทเมทะอัตตาหิกิระทุธโม แปลว่าพึงทำตนให้เหมือนอย่างที่สอนผู้อื่น ผู้ฝึกดีแล้วควรฝึกผู้อื่น เพราะได้ยินมาว่าตนฝึกยากเขาจะสอนแล้วก็สอนได้หมดอะแต่ตัวเขาเนี่ยสอนตัวเขาได้ก่อเนาะ ครับ สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาในนามของชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอย่างเป้าเขาก็ยึดสิ่งเหล่านี้มานะครับเขาเก่งกล้ามสามารถอะไรอย่างนักหนา แต่ว่าอันใดที่เขาอุ้งคนอื่นฟังนั่นนะเขาก็พอที่จะเป็นแบบอย่างได้อยู่นะครับครับแล้วก็เขาก็ได้ห้ำเฮียนจากพระสงฆ์องค์เจ้ามาพระสงฆ์องค์เจ้าเปิ่นจัดรายการเฮอพี่น้องคลื่นสีขาวเขาเปิดฟังเขาก็ได้ความรู้จากพระสงฆ์องค์เจ้ามา คือเติมอยู่เรื่อยๆเนาะเติมน้ำอยู่เรื่อยๆเหมือนกับว่าน้ำที่ใจไปนะมันจะเสี่ยงไปละเติมเหมือนกับน้ำที่เขากินเนี่ยเขากินลงไปละน้ำก็พร่องแก้วลงไปเขาก็เติมได้อยู่เรื่อย เติม ๆบัด เป็น บาฮือกับถึงกับล้นแก้วไอ้เนาะ ครับ คือมีหมกพอดีครับ อันนี้ก็เลยถือว่าเขาได้รับสิ่งที่ดีงามจากวัดจากวาจากพระสงฆ์องค์เจ้าเข้าแดงแกงห้อนเข้าโกนบาทจากวัดจากวาเนี่ยประธานหู้ก็ว่าวิชาที่ผมได้มาจากวัดนี่นะที่เอามาใจกับบ้านกับจองดึงวัดนี่นะครับ กวาดบ้านกวาดบ้านก็ได้มาจากวัด อ๋อวิชาเนาะ ครับล้างถ้วยล้างจานเนี่ยได้หมดอะตั้งแต่ก่อนมาพจน์จะถึงเดียวเนี่ยเฮียนมาจากไหนเฮียนมาจากวัด เรียนมาจากทางวัด เฮียนมาจากวัด ฝึกฝนเนาะ ครับ อันนี้ก็ถือว่าไปอยู่วัดก็อบรมบ่มนิสัยเนาะก็คือได้จำเอาสิ่งที่ดีอะอันใดที่คนอื่นเปิ่นเข้ามาในวัดแล้วเปิ่นย่ำดีไว้ห้อมเอาห้อมจำเขาจะจำก็ตีดี ครับช่วงนี้จะเป็นการค่าเวลาเพื่อบ่ฮือมันง่อมมันเงานะครับ เนื่องจากว่ามีการถ่ายทอดเนาะฮือกับสถาสาธุชนที่ติดตามรายการการถ่ายทอดนะครับ งานปล่อยหลวงทางสถานีวิทยุนะครับวัดป่ายหินนะครับที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่วันที่6 ที่ 7ละนะครับ ครับ เนาะ โอ้หลายวันมาแล้ว 7 นะ ถึง ครับ วันที่8นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ได้มาให้มาหอมเนาะ นั่น ในวัดในวาของเฮาวันนี้การก่อสร้างก็ยังบัดสำเร็จรุ่ล่วงได้ดีเตื้อท่านได้มาให้มาหอมสิ่งเหล่านี้ก็จะเพาะหอมกันไป เพื่อจะให้โบสถ์หลังนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ก็ พร้อม ส่วน กัน อย่างที่หันก็มีผนังกับบุผนังเนาะ ครับ ทั้งด้านใน ครับ ทั้งสองด้านนะครับ ครับ ทั้งสองด้าน กะอุปกรณ์แถมกะศาลาแถมเนาะ
กาศาลานี่ก็โอ้จัดสำคัญนะครับศาลาก็มาทำงานกันตึงวันเว้นกาช่วงที่เฮาจัดเตรียมงานปล่อยหลวงนี่ตาอันนะครับครับวัดเป็นนาบุญเนาะ ครับ ที่จะให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้มาปลูกบุญนี่เนาะ ครับ นะครับจะสังเกตว่าปลูกบุญมันถึงมาแล้วนะครับมีอันนั้นก็สร้างเสร็จอันนั้นแล้วก็มีแหมเนี่ยจะได้คือมันจะได้บุญได้กุศลนักๆไว้กับตนกับตัวนะครับเขาเกิดมาเพื่อสร้างบารมีเนาะไปหั่นก็หอมน้อยไปนี่ก็หอมน้อยคนละเล็กคนละน้อยไปก็เป็นหยังเนาะหอมนักหอมน้อยมีไผว่าอย่างเฮ้อนะครับตามกำลังศรัทธาของไผมันครับตามตีหิมาหาได้ท่านบริจาคเทศานแล้วเนาะแบ่งมาเป็นส่วนเนาะนะครับเอาเรื่องขาบเน่าพ้องก็เรื่องขาบเน่าก็คือเรื่องตัวเก่านะครับมันถ้าอันใดที่มันไปเดือดร้อนตัวเก่าเนาะเขาก็ทำบุญไปจ้าที่สุดในทางพุทธศาสนาเขาบอกว่าโอ้ช่วงนี้มันเงินอัตราคัดเฮ้ยบัดสามารถที่จะหอมได้ยินเปิ่นเนาะได้ยินเปิ่นทำบุญคนนั่นคนนี้เปิ่นหอมกินหอมตาเขายกมืออันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลได้ยกมือสาดามือไหวก็ได้ครับแต่หอมเหี่ยเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะเปิ่นห้องว่าปัตตานุโมทนาไหมบุญสำเร็จด้วยกันอนุโมทนากับเปิ่นครับเนี่ยบางห้องนั่นมีเงินเป็นกวยบกินตันเตยตายไปบ่ได้อันทรัพย์สิ่งของเงินทองบาดไต้บ่ได้เตยไปสักเจือกันดับจิตตายเหลือแต่จิ้นเนื้อเน่าเหม็นอยู่ล่องคนเดียวสลีเกยใจไผ่บะแลเหลียวนอนสาดผืนเดียวมุ่งก็บ่เฮือได้หมอนขี้ไข่ดำตายคือตื้อเอาไปเผาเตยป่าจ้าอันทรัพย์สิ่งของเงินทองจ้างมาไว้ฮือคำแก้วมาลูนทำบุญไปเตะถึงบ่หายสูญจักได้เป็นทุนเอาไว้ปลายหน้าบอกว่าเฮ้ยไผตึงเปิ่นตึงข้ามันหากเป็นมาแบบนี้แก้วมาลูนไข่หัวขี้มาจ่าปากอู้เสียงแหงแก้วมาลูนแต้บ่พอกินแหนงกว่าแก้วมาแซมปะไหนเอาหันปะไหนเอาหันเดี๋ยวนั้นคนทั้งหลังนี่นักแก่เลยครับครับก็ให้หอมกันไปเนาะสร้างบุญกุศลตามที่มีโอกาสเนาะบ่มีก็อย่างที่ว่าเนาะยกมือสาธุอนุโมทนากับเปิ้นยินดีกับเปิ้นก็เป็นบุญเป็นกุศลในทางพระพุทธศาสนาของเฮาได้เนาะมีแต่บุญแต่กุศลต่ออันครับที่ก็เดี๋ยวปนานชอบม่วนกับปนานทวัดก็มาเปลี่ยนกันที่นี่เนอะช่วยกันโอ้กันจะสลับซับเปลี่ยนกันไปเพื่อบ่ให้สัญญาณเสียงมันขาดหายนะครับปีหู2น้องหู1หนังสือก้อมต่างคนต่างมีคนนั่นหูน้อยคนนี้หูน้อยก็มาช่วยกันโอ้กันจะเปลี่ยนกันไปก็จะได้ทำให้บักขาดช่วงเวลานะครับบักขาดช่วงเวลาตอนนี้ถ่ายทอดสดไปตั้งปุ่นตั้งเชียงใหม่ลำปูนลำปางเนี่ยนะครับปนานมาแล้วครับปนานมากะปนานบุญธรรมปนานบุญธรรมหรือว่าปนานชอบม่วนนะครับใครที่ติดตามรายการเนาะหันตัวได้ยินแต่เสียงเนาะไป3วันจันทร์จนถึง5 โมงแรงจันทร์วันพุธเนาะพุธโดยวันนี้ได้มาหันตัวละโอ้นึกว่ารอเราเอาการเป็นว่าการรออยู่เป็นว่าการรออยู่ท่านพระครูบุญทองว่าหุ่นยังยืนอันนี้เป็นว่านะคุณเดชผมว่านะครับเนี่ยเป็นว่าคนเฮาเนี่ยมันจะหู้อะไรอย่างจากในอกในใจกันได้ก็หู้ด้วยปากคนนั้นปากก็งกเป็นว่าปากแห้งปากแผลงนั่นปากเจ็บปากติเพชรนั่นปากโคกปากจังจกนั่นปากม้าปากจ้านะปากปึกปากเป็นมึกในปากกาปากบะอู้บะจานะปากประตูบ้านปากกินปากก้านนะปากถงย่ำปากเลาะปากล้วนเป็นว่าคนปากบอนนั่นปากอ่อนๆนะปากสาวหรอปากขาวๆปากแม่ชี้อันนี้เป็นบ่ได้ทาสีเนาะปากเป็นจีนั่นปากซ่าหวดปากเป็นอวดนั่นปากอ่อนปากหวานปากเป็นปาดเป็นผานนะปากบอกปากลุกปากเป็นยุบนะปากประตูปากกาบหนูนะปากแมวปากเป็นเอวนะปากคล้องปากจ้องปากอีหวกปากไผ่บ่อวดปากแห้งปากสแกงนะปากแหดปากแปบๆนะปากเป็ดปากเปิดเข็ดนะปากจับปากบอกลี่บอกรับนะปากคันปากเปิดกำนะปากถ้วยปากเต้าห้วยนะปากตั้งปากกินน้ำนะปากลิ้น
ปากกินดินนะปากไถปากมักไหมในปากป ปากปน ทำ นานกันเองอะ ปนานชอบม่วนเนี่ยปากมักไหมเอาครับเจอเลยครับเจอครับ ตะกี้ปนนานห้าว่าโอ้พอห้างเนาะพอยังอึงยืนอยู่อ่ะก็เปิ้นตึงบอกแล้วล้อครับพอห้างก็แค่พอแอลก็กวงเหมือนหูสะตวงที่ส่งเสื้อบ้านนี่โล เป็นจะอันไปแถมเหมาะนะครับปนานชอบม่วนในเปิ่นมาเปิ่นถึงมีลีลาอันนั้นน้อยอันนี้น้อยปนานเล่าเจ้านะให้ฟังสักหน่อยแต่ก่อนเนี่ยเคยได้ยินปนานเนี่ยตะกี้หันเขามาขายหวยขายแช่น่ะคนที่ว่าเขาใครได้เลขเด็ดอยากไปขอปนานขอปนานเล่าให้ฟังเผื่อคนที่มาวันนี้นี่เปิ่นจะใครได้เลขเด็ดบ่ฮู้ครับมีแม่ป้าหันคนหนึ่งโอ้แม่ป้าคนหนึ่งเปิ่นเนี่ยให้อยู่บนดอยเนาะเปิ่นบอกว่าเปิ่นตุกอยากกันอยากครับไปขอเลขหวยเลขแท้กับเจ้าตีก็เอ็นดูเนาะเจ้าตีฮื้อมา1เลขอ๋อเจ้าไปขอกับเจ้าตีให้ครับแล้วก็เจ้าตีฮื้อได้ยังไงฮื้อเลข1เลขบอกได้อย่างไรเจ้าตีมาเข้ากำฝันอ๋อครับขอแม่วันปิกมานอนแม่คืนเจ้าหน้าที่เข้ากับเจ้าตีมาเข้าฝันฮื้อเลขมา1เลขครับแล้วก็ยังได้ต่อก็มานั่งกึดพอทานเลข1เลขนี่เลข100เนาะครับบาทได้3 บาทมันทุนมันสูงได้น้อยเดียวปิกไปแหมว่าแบ่งเข้าตอกดอกไม้ไปขอกับเจ้าที่แหมว่าโอ้ที่ได้แต่คืนนี่ไปมันตัวเดียวเจ้าที่เฮยขอแหมเตอะเนี่ยเจ้าที่ก็เอ็นดูฮื้อมาแถม1เลขมาเข้ากำฝันได้2ละครับ2เลขก็มาแต่งมาเกิดว่าบาทได้50 บาทมันน้อยก็จะขอเอา3ตัวดีกว่าอีโลขอ3ตัวครับขึ้นไปบอกคือเจ้าที่แถมเหมาะขอเจ้าที่โหนี่บ่ลงมาบ้านแล้วนอนที่ตูไผ่ครับนอนอยู่ที่ตูไผ่ขอเจ้าที่บอกกล่าวเลขหวยฮื้อบอกว่าข้าพระเจ้านี่ตุกอยากกันอยากบ่มีเสื้อผ้าจะใจบ่มีเครื่องของที่จะกินข้าวน้ำโภชนะอาหารก็ขาดแคลนจะไปซื้อกับเงินบ่มีอีโลเจ้าที่ก็ถ้าจะมืดละก้ามืดเจ้าที่บอกว่ามาเข้ากำฝันว่าโอ้ตุกอย่างอีลำเหลือกับคนครัวมาอยู่ด้วยกันเหตุอยู่ว่ะ ไปอยู่สักกำกระโดดลงห้างมาบ้านเนี่ยวะเลขหมอสักอย่างมันโลภมากลาบหายคนว่ามันเป็นจะนี่โลแต่กับการที่เขาจะถูกเลขนี่นะท่านมันจะต้องมีบุญน่ะบ่ให้บ่ดีบ่มีบุญนี่มันไปถูกสักเตื้อจะได้ครับอย่างงวดแล้วนี่ออกอย่างออกเลขออกอย่างนี้วันแล้วนี่618กะฮะแม่นอแม่งวดแล้วนี่แม่น618ก็618ออกท้ายรางวัลที่1เนี่ยนะท้ายรางวัลที่1 2ตัวออก10อีกอ่ะเอาเนี่ย618เนี่ยครับมีหันคนหนึ่งปัดเถาวันหวยออกก็ได้ข่าวว่าพระอาจารย์รูปหนึ่งบอกเลขนี่แม่นขนาดแต่บ่ให้บดีเปิ้นบ่บอกเรื่องไผมันจะได้นี่ก็คือเปิ้นจะต้องตรวจดูโจกวาสนาก่อนมีบุญมีวาสนาก็วันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนั้นน่ะจะออกเลขเนี่ยจะถูกกอนั่นเนาะครับก็ไอ้น้องคนนั้นก็ฮู้ว่าพระอาจารย์เนี่ยฮื้อเลขแม่นฮื้อเลขเก่งก็เลยบึงรถเครื่องขึ้นไปลักไปคนเดียวไปหาวัดบนดอยอย่างเงี้ยแต่เจม่อนจอมพอนะครับผมนึกว่าม่อนจอมพอนี่ก็ปัจจัยว่าม่อนจอมพอมีฮื้อเลขก็ไปกับอาจารย์ว่าอาจารย์เจ้านี่ก็ลำบากขนาดเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงป่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาเจ้าก็ใครได้เลขเด็ดสักเบอร์หนึ่งขอพระอาจารย์ได้โพดเมตตาให้เจ้ากำเตอะครับ
พระอาจารย์ก็เดี๋ยวก่อนเนอะอาตมาขอวิเคราะห์ดูว่าดวงของโยมเนี่ยจะถึงเวลาที่จะมีโจกกอครับพระคุณเจ้าเปิ่นก็ใจวิธีของเปิ่นเนาะได้การที่ว่าบวกลบคูณหารละเนาะคูณหารแล้วอันโอ้โยมถึงคิวที่โยมจะมีโจกพอดีงวดนี่นะแต่อาตมาสำรวจดูแล้วว่าโจกเนี่ยอยู่ในตัวของโยมหันหมดแล้วเดียวเนี่ยน้องนั่นก็เข้าใจว่าพระคุณเจ้าเนี่ยใบหวยโอ้หลวงพ่อบ่ต้องใบละบอกตรงๆเด้อเจ้านี่ถึงบ่ฮู้เรื่องว่าจะใบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยบ่เจ้าบ่ฮู้เรื่องพอหลวงพ่อบอกมาตรงๆเด้อครับอันก็หลวงพ่อขอถามเขาหน่อยหนึ่งบอกมาตามตรงเขาเกิดวันอะไรหยังเกิดวันศุกร์เจ้าครับวันศุกร์นี่เป็นวันทวน6เอาเลข6ไปเกิดเดือนอะไรหยังเดือนมกราเจ้ามกรานี่เป็นเดือนแรกของปีเดือนที่1เอาเลข1ไปได้เลข6กับเลข1ละเข้าใจอันหลวงพ่อเข้าใจบอกให้เจ้าแหมตัวมันเป็นเลขอะไรหยังอาตมาอยากจะถามโยมก่อนว่าตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยโยมเกยนอกใจสามีกี่ครั้งบักเกยสักครั้งเลยเจ้าถ้าอันก็เอาเลข0ไปปรากฏว่าเลขออกมาไม่แรงไอ้น้องนั่นแต่งซื้อ610ปัดท่อไม่แรงเลขออก618อีกว่ะปอดโตอีน้องนั้นให้ดินขวัดให้ไปหาเพื่อนที่อยู่บ้านใกล้กันนั่นเพื่อนก็ถามว่ามึงให้ไอ้อย่างล่ำเหลืออันก็กูไปขอเลขกับตู้เจ้าอีว่ะแล้วตู้เจ้าบอกเลขให้กูแม่นขนาดแต่กูไปจุตู้เจ้าจุอันอย่างกับตู้เจ้าถามว่าเกิดวันอย่างกูว่าเกิดวันศุกร์เปิ้นก็ว่าวันศุกร์นี่เลข6เอาเลข6ไปเกิดเดือนอย่างเดือนมกราในเดือนที่1เอาเลข1ไปแล้วก็ตู้เจ้าถามแหมกำหนึ่งว่าเคยนอกใจสามีกี่ครั้งอันกูว่าบอกเคยสักครั้งเพิ่นก็เอาเลข0เฮ้ยกูก็ไปแต่ง610เนี่ยที่แต่เกิดกูเคยนอกใจสามี8ครั้งอีว่ะเขาเนี่ยเป็นขี้จุก็บัดดีนอกจิตนอกใจมันเป็นเจ้าปนานครับอันนี้คือเปิ้นถึงบอกว่าอันความจริงหนีจริงสิ่งนี้ยากกินกุนมากร้อนท้องไม่ต้องแหนงสีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดงพระอินทร์แปลงก็ยังรู้ว่าพระอินทร์ปลอมเนาะแม่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการขี้จุก็บาดดีการประพฤตินอกใจสามีภรรยาอย่างก็อาจจะแคล้วคลาดจากโจกลาบได้แหมเหมาะปนานเฮ้ยอันนี้ผมก็มีแหมตู้เจ้าปลอมบ่ใจตู้เจ้าประเดี๋ยวนี้นะครับตู้เจ้าตะกอนเนาะไปหันปอออกเนี่ยให้ปลูกเข้าให้มีบัดเต้าบัดแตงเนาะมีบัดเต้าบัดแตงมีเข้าให้กำลังจะโจโลจะออกมอกเป็นน้ำนมเนี่ยครับเฮาจะไปเอาสตางค์กับหมู่นี่ได้อย่างใดมีหมู่บ้านหนึ่งโลครับเลยออกอุบายบอกให้พี่น้องเจ้าบ้านกลุ่มนั่นอีนะใครฟังทำก่อทำมาอย่างทำอันนี้ส่งเข้าให้โอ้มีว่าปนานทำอันนี้ส่งเข้าให้ปนานว่าไปเลยก้าบอกคือหมู่นั่นคือแปลงขันตั้งแปลงกันทำมาใส่ยอดอย่างมานี่หรอโน่กำนั่นหมู่เจ้าบ้านน่ะก็แปลงกันใส่ยอดใส่ฟักแฟงแตงไทยหมู่นั่นมาเนาะตู้เจ้าปอมก็เขาจะเอาอะไรอย่างมาว่านี่ทำเอาก็ไม่ได้เอาทำมาใจปฏิภาณไหวพริบในหัวตัวเก่าดีกว่าอีโลครับ
เหลียวไปเหลียวมามีนกมากินข้าวให้โล โอ้ นกกวิดนกจอกกินข้าวปอออกแล้วบินหนีนกกวิดนกจอกกินข้าวปอออกแล้วบินหนีนกกวิดนกจอกกินข้าวปอออกแล้วบินหนี โอ้มีไหนอ่ะทำนึงผูก มีคนหนึ่งปะไหวพริบตันกะอันนี้ทูเจ้าปอมก็ทูเจ้าแท้มันอย่างว่าค่ะกำเต่าอีว่ะเมื่อได้ก็ว่านกพิษนกจอกกินข้าวปอออกแล้วบินหนีนี่ครับไปห้องปู่นานวินมาเหรออีกว่ะโอ้โหมันจืดมันตัดกันโอ้ก็ปู่นานทำเด้อที่อยู่ลุ่มบ้านเขาเนี่ยนี่นะครับคนนั่นก็ไปห้องปู่นานกันเองมาเนาะตอนนั้นนะนาดว่าตู้เจ้าปอมหันปนานกันเองพดจดขึ้นมาหันวะก็เลยว่าจะได้จิตปอนานเฮยปอนานเฮยจิ้งควายตายห้าได้เต้าได้ก็ได้เต้ากันอีโลแบ่งกันนี่โอ้ปอนานกันเองหู้ทันทีแล้วนี่จิ้งควายตายห้ามันจะได้เต้าได้เต้ากันนี่โล เลยบอกให้พี่น้องหมู่นั่นนี่ละเป็นธรรมอันนี้ส่งเข้าให้ฉบับแต่สู่เขาใส่กันทำขึ้นนักนี่รู้อันนี้ยุ่งใหญ่ละอันนี้คือความหู้บ่เท่าตันคุณเนาะของอีเนาะมันมีการหลอกแต่ทุกเจ้าประเดี๋ยวนี้มันเป็นยังเจ้าตะกอนปุ้นเจ้าเอาอันนั้นเจ้าเปิ่นปอมมาบวชนั่นเนาะเขาเล่ามากี่เจี้ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้โหวันนี้มีการเล่าเจี้ยนะครับทุกเจ้าตั้งเมืองน้อยก็บ่ใจฮะตั้งเวียงป่าเป้าก็บ่ใจปดเท่าเมืองน้อยในเครื่องเสียงดังดีเลยวันนั้นจะอู้ฮือฟังท่านเอ๋ยครับกำลังขนเครื่องเสียงไปจะไปตีม่อนภาษี2 เมืองโดยนางแก้วครับความดังของเครื่องเสียงเนี่ยกำลังขนลงรถโอ้โหกำลังขนลงกิ่งไม่กิ่งบะเล็กเล่นหักก้นตุ้มเอาดันตกลงมาเลยปดมันจะได้นี่ถึงกับกลัวพลังของเครื่องเสียงนะกะยังปัดตันได้ตั้งเตือโอ้โหครับเบาๆหน่อยครับวันนี้ก็โอ้เราเจ้ากันไปพ่องในช่วงที่ว่างๆเนาะท่านตีจะให้จะห้อมก็ให้ก็ห้อมกันมาได้นะครับท่านใดที่จะมีภารกิจอะไรอย่างตีจะมาอู้มาจาก็มาอู้มาจาได้ถ้าว่าลำพังผมกับปนานชอบม่วนนี่ก็อู้กันไปเรื่อยๆนะเจี้ยยังกำลังได้2 เจี้ย3 เจี้ยอยู่ครับรถผอพึ่งชอชิง2735ชมรถตันถ้าจะกีดขวางเปิ้นก้าครับก็ขออนุญาตได้โคดค่ายง่ายออกจากที่เหียกำเนาะครับเนาะเปิ่งปะอาศัยกันครับก่อโคดค่ายง่ายขยับขยายเพราะว่ารถเปิ้นที่อยู่ตั้งในจะออกอย่าครับก็ขอสุมาอภัยเนอร์ครับผอพึ่งชอชิง2735ชมครับก็ขอท่านได้ยกย้ายค่ายรถท่านไปครับครับท่านใกล้เวลาที่เราจะได้ประกอบพิธีกรรมโอ้ข้าแหมชั่วโมงคนก็ครับ13 นาฬิกาไปอยู่ครับจะได้ถวายอุโบสถหลังอันงามเนี่ยเนาะครับเนาะหลังงามที่จักได้ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาที่พ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาทุกท่านได้สละเรื่องของปัจจัยถ้าอูตังวัดนี่มันเป็นปัจจัยนะครับเพิ่นเรียกว่าปัจจัยเนาะปัจจัยมาถวายเนาะครับถ้าเป็นเจ้าบ้านเฮานี่มันเป็นพิษใจนะท่านโอ้มันเป็นอย่างเดียวกันกะ20 บาทถวายเพิ่นว่าโอ้ทำบุญไปอีโลครับปัจจัยแล้วถ้าเป็นตั้งบ้านยืมไป20 บาทนี่เนาะโอ้หันหน้าที่ไหนป้ากันลบหนีเอาสตางค์ไปถึง20 บาทก่อนอย่าครับมันพิษใจครับอ๋อเป็นจะอันไปมันห้องคนละอย่างเนาะบางทีมันก็เป็นคนละอย่างว่าอย่างอายุของคนเนี่ยท่านเป็นว่า10 ปีอาบน้ำบะหนาว20 ปีเอวสาวบะใกล้30 ปีบะนายสงสาร40 ปีญาการเหมือนฟ้าผ่า50 ปี
สาวน้อยดาบ่เจ็บใจ ยังตันเนี่ยเนาะ ไอ้เอี้ยกะมันไม่ว่าผมล่ะ60 ปีไอเหมือนฟันโคก70 ปีบ่หกเต็มตัว80 ปีไข้หัวมันให้90 ปีไข้ก็ตายบ่ไข้ก็ตายไอ้ว่าโอ้ อันนี้มันข้อมูลเก่า ข้อมูลเก่าให้หม้อ โอ้ข้อมูลเก่ามันมีข้อมูลใหม่ได้ก็ยัง ข้อมูลใหม่มีมา อ๋อมันว่าจะได้ครับ10 ปีกินข้าวนมเปลือง หั่นอันนี้ไทยจะแต้20 ปีขี่รถเครื่องบักก่ายโอ้บ่บัดเดี๋ยวนี้มันเอาต่อออกก็ว่าจะได้หมดอ่ะเลยครับมันเบิ้ลรถเนี่ยนะคันนาละ20 ปีเนี่ยนะ30 ปีบ่นายสุรามาได้กับซุ้มเล่ากันระวังโควิดเนอะ40 ปีชอบเข้าบาร์เข้าเทคอ๋อ40 ปีเข้าบาร์เข้าเทค50 ปีชอบเอ็นดูเด็กผมเปียฮะชอบเอ็นดูเด็กผมเปียวตันเนาะโอ้เป็นจะอันไหนบอกพวกไปตั้งตันบนผมนี่คนธรรมะธรรมโม60 ปีไข่ห้องเมียเป็นแม่มันไปมีจะใดไผ่ที่ไหนมาห้องเมียเป็นแม่เมียก็เป็นเมียจะใดมีว่าห้องเมียเป็นแม่เนี่ยนะกับวันนั้นตันนะว่าแม่มันอีลูกโอ้แม่มันแม่มันนี่ว่าอยู่แม่อันถูกเอาถูกยอม70 ปีบักไข่แหววัดวาไปไหนเฮียวีผมเลื่อมเอวกะโอ้อันแถมเหมาะ80 ปีทิศทิหนากว่าเก่าโอ้โหกูอาบน้ำห้อนมาก่อนสูกูหันตะวันก่อนสูเอียนอครับแล้วตะกอนอาบน้ำห้อนเอาอะอย่างดังไฟว่ะก็ลัวน่ะกะโอ้บัดเดียวเปิ่นพัฒนาแล้วอีนี่เปิ่นใจแก็ดมันเน็ตเดียวกันแถมเหมาะครับตอนนี้เดี๋ยว90 ปีเท่าสารพัดพิษท่านได้กินแล้วว่าบัดได้กินนี่ตะวาบัดน้อยมาอีแม่กินจีนวันค่ำรู้โอ้มันก็จากอันนะไก่แม่เหมือนไหนเป็นมาเตื้อโลยแล้วเฮานี่ก็อยู่ด้วยกันถึงวันเนี่ยนั่นเนาะครับ100 ปีถ้าบัดเสี่ยงชีวิตลูกหลานแจ้งดาครับผลสรุปมาแล้วบัดเดียวไฟมาละไฟมาแล้วนะครับกราบนิมนต์นะครับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับวันนี้ชมรมน้อยนานก็ขอพักไว้เพียงแต่อีก่อนนะครับก็พระสงฆ์องค์เจ้าจะเริ่มพิธีทางศาสนาแล้วนะครับขอแตบไต้ไหว้สาตุลุงดอยฮับแขกอยู่กุฏิขอนิมนต์นะครับตุลุงดอยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินทุเจ้าหลวงวัดม่อนจอมพอบัดนี้ได้เลือกงามยามดีที่จะได้ตาลอุโปสถะหลังนี้แล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการทุกรูปจำนวน11 รูปแล้วก็พระเจ้าประสงค์พระครูบวรธรรมาภิรามเจ้าคณะตำบลแม่จีดีใหม่พระครูปริยัติรัตนโชติรองเจ้าคณะตำบลป่างิ้วพระครูสังฆรักษ์สุเมธสิทธิวรยาโนพระธนงศักดิ์ทินาวโลเจ้าสำนักสงฆ์ห้วยงูเจ้าสำนักสงฆ์ห้วยไร่ได้ขึ้นบนอุโบสถนะครับเพื่อจะได้ประกอบพิธีตาลอุโบสถเบื้องต้นจะได้นิมนต์ตุลุงดอยเป็นประธานจุดเตียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการหลังจากนั้นพออาจารย์นานบุญธรรมจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลอาราธนาพระปริตจบแล้วก็พระเจ้าประสงค์จะได้จุ่มนุมเทวดาแล้วก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สมโพธิอุโบสถส่วนพี่น้องศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายก็นั่งตามอัธยาศัยเนอะไผนั่งแตบกับปืนได้เจิญทั้งปืนเก้าบะลำไยเก้าบะขามหน้าอุโบสถก็ได้ถ้าว่านั่งแตบเมินแล้วมันลุกยากนั่งยากก็นั่งโต๊ะตั้งมานั่งเก้าอี้ได้เนอะนิมนต์นะครับพระนักจัดรายการและครูบาอาจารย์ที่ได้กิตนารายชื่อไปตะกี้นะครับขอนิมนต์แตบไตไหว้สา
แต่ใต้ไวสาครูบาอาจารย์จุตนจุองค์นะครับขึ้นบนวิหารบนอุโบสถนะครับส่วนพระเจ้าพระสงฆ์วัดเฮานี่ก็นิมนต์บริหารจัดการนะครับเพื่อหัววัดมาก็จะได้ปั่นปอนเจิญชมรมน้อยหนานเอาเก้าอี้มานี่แล้วเนาะเอาเก้าอี้ตู้เจ้าหัววัดเนี่ยเอามานั่งกันหน้าอุโบสถนี่พอนานนั่งครึ่งกลางนี่เอาจะได้ปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการอย่างแถมตู้เจ้าพระเนรวัดดอยจอมพ่อเฮาก็นิมนต์ทั้งลุ่มนะครับนิมนต์ทั้งลุ่มอุโบสถเพื่อจะได้บริหารจัดการเกี่ยวกับหัววัดหัววาเพราะในช่วงนี้ผมกับคณะทำงานจะได้ขึ้นบนอุโบสถหมดนะครับทั้งลุ่มหัววัดมาก็ขอครูบาอาจารย์วัดเฮานี่ได้ช่วยดำเนินการบริหารจัดการปั่นปอนคือผลกรรมนะครับส่วนกรรมการวัดปนานมูลก็จะอยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างตุลุงดอยพร้อมแล้วยังอาจจะไม่ได้ยินเน้อขอภัยสักคนไปนิมนต์ตุลุงเนาะเพราะว่าอยู่ในพุ่นอาจจะไม่ได้ยินทีก็ได้ถ้าหับญาติโยมแล้วขอนิมนต์ตุลุงในอุโบสถนะครับจะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์วันนี้เมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางได้เมตตามาเป็นสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เป็นประธานสงฆ์ก็จุดเตียนชนวนอย่างตั้งในก็ขออภัยสักคนเนาะปนานปน้อยปนานพออาจารย์วัดวาอารามต่างๆได้จุดเตียนชนวนนิมนต์ทุเจ้าวัดเฮาอยู่ตั้งฝ่ายรับบริจาคห้องตั้งหัววัดห้องนะครับแบ่งกันเนอะประเด็นนี้หลวงปู่ตุลุงดอยได้ขึ้นบนอุโบสถละจะได้ประกอบพิธีจุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการเจ้าหน้าที่ฝ่ายบันทึกภาพก็ขอเชิญเนอะบันทึกภาพนิ่งส่วนภาพสดได้ถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุอินเทอร์เน็ตทั่วโลกตอนนี้ได้ตั้งกล้องไว้อยู่สองกล้องบริหารจัดการในส่วนนี้ก็เชิญศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งล่างได้พกลุ่มมือขึ้นพร้อมกันเนอตอนนี้หลวงปู่ตุลุงดอยได้จุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการละขอเชิญเฮาท่านทั้งหลายที่อยู่ปืนก็ไม่ก็ตอกอยู่ตามอาคารสถานที่ต่างๆได้พกลุ่มมือถึงสองขึ้นไว้เพราะหลวงป่อตุลุงดอยได้จุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามละและหลังจากนั้นก็ขอเชิญป่ออาจารย์นานห้าวได้เกณฑ์ขันศีลเกณฑ์ขันตั้งจุดเตียนบาทน้ำมนต์คนเดียวพร้อมสามอย่างเพราะว่าในโบสถ์ละเข้ายากทุกเจ้าก็นักก็หลายขอได้รับความอนุเคราะห์จากป่อนานห้าวได้ช่วยจุดเตียนบาทน้ำมนต์เกณฑ์ขันตั้งเกณฑ์ขันศีลตามลำดับไปตุเจ้าวัดเฮาก็พอเน้อทางหัววัดหัววามาก็ขอได้ต้อนรับหัววัดโดยกรรมส่วนกรรมการเนาะก็ช่วยพอช่วยก้อยเกณฑ์ขันตั้งเกณฑ์ขันศีลก็เชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายเน้อบัดนี้หลวงปู่ตุลุงดอยได้จุดเทียนจุดธูปเป็นที่บัวละมวลละป่ออาจารย์ก็จะได้นำเฮาท่านทั้งหลายได้กล่าวกรรมปูชาดอกไม้ธูปเทียนตามลำดับสืบไปเชิญป่ออาจารย์เน้อครับเชิญทุกท่านได้นมัสการยังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นลำดับการต่อไปครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามา
อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาอาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคัมมนังนิธิตาอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาตินาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาระเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขา
ปตังสมาติยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมลยะมัจจะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภกสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพรูทะมังคะลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังพรูทะมังคะลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปริตังพรูทะมังคะลัง ปลิตัวนาเมตังสเมตตาพัทันตามอวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจักขเมตารวนาคาหเนเกหาวทุมหิเคเตภูมาทาทโยจาตโรกาปรราชายามราชาอินโดเอสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตาวกาทโยอริยสาวกาจะพุทุชนากันรยนาจะสัมมาทิฏฐิวาพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆเขปัสสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังฆเขสกรวาอิโตทานาโตยาวะปรัมปรายมาสมิงสุจักวาเรสุเทวตายังมุนิวราวจนังสาธโวเมสาธโวโนสุนันตุธรรมสวนา กาโลอายัมภทันตาธรรมสวนา กาโลอายัมภทันตาธรรมสวนา กาโลอายัมภทันตาสัมบันตาจักวาเรโสอัตราคาฉันโตเทวตาสัทธัมมังมุนิลาสัสสะสุนันทุสขโมคาทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิธั
ธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังทวัตติงสาวรรักขโนตันทังกโรมังอวิโลเมทังมังหายานโสสารานังกโรโลกาหิโตติปังกโลสุตันโนกนจันโนจันนาปาโมโคมังกโรสาสาโปสุมาโนสุมาโนทิโรเรวันโตลานติวัตโนโสคุณาสัมปันโนอนุมาจัตติชาดุตตโมปัจฉุโมโรกาปัจโจโตสาลาเตปัตุโมตตาโลสัตตาสาโลสุเมโตอังคาปุตตาโลสุตันโตสัพพะโดกันโกปิญญาตตินราสัมโพวันตตันติกโรโกธัมมตันติตัมโมนุตโตทิตาโสอันสัมโมโรเกติโจโรปุตโตยังวาวาโรปุตโตวิปัสสิจาอนุปโมสิกิสัพพะสัทธาเวสาโพสุขันทายังโกกังโกสันโตสันตาวาโอโกนัสมโนละยังจังโอกัสสะโพเสเลสัมปันโนโคตัมโมสักกายาปุงคาวอัฏฐาเวสติสังฆาตาอิเมพุทธามหิติกาโลนาคุณนาสัมปันนาสัพพะโลกาปิปุสิตาเอเตทัสสะปะตาพุทธาอุตตมาคาปุคาลาเตปิสังฆคุณาอาสุปิเตเยอะมาตังปะตังเอเตพุทธาอาติตาจะมังคาราหุนติสัพพทาอัตตวิตาเตเมปุตเตหังวันตามิสัพพตาเตสังยาเดนาสิเลนะขันติเมตตาปเรนะจัตเตเป็นโนอโนรักขันโตอาโลกาเยนะทุเกนันจาอัตถเวสติเมพุทเตโยนะโรสาลานังกาโตกัปปะเตตาตาตาอาสาเนตุขาตินโสนัคขาสติอัตตเวสติพุทธปริตังนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะวากาตัสเสวันเตนิธานะโมมหาสังฆัสสะเปวิโสลาเตเตโนนะโมโอมัตตยาตัสสะตัตตะนัตตยาสัสสะตุกานะโมโอมังกติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมกัตตะปะภาเวนะวิคาชันโตปัฏฐวานะโมภาเวนะสุวัตเตหนโตสัพพตานะโมราสเทเจนะวิเตเมโอเมเตชะวาเสวนาจาภารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคารามบุตตมังอิโดปะเตสาวาโสจะปุเปจักกตาปุญญาตาอัฏฐสัมมาปณิติจาเอตัมมังคารามบุตตมังสัจจัญจาสิบปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาทิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารามบุตตมังมาปิโตโอปัฏฐานังพุทธรัสสะสังฆาโออะนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคาลาบุตตมาทานันจะธรรมจริยายานันจะสังฆาโออะนาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคารามบุตตมัง
ติเวลาติปะปะมัจจาปะนาจาสัญญาโมอะปะมาโตจะตัมเมโสเตตัมมังคาลาโมตตมังคะก็จะนิวาโตจะสันโตติจังกตัญญูตังกะเรนะธรรมัสสวนังตัมมังคารามตตมังยาโสวัจจัสสะตาสะมานันจัตตัสนางกะเรนะธรรมชากัจฉาเอตัมมังคารามตตมังจะพระมัจจาริยาจะอาริยสัจจนาทัสสนานิพพานาสัจจิกิเดยาจะเอตัมมังคารามตตมังสโลกธรรมเมอิจิตตังยัตนากัมปติอาโศกังวิลากังเขมังเอตัมมังคารามตตมังตาติสานิกัตตวัตนาสัพพัตตาปลาจิตาสัมปันตาโสติงคัจฉันติตันเตสัมมังคารามมุตตมันติมหะมังการสุตังยังกินจิวิตังอิตาวาหูลังวาตักเกสุวายังรัตตานังปานิตังนาโนสัมมังอาติตาตากาเตนะอิตัมเปปุตเตรัตตันังปานิตังเอเตนะตันเจนะสุวัตเตหุนโตขยังวิลังคังอะมาตังปณิตายาตกายามุนิสัมมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสัมมาเตกินจิอิตัมปิตัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุนโตยัมพุทธาเสโทปลิวันนายิสุจิงสัมมาติมานันตริกัญญามาหุสัมมาตินาเตนะสะโมนาวิชาติอิตัมติธรรมเมตัตตะนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุนโตเยปุคาราอัตตสัตตังปัตตตาจัตตาริเอคานิโยคานิหุนติเตทักขีนายะสุขัตตัตตะสาวกาเอเสสุตินนิเนหาปาลานิอิตัมปิสังเขลัตตะนังปานิตังเตนะสัจเจนะสุวัตติหุนโตเยสุภายโยตามานาสาตัสนิกามิโนโคตามาสาสนัมหิติปฏิปัตตาอามาตังวิคังอารัตตากานิปุติปุญชมานาอิตัมปิสังเขลัตตะนังปานิตังนัสสะเจนะสุวัตติหุนโตปุลานังนาวังนัตถิสัมภวังวิลัตตาติตายาติเกภวะสัมมิงเตนาปิจาอาเวดอดาติตันจานิพันเตเลตายะตายัมปาติโปอิตัมปิสังเขรัตตะนังปานิตังเตนัสสะเจนะสุวัตติหุนโตกาลานิยามัตถกุสาเตตะยันตังสัตตังปะตังอาภิสาเมจาสังโฆโสจาโสตุจัสสะโมโตอนาติมะเนจัตุจัตโตจัสสุปโลจะอาปังกินโตจะสัตตะโอกาโวเตสันทิงทาริโยจะนิปะโกจะอาคาปะโกเลโสอานาโนเกโตนะจักสุตัมสัมมาจาริกินเกเยนะโยปะเลอุปวันตายโยสุขีโนวันเกมิโนสัพเพสัตตาภวันโตสุขิตาตาเจปนาพุทธาอนาวาเสสาติกาวะเยมหันตมามัตถิมารัสสกาโนกาตุลาติตาวะเยจะอาติตาเยจะทุเลวัสสันเตหะเวโตเลโพตาวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตาภวันโตสุขิตาตานะ
โตปัลลังนิโกเปตานาติดังเจตากัตตะนินางกินเจพยาโลสันนาปฏิฆาสัญญาณยะมัญญาตาทุกขามิชัยยมาตาตานิยังปุตตังอายุกะเอกาปุตตะมะโนตะเกเอวัมเปสัพพะปุเตโสมานัสสัมปวะเยอาปาลิมานังเมตตัญจาสัพพะโดกัสสามิมะสัมภวะเยอาปาลิมานังอุทังอาโตสัมปะตังอเวดังอาสัพพะตาเตตัญจะดักนิจิตตวาจยะโนวายาปิกาตะเมตโตเอตัสสะเตงอาทิตถายาปัมมาเมตตังอิตตะมาโหตินตินจาศีลาวะเนนะสัมปันโนกาเมสุวิกายะเกกานาหิกัตโตปุณาเลติติกาลานิยาเมตตาสุตังอัปปะมโนพุทโธอัปปะมโนธัมโมอัปปะมโนสังโฆตานินิงสัตตปานิหาหิปิติกาสัตตะเตอุนนานาภิชาลาโปโมสิกะกะตัมเมลากะกะตัมเมนิตาปฏิกามันโตพุทธานิโสหังนะโมวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังนาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขันโตโลกาวิโทตาโรโปลิสัทธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธวันติสวาคาโตภังกวันตาธัมโมสันติติโกอาการิโกปัสสิโกปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยอิติสุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภังกวันโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภังกวันโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภังกวันโตสาวกสังโฆตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคาลาปังกวาโตสาวกสังโฆอังอุนายโยปังอุนายโยทักขินายโยอัญจเดตระนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติอาทิโลเกศิลาคุณโนสัจจังโสใจยานุตตายาเตนะสัจเจนะกังอามิสัจจะวาจิตวาธรรมะพลังชาลิตวาบุพพังเกสิเนสัจจะปรมวาสายาสัจจะกิเตยาสังหังสันติปัฏฐาอาปัตตนาสันติปัฏฐาอาวันจนามาตาปิตาชานิกันตังเวตังปฏิกัมมังสังสัจเจภะเตมังหังมหาปัจจลิตุสิเกวัตเสเสโสตัตตะกัตติตะเนอตตะกังปัตวายาตาติเกสัจเจเอสามิสัจจะปรมิติโพสังโฆสติตังตาโตธัมมานังวิจโยตถายัมปิติปัสสติโพสังฆาจตถาปะเลสมาตุเบคาโพสังฆาสัตเตเตสัพพะสินามุนินาสัมมาทัคขาตาภาวิตาปะหูลิสังวัตตันเตอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะชัจจวัชเชนะเตโหนตุสัพพะตาเอกัสสมิงสมาเยนะโทโมคคาลันนันจัสสะปังคิลาเนทุกขิเตจะนังอภินันติจิงสุตังคาเนเตนะสัจจวัชเชนะสุติเตโหนตุสัพพะตาเอกทาธรรมราชา
ลันเยนาปิปิเลโตจุนทัตเทเลนะตันเยวะพันนาเปตวานัสสาทลังโมติตาจะปาตาตัมมาบุตธาทิธานาโสเอเตนะจัจจวัตเจนะโสติเตตุสัพปะตาปะหินาเตจะอาปาตาตินนันนัมปิมาเอสีนังมัคคาตากิเลธรรมะตังเอเตนะสัจเจนะหุนตุสัพพะทายันตุนิมิตังอาวะมังคลัญจโยจะมานาโปนาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาวินาสัมเมนโตยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจะมานาโปสะคุณาปะปะกะโหตุสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนะสัมเมนโตยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจะมานาโปสะคุณาปะปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสัมเมนโตมหาการุณิโกหิตายาสัพพะปานินังปุเรตวาปาระมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตะมังเตตัจจะวัจเจนะหุนตุเตจยามังกาลาชยันโตโพธิยามุเลสกายานันนันติวัคาโนเอวังตาวังวิจัยโยโหอิจัยยาสุสยามังอปาลาชิตตาปาลังเกสิเสปตาวิโบคาเลปิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนักขตังกาลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโตจัสุยิตังลิสุปัตตังกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปัตตังกีนังปัตตังกีนังมโนกัมมาปะเตเตปัตตังกีนาปัตตังกีนานิกัตวานัลลปันตเตปัตตังกีเนเตอัทธรัตตาสุกิตานาหาพุทธาสาสเนอโลกาสุกิตาสังหัสสเปยติเปสักกะตัวพุทธรัตนังโอสัตังโอตามังวารังหิตังโนสันนังพุทธเตเสนาโสตินานัสสันโตปัตตวาสเปตุขาวุปัสสเมนโตเตสักกะตัวตานังโอสัตังโอตามังวารังปาริลาหุปัสสมานังธรรมเตเสนานานัสสันโตปัตตวาสเปพยาวุปัสสเมนโตเตสักกะตัวตัตนังโอสัตังโอตามังวารังนายังปาหุนายังสังฆเตเสนาโสตินานัสสันโตปัตตวาโลกาวุปัสสเมนโตเตอติอุณนาจะวิจัยโยธัมโมโรเกอนุตตโลสัพพสัตตาอิตตายะวะเจละจะคันเตอมนุเสปวะเกปยะเกนะเสวิเตพุทเตอะกัลลมะลาเนลานาบุตโตตะเปตวะกัมมจาริตัมตัสเสวะอนุภาเวนะหุนตุเทโวสุกิตัตตาสุตะสีลังยังสัมมาสุจาริตังจาริตัสเสวะอนุภาเวนะหุนตุเทโวสุกิตัตตาตังติติตังภูตังธารนังวาจานังกาลุงปะเตชะนังตุตวะตัสสายุปวัตตินัตถิเมสระนังอัญญังพุทโธเมนังวรังเอเตนะเจวัตเชนะหุนตุเตชัยยามังกาลังนัตถิเมตัตตะนังอัญญังสังเมตัตลานังวรังเอเตนะชัจเจวัตเชนะหุนตุเตชัยยามังกาลังนัตถิเมนังอัญญังสังโฆเมสาระนังวารังเอเตนะชัจจวัตเชนะหุนตุเตมังกาลังยังกินจิรัตนังโลเกวิสติวิเวตังพุทโธรัตนาพุทธัสสะนาติตัสสะมาโสติงภวันตุเตยังกินจิรั
รัตนังโลเกวิสัตติวิเวตังพุทโธสมานาติตัสสมาโสติงภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสัตติวิเวตังพุทโธมานาติตัสสมาโสติงภวันตุเตหิริโอตัปปะสัมปันนาทุกขาสมาทิตาตันโตสัพพุลิสาโลเกเทวะธัมมาติโวจาริสันติปัตตาสันติปัตตาอวันจานามาตาปิตาชานิกันตังชัดปิตาปฏิกัมมังสิลิติติมาติเตโสชัยสิทธิมังอิติมังคุณาปุญญาติกาลตัสสัพพันตรายานิวารณาปริตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติงสัมมาปุริสลักนุภาเวนะสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะทุตตละสัทธมังคลาเวนะสัพพันนัลังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะอุปปาลามิตานุภาเวนะทัสสะปาลามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะนุภาเวนะยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสังอัสสะธรรมกันธานุภาเวนะอัตถังกิกะมะคานุภาเวนะอัตตสมาปฏิยานุภาเวนะสระปิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานาเวนะทัสสะปรายะภาเวนะเมตตานามุตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะนุภาเวนะตุยขังสัพพะโรโสทุกุวัตุกะโตมานาสุปายาสาวินาสันโตสัพพะอันตรายาปิวินาสันโตสังกัปปะตุยขังสัพพินันโตติคาโยตาตุยขังโหนโตสัมมังหิโกโหตุสัพพะตังกัสสัพพะปันนาลกากาเทวตาสันตาตุเมอนุรักขันตุภวันตุสัพพมังกลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธาเวนัสตาโสติงภวันตุเตภวันตุสัพพมังกลังลักขันตุสัพพะเทวตาธรรมานุภาเวนัสตาสุติงภวันตุเตภวันตุสักรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสตาสุติงภวันตุเตทุกขปัตตาจนิตาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญาสัพพะตังสัพเพนุโมตันโตสัพพะสัมปติสิทธิยาทานันตุลากันตุสัพพะทาโตคัจฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังอรหันตานันจเทเทนารักขังพันธาสัพพโสสุโขพุทธานังอุปาโตสุขาธรรมเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสามัคคานันตาโปโกคติโยเสโทสเนตัสสมิเยโคตปฏิชายิโนวิชาจลานาสัมปันโนโสเสโตเทวามนุเสเทวตปฏิกติมาปฏิจันติมาสันนโตคติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนละตังพุทโธตปฏิเตสะสาโรคะยาปรมาราภาสันตุติละมังทานังวิสสาสาปรมา
ตินิพพานังปรมังสุขังครับอันดับต่อไปเชิญพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายครับเขาจะได้ถวายอุโบสถนะครับณโอกาสต่อไปนี้ว่าตั้งนะโมพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุมะยังพันเตเอตังอุโปสถาคารังสปะริวารังจตุทิสัสสะภิกขุสังคัสสะอาคตานาคตัสสะอุโปสถาทินีสังฆากัมมานิกัตตวาสันนิปาตัฏฐายะพุทธศาสเนนิยาเทมาสาธุโนพันเตอะยังจตุทิสัสสะภิกขุสังคัสสะอาคตานาคตัสสะอุโปสถาทีนีสังฆกัมมานิกัตตวาสันนิปาตัฏฐายะพุทธศาสเนอุโปสาถาคารัสสะทานัสสะอานิสังโสอัมหากันเจวามาตาปิตุอาทีนันจาปิยะชะนานังทีฆะรตังหิตายะสุขายะสังวัตตตุข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายโรงอุโบสถหลังนี้พร้อมกับของบริวารไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นประโยชน์เป็นสถานที่ประชุมกระทำสังฆกรรมทั้งหลายมีอุโบสถกรรมเป็นต้นสำหรับพระภิกษุผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มาขออานิสงส์แห่งการถวายโรงอุโบสถไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์เป็นสถานที่ประชุมกระทำสังฆกรรมทั้งหลายมีอุโบสถกรรมเป็นต้นสำหรับพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มานี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเถิดสาธุขอแตบไตไวสารตุลุงดอยผู้ได้ประเคนในส่วนของพระพุทธพระธรรมพระธาตุและอีกก่อน หลังจากนั้นขอเชิญญาติโยมที่มาจากเมืองฝางที่มาจากสุโขทัยที่เป็นญาติโยมของตุลุงดอยได้ขึ้นมาช่วยกันประเคนเนอะพร้อมทีมงานแม่จุแล้วก็หลายๆท่านเนาะที่เดินทางมาจากเมืองฝางส่วนของเบียงปะเป้าปนานประกาศภัยพ่องอยู่ในนี้ครับก็ขอเชิญพ่อกำนันศรีธัญพัฒน์ปาเกินตะครับขอเชิญแม่น้องกองคำทองคำครับและครับพ่อมานี่ก่อนเมื่อบนห้องเจือนี่ขอเชิญขึ้นมาตั้งบนเลยเนอะได้ยินชื่อแล้วก็ขึ้นมาปกำนอนปหลวงปอบตจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวแทนก็ขอเชิญเนอะคุณหมอโรงพยาบาลเวลเป้าหรือว่าที่อื่นที่ไกลถ้ามาถึงก็ขอเชิญได้เลยเนอะแม่จงดีแม่ครูยาขึ้นมาเนอะแม่ครูยาคุณหมอมาแล้วเจ้าหน้าที่เราพอแต่หลายๆคนขึ้นมาได้เลยเนอะที่คิดใจว่าวันนี้เขามาร่วมกับเป็นเจ้าภาพนี่นะเอาอันเดียวสองอันเกณฑ์คนอันเกณฑ์แล้วก็เชิญลงมานั่งตีรับรองเดิมคนใหม่จะได้ขึ้นไปแถมสลากเก้านานบุญมีคนนั้นบุญมีคิดอ่านสลากเก้าแปลงบทตั้งแต่ต้นจนจบคุณบรรจบสมแสงเนอะอยู่นี่ก็บรรจบสมแสงถ้ามีนี่ก็ขอเชิญขึ้นมาประเคนศาลาบรรจบเป็นศาลาวางรากฐานโครงสร้างทุกอย่างรวมถึงเป็นเจ้าภาพตัวเจ้าภาพโครงสร้างตั้งแต่พื้นฐานขึ้นมาจุดถึงพื้นหลังคารับเป็นเจ้าภาพเองหมดแล้วก็ใครที่พอที่จะมาร่วมประเคนได้ก็ขอเชิญเนอะทีนี้เขาเปิดโอกาสนัชวินเชิญเนอะต้องขออภัยบ่ได้เรียงรายชื่อเอาไว้ว่าไผผู้ใดที่จะต้องเข้ามาประเคนนี่นะเขาก็ถือว่าทุกคนมีส่วนเหมือนกันโมดเป็นตัวแทนกันก็แล้วกันเนาะเกณฑ์คนอันเนาะเกณฑ์แล้วขอเชิญทั้งลุ่มเนอะถ้าบอกครบจะเอาคนใหม่ขึ้นแถมเชิญเนอะมา4 ท่านน้ำปานะน้ำส้มมาจากวัดปัจจันเนาะวัดปัจจันเชิญเนอะเอามาบริหารจัดการถวายพระสงฆ์องค์เนนยังขาดอยู่ก่อแหมกิตตี้ที่ได้ประเคนติตุลุงยองเจิญปนานแม่เกณฑ์ติปจานหมอบปฏิกะปจานเกณฑ์ละเจิญลงมานั่งตีรับรองเดิมเตรียมน้ำหยาดของไผ่ของมันเนอร์วันนี้จะหยาดน้ำหมายตาลละ
เพราะแปลงมาก็เมินนักแกได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องคลองหินหลายบ้านหลายจองช่วยกันปกสร้างห้างแปลงแล้วดีดักละก็จะได้ยกหินยอตาลในเวลานี้การประเคนวัตถุไทยธรรมในส่วนของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่บัวละมวลก่อนที่เขาท่านทั้งหลายจะอนุโมทนาจากพระเจ้าพระสงฆ์ขอแทบใต้ไวสาตุลุงดอยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยจอมพอได้อนุโมทนาขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์และพี่น้องศรัทธาตามสมควรแก่เวลาขออาราธนาครับขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมอภิวาทพระสัทธรรมเจ้าขอน้อมนมัสการพระอริยสงฆ์เจ้าถวายความเคารพท่านพระคุณเจ้าท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการท่านครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่ท่านเจ้าอาวาสรักษาการเจ้าอาวาสและท่านพระภิกษุลูกวัดลูกวาทั้งหลายทุกตนทุกองค์เจริญสุขสวัสดีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลายทุกผู้ทุกคนในวันนี้เป็นวันเดือน7ออก7ค่ำเป็นวันศุกร์ตามคติโบราณว่าวันนี้เป็นวันลมหลวงวันนี้เขาพากันมาลมหลวงลมใหญ่ลมหลวงลมในบวรพุทธศาสนาลมในศีลในบุญเขามาลมในทางที่ดีก็จึงจะทำให้ชีวิตของเขาดียิ่งขึ้นไปในนามของคณะพระสงฆ์ในอำเภอเวียงป่าเป้าขอกราบขอบพระคุณท่านครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนอันมีพระเดชพระคุณท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางเป็นต้นเป็นประธานในที่นี้พร้อมกับท่านพระคุณเจ้าหลายรูปหลายองค์ผมก็ขอถวายความเป็นมาเป็นไปสักเล็กสักน้อยเพราะว่าหลายท่านคงบ่ฮู้ความเป็นมาเป็นไปของวัดพระธาตุม่อนจอมพอที่นี่พระครูปฏิภาณธรรมทินชื่อแรกเดิมทีแต่นั่นชื่อว่าสมพลนี่ลูกแล้วผมเป็นคนเกิดที่บ้านบันดงตาดเหมยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ไปใหญ่ที่บ้านต้นเพิงอำเภอดอยสะเก็ดได้หลายขวบหลายปีอยู่ไปเข้าศึกษาเรียนประถมอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่ป่งดอยสะเก็ดยืดขึ้นอยู่จั่น2คุณครูประจำจั่นครูบุญจุ่มครูสมบูรณ์พอขึ้นจั่น2สอบได้แล้วป๊บพ่อแม่มีความจำเป็นจะต้องอพยพจากบ้านต้นเพิงแม่ป่งดอยสะเก็ดขึ้นมาอยู่ที่บ้านปังอายเมื่อปีพุทธศักราช 2502 ตั้งแต่หันมาพอถึง 503 504 ผมจบโรงเรียนแล้วก็เข้าไปบวชในพุทธศาสนาเมื่อ 2504 เดือน 12 เพ็งครับกินข้าวต้มขนมอิ่มหนำสำราญเพิ่งก็เอาผมบวชตั้งแต่หันมาก็เข้ามาอยู่ในวงแวดล้อมของผ้าเหลืองจนกระทั่งมาถึงปีพุทธศักราช 2510 ผมได้มาอาศัยอยู่ที่บนวัดพระธาตุม่อนจอมพอที่นี่เพราะว่าตะเวนท่องยุทธจักรยุทธภพมาหลายที่หลายแห่งปิกมาบ้านได้ยินข่าวว่าเวียงป่าเป้าเพิ่นจะเปิดสำนักเรียนบาลีที่วัดศรีสุทธาวาสก็จึงอยากจะมาต่อยอดพอไปสอบบาลีตกที่เชียงใหม่ก็อยากจะมาต่อยอดที่นี่วัดศรีสุทธาวาส
ในวัดเปิ่นบ่มีติอยู่เปิ่นบอกว่าถ้าพระใครมาเฮียนใครมาอยู่คือพระไปอยู่วัดม่อนจอมพอไปเจ้าอาวาสก็บอกขึ้นมาที่นี่ผมก็เลยขึ้นมาเมื่อปี 2510 ตั้งแต่หันมามีสัมภครูพิสารนครกิจอดีตเจ้าคณะอำเภอเปิ่นอยู่วัดแฝงไฮเปิ่นมาเป็นประธานบูรณะที่นี่อยู่ด้วยกัน10 ปลาย20 ปลายตนที่บนดอยที่นี่ตอนนั้นมีพระเนรนักอาศัยมาเฮียนบาลีนั่นเนาะที่นี่มันจะเป็นป่าเป็นป่าสีเหล้าเก้ากำป่ารวมเหมือนกันนะครับแล้วอยู่นี่พอถึง 2512 ท่านพระครูพิสารนครกิจก็ให้ผมเป็กอุปสมบทเป็นตุเจ้าตั้งแต่ 2512 จากนั้นมาก็ได้อยู่นี่มาเลยๆแล้วก็การก่อสร้างสิ่งต่างๆแต่ก่อนนั่งก็บ่มีอย่างนักหนามีกุฏิเป็นหลังมีประมาณสัก7-8 หลังเนี่ยมีศรัทธาแต่ละตำบลเป็นมาสร้างไว้มันเป็นวัดส่วนรวมบ่ได้ตอนนั้นยังบ่ได้ประกาศเป็นวัดอย่างทางการเตือเป็นวัดร่างอยู่กำลังประกาศขึ้นเป็นวัดอย่างเป็นทางการเมื่อ 2512 เหมือนกันครับได้ขอยื่นเรื่องยื่นราวไปในปีนั้นท่านพระครูพิสารเป็นได้ขึ้นพอถึง 2520 ครับอยู่ต่อมามีอุโบสถหลังเก่าๆหลังหนึ่งจะเป็นอุโบสถสร้างปี 2495 ยังมาตันได้หันฐานหันหลังคาหันยังอยู่วิหารก็เหมือนกันมีแต่สภาพตีเป็นมุงตองมุงอย่างตั้งปื้นเอาฝากเข้าปูไว้นะเจดีย์นี่มีองค์เก่าๆลักษณะเหมือนกับองค์นี้องค์แต่น้อยๆนี่นะเป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่มันเงียงมันเอียงจะก้นแลบ่ก้นแลท่านพระครูพิสารก็เลยตุบเฮือสถาเป็นตุบเป็นเตเหียเจดีย์องค์นั้นสร้างปี 2473 ฉลองปี 2475 พระครูญาติวัดวิมลหรือว่าท่านครูบาสมพมิตรเป็นต้นเป็นประธานมาเตเมื่อปี 2520 สร้างขึ้นมาแต่ใหม่อันนี้ก็ปี 2520 ครับจากนั้นการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็มีขึ้นมาเลยจนกระทั่งว่าในวัดนี่ทั้งหมดเป็นของบูรณะใหม่ครับที่จะหันเก่าๆแท้ๆนั้นมีอยู่2 อย่าง1พระพุทธรูปในอุโบสถนี่อันนี้ตามประวัติเป็นสร้างปี 2494 หรือ 95 เนี่ยกับพระพุทธรูปในวิหารเต็ม3 องค์มีพระประธานองค์หนึ่งพระอุมบาทองค์หนึ่งแล้วก็พระยืนองค์หนึ่งอันนั้นเป็น 2494-95 พร้อมเดียวกันถึงอุโบสถนี่อันนี้เป็นของเก่าครับนอกนั่นเป็นของใหม่หลังจากปี 2520 มาแล้วทั้งนั้นอุโบสถหลังนี้บูรณะครั้งสุดท้ายนี่ 2531 โดยคุณกนกเทพหัสดินณอยุธยามาเป็นต้นเป็นประธานให้บูรณะขึ้นมาแล้วก็มันแคบครับก็ความกว้างมันอยู่4 เมตรความยาวมัน6 เมตรพระบาสามารถที่จะบรรจุพระสงฆ์ได้เพียงพอต่อการลงอุโบสถแต่ละปีก็จึงได้ไปขออนุญาตจากพระสงฆ์ขอนิมนต์เปิดมาร่วมสังฆกรรมที่นี่แล้วก็พระสงฆ์ใน2 ตำบลคือตำบลเวียงตำบลสันสลีมาร่วมทำสังฆกรรมอุโบสถก็เลยทำเป็นเอกสารขออนุญาตก็ทำพระครูอนุกิตธรรมโสพลว่าจะหันดีหันชอบก็ถ้าผมจะขออนุญาตเตอุโบสถและจะแปลงขึ้นมาทำไมในที่เก่าในเขตสีมาเดิมบ่ไปลุกล่ำเขตสีมาให้ล่วงนอกเขตทางคณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลหันสมควรก็อนุญาตให้ญาได้ก็เลยเริ่มลงมือเตปี 2560 อาจจะนั่งกับแปลงขึ้นมาเลยแต่มาถึงปีนี้ก็หันว่ามันสำเร็จลุล่วงไปนักแล้วยังข้างแถมเล็กน้อยครับคือฝาผนังนี่ที่แรกผมก็ใจว่าจะเอาปูนเข้าทาแล้วก็คัดมันเนี่ยก็แล้วจะวาดภาพเนี่ย
แต่พอดีว่าอยู่มามีศรัทธาญาติโยมเปิ่นมีความเลื่อมใสอยากเพราะหันว่าตั้งนอกนั่นน่ะมันเป็นไม้ทั้งหมดเปิ่นก็เลยคิดใจว่าเอาไม้ไปตานเฮ้ยทุลุงถ้าจะดีก้ากับปากันเอาไม้ซักมาตานนะครับบางคนก็หอมต้น1 2ต้นใหญ่อ้อมบะจอดก็มีอย่างต้นที่หันโยนนะครับก็เลยหันว่าไม้ซักมันมีเพียงพอก็เลยคิดใจว่าเอาศาลาสู่เขามาเดี๋ยวนี้เปิ่นเอาไม้มาละทุลุงบ่ได้ซื้อละจะลำบากกับสู่เขาจะแตงจะสู้ก่อจะยะก่อศาลาว่าเนี่ยได้ถ้ามีไม้มาบอกขอเนี่ยหมดอ่ะอังกัดแตงไม้เขาจะเอามากอบฝาตั้งในตั้งนอกเป็นไม้เปลือกปี้ตั้งในเป็นไม้แกนมันก็สมดุลกันอยู่ครับก็มันก็ว่าเขาเอาไม้ผ่าโขบมาเป็นฝาผนังก็สมบูรณ์อยู่ก็จึงได้จะเอาฝาไม้เขาติดแต่กำหนึ่งครับอันนี้ก็บัดเดี๋ยวนี้ถ้าบาดตานถ้าจะล้อให้มันเลี้ยวหมดก็ลำบากใจคนเฒ่าคนแก่บางผู้บางคนหนุ่มคนกำบางท่านสมัยนี้โรคไข้เจ็บมันบอกคนล่วงหน้าจะเป็นก็เป็นจะป่วยก็ป่วยดีไม่ดีก็ตายละตายหาดหอมนั่นหอมนี่มาก็จะบัดตันได้ตานแม้กระทั่งตัวของผมเองก็เหมือนกันเท่าชะแลแก่ชรามาแล้ว70 ปลายแล้วก็กลัวจะบัดตันได้ตานก็เลยฝังตานเหี่ยก่อนก็ที่มันข้างมันเหลือนี่ก็ก่อยซ่อมแซมเอามาลุนนี่นะอันนี้ก็ขอถวายไว้ครับทีนี้มีอุโบสถมันมีตั้งปื้นมันมีหูอยู่ครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตรว่าเลยตุสิทธิ์ชื่อสิทธิ์ตุสิทธิ์มันเป็นปวกก็ว่าเป็นดวงกันแน่หัวเป็นตุนก็เนี่ยไปอยู่วัดม่อนจอมพอกับป้ากันขุดหูอยู่ยังตุนนี่หรอเพราะว่าในวิหารนั้นมี2 จั่นครับจั่นปื้นสามารถเข้าประชุมได้เป็นสถานที่เอาไว้อบรมคุณธรรมอย่างต่างๆจากปื้นวิหารจะไปศาลาตั้งเหนือเนี่ยมีเป็นอุโมงค์ไปปื้นวิหารไปศาลาตั้งใต้มีอุโมงค์ไปตั้งใต้ก็มี2 จั่นตะกี้เป็นแช่ประชุมกันท่านก็ปื้นศาลาแล้วก็ตั้งหน้าวิหารก็เป็นอุโมงค์ลอดออกไปจนถึงหนทางพุ่นลอดต้องพญานาคไปแต่ในอุโมงค์นั่นก็จะมีการจิตรกรรมฝาผนังวาดไปแต่เล็กแต่น้อยแต่เล็กแต่น้อยจนกว่ามันจะสำเร็จลุล่วงไปเป็นภาพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ป้องเป็นภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าอย่างต่างๆป้องวิถีชีวิตการเตะน้ำเตะถ้ำอย่างต่างๆอันนี้ก็ได้เอาลงเป็นภาพวาดไว้ในอุโมงค์ต่อไปจะเป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษาของคนที่เป็นต้องการจะมาพอมากอยการสร้างทั้งหมดทั้งมวลนี่ผมสร้างโดยแรงศรัทธาของพี่น้องเจ้าบ้านให้หอมกันมาต่อใดก็สร้างไปให้หอมกันมาต่อใดก็สร้างไปอุโบสถหลังนี้มีหลายคนหลายท่านถามว่าตุลุงเสี่ยงต่อใดนี่ผมตอบบัดได้ครับบัดมันเสี่ยงไปต่อใดเพราะเขาบ่มีบัญชีเปิ่นหอมต่ออันเนิกจดเฉพาะที่เปิ่นเอามาหอมแล้วปั่นปอนให้เปิ่นแต่อันเสร็จแล้วก็เอาใส่หีบใส่ตู้ไว้ถ้าศาลาจะมาเบิกแล้วบอกก็เอาหันจ่ายบ่ได้จดรายจ่ายมันมีรายละเอียดถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นก็จึงบอกฮู้ว่าเสี่ยงไปเท่าใดอันนี้ก็ขอถวายครับแล้วก็แถมอย่างหนึ่งที่ยังคงข้างอยู่ขอถวายฝากไว้เป็นความคิดถ้าพระคุณเจ้าหันแล้วได้ยินแล้วก็ขอส่งความคิดนั่นมาถวายตั้งใจเดิมผมจะสร้างเป็นอุโบสถเป็นแบบมหาอุดครับจะให้ประตูเข้าที่เดียวตั้งหลังบ่มีหน้าต่างบ่มีประตูแต่มาคิดใจว่าของมันมีเก่าคือบานประตูบานหน้าต่างนี่มันเป็นฝีมือของสามเณรไปเฮียนเอาไปพอเอาตีวัดสันก้งหลวงเชียงไฮ้พอแล้วก็ไปวาดเสร็จแล้วเอามาใส่กระดาษแผ่นใหญ่มาทาบแล้วก็ใจซิวครับเจาะเอาตีเป็นฝาเนี่ยนะฝาหน้าต่างเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมีบ่ถึง10 อันครับที่เขาเนี่ย
อายุอานามก็บรรนักบรรณา2 คนช่วยกันยะไปแล้วก็ได้ประตูนั่นแทนอันนี้ฝีมือที่บ่ได้เรียนบ่ได้ศึกษามาโดยตรงหันว่ามันมีคุณค่าสำหรับวิถีชีวิตของเขาแล้วเป็นฝีไม้ลายมือที่ดีก็เลยเก็บเอามาไว้สร้างโครงสร้างให้มันรองรับกับของที่มีอยู่อันนี้อย่างหนึ่งแล้วต่อมาก็เลยมันมีอย่างเอี้ยครับก็เลยมันมาแจ้มหาอุตสกรรมเดิมเป็นมหาโลงไปเหรอแล้วโครงสร้างต่างหน้านี่คือใจว่าจะเป็นมหาอุตเนาะเลยสร้างเป็นซุ้มประตูโขงเอาไว้มาเดียวนี่หมหูจะเป็นอย่างไรล่ะครับผมก็เลยขอถวายความคิดเห็นว่าถ้าท่านพระคุณเจ้ารูปใดเมื่อพอแล้วว่าที่มันข้างมันหาดอยู่นั่นแหละที่เป็นซุ้มเนี่ยสมควรจะฮื้อยะอย่างเดนอย่างใดดีจะแปลงอย่างใดดีนะขอนิมนต์ท่านถวายความคิดเห็นส่งเป็นแผ่นกระดาษมาให้ผมหน่อยก็ได้นะครับแล้วผมก็จะเอามาตามนั้นเพราะผมมันมดลำเลยนี่นะมดแนวคิดว่าจะอย่างใดดีกับซุ้มประตูที่มันข้างอยู่เนี่ยครับงบประมาณบอกว่ากันครับแต่ขอให้เป็นเขาเรียกว่าอย่างเป็นลวดลายแบบปื้นบ้านปื้นเมืองใจวัสดุที่มันแบบประยุกต์เกินไปนะครับถ้าจะเป็นใจวัสดุที่ประยุกต์ล่ำไปก็คือมันจะมาเข้ากับสภาพนี่นะครับต้องข้อคำนึงถึงตัวนี้โดยขอถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าทุกตนทุกองค์ก็ที่ได้มาร่วมโปรดเมตตาศรัทธาญาติโยมเจ้าอำเภอเวียงป่าเป้าในครั้งนี้ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เดินทางมาจากทางไกลจากอำเภอฝางทุกคนทุกท่านที่ได้มาเหี่ยวก็ดีที่ฝากมาให้ก็ดีเดินทางมาจากเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่สวยวังเหนือทุกที่ทุกแห่งที่มาถึงที่นี่ขอบพระคุณต่อไปก็ขอนิมนต์อนุโมทนาปอนให้กับเทวบุตรเทวดาที่เปิ่นได้พอคอยดูแลรักษาครูบาอาจารย์ที่เปิ่นได้ขึ้นลำทำสร้างตั้งแต่แรกเดิมทีมาจนถึงบัดนี้ขอรับอนุโมทนาปอนกับพระสงฆ์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ขอบพระคุณครับได้ฟังหลวงพ่อหลวงปู่ทุลุงดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินเลือดเนื้อเชื้อไขก็ป่าเมี่ยงดอยสะเก็ดมาสงสัยว่ามักเมี่ยงนะเพราะว่าเป็นกำเนิดเกิดที่หั่นแล้วก็ไปโตหลายที่ไปสัมภเวสีอยู่หลายที่หลายต่างถ้ามันจับเหมาะจับที่จับโหนอย่างที่เนี้ยเป็นที่จับที่จำโหนหลวงปู่ก็ได้สร้างห้างแปลงแล้วก็ฮักที่นี่ฮักที่อยู่ที่อาศัยก็เจริญรุ่งเรืองอย่างที่ได้หันในปัจจุบันนี้หลวงพ่อเมื่อฝางก็เสนออย่างนี้ว่าวัดที่จะสมบูรณ์เพอร์เฟกต์จริงๆนั้นต้องผูกพัทธสีมาให้ใหม่คือถอนอันเก่านี้แล้วก็ตัดลูกนิมิตขอพระราชทานวิสุงคามสีมาเพราะว่าวัดนี้ถูกต้องละอนุญาตละจากการยกวัดร้างเป็นวัดที่มีพระสงฆ์แต่ต้องขอพระราชทานวิสุงคามสีมาตัดลูกนิมิตอาจจะเป็นปี66ปี67ก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของสำนักงานพุทธทั้งจังหวัดและส่วนกลางก็ขอฝากไว้พระเจ้าประสงค์ก็ขอคือเป็นกำลังจิตกำลังใจหลวงปู่หลวงพ่อที่ได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างแต่สำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นอย่างก่อนอื่นที่เขาจะสร้างจะแปลงเนี่ยต้องผูกพัทธสีมาก่อนเดี๋ยวไปแปลงอันนั้นเกิดไปแปลงนั้นขวางแล้วพระราชทานมาจะต้องไปขุดตามที่เปิ้นกำหนดเขตไว้
นี่นะลูกนิมิตเก้าแก่นเก้าแก่นนี่ก็จะต้องมีเจ้าภาพมาตัดหวายตัดลูกนิมิตแล้วก็พระสงฆ์อย่างน้อยก็ต้อง80รูปที่จะมาร่วมทำสังฆกรรมตัดลูกนิมิตวันนี้เราได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการขึ้นสีขาวจากอำเภอจากจังหวัดต่างๆก่อนที่จะเข้ามาเจริญพุทธมนต์นี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรก็ได้ประชุมปรึกษาแนวทางการเผยแพร่พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีความจำเป็นมากในปัจจุบันในคนบัสามารถที่จะออกจากบ้านจากจองอยู่กับเคหสถานบ้านช่องสิ่งสำคัญก็คือต้องมีวิทยุประจำตัววิทยุที่เครื่องกี่ร้อยญาติโยมที่จะต้องมีไว้ฟังธรรมะฟังเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นสรุปแล้วการประชุมวันนี้ก็ได้ใจความเป็นหลักใหญ่ว่าวิทยุเนี่ยจะดำเนินการต่อไปเรื่องที่สองนั้นก็คือจะได้มีการสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ที่เป็นต้นเป็นประธานก่อสร้างห้างแปลงพระธาตุม่อนฤาษีม่อนนะยะม่อนสีสองเมืองม่อนสีสองเมืองคือหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอเปียงป่าเป้าแล้วก็ครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวก็จะได้ไปรวมกันที่หั่นมีทั้งหมดกะไว้ประมาณ35เนี่ยญาติโยมนะ35 ตนทางครูบาอาจารย์ที่เขาจะไปคารวะขึ้นสีขาวก็จะไปรวมกันที่หั่น35นี้เขาก็จะได้แป่งเปาะใส่เมี่ยงใส่หมักใส่ปูใส่อย่างต่างๆอันนี้พระครูอภิวัตรเพิ่นจะจัดการถ้าพี่น้องญาติโยมอยากจะปูจาเปาะเนี่ยปูจาเปาะเป็นเจ้าภาพเปาะหนึ่งก็ประมาณ1,000 บาทเนอะในนั้นมีสปะหาเพียงแต่เอายอดมาปักแล้วก็สุมาครูบาอาจารย์ที่ได้เก่าลำกำเรือที่ได้โทรศัพท์ไปหาเปิ้ลน่ะดึกดื่นค่อนคืนตี 2 ตี 3เปิ้ลเปิดโทรศัพท์โทรไปหาเปิ้ลบางทีก็กล่าวลำกำเรือไปเขาก็จะได้ไปขออามาภัยสุมาลาโตษในวันที่24เดือนเมษายนนะจะได้ไปจุมสมาคารวะกันที่5ครั้งหนึ่งที่ม่อนพระธาตุสีสองเมืองตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปห่อเข้าติดนะห่อเข้าติดของไผของมันไม่ต้องไปทำสำรับกับข้าวอย่างเนี้ยเอาง่ายๆไปถึงบ่าย2 โมงก็จะได้เลิกลากันทั้งนี้ก็สรุปในการวันนี้ได้งาน 2-3 เรื่องคือการประชุมคณะพระสงฆ์เผยแผ่ขึ้นสีขาวและสำคัญก็คือตุลุงดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงพ่อมาให้กำลังใจท่านที่ท่านได้ก่อสร้างห้างแปลงได้บูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งสำคัญหัวใจสำคัญของวัดคืออุโบสถนะอุโบสถนี่เป็นดับหนึ่งอุโบสถเนี่ยถ้าอย่างไปบังอุโบสถไปกีดไปขวางนี่ไม่ได้สำคัญคืออุโบสถเป็นดับหนึ่งของในวัดนั้นวัดพระธาตุจอมพอโดยจอมพอกับบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถขึ้นมาเงินปัจจัยทั้งหลายทังหลังมาแต่หลวงพ่อเอาไปกึดไปสร้างบดได้มากับกึดสร้างได้มากับกึดสร้างห้างแปลงอันนี้ก็เอามอบหมายศิษย์คือท่านเจ้าวาดหลวงพ่อได้ดูแลพระศาสนาหลวงพ่อก็เป็นพระนักเผยแพร่แต่แกง70 ปลายละก็ยังเป็นนักต่อสู้ต่อไปต้องขอกราบพระคุณหลวงพ่อมาในโอกาสนี้ที่โอกาสครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์มาร่วมในการถวายอุโบสถหรือโบสถ์หลังนี้ในวันนี้โดยและขอขอบคุณญาติโยมพี่น้องตังเวียงป่าเป้าพี่น้องหลายที่หลายต่างต้อนรับขับสู่เอาสำรับกับข้าวอาหารพื้นเมืองหลายอย่างทั้งส้มก็มีส้มอย่างหูเปรี้ยวว่ากินอันนี้เหตุก่อนแล้วมันจะบะเปรี้ยวจะบะส้มก็ปลาทุเจ้าฉันกินกันไป
อันนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณโอกาสดีขอทุกท่านได้ตั้งใจตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลคือแก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์แม่พระธรณีเจ้าตี้เจ้าแดนเจ้าแห่งเจ้าหนและก็ตลอดถึงบุพการีชนที่เป็นครูบาอาจารย์คือสร้างห้างแปลงวัดพระธาตุโดยจอมพ่อมาก่อนโนมนานจะได้มาพัฒนาอนุโมทนาพร้อมกันนั้นก็คือหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินทุลุงดอยเฮาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดตลอดถึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนร่วมบุญทุกท่านเพื่อได้มีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองความวัฒนาถาวรสมดังปอนสี่ประการคือมีอายุวันนะสุขะภาระมีปฏิภาณทานสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกติวาราติการเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนโดยเถิดตั้งใจตรวจน้ำรับปอนเนอร์ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังฆปายันโตปนารโสยะถามะนิโชติลาโสยะถาวิวาจันโตสัพพะโรอังโกวินาสันตุมาภวันตุอันตรายโยสุขีอาทิโยโกภวสัพพิยติโยวิวัตสันตุสัพโลอังโกวินาสันตุมาเตภวะตารายโยสุขีอาทิขาโยโกภวสัพพิยจันโตสัพพะโรอังโกวินาสันตุมาเตภวะตารายโยสุขีอาทิขายุโกภวะอภิวาเสียเนสเนจังพุทธาปัจจายโนจัตโรธรรมวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภารังอัคคโตเวปัสสัมนานาอาคามังปัจจานาตังอาเคพุทเตปัสสันนานังกินาเยอนุตตะเลอาเคเมปัสสันนานังวิลาปัสสะเมสุเตอาเคสังเคปัสสันนานังยาเขเตอนุตตะเลอาคัสมิงทานังทาตังยาเขวันโตเขทังยันวันโนจะยันโจเกติสุขังพลังอาคาตัสสะเวอากาศหิโตเทวะพุทโตมโนโสวะอาคาปัตโตปโมติติรัตนาตยานุภาเวนรัตนาสัสสะตุกกโรอังกะพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสาชัยสิทธิธานังภ
พังโสทิงภะขยังสุขังพลังอายุจวันโนจะโภกังโวเทจยัสสวาสัตวาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพคารังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธาภาเวนัสสัทธาโสทิงภวันตุเตตุสัพพะมังคารังราคันตุสัพพะเทวตามานุภาเวนัสสัทธาโสทิงภวันตุเตตุสัพพะมังคารังราคันตุสัพพะเทวตาปัสสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิงภวันตุเตครับขอได้แผ่เมตตาต่อครับ อิตังตานากัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกิจจิกุสาลังกาตาพังกัมมังสัพเพหิกติหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสสามิงทาเนอาทิคาตาทิกายุกาโหตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขีตาโหตุทุกขาจันตุสัพเพยาติกาสุขีตาโหตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอยาติกาสุขีตาโหตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขีตาโหตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาโหตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพภามิชันตุโวกายเยนะวาจายวาเจตสาวาภูเทกุกัมมังปะกะตังมายายังพุทโธปฏิคันหันตัวจยันตังการันตะเรสังวริตุงวาพุทเทกายเยนะวาจายวาเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกะตังมายายังธัมโมปฏิคันหันตัวจยันตังการันตะเรสังวริตุงวะธัมเมกายเยนะวาจายวาเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกะตังมายายังสังโฆปฏิคันหันตัวจยันตังการันตะเรสังวริตุงวะสังเคทุกคนหันหน้ามาทางอุโบสถเนอะเขาจะวันตาหลวงพระพุทธรูปเจ้าธรรมคุณเจ้าทุกตนทุกองค์นะครับ
วันตามิพุทธังสัพพะเมโทสังฆามาทาเมพันเตมยากาตัมมังสัพพะเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพะเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิคาลุอุปัชฌาจาริเยสัพพะเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิอาราเมพัทธสีมายังสัพพะเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพปะทาเนสุปาทิทิตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัตตานาคะโรเกเทวะโลเกพรหมโลเกชัมพูติเปลังกาติเปสาลีลาธาตุโยเกสาสาตุโยอาระหันตาสาธุโยเจติยังกันทะกุติงจตุราเสติสาหัสเสธรรมักขันเตสัพเพสังปาทะเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสคณะสงฆ์ญาติพร้อมใจกันวันทาหลวงปู่เนอะหลวงปู่พระครูธรรมปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอกเนอะตั้งใจพร้อมกันวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทะเมพันเตกาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตะปังสาตุสาธุอนุโมทามิสาธุพออาจารย์ลาพระเลยพันธธานิมายังพันเตอาปุจฉามาพาหูกิจามายังพาหูการานิยายัสสัทธานิตุมเหการังบัญญัติสาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตครับพิธีกรรมพิธีการจบลงไปด้วยดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวัดใดที่มาได้ตาลหัววัดเตื้อบนโบสถ์นี่นะครับนิมนต์ไปตาลหัววัดทั้งลุ่มนะครับตาลหัววัดปอยหลวงปนานนาชวินขออุ้มบาตรน้ำมนต์มากำเดี๋ยวจะได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์พรมน้ำมนต์ให้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายฟังลุกเด้อเนอยังบัดถึงจุดสุดซ้อยเตื้อรอได้น้ำมนต์ก่อนเนาะวันนี้น้ำมนต์ดอยรอน้ำมนต์ฝางกูเตื้อนี่ท่านทั้งหลายได้น้ำมนต์แห้งนะหลวงพ่อจะมนต์ตั้งสถานีวิทยุวันนี้นิมนต์น้ำมนต์ดิบนิมนต์น้ำมนต์ดอยหล่อน้ำมนต์จอมตองน้ำมนต์สันปะตองน้ำมนต์เมืองฝางน้ำมนต์เวียงปะเป้าน้ำมนต์ดอยสะเก็ดโต้หลายตีหลายตางนิมนต์นะครับเจ้าปอนท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติเป็นเจ้าปอนวัดใดยังไม่ได้ตาลนิมนต์นะครับพี่นานนัชวินเอามาแล้วยังจะได้นิมนต์ตัวเจ้าพรมน้ำมนต์นิมนต์หลวงปู่นะครับเอาเจ้าเก้าเนี่ยเป็นคนพรมคาไม่ไหนปะนานเสาะหาคานิมนต์หลวงปู่นะครับ
ศรัทธาเฮานั่งอยู่กับที่ก็เนาะเดี๋ยวจะนิมนต์หลวงปู่ไปปะไปปบไปพรมน้ำมนต์ให้ท่านทั้งหลายพรมน้ำมนต์ตอนนี้ก็ออกอากาศทางสถานีวิทยุทั่วไป8จังหวัดภาคเหนือชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวงวิชโยโหหิชยันชุชยะมังคะเลอัปปลาชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังกัปปโตปโมทติสุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหโตจะสุยิตถังพมะจาริสุปทักขีนังกายะกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนานิกัตตัวลาละพันตัตเถปทักขีเนเตอัฏฐรัตตาสุขิตาวิรุลหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหัสเปหิญาติภิจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขังปะลังเหลือนั่นเป็นของตู้ลุงดอยจะว่าคนเดียวละเนอะตังเพศก็จะปั่นปอนหัววัดไปเอาปอนหัววัดเนาะศรัทธาทั้งหลายปฏิอิทิตังปฏิตังตุมหังเฮปาเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนโตสังกัปปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาสปีติโยเฮวะชันโตกรรมการพ่อก็เนิ่นหลายวัดหลายบ้านนะจบตองสันปตองร้อยหล่อเทคายุโกภวะอภิวาตนะสิริเต็มอกเต็มใจศรัทธาแล้วเนาะหลวงปู่พรมน้ำมนต์คนเดียวถึงซ้ำวันนี้บ่มีไหนละอุตส่าห์มาหลวงปู่ก็อุตส่าห์พรมน้ำมนต์ให้ท่านทั้งหลายอันนี้ก็มีดีมีสุขเหมือนกันกู้คนเนอมาห่วมกินหอมตาลด้วยกันในวันนี้อุตส่าห์ลูกจากเมืองฝางจัดเด้อลูกจากจอมทองวัดมอนฤาษี3วัดเวียงมนมงคลพระราม4เจ้าคณะอำเภอวัดสังคีเล็ก5วัดปัสสัก6จะได้มานี่ละวัดพุทธศรีคีรี7วัดยางคามดอยหล่อ8วัดหนองเหียงวัดพระธาตุดอยน้อย10วัดห้วยแก้วรัตนาราม11เด้อจัด11ชุดนี่สายไก่ทั้งนั้นเด้อซองถวายก่อนของตัวหามารุนนิมนต์เอาเพื่อท่านจะบรรยงจะสะดวกกว่าเพราะเปิ่นหู้จักตุเจ้าเฮานี่หันเป็นตุเจ้าวัดไหนหมูท่านอาจารย์บรรยงหู้จักดีวัดไหนเจ้าหน้าที่เขาจัดถวายอย่างเดียวสืบกันไปหัววัดข้างแถม40 กว่าหัววัดเนิร์ตันทั้งหลายคาดว่าจะต่อไปนี้ตุลุงยองนิมนต์ครับนิมนต์ครับหัววัดเพื่อนจะตานหัววัดนิมนต์ยังวัดไหนแถมเสิร์ฟมาตั้งใดแหมตุลุงเดชตนใดตุลุงเดชเอาเกณฑ์เนาะหัววัดหัววาต่างๆที่มาร่วมกินยอตานด้วยกันในวันนี้ชมรมน้อยเก่าปิกมาได้เด้อหัววัดข้างนักอยู่นะตุเจ้าทั้งหลายก็จะปิกกันก่อนเพราะว่ามีภารกิจเมื่อค่ำเมื่อคืนนี่แถมหลายตี้หลายตังจะมาภาพก็มานอน2 คืนละหมดสัญญาละ หมดสัญญาละเปิดมาต่อสัญญาก็เดี๋ยวจะปิกก่อนเมื่อคืนนี้ก็มีเตดอยู่หลายที่หลายตังอยู่ก็อนุโมทนาขอบคุณท่านทั้งหลายเนอะมาร่วมกินหอมตาลด้วยกันพงตาลมีตั้งนอกคงจะเหลือกันน้ำแข็งเข้าป่าอาหารคงจะหมดไปตามการตามเวลายังมีขอเจอเนอะไปเซาะกินด้วยกันก่อนพงทานห้องต้องก่อนปิกเมืองฝางก่อนปิกดอยหล่อจอมตองสันปะตองวันนี้พระเจ้าประสงค์หลายตนหลายองค์พี่น้องที่ได้ยินได้ฟังหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางตะกี้แล้วว่าวันที่24 เมษายน
ไผ่ที่เคยโทรไปรบกวนทุกเจ้าอะสวัสดีเจ้าหลวงปู่นะปอนกันครับตีหนึ่งตีสองเนี่ยโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตาลายโยสุกิติกายโยโกภวะนาสิริสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุอดโตได้ปอนสันปะตองจอมตองดอยหลอเวียงปะเป้าศูนย์อันอนุโมทนากับพระเจ้าประสงค์ทุกรูปนะครับเจริญพรพี่น้องสถานหลายอู้ข้างไว้ตะกี้ว่าวันที่24 เมษายนเปิ้นจะสุมาการวะพระนักจัดรายการที่ม่อนพระเจ้า42 เมืองแล้ววันฮือเปิ้นจะเพี้ยวพัดปัดกวาดอันใดที่เอาไปก่อโง่นเมื่อปอยหลวงบ่ได้เพี้ยวได้จัดเนี่ยสักจังเพื่อก็จะได้เพี้ยวกันวันฮือไปปฏิบัติภารกิจการงานต่างใดก็เชิญนิมนต์ไปร่วมกันเนอะจะเลี้ยงข้าวตอนแป้งก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงใครเป็น FC ตู้เจ้านักจัดรายการตนได้พ่องก็พ่อหาเด้อตู้เจ้าไผ่ตู้เจ้ามันอันนั้นป้าสีดาคนงามนิมนต์นะครับนิมนต์ตามอัธยาศัยนะครับชมรมหนานปนานเป็นนั่งประจำพุทธต่อเป็นเรื่องของชมรมน้อยหนานละปนานห้าวปนานธรรมปนานชวินป้ากันไปนั่งตั้งโต๊ะรับบริจาคเชิญชวนพี่น้องศรัทธาต่างหลายเนาะมาห่วมกินหอมตาลไม่มีพูดตันเจ้าคณะตำบลเม็ดจะดีใหม่เปลี่ยนทานไหมนะยังถ้าเปลี่ยนทานแล้วขอไปยื่นต้องพูดกับเนออนุโมทนานะครับโอ้หลวงพ่อประสางละปูนดอกโหกี้ลืมอู้ประสางละปูนไปหรอโอ้เมาอู้กระดอยหล่อจอมตองสันปะตองละปูนก็มีเนอะประสางมาด้วยกันแต่เจ้าละมาห่วมอนุโมทนาด้วยกันมาห่วมกินหอมตาลด้วยกันปนานเขาพร้อมแล้วยังถ้าพร้อมแล้วเขาจะสวะทั้งเพละขอแห้งขอบคุณเนอะแม่ครูยาและคณะมาห่วมกินหอมตาลด้วยกันในวันนี้เจิญปนานเนอะเขาจะเจ้าทั้งเพก่อนเปลี่ยนกันครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระท่านพระคุณเจ้าท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองฝางครับท่านพระครูสุจินต์พร้อมกันนั่นขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์บรรยงหรือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไข่ตลอดถึงท่านพระคุณเจ้าท่านอาจารย์วรรณชัยวัดศรีคีรีครับพุทธศรีคีรีจอมตองครับพร้อมกันนั่นก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าตุลุงยองครับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูสังฆรักษ์นะติดตามตัวมากับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครับวัดแม่ห้องไข่ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่มาช่วยการช่วยงานครับเนี่ยการเนี่ยงานถ้ามันมีพระคุณท่านที่จะบัญชาการนะครับในส่วนของการประดับประดาตลอดถึงเครื่องใช้ไม้สอยตลอดถึงโต๊ะต่างมานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ที่ได้ใจการได้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์เป็นตุเจ้าก็ยังบ่พอมาเป็นทั้งพระน้อยขยมแถมครับเนี่ยการเนี่ยงานกวัดดอยจอมพอครับพระคุณของท่านทุกท่านทุกตนทุกองค์กระผมในนามของชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าจะจารึกไว้ในใจจารึกไว้ในดวงจิตติดไว้ในดวงใจที่หันท่านพระคุณเจ้าทั้งหลายได้มาช่วยการช่วยงานในวัดวาอารามวัด
อรัญญวิเวกศรีคีรีจอมพอที่นี่สิ่งที่ลืมเหี่ยบ่ได้ก็คือเครื่องเสียงท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูบวรธรรมาภิรามวัดเมืองน้อยนะครับเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่วัดเปมารามครับและก็ท่านพระคุณเจ้าที่มาจากต่างถิ่นห้อยเงินอำเภอดอยสังเกตจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาร่วมกินร่วมทานเนื่องในงานตาลอุโบสถวัดอรัญญวิเวกคีรีก็ตั้งอกตั้งใจหับปอนเดอร์ยะถาวะริวหาปุราปะลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวัยโตตินังเปตานังอุปกปติวิเชตังบาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุเทปุเรนตุสังฆปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาปวัสสปิติโยวิวัชันตุสัพพะโรโคเมนาสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนะสิริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังโอ้ครับขอกราบขอบพระคุณท่านพระมหาสมชาติโอ้อำเภอเมืองปานครับได้มานอนแฮมวันหน้าวันตามาแฮมเนอร์ครับท่านพระคุณเจ้าท่านครับก็วันนี้สุดท้ายปลายทางไม่มีงานเลี้ยงใดๆที่จะไม่เลิกครับภาษิตจินเพิ่นว่ากันเนาะก็เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามสภาวะท่านปิกบ้านก็ขอให้ปลอดภัยในการเดินทางเน้อครับมีโชคมีใจเหมือนกันคู่คนทำมันใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับมีการมีงานก็เยี่ยมเยือนมาถึงทางวัดโดยจอมพอพวกเนอะครับทางใดมีการมีงานครับพร้อมกันนี่ท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์จักได้ปิกวัดปิกวาเนาะครับก็จักได้ขอท่านพระคุณเจ้าเป็นล่มโพล่มไทรกับพุทธศาสนิกชนทุกท่านแต่เจ้าก็มีคนมาถามว่าท่านพระคุณเจ้าท่านอาจารย์บรรยงตนได้นะผมก็ชอบพอเหลียวไปเหลียวมาบหันมาหันเมื่อลุ้นอยู่ในโบสถ์ คนที่มาถามครับก็มาได้ปาสกรรมนี่นะครับก็เพิ่นก็มาจากที่ไหนบ่ฮู้นะครับต่อไปก็คงจะเป็นส่วนของพี่น้องชาวบ้านตลอดถึงพ
ระสงฆ์องค์เน้นที่วัดที่นี้เนาะครับพร้อมกับพระสงฆ์องค์เน้นมาจากต่างวัดตำมุนีครับเอาครับจะได้ช่วยกันเก็บเข้าเก็บของนะครับเพื่อให้เป็นที่เรียบร้อยวัดดอยจอมพอนี่มีประเพณีส่งน้ำพระธาตุก่อเดือน6 เป็งครับแล้วก็ปีใหม่นี่เมื่อเจ้าเนาะครับวันที่15นี่เลี้ยวมดเมื่อเจ้าเมื่อไงบ่มีนะครับในการทำบุญและในส่วนของพิธีกรรมพิธีการต่างๆภายในวัดนะครับก็โอกาสต่อไปก็คงจะมีแถมหลายกิจกรรมครับโอ้ท่านราชด มาเหมือนลุ้นครับบอกว่าได้นี่ ราชดอึ้งอภินันท์ครับมาเหมือนลุ้นครับว่าได้หรือว่าไปงานอื่นมาหมอหูเนอนี่ครับโอ้รายการรายงานได้ข้าน้ำมาหลายแม่เสี่ยงแค่มากี่การประตูบ้านฮับก็ว่าไข่ประตูก็ได้ไข่ก็ว่าเปิ้ง ครับลุงฮันครับโอ้ครับครับผม ก็สบายดีครับใครนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพระมหาสมชาติท่านพระอาจารย์บรรยงนอนนี่เห็นสักคืนเลยเนาะ ครับครับในตอนนี้ก็งานถวายพระอุโบสถนะครับวัดอรัญญวิเวกคีรีนะครับก็พิธีทางพระพุทธศาสนาในการถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถ่ายทอดบรรยากาศในงานไปคือท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุวัดปลายหินและก็เครือข่ายก็ยังถ่ายทอดอยู่นะครับเพื่อให้ท่านได้นึกถึงได้เหมือนกับตัวเองได้มาด้วยตัวเองบนวัดอรัญญวิเวกคีรีที่นี่นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับผู้อำนวยการนะครับสถานีวิทยุนะครับวัดปลายหินนะครับเชียงใหม่นะครับสถานีเพื่อพระพุทธศาสนานะครับมีงานก็จะได้ถ่ายทอดนะครับเพื่อกับท่านผู้ฟังได้หันได้ฟังบรรยากาศในงานถึงแม้นบางท่านบางคนบ่ได้มาด้วยตนเองก็ได้หูได้หันได้อนุโมทนาเหมือนกับคนที่มานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณูปการเป็นอย่างสูงนะครับในนามของคณะกรรมการวัดอรัญญวิเวกคีรีม่อนจอมพอต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการและก็เจ้าหน้าที่นะครับควบคุมเสียงในการถ่ายทอดทุกตนทุกองค์นะครับและก็สถานีแม่ข่ายโดยครับทุกสถานีเครือข่ายที่ได้ถ่ายทอดเสียงงานของวัดดอยจอมพอนะครับบอกว่าใกล้บอกว่าไกลเนาะหมอสามารถที่จะบอกได้ว่าตรงนั่นตรงนี้นะครับก็ขอสุมาอภัยจิตใจของท่านเปี่ยมล้นไปด้วยความมีความใจกว้างนะครับที่ได้เปิดสถานีรับถ่ายทอดออกไปให้กับประชาชนทั้งหลายได้ครับผู้ได้ยินได้ฟังกันนะครับตลอดมาครับเริ่มตั้งแต่ตะวาวันที่7แล้วนะครับในการถ่ายทอด
บรรยากาศในงานปล่อยหลวงถวายพระอุโบสถเนาะครับโดยบุญญาบารมีที่ท่านได้สร้างสมเนาะก็ขอให้เป็นบารมีอันสูงส่งของท่านทั้งหลายก็ให้ได้เจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาลครับทุกสถานีครับมีชื่อเสียงมีเสียงมียศอันยาวไกลนะครับเหมือนกับกระแสนะครับคลื่นวิทยุที่แผ่ไปนะครับถึงพุทธศาสนิกชนนะครับทุกหมู่เหล่าทุกที่ทุกทางทุกบ้านทุกจองทุกอำเภอที่คลื่นวิทยุไปถึงนะครับได้ร่วมประกาศนุโมทนาโดยพร้อมเพียงกันครับสมัยนี้หูตาก้าวไก่เนาะตาก็หันหูก็ได้ยินครับด้วยความเมตตาของเจ้าของสถานีทุกเครือข่ายที่อนุเคราะห์ให้พี่น้องอยู่ต่างบ้านได้ยินได้ฟังจากการเป็นงานและการถ่ายทอดการทำบุญในครั้งนี้ครับทุกที่ก็8 จังหวัดในภาคเหนือนะครับได้รับฟังกันทุกผู้ทุกคนที่เปิดเครื่องรับฟังจากทางสถานีวิทยุครับในการถ่ายทอดนะครับเสียงและก็บรรยากาศในงานทำให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังได้รับอนุโมทนาตัวนะครับอย่างที่ได้นำเรียนไปว่าเหมือนกับท่านได้มาในร่วมในงานเลยนะครับขอเป็นบุญเป็นกุศลครับทุกท่านทุกคนได้ร่วมอนุโมทนาตัวกันนะครับสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนานะครับพระนักจัดรายการก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับเพื่อประกาศหรือว่าเพื่อส่งธรรมะลักธรรมนะครับไปถึงบ้านถึงจองของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนโอ้ยแม่ป้าลูกมาได้ก็ยังน้อมจิตน้อมใจในกุศลบุญทานหรือฝากลูกฝากหลานมาได้นะครับโดยกระแสเสียงจากการถ่ายทอดนะครับไปให้กับทุกท่านนะครับครับขอบคุณกับเจ้าหน้าที่ที่ได้นำการถ่ายทอดโดยเพิ่นว่าจะได้ครับถ่ายทอดสดไล่สดตลอดถึงมีเครื่องกระจายเสียงเนาะครับไปยังสถานีหลายที่หลายหนครับที่ทำให้พี่น้องเจ้าบ้านที่อยู่ยังบ้านบ่จำเป็นต้องมาถึงหน้าที่นี้ก็ได้หู้ได้หันได้ฟังนะครับก็ขอขอบคุณท่านพระคุณเจ้าและสามเณรที่ได้มาอำนวยความสะดวกให้กับในด้านเทคโนโลยีในครั้งนี้ครับถ่ายทอดให้ได้หันตามFacebook นะครับแฟนเพจที่ติดตามรายการนะครับหรือว่าทาง Facebook นะครับของวัดฝ่ายหินนะครับทีมงานได้ถ่ายทอดทั้งเสียงและภาพนะครับบรรยากาศได้หูได้หันกันนะครับแล้วก็ในส่วนงานครับสำหรับวัดดอยจอมพอก็ไม่ได้ยุดยั้งอยู่เท่าอี้ครับต่อไปก็คงจะมีงานแถมหลายอย่างอยู่นะครับในวันข้างหน้าเนาะท่านพระคุณเจ้าท่านพระเถรานุเถระไก่ไปไก่มาก็ได้กราบนิมนต์ได้มาพักมาย่างมาพักมาเซากันนะครับหน้าที่วัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมอันเป็นจอมที่1ของอำเภอเวียงป่าเป้าจอมที่2พระธาตุจอมแจ้งอยู่ที่อำเภอแม่สวยพระธาตุจอมแว่อยู่ที่อำเภอพานพระธาตุจอมหมอกแก้วอยู่ที่อำเภอแม่ลาวพระธาตุจอมตองอยู่ที่อำเภอเมืองพระธาตุจอมซักอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงไฮ้พระธาตุจอมจันทร์อยู่ที่อำเภอแม่จันทร์พระธาตุจอมกิติอยู่ที่อำเภอเชียงแสนพระธาตุจอมจ้ออยู่ที่อำเภอเทิงครับ9 จอมด้วยกันในเครือข่ายของพระธาตุ9 จอมครับของจังหวัดเชียงรายนะครับมีศรัทธาสาธุชนพุทธศาสนิกชนที่แสวงบุญด้วยกันไหว้
พระเก้าวัดหรือไหว้พระธาตุเก้าจอมคือสำเร็จคือลุล่วงไปในวันเดียวนะครับจะเริ่มต้นที่วัดม่อนจอมพอตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่เมสวยไปที่เมลาวนะครับแล้วก็เข้าอำเภอเมืองนะครับเป็นลำดับไปครบเก้าวัดนะครับในนามของคณะศรัทธาพระสงฆ์นะครับก็ยินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่มีความประสงค์อยากจะทำบุญเก้าวัดไหว้พระธาตุเก้าวัดคือครบจบวันเดียวได้รับอานิสงส์มากมายครับขออนุญาตกำเนาะพระเนรวัดม่อนจอมพอนิมนต์ปฏิบัติหน้าที่นะครับเก็บครัวกินครัวตาลนี่ไปไว้ที่ไว้ตางด้วยกันนะครับเปิ่นเอามาบริจาคให้หอมถวายเป็นตาลนี่ช่วยกันเก็บไปเข้าที่เข้าตางกุเตื้อเคยเก็บไว้ที่ไหนก็ปฏิบัติตามนั้นตัวนะครับพระเนรวัดพระธาตุดอยจอมพออันใดที่ดีเมียดดีเก็บก็นิมนต์ช่วยกันปฏิบัติปัดปู่ตะกรรมนะครับเพราะว่าจะละไว้ศรัทธาเขามามีหลายก็ต้องช่วยกันยามประเดี๋ยวเนี้ยยามประเดี๋ยวเนี้ยนะครับเพราะพระเนรต่างวัดแถมสกรรมก็จะปิกวัดปิกวาละขอช่วยกันเก็บขวกินขวตาลเอาเข้าตี้เข้าตางที่เพิ่นมากินมาตาลอันใดมันเป็นของบูดของเน่าก็เอาออกอันใดมันเป็นของแห้งก็เก็บเอาไว้เพื่อหลวงปู่จะได้สั่งการต่อไปว่าจะเอาเนี้ยจะได้ประเด็นนี้รถพ่วงมีหลังเพกันละแหมกันหนึ่งวิไหนก็เอามาตัวกำเนิดเจ้าดูเหมือนจะมีอย่างกุฏิอย่างที่ผมนอนนะศาลาอย่างโหมีศาลาทั้งพุ่นกันหนึ่งที่ปื้นดังที่กล่องอยู่นะมีหันกันเอามาใส่ครัวถ้าติวนี่โอ้หลายสิบเที่ยวเอาใส่รถเข็นจะสะดวกกว่านะครับพวกครัวกินครัวตานอยู่ในศาลาก็มีขอช่วยกันกับเนาะพระเนรวัดเฮาก็เจิญปนานต่อนะครับเพราะต้องถ่ายทอดสดจนถึงบ่าย3 โมงนะบ่าย3 โมงประเดี๋ยวนี้กี่โมงก็เจิญปนานต่อเนาะเดี๋ยวนี้3:05 ครับ3:15 3:05 3:00 เกิงลืมไป3:00 เกิงแต่ครับกราบขอบพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครับครับที่ได้เป็นแม่งานคือกับวัดดอยจอมพอครับบ่มีท่านพระคุณเจ้าบ่มีท่านพระครูชลทานพร้อมกับลูกศิษย์ที่มาโดยนะครับท่านพระคุณเจ้าวัดดอยน้อยก็ครับวัดว่าฮะครับพร้อมกันนั่นท่านพระคุณเจ้าต่างวัดต่างวาที่อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงครับโอ้พี่น้องต่างวัดต่างใต้ตำบลแม่เจดีย์บ่หันหน้าหันตาเปิ้นมาโอ้พ่อมาดานเล่าขวัญเนอะวัดสันกูวัดแม่ขจานโอ้เปิ้นก็นึกว่าเปิ้นใจไก่เหียก้าอีนะครับกับขอบคุณท่านพระคุณเจ้าครับนี่จิตใจไฟเอื้อตามบุญด้วยกันเนาะครับพระเถรานุเถระวัดเหนือวัดใต้วัดใกล้วัดไกลครับเอาเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยกันครับช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเจ้าพูดเฮาบัดนี้ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยกับหมู่เจ้าพูดเฮาอีนะครับพูดคือผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเนี่ยเนาะในการบุญการกุศลครับวัดเหนือวัดใต้ก็เป็นวัดเดียวกันครับบอกว่าวัดไหนก็คือวัดในพระพุทธศาสนาของเฮาครับในส่วนของแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละอาวาสนั่นก็เป็นไปตามการปกครองของพระสงฆ์องค์เจ้าแต่ละวัดแต่ละที่เนาะพร้อมกันนั่นนะครับวัดทุกวัดนะครับในอำเภอเวียงป่าเป้าในจังหวัดเชียงรายในประเทศไทยก็เป็นวัดของพุทธศาสนิกชนครับวัดแม่ขจานวัดสันมณะและก็วัดสันกูทองก็ได้มาร่วมกินร่วมทานเนื่องในงานปล่อยหลวงฉลองอุโบสถ
วัดอารัญญวิเวกคีรีดอยจอมพ่อก็กำลังมาถึงเนาะยะถาวะริวหาปุราปะลิโกเรนติสาขลังเอวะเฮวะโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังบาติตังตุมังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถาปวะสปิติโยวิวัชันตุสัพพะโรโคเวนัสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกปวะอภิวาตนาสิริสนิจังโหตาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังเอาจำกันพิษครับเปิ่นบอกว่า5 โมงแรงว่าท่านพระครูชลทาน 5 โมงแรงครับเดี๋ยวนี้กำลัง3:10อยู่บ่เป็นหยังบ่ไล่บ่เลิกครับ กับในวัดของวัดดอยจอมพอเนาะพระสงฆ์องค์เนนเฮามีหลายตนหลายองค์นะครับเดี๋ยวนี้พระสงฆ์องค์เจ้าต่างวัดต่างวามีอยู่นี่อยู่เนอะถ้าหากว่าเฮาบักใจช่วยกันเดี๋ยวจะได้เนี่ยเหี่ยคนเดียวครับพระสงฆ์องค์เจ้าแต่ละวัดเปิ่นช่วยกันเก็บของนะครับวันนี้ตั้งแต่ตะวามาวันซืนเนาะครับถ้าได้เปิดวิทยุฟังทางโทรศัพท์เนาะท่านพระคุณเจ้าท่านพระอาจารย์ครับครับสำหรับเครื่องเสียงวัดเปมารามเปิ่นก็จะมอบเพื่อวัดดอยจอมพอนี่เหี้ยครับเปิ่นได้เอาไปไหนเพราะว่าตั้งวัดเปมารามพวกกับเปิ่นมีเครื่องเหมือนกันเนี่ยครับเปิ่นจะมอบไว้คือวัดดอยจอมพอนะครับก็ขอสาธุเนอก็ขอขอบคุณดังพี่น้องอปพรนะครับหรือชลบที่ช่วยการช่วยงานในด้านจราจรในด้านความสะดวกของการตรวจเตียวไปมาระหว่างจอดรถจอดรางนะครับตลอดถึงจัดที่ลงของโฮงตาลแต่ละที่ครับพี่น้องชลบหมู่บ้านก็เป็นกำลังหนึ่งที่ทำให้งานลุล่วงไปโดยดีครับพร้อมกันนั่นท่านผู้หลวงบ้านผู้หลวงลุงใจครับเป็นผู้บังคับบัญชาของชลบในหมู่บ้านนะครับช่วยดูแลการจัดการในด้านจราจรครับท่านพระคุณเจ้าที่เปิ่นนอนอยู่นี่เปิ่นปิกแต่ท่านพระคุณเจ้าที่มาเมื่อลุ้นจะได้นอนต่อนะครับโดยเฉพาะท่านพระคุณเจ้าวัดแม่ขจารวัดสันกูมาแตนท่านพระคุณเจ้าที่เปิ่นนอนนี้นะครับแล้วตุลุงแก้วเล่นตัวหรอกแต่ว่าสันเน่ปนอยู่นี่ประเดี๋ยวนี้หันคนไปอยู่เอาเตอะอีโลเล่นตัวเฮ้ยท่านพระครูชลทาน โอ้
อู้คนตั้งบ้าน8 จังหวัดภาคเหนือได้ยินครับเพราะถ่ายทอดสดเสียงอยู่อาศัยวัดฝ่ายหินตอนนี้ถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตและทาง Facebook ก็ยุติไป2 กล้องเหลือนี่แหมกล้อง1ยังมีอยู่เหลือ2 กล้องอยู่ขนาดอู้ได้ตลอดคนหันเฮาทั่วโลกอยู่โอ้ครับตุลุงแก้วเอาต่อเอาสักน้อยตุลุงแก้วคนหันทั่วโลกนะตุลุงมาให้บัดนี้มีแผหันนะแต่ว่ามีแผหันนะนั่นครับวันนี้คนจะหันนิมนต์ตุลุงแก้วเนอะวันนี้นะครับจะประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าได้นำสิ่งของเป็นพานเป็นเครื่องปูจาเนาะมาไว้มาประดับประดาหน้าที่บริเวณอุโบสถครับแต่ว่าตัวของอันประธานสภาวัฒนธรรมบ่ได้อยู่ครับได้ไปภารกิจในงานผู้ตรวจบ่ได้อยู่กับวัดนี้นะครับพร้อมกันนี้ครับหมู่ท่านพระคุณเจ้าที่ยังบ่ปิกบ่ไปไหนเตื้อนะครับก็ได้เป็นตนเมตตาที่จะเมตตาพารมให้กับคณะศรัทธาอยู่นะครับและก็เป็นผู้ที่เป็นที่เปิ่งปะอาศัยของคณะศรัทธาทั่วไปในขณะนี้ครับครับที่ปรึกษา ครับขอสุมาอภัยที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนนะครับแห่งตำแหน่งหนึ่งของพระนางบุญนาคจอมธรรมกับประธานสภาวัฒนธรรมวันนี้ท่านได้มอบหมายให้คณะกรรมการมาปฏิบัติงานถวายงานหลวงตาวัดม่อนอรัญญวิเวกคีรีเนาะพร้อมทั้งคณะนะครับซึ่งตะคืนท่านก็มาเตรียมการประดับประดาตั้งจนถึงเกือบจะเที่ยงคืนเนาะครับครับก็เมื่อวันก็เป็นการตกแต่งอยู่ยังบ้านเนาะเมื่อคืนก็เอามาประดับประดาครับเป็นที่สวยงามของอุโบสถครับครั้งนี้ครั้งหนึ่งเนาะที่มีการมีงานครับอาศัยท่านพระคุณเจ้าอาศัยพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาร่วมด้วยช่วยกันคนไทยเฮาบ่ทิ้งกันครับคนไทยเฮามีน้ำใจที่โอบอ้อมอารีกันครับอนุโมทนากับพ่ออุ้ยแม่ป้าศรัทธาสาธุชนที่บ่ได้มาเนาะครับฝากลูกฝากหลานมาหอมกินหอมตาลสาธุนะครับขอให้ท่านได้ถึงสุขนะครับ3 ประการบอกว่าสุขปัจจุบันเนาะสุขในอนาคตที่ยังมาบ่ถึงครับครับขอคนใดเป็นไข้เป็นเมื่อยก็ขอคือปัญหาโดยพระราอานิสงส์นะครับลูกบ่ได้เตียวบ่ได้ขอให้ปันได้ลูกได้เตียวเหมือนปกติเนาะครับเพราะว่าท่านทั้งหลายพ่อแม่ป้าได้ให้ได้หอมฝากลูกฝากหลานฝากญาติธรรมมานะครับเหมือนกับทุกท่านได้ฟังอยู่ทั้งบ้านก็ขอยกมือสาธุบุญนี้แผ่ไปถึงท่านแล้วนะครับสำเร็จแล้วก็ส่งอนุโมทนาแล้วนะครับสาธุอนุโมทนาครับขอให้บุญหนุนทรงถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ทั้งบ้านท่านฟังเนาะจิตใจของท่านก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาก็ขอให้เป็นพระกุศลผลบุญกับทุกท่านอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ขอให้เป็นร่มโพร่มไทรกับลูกกับหลานเป็นลูกเป็นหลานก็ขอให้ได้ศึกษาห้ามเพียรขึ้นสูงเป็นคนหนุ่มคนกำก็ขอให้ได้เจริญรุ่งเรืองประกอบอาชีพการงานอันใดก็ขอให้สมมโนมัยไฟอ้างเหมือนกันกุคู่กุคนครับครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าสู่ที่เก็บที่รักษาเนาะครับมีการมีงานก็จะได้เก็บออกมาใช้ตุปีตุนาตุลงตุเอาประจำวัดของเรานะครับก็จะได้ออกมาช่วยกันนะครับเก็บสัมภาระอันยังต่างๆนะครับเข้าตีเข้าตังจากนี้ไปแหมก่อน2-3 วันวันนั้นเนาะครับกว่าจะได้เข้าตีเข้าตัง
นะครับวัดอรัญญวิเวกกิรีของเราเป็นวัดป่าแต่ก็เหมาะต่อการปฏิบัติธรรมเหมาะต่อการมาชัดแวดชีวิตสบายอกสบายใจขึ้นมาได้เลยนะครับหลวงตามีเมตตานะครับยินดีที่จะให้ท่านได้มาพักผ่อนกายใจต่างๆมาปฏิบัติธรรมมาไหว้ขอบารมีพระธาตุเก้าจอมนะครับพระธาตุจอมพอนะวัดอรัญญวิเวกกิรีหรือวัดม่อนจอมพออยู่บนสูงสุดของอำเภอเวียงป่าเป้านะครับไปมาแล้วก็อยากจะมาแหมนะครับเหมือนกับผมเองอู้นะครับมาตั้งแต่สมัยเป็นเนนน้อยโอ้ครับแล้วก็มาอยู่ติ๊กๆจนถึงมาเดียวนี้อายุ50 ปีละโอ้ครับอันนี้ถือว่าเป็นบุญจัดสรรเนาะได้หันได้หู้ได้มาพบมาปะกันครับมาได้ใจเรื่องของบังเอิญครับสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่กันไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับมาวัดดอยมาวัดอรัญญวิเวกแล้วได้รับบุญได้รับบารมีพระธาตุมาไหว้พระธาตุแล้วปิกไปบานปิกไปจองมีพลังบุญนี่จะต่อสู้อันใดที่มันติดมันขัดกว่านั้นนะครับก็จะลงโปงนี่นะครับบาญะนักบาญะหนาเปียสลาดตามที่ท่านพระครูชลทานได้แนะนำไปท่องคาถาไปตัวรัชโชหรนังรัชังหรติวาดไปเนาะตั้งแต่หัววัดจนถึงหางปุ้นนะครับบริเวณที่ไหนก็ได้ทำแล้วจิตใจสบายนะครับเยือกเย็นมันหลอดปลอดโปร่งหมดโดยอานิสงส์ที่รับบารมีพระธาตุนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนท่านมีโอกาสได้ยินได้ฟังทางวิทยุเนาะมาคือใดผาธนาตั้งจิตอธิษฐานมาพอมาไหว้พระธาตุคือใดนะครับอยู่จุดสูงสุดนะครับของอำเภอเวียงป่าเป้าวัดอรัญญวิเวกกิรีเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการปฏิบัติธรรมสำหรับการนักปฏิบัติที่หาความสงบนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกนะครับการใช้ชีวิตของเขานั้นวุ่นวายเนาะไหนจะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไหนจะเรื่องเศรษฐกิจเนาะไหนจะเรื่องลูกหลานสะปะสะเปดมันเหนื่อยก็พักกายมาพักใจกันบนวัดได้นะครับนัตถิสันติพลังสุขขังสุขอื่นอยู่เหนือความสุขสงบบ่มีครับยิ่งกว่าความสงบบ่มีเพราะฉะนั้นก็ความสงบเป็นที่ปกปักรักษาคุ้มครองใจของเรามีสมาธิครับที่จะดำเนินการใดๆลงไปเนาะก็คือความสงบความบ่ฟุ้งซ่านครับเขาจะต้องแสวงหาถึงสตังและก็สติครับมีสตังแล้วบ่มีสติก็ทำให้เป็นทุกข์ในเรื่องของการใช้จ่ายหรือใช้จ่ายเกินรายได้ไปก็มีครับมีสติแล้วบ่มีสตังก็ใจบ่ได้ครับแต่แล้วนี่สตังบ่ใจของสำคัญครับแต่สำคัญอยู่ที่ว่าเฮาบ่มีสตังแต่อันนะครับจะซื้ออย่างมันบ่มีเนาะสตังบ่ใจของสำคัญแต่สำคัญที่เฮาบ่มีสตังครับครับคนเฮามาเก่าเพิ่นกะว่ามันจะต้องมีสติสตังของกะนี่นะครับเพราะฉะนั้นสติเมื่อมีสติแล้วตามหลักพระพุทธศาสนาเฮานะครับสติจะมีมาได้ก็ต้องอาศัยการปฏิบัตินะครับถึงจะมีสติเมื่อมีสติแล้วปัญญาก็เกิดนี่เมื่อมีปัญญาแล้วทรัพย์สินเงินทองที่สตังที่มันไหลด้วยน้ำก็ดีไหลด้วยหนทางก็ดีเอาก็ได้เปรียบได้สามารถไขว่คว้าเอาใดอันใดที่มันจะบ่ผิดกฎหมายบ่ผิดศีลธรรมนี่อันเขาก็จะพิจารณาหาได้มาโดยง่ายเพราะนั้นครับเพราะฉะนั้นจะต้องใจสติคนส่วนใหญ่เนาะบ่มีสติก็บางเถี่ยบางสตังกายมาตั้งหน้าเนาะครับคว้าบ่ได้สักกำนี่คว้าบ่ได้สักกำไหลผ่านมือไปเหียเพราะฉะนั้นเรื่องสติหรือการเจริญสมาธิปัญญาในทางพระพุทธศาสนาของเขานั้นเป็นหลักสำคัญมากในการใช้ชีวิตครับ
อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวเพียงชั่วการจะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหายจะสถิตติดแน่นแทนร่างกายชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญปอนรู้ครับเหมือนกับครูบาศรีวิจัยเนาะเปิ้นได้สร้างคุณงามความดีไว้เปิ้นก่อนเล่ามาจนถึงบัดเดียวนี้เนาะครับเป็นตนบุญแห่งล้านนาเนาะในการก่อร่างสร้างแปลงจวนไผ่เนี่ยไผ่ก่อเนี่ยอันนี้ถึงแม้ว่าจะตายไปคุณงามและความดีคนก็เล่าจ๋าอู้หาอยู่ตลอดเนาะครับครับเป็นแบบเป็นแผนให้กับหมู่เฮาเป็นลูกเป็นหลานในการสร้างบารมีเนาะครับประวัตินะบารมีนะครับก็ในการฮือตานต่างๆเฮาก็ยึดหลักครูบาอาจารย์เนาะในหลักพระพุทธศาสนาของเฮาก็มีพระเวสสันดรเป็นบุคลาธิฐานเนาะครับกับเป็นตัวอย่างเช่นว่าในการบำเพ็ญทานบารมีเนาะในส่วนของการทำบุญสุนทานจัดสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็คือชาติที่เป็นมหาเวสสันดรเนาะมหาเวสสันดรนั้นบำเพ็ญทานบารมีพระพุทธเจ้าเป็นชาติใหญ่ๆ10ชาตินะครับเกิดมาบ่ฮู้กี่ภพกี่ชาตินับได้แล้วมีชาติใหญ่ๆอยู่10ชาตินี่ครับแก้วแหวนเงินทองเป็นทรัพย์ภายนอกทรัพย์อันหยาบนะครับแต่ว่าบุญกุศลคุณงามความดีเป็นอริยทรัพย์อริยทรัพย์ครับอริยทรัพย์นี่สามารถติดเต่าติดตัวติดตามวิญญาณของเขาไปได้ถึงแม้นว่าเขาจะสลายร่างสละร่างที่อาศัยเนาะปัจจัยสี่ปรุงแต่งขึ้นแล้วแต่อริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายในนะครับหรืออู้กันตามภาษาคนบ้านเขาก็ว่าบุญกุศลนะเนาะครับติดตนติดตัวไปนะทุกภพทุกชาตินะถึงแม้นว่าอย่างเนี้ยอย่างเขาได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็เพราะบุญใดเพราะอริยทรัพย์ที่เขาได้สร้างไว้นะครับท่านพระคุณเจ้าวัดสัมมณะกำลังมาขอบคุณเลยครับเนาะวัดกลางนะวัดกลางโอ้โทษครับเจ้าอาวาสวัดกลางแต่ว่าที่เจ้าอาวาสวัดกลางนะครับหัววัดยังบ่หมดเนี่ยเนาะตะกี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ว่ายังแห่ง40กว่าหัววัดนะครับก็อยู่ที่ตามสะดวกเนาะจะมาเวลาใดนะครับมาเจ้าก็ถึงคำว่าเนาะครับสมัยประเดี๋ยวไปมาสะดวกนั่งลุกสบายเนาะอยู่ที่เวลากาละของแต่ละท่านแต่ละองค์นะครับแม่นครับตันวันนี้บางทีงานมันจวนตัวงานติวัดก็มีนี่นะครับเกิดขึ้นกับท่านหันก็มีอย่างท่านอาจารย์40,000เนาะอย่างกับวัดสันปูก็จะมีงานนี่เปิ้นว่าอย่างยกชัดก็วันที่12เดือนเมษายนโอ้ครับใกล้ๆนี่แหละเนาะเดี๋ยววัน4วันกับวันนี้วันที่8วันนี้8เนาะท่านอาจารย์ก็ปีกเวลามาเนาะครับยินดีกับทุกท่านทุกคนครับปวดจ่าปวดใจคณะกรรมการปน้อยปนานนะครับเอาเจ้าปูนะครับกูคนแม่ป้าแม่อาช่วยกันยกเก้าอี้เข้าตีเข้าตังประเด็นเห็นน้อยท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานก็ขำขันละเหลวพอหาด้อยสเก็ตเป็น2-3เตี้ยละครับจะขอกมาจะอันทำพิธีนะเป็นธรรมเนียมเนาะบางทีได้กึดผ่องได้ปากว่าผ่องอดมาได้ผ่องครับก็งานตาลสำเร็จลุล่วงไปโดยดีแต่ว่าการงานยังบัดสำเร็จโอ้บัดทานจะมดเถียก้าฮะโอ้ได้รับสายยาโคศกไม้ก้านหำละนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็พระคุณเจ้านะครับ
หลายวัดหลายวาก็ยังอยู่นะครับยังว่านะพอหน้าการก็มีนักนะเก่าของที่เอามาใจมาสอยก็โอ้นักหนาป้านเนาะปอยหลวงนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันเข้าตีเข้าทางเจ้าหน้าที่นะครับกรรมการเฮาศรัทธาเฮาได้ช่วยกันนะครับอันไหนที่ต้อนรับหัววัดก็ยังบ่ต้องปิกเตียเนอร์นะครับยังปิกเตียนะครับยังมีพระสงฆ์หัววัดต่างๆที่เป็นกำลังทยอยเดินทางมาก็มีนะครับเก้าอี้นะเขาเอาไว้ปื้นกุฏิปื้นศาลาที่ก็ครับแต่ว่าวันซื้อเขาสั่งกะฮะบนศาลาออกมาแล้วนะครับถ้าเอาไปไว้ต่ำบนท่านก็จะมีเต็มไปบนท่านแถมเหมาะเนี่ยนะครับครับก็วันนี้เดี๋ยวนี้ก็หัววัดก็ทยอยกันมาครับยังบัดสุดบัดเสี่ยงเถื่อเนาะได้มาร่วมกินร่วมตานกินร่วมตันหามกินหวานทานต้อมด้วยกันนะครับทำบุญต่อก่อบุญใหม่ด้วยกันมาเพื่อเป็นบุญที่ติดตามตัวไปครับปลูกฝังไว้กับพระพุทธศาสนาในการทำบุญสุนทานครับบอกว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบอกว่าเจ้าบ้านเนาะก็ด้วยการทำบุญสุนทานไปครับสานต่อพระพุทธศาสนาเนาะครับสานต่อพระพุทธศาสนาให้มีความการกรุงรุ่งเรืองสืบต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเขาไปตั้งหน้านะครับเป็นแบบเป็นอย่างเนาะครับปนานครับเปิ้นบอกว่าการบุญหรือว่าบาปอย่างโมนี่มาจำเป็นต้องเป็นคนบ้านหรือมาเป็นทุเจ้าอีนะครับเนาะในการไผ่คนใดทำกับคนนั้นได้มีแม่อุ้ยคนหนึ่งหรอครับเปิ้นได้ทำบุญกับครูบาเปิ้นว่าเปิ้นทำกับครูบาตนหนึ่งพอดีแม่อุ้ยตายไปปะกับยมพบาลถามว่าแม่อุ้ยอยู่ยังคนแม่อุ้ยทำบุญอะยังแม่อุ้ยก็เกิดว่าแม่อุ้ยได้ทำบุญแป่งพระธาตุทำวิหารกับไผกับครูบาเห็นหรอแล้วครูบานั่นมีไหนอีแม่อธิษฐานพอหรอเผื่อบุญนั่นจะได้มาปกปักรักษาอีแม่อีว่ายมพบาลว่านะครับแม่อุ้ยนั่นก็อธิษฐานบุญว่าตอนหนึ่งได้ทำบุญกับครูบาตนหนึ่งบุญนั่นก็ก่อเกิดเพื่อทำให้แม่อุ้ยได้มาถึงนาติสถานที่มียมพบาลท่านหรอยมพบาลไต่สวนว่าได้ทำบุญกับครูบาเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยแม่นั่นอธิษฐานเห็นเนอะแม่อุ้ยนั่นก็อธิษฐานขอบุญญาปาลมีของครูบาที่แม่อุ้ยนี่ได้ทำกับครูบาขอให้ได้มาอุ้มพกโยงย่ายค่ายออกที่ยากจากที่ผ่านไปเพื่อได้อยู่ไปสู่ภพภูมิที่ดีอีโลครับว่าโทษครูบานั่นได้ยินว่าครับว่าการอธิษฐานของแม่อุ้ยนั่นไปถึงครูบาเอิญขึ้นมาบอกว่าแม่อุ้ยไปเดือดอย่างเป็นล่ำเป็นเหลือครูบายังอยู่ปื้นแม่อุ้ยเพยอยู่เนออีวะครูบายังบ่เดือดเตื้ออีวะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ไปดีหรือบ่ได้ไปดีบ่เกี่ยวกับที่จะเป็นคนบ้านหรือเป็นครูบาเนาะก็บุญนั่นล้วนแล้วแต่สำหรับผู้ที่ทำครับบ่จำเป็นครับจะต้องเป็นเพศบรรพชิตหรือว่าเป็นเพศของคนบ้านนะครับสามารถสร้างบารมีได้นะครับของไผ่ของมันเนาะลูกศิษย์ลูกหาทำก็ทำได้อุ้ยทำอุ้ยได้ลูกทำลูกได้แม่ทำแม่ได้หลานทำหลานได้นะครับเป็นของเฉพาะของไผ่ของมันนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นของเฉพาะตัวนะครับทำเพื่อกันบ่ได้นะครับไผ่ก็ได้ก็มีเฮามีเวลาก็ทำกันไปจะทำได้นักได้น้อยก็อยู่ที่กำลังความสามารถของไผ่มันนะครับปั๊มเป่งไปเถอะเหมือนกับโบสถ์ที่เฮาได้ถวายทานไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับโอ้ท่านประธานมาให้น้อยกำลังเล่าขวัญ
นะครับสถานีวิทยุเพิ่นจะหลังถ่ายทอดจนถึง5 โมงแรงเพิ่นนะครับ17 นาฬิกา โอ้ ประธาน โอ้ทานก็ใครไปแล้วเนอะ มาแจมกันแม่น้อยนะครับเพื่อสัญญาณมันอาจจะได้หมดอันจะได้บาขาดหายนะครับซึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้นะครับขอบพระคุณนะครับสถานีวิทยุนะครับเพื่อพระพุทธศาสนานะครับแผ่บุญแผ่เสียงข่าวสารงานบุญนี่ไปทุกที่ทุกทางนะครับทางอากาศทางที่อยู่เวียงป่าเป้าทางที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ทางที่อยู่จังหวัดลำพูนลำปางวังเหนือหนอง แป่น่าน แม่นกระทั่งอยู่กรุงเทพเนาะมีการส่งลิงก์ไปหากันฟังทางโทรศัพท์ได้ด้วยแหมดูเนี่ยเปิ้นว่าอากาศเทวดาไปทั่วโลกเลยนะครับขอคือแค่มีลิงก์กันนะครับก็สามารถที่จะรับฟังได้แต่คืนนี้ผมก่อนรับฟังอยู่จนกระทั่งรับไปเนาะรับละเลยลูกความเจ้าเปิดมาแหมได้ยินแหมนะครับอันนี้คือวิทยาการก้าวไกลของสมัยใหม่นะครับโอ้เนี่ยแผ่เมตตาแผ่กุศลไปตามญาติน้ำหมายตานแล้วก็ไปตั้งเสียงได้ตัวแหมดูนะครับไปตั้งกลับมาเป็นอย่างเนาะเราไปนะครับก็อันขอบคุณในการติดตามรายการนะครับข่าวสารงานบุญกับรับท่านผู้ฟังที่อยู่ยังบ้านยังจองทุกที่ทุกทางเนาะเป็นเพื่อนแก้ง่อมแก้เหงาเพิ่มปิติได้รับบุญด้วยกันนะครับกูคนบอกว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับกระแสเสียงไปถึงได้รับยินได้ฟังแต่ก่อนนี่เฉพาะในบริเวณวัดเนาะครับเดี๋ยวนี้รับตากึดฟังเสียงปน้อยปนานครูบาอาจารย์ได้บรรยายบรรยากาศเนาะในงานตั้งแต่ตะวาตัวนะครับจนกระทั่งบัดนี้นะครับสามารถได้ฟังอยู่ที่บ้านได้รับฟังเนาะยืนอกยืนใจแม่อุ้ยบ่ได้ไปก็บ่เดียวอย่างมัดทันสมัยแต่แม่อุ้ยก็หอมไปพุ่นหอเนี่ยดอกครับโอ้นะครับแต่ว่าได้ยินว่าฝนตกตั้งอำเภอแม่ริมตั้งเชียงใหม่นะครับผมก็ได้เอาเครื่องครัวไปอู้กับเต้าตังซีนะครับโอ้ปนานอู้กับเทวดาอู้กับเทวดาอู้กับเต้าตังซีกะท่านพระครูชลทานว่าอู้กับคนอู้ยากกว่าอู้กับเทวดานี่อู้ง่ายอีหรอเขาเปิ้นก็อีนี่ครับอันนี้แต่เพราะว่าตำแหน่งมัคคณายกหรือผู้นำตานเนี่ยอันโอกับเทวดาได้บ่มีไผโอบ่ได้เนาะคนอื่นโอตึ้มได้นอกจากกุจารคนเดียวนะสาธโวเมสุนันโตนะครับนี่เป็นภาษาบาลีเปิ้นก็ฟังแล้วครับเปิ้นว่าเป็นหยังฝนจะมาครับเดี๋ยวป่อจะตะไว้ฮืออีโลวันนี้ก็เลยหมอกคึมครับพอดีเนาะกับบดสวยลอยช่วยกันเป็นมูนะครับบ่ฮ้อนบ่หนาวฝนบ่ตกครับไม่ก็เปลี่ยนไปเป็นตัวเนาะเป็นจะได้รับยาเป็นโคศกไม้ก้านน่ะนี่ทานเสี่ยงโคศกไม้ก้านก็จะก้านไม้ครับอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมบอกว่า5 โมงก่อนหนักกว่านั้นครับซึ่งสถานีในการถ่ายทอดนั้นนะครับคุ้มค่าตั้งเวลาไว้แล้วครับจะยกเลิกมาได้ครับก็เพราะว่าเสียงนี่เป่าประกาศไปเฮือลูกคะเทวดาอากาศเทวดาปัปพะตาเทวดาเทวดาที่อยู่บนหนอากาศกลางหาวลูกคะเทวดาเทวดาที่อยู่ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยครับได้รับผู้ส่งเสียงไปเฮือกับพ่อแม่พี่น้องที่เปิดเครื่องรับฟังกันอยู่ในขณะนี้ที่เป็นการถ่ายทอดและก็เป็นการฟังจากสถานีวิทยุที่ท่านได้อยู่ครับแล้วก็สัญญาณขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับครับก็ปิดแล้วครับครับก็ส่
สุดท้ายนี่นะครับก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่ได้มาเกี่ยวข้องกับการงานในคือบริการช่วยงานวัดดอยจอมพอพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ได้มาร่วมงานกันจนตั้งแต่ต้นมาจนถึงเรียบร้อยบริบูรณ์ในวันนี้ในโอกาสนี้ในนามของชมรมน้อยนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับท่านพระคุณเจ้าวัดดอยจอมพอขอขอบคุณกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเปิดเครื่องรับฟังขอขอบคุณทุกสถานีที่ถ่ายทอดการออกอากาศของงานวัดดอยจอมพอครับในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมีอายุมั่นขวัญยืนทำสิ่งใดก็ขอให้ได้รับความสุขสมหวังเหมือนกันคู่คนยักไปที่ใดก็ขอให้ประสบแต่โชคดีมีใจทำอันใดก็ขอให้ได้เจริญรุ่งเรืองมีลูกก็ขอให้สอนอยู่ถ้อยฟังกรรมทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้กับตนกับตัวก็ขอสิ่งนั้นจงเป็นปอนอันประเสริฐคุ้มครองท่านทุกผู้ทุกคนในวาระสุดท้ายนี้ในการที่จักได้ล่ำลากับทุกท่านไปในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตที่จักได้ล่ำลาเนาะกันไปในโอกาสนี้วันหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากันนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกสถานีขอบคุณครับ